สติวันละวันนาเปติดังนี้เป็นต้นละเลยนะอาตาโคนาภาเข้าวาในกาลนานไสพระติไวดาลงญาณนะจักไข่นิตานอันล่วงแล้วพระตนแก้วก็ตั้งเก้าเตสานาว่าอาติเตกีลาพิขเวสีวิลาเทเจตุตาระนาคาเลสีวิมาอาราชานามธรรมเมนาราชังกาเลสิพิขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันนั่งยายสะผู้พร้อมนาอยู่ฟังธรรมจงดาจำติดต่ออย่าขาดคอให้ไปเฮิงนั้นไก่ปางก่อนนับบ่อพรสังฆาญายังมีพระญาตนหนึ่งสายนามเต้าไทยชื่อสีวิลาศญาสะอาดลือเลืองสะเวยเมืองใหญ่กว้างมีชื่อไว้ว่าเจตุตาระนากรอันมีคงเขตขอนวิสีวิลาศมีลูกน้อยนาชื่อสันใจยามเถิงการล่าไวขึ้นใหญ่มีอายุได้17 ปีสมควรดีอาภิเษกจริงได้เอานางหญิงเอกนอนเอาลูกพญาเจ้ามัทลาชื่อนางน้อยนาถพุทธดีมาเป็นราชาเทวียอดซอยเต้าปล่อยเว้นเมืองสมบัติเรืองมวลโมลูกสูบแต่อยู่แต่เอือนตีนี่จักจะยังบุญสมปานแห่งนางนงคานพุทธดีผู้โสภาดีสีวิลาศผู้มีพญาฉลาดก่อนและนากีละดังเฮาได้ยินมานี่ใส่นับบ่ได้สั่งขญาปางเมื่อพระสัตนาตนยิ่งโยดได้ภายโปรดโลกสงสารมีน้ำขานก่าวอ้อยคือพระยอดซอยวิปัสสีทาลงสำดานดียังอยู่ในแก้วกูอารามนอกเวียงงามกว้างใหญ่แห่งเต่าไทยพัดถูกมาติราชานานีมีศรัทธาดีแผ่กว้างห่มก่อสร้างตั้งบนใจเกื้อหนุนใส่บาทบ่ขาดเป็นนิรันดร์อันว่าพญาพันธุมาติราชมีลูกน้อยนาสองยิงละสลีเป่าปิงสางงาพงขึ้นนาเป็นสาวมีใจข่าวสะอาดมักใส่บาทย่อตานเหมือนเต้าผู้บ้านตนป่อแหลดนาตินนั้นอย่างมีพญาตนหนึ่งไส้อยู่บ่อไก่ใกล้เมืองพันธุมาตินนากรตนผู้ทอนเต้าราดกึดนคนิงขวาต่างวานนายังเต้าห่อจานพันธุมาติราจากองเสนาผู้แกวนนำเอาแก่นจันแดงกับดอกไม้คำแพงก้ามากนำมาฝากเป็นปันนาการถวายตนผู้บานยามนานาพญาพันธุมาติราจาก็ซ้ำเอาของฝากนั่นนายื่นตอนนางน้อยอ่อนต่างสองว่าตามใจป้องจักใจเติดเนื้อว่าอันส่วนนางหนอจันเปิงเปล่าผู้เป็นลูกสาวเต้าลาดก่อโอกาสเจียนจ่าว่าสองเราล้านนี่เราบอกกวนเอาของมากเต้าปันนาการเอากวนยอตานพระพุทธเจ้าจักมีอานิสงส์แต่เล่านักหนาอันสองราชาธิดาน้อยหนอก็ไขสารบอกป่อแห่งตนอันตานนี่เมกุศลมากเต้าป่อพญาเจ้าว่าดีและนาตินั่นนางราชาธิดาตนปีมีใจกลี้เจยบานก่อนักการผู้แกวนมาปดแก่นจันแดงบ่อบอนเป็นองค์อ่อนสู้ขุมารบรามวนการพองแผ่วส่วนนางน้อยแก้วราชธิดาจังคำคา
ตกแต่งอาจแปลงดอกไม้คำเฮอกะตำพองผาใส่ละสลีบเรมวนดีสองดองยาวปีน้องกอบรากจากห้องพางกาก็เอาไปปูจาพระพุทธเจ้านางผู้เป็นปีเก้าสายสาลีก็ปูจาด้วยขันธาดีจวนจันเหลือกว่านั้นก็เอาไล่ลาเอามาตากุติจูกรรมแล้วนางก็ตั้งกำผาทานาด้วยเตจาบุญศรัทธาอันผู้ขาได้เฮอของหอมเป็นต้านจูงเป็นบุญญาธิการพองแผ่วได้กาดแก้วจากภัยยาการข้าเกิดมาไปนาของตัวข้านอนเนาเกิดเป็นแม่พระเจ้าตนหาลงยันแต่เตอส่วนนางราชธิดาต้องไทยเอาดอกไม้เตียนคำย่อวางตามเท้าไหวเป็นตาลแล้วอาทิตย์อ่านกลมเก่าตนคานีเล่าเกิดมาชาติใดขอเป็นบุญใส่ส่งยู่กันว่าเกิดอยู่ลุ่มฟ้าของข้าเป็นอาระหันตาเกิดเขตใดนะมีเครื่องประดับกาญาอันพระเสริฐลายลักษณ์จักเกิดงามดีอย่างใดนี้ก้อยกาจงมีก่อนแดเตอที่นั่นพระวิปัสสีตนทาลัดดีบ่อน้อยก็กล่าวถอยขีญาอันมโนมานิทานนะผาธนามักไฟมีปาการน้อยใหญ่สันใดของสมมาโนไม่ไฟอ่างเป็นสาเป่าคำลำกวางสมฤทธิ์ที่ตั้งแต่นี้ไปนานังนอลาตั้งสองปั้มเป่งปูนปองบ่อขาดการจูติกาจากเมืองโคนก็ได้นำตนเมื่อเกิดจันฟ้าเลิศเมืองสะหวานไปโยเตรียมตานแตบไก่พระบาทไทยอินตาปางสูดซ้อยนาจากนี่นางผู้เป็นปีบุญก่อนกี่ประเสริฐได้ลงมาเกิดไตลูกาได้เป็นนางสลีมาญานอนเนาเป็นแม่พระเจ้าตาตาคาตะในกาลบัดนี่แลพันดังนางราชธิดาผู้น้องยามอากจากห้องเมืองสวรรค์บุญภายพานนะเอากำเนิดเมืองคนมีตนตัวโสภางามนั่นแหละนะอันว่าตนเต้าแก้วพิตากับตังวงศาปีน้องมาแวดในห้องเป็นปาลิวานมาใส่นามคานนะชื่อซอยว่านางอ่อนน้อยอุลชาตินางงามนางราชธิดาขึ้นใหญ่อายุได้16 วาษาเป็นขาดนาดได้ฟังโอวาทธรรมเทศนาในสำนักพระสัทธาอันมีนามว่าพระกษัตริย์ตนองค์อาจมีศีลนะสะอาดข่าวใส่นางมีหอระไดจมจื่นปีติต้องตื่นยินดีและนาส่วนพญากิงกิสะละเจ้าภาษาพังกามีราชธิดาบ่อน้อย7 คนซอยสายสลีมีนางสมมานีเป็น9 วัน2 นอเนาชื่อนางสมานะคุตาทวน3 นั่นนาชื่อสุมานีพูดวัน4ชื่อโสมานีปาสิกาปัญจมาทวน5ชื่อนางธรรมมาติดต่อพูดวัน6 หน่อยนอสุกัญญานางราชธิดาสุดซอยชื่อนางนาดน้อยสังฆตาสีเลดนาอันว่านางสุกัญญาสร้างบุญไว้ไหลตามมีศีลงามบ่ขาดบ่ประมาต่างตานภาวนากรรมฐานนะติดต่อบ่ขาดข้ออันใดกันว่ากาไก่ลาปากบินยานจากเมืองคอนได้นำตนเมื่อเกิดในห้องฟ้าเลิศกาเสมสาลีชื่อนางผู้สาดีได้เป็นเมียเต้าราชอินตาอยู่นานมาใจจ้าก่อนนิมิตหาประการนะ
ภากุดญาณเป่งปล่อยเกิดแก่นางย่อซอยปุษาดีนิมิตมีดังนี้ย่อมบอกจี้สั่งหอนว่าสาลีบางอ่อนน้อยน่าจะก้อยกาดดับขันจากสวรรค์เตตองลงสู่ห้องเมืองโคนเต้าเมืองบนหูเลี้ยวก็ปานางแก้วปุษาดีมาเอสียศใหญ่ไปสู่สวนดอกไม้อวยญานดอกไม้บานเหลือแลกินหอมแผ่เหลือลายแล้วนางบุญผายยอดซอยงามจื่นจอยผู้สะดีนอนที่สีวิลาดอันงามอาจปอตาหุ่นอินตาเต่าไอ้ก่อนนั่งอยู่ไกลตัวนางเต้าหอควางโยดเย้าจักปันปอนเก่ากำดีปอนสีประกาศมีประเสริฐบังเกิดยาวไปเต้าจะไขโอกาสแลนาเป็นบุตรบาทกาถาวาปุสติวาลาวันนาเพวาลาสัตอาสัตอาวาปาปลาปาทัพพญาจาโลปุพังขี้ยังตุยอ่างมานาโสปียังดังนี้ปุสติดูลานางปุสดีผู้อาเสริฐปอนล้ำเหลือ10ประการนะอันมีโลกไตโลกานางจุงจะบอกกล่าวตามมีเดเตว่าลานเจเมอะโอสาโกสัพพะพุทธานามิสาราดังนี้เป็นตนข้าแด่มาอาราชเจ้าตนเป็นเก้าสวงสวรรค์ยามขาดดับขันก้อยกาจากภาษาเมืองบนของใดน้ำตนไปเกิดในคาโกนอันเลิศเต้ามาทาราชาถึงวัยญาขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีขอได้เป็นเตวีเตียมบาทแห่งเต้าสีวิราชาของมีตาเขียวงามมาขอมีกิ้วไผ่กองกอมดูดังขาธนูน้อมเรียวงามมาขอมีน้ำย่อซอยว่านางนาดหน่อยผู้สาดีกันพุทธามีนอนเอามีใจเตียงเต้าอวยตานฝูงคนผ่านกันอยากอ่านตุกอยากเครื่องขีได้เปิ้งป่าลามีอยู่ไกลเขาได้ยินมายามขับพระมีในต้องใหญ่อย่างได้อย่างใดสวดป้นควายเหลือพามานมฐานบ่อนยานย่อนหอยยามลูกอ่อนน้อยกินนมของกลมมะอุดมอย่างเก่าผู้ขานั้นเล่านานามาของผมขาดำอย่าได้งอกผากุดออกบนหัวของมีตนตัวเกลียงอ่อนสู้โคมันอันหนึ่งคนมีโตดผ่านนักใหญ่ของใดไปปุดออกไข่ออกจากคุกข้อกังกาอันปอนนั้นฝูงนี้ดังกล่าวจี้เมสีปาการขอจูงบันดาลคาจูงจากมีแดเตอสะโกเดวราชาส่วนอันว่าพญาอินตาเทวาโยดเย้าฟังนางอาเก่าขอป้อนตนปูดฮอนนั่นสายอันนางขอได้ไขมาด้วยในยากะทาวาเยเตอาสาวาราทินนามายังสัพพังคาโสภานาดูลานางปุษดีลักษณะงามดียิงลุ่งล้วนถูกทวนเจียงคานอันว่าปอนสีปาการนันสายจุงสมมโนไมไฟเอื้อใจไหมเหมือนนางพันภายไปเกิดในกำเนิดเมืองโคนของใดน้ำตนไปสู่ในที่อยู่เวียงใจที่เต้าบนใส่สีวิลาจุงมีแก่นางแดเตอธามาทางปากาเซนโตสัตอาหาสัตอาสัพปัญญูปพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก่าตีโลกาจารย์ไขนิทานไปแจงพระจริงแสงเทศนาว่าอีทางว่าตัวนามาคาวาเทวราชาสุชัมปติโปสติญา
ว่าลังทาตาอนุโมทิตาวาสาโวดังนี้เป็นตนภิกขเวนุลาภิกขุตั้งหลายตนเป็นสายอาลิญญาจะส่วนตนเต้าราชอินตาชื่อมาคะว่าแต่เก้าเป็นอวนางน้องนาวสุจาดามีสัตหาผ่องแผ้วยังเชื่อยังแก้วสามปาการตานบ่ขาดยังสั่งอาวาสเป็นตาลได้ปอนสิบปาการเลิศเลี้ยวแก่นางแก้วผู้สดีก็อยู่ภาษาสลีแหลงลาที่บนจันทร์ฟ้าเมืองสวรรค์ก็มีวันอันแลเนเทตาอย่าไปฝังลูกเตือนเนื้อปีน้องสัทธาโนมท้าวขออุตสาฟังไปแถมสักน้อยเนื้อลาวามันห่างบ่ปอนาอดเอาเติดเล่านมสากันบ่ถึงฝั่งกำนาอาตมาก็ตึงบ่ลงไปขอเฮสัตหาจงตั้งอกต่างใจรับเอาปอนใจสายงามบ่สาวเป็นมงคลตีอย่างตาวาตัวหนอแดนดินขอดังตัวฟ้าเจ้าโลกลาสายสิถึงปื้นแผ่นดินอากาศแก้วกว้างเทวดาอันรักษาตามาโจมจืนและหนอยินดีจาตุโลกฟ้าเจ้าฟ้ามาเฮียสิคุดนาคตามไตตั้งหนังสือจดจำเอาว่าอย่างชื่อเจ้ามหามูลสาธาอันมาเหตาในวันนี้มีมากนักงานนะขอกลายเป็นอาชากันถ้ามีแก้วถึงพระนิพพานเจ้าบ่ได้หลงแหวกเข้าสู่เขตหนอบาย
ด้วยเตจากุศลผลบุญตานเหล่านี้บอกเฮอใดตกหล่นโซนาในปัจจุบันจัดนี้ก็ได้บอกเฮอใดอับจนยาการนาแม้นว่าจากไปก็ใครอันใดก็ขอมีกรรมให้บ่นอยเฮอเจริญหนอตีข้าขอเฮออายุยืนอย่างเต้าร้อยสาวหนอวันนาสาสัพพะโรคาโมไลก็ขอเฮอไข่นิกายสัพพะพญาตอันใดขออย่าใดมาเกี่ยวของขอเฮอสัตหาพ่อแม่ปีน้องจุงอยู่จาเลินดีว่าตั้งแต่นี้ไปนาก็ขอพากันเป็นสุขสบายตัวนาแม้นว่าตัวอาตมากลับไปวัดปงหอสารอำเภอเมธะก็ขอมีใจโจกว้างขอเฮอกาดว่าและสิ่งหนอได้อาตมาเทศครั้งนี้มาตามความประสงค์ตามที่พี่น้องศรัทธาได้จำนงเฮออาตมาเทศครั้งนี้แต่เราถ้าบ่รับนิมนต์ครั้งนี้แต่สายก็คงบ่ได้มาสู่มาชะลองสัตอาพ่อแม่พี่น้องสัตอาเขตห้องตีนี้ก็เปรียบเสมือนหนึ่งพี่น้องโจคนวันนี้บ่ตาวันนาถ้าบ่อับจนจะไปนิมนต์มาแถมก็ได้ถ้าศรัทธาพ่อแม่พี่น้องแน่แต่สายติดประจำไว้บ่เดียวบ่ดีกาวาระสุดท้ายนี้อาตมาก็ขออโหสิกรรมหลอนว่าได้แป่งกรรมเป็นก้อนกาซอยมันบ่เพียนเรียบร้อยหลอนว่ามันบ่จับใจผู้ที่มาฟังเนอมาฟังทำนองกาบก็มาลาสมัยแต่เดียลีเสียงบ่พอดีบ่มีใหญ่กิ่งก้อยฟังไปได้ยินเปิ้นบ้าเสียงเหมือนควายน้อยห้องปัดแม่อยู่กลางดงอาลี
เต้าตีสัตอาพ่อแม่ปีน้องได้รวมสร้างหนอมายาทีก็แปลงเครื่องตานมีพร้อมบริวารหลายบ่น้อยบัดเดี๋ยวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอาตมามอนน้อยขอวาดลงแลดีสั่งวันนะวิเศษจะห้องเอตสะปอนกันเก้าอันมีก็ทาวาได้19ก็ทาก็บังคมสมเลสละเดเสร็จแล้วเต่านี้ก็แล้วปีอะไรปีอะไรผมไปดูจดให้หน่อย12 ราศีเลยสาธุสาธุสาธุคณะสัทธาสาธุชนได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาทศพรจากท่านพระคุณเจ้าองค์เต้ท่านพระครูพิสารสุตพรเจ้าอาวาสวัดพงหอสารตำบลปาตานอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเป็นตีแล้วเสร็จเจ้าภาพผู้ปวนาตนตัวในกันนี้ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระครูอนุสากวรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางและคณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปางที่การปกครองอำเภอเมืองลำปางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาเขลังนครสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปางโรงพยาบาลลำปางวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางศูนย์พัฒนาอนามัยพื้นที่สูงกลุ่มระบาดวิทยาและข่าวกรองสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่10โรงพยาบาลมะเร็งลำปางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเซรามิกสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาอำเภอเมืองลำปางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปางขณะนี้ท่านเจ้าหน้าที่คณะผู้บริหารในหน่วยงานก็มากันแต่ละหน่วยงานนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางสปท.สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษาจังหวัดลำปางสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคเหนือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางนิคมสร้างตนเองกิวลมจังหวัดลำปางศูนย์สงเคราะห์และฝึกอาชีพสตรีภาคเหนือศูนย์พัฒนาสังคมหน่วยที่51จังหวัดลำปางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปางสถานพัฒนาและฟื้นฟูเด็กจังหวัดลำปางศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดลำปางศูนย์3วัยสารใสใยรักครอบครัวบ่อแห้วจังหวัดลำปางสำนักงานขนส่งลำปางแขวงการทางลำปางที่1แขวงลำปางที่2แขวงการทางหลวงชนบทลำปางศูนย์ส่งเสริมเรียนรู้อำเภอเมืองลำปางและเทศบาลตำบลบ่อแห้วหากท่านมาถึงยังบริเวณมณฑลพิธีแล้วนะครับกับผมใครขออนุญาตเรียนเชิญเข้าเทียบถวายกันเทศบริเวณด้านหน้านะครับในโอกาสนี้กล่าวขอโอกาสกราบพระราชนาหลวงพ่อพระครูอนุสากวรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางรักษาการเจ้าวาดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงได้เมตตาถวายกันเทศแด่องค์เทศเกล้ากราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงขณะนี้เราทำการถ่ายทอดเสียงผ่านคลื่นสถานีวิทยุ FM 106.05 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
วิทยุเพื่อชุมชนตำบลท้องถิ่นวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยุสงฆ์นครลำปางและทางเพจ Facebook นะครับวิทยุสงฆ์นครลำปางแพร่ภาพถ่ายทอดออกอากาศทั้งภาพทั้งเสียงในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่อาจารย์วราพรมณีเทศคณะกรรมการมูลนิธิวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงประเคนครับกันเทศคุณนัทกิตาวงชมพูปลัดอำเภอเมืองลำปางและหน่วยงานที่กับผมได้ประชาสัมพันธ์ไปเบื้องต้นเมื่อกี้31หน่วยงานนะครับหากท่านมาแล้วเข้าเทียบประเคนกันเทศเลยนะครับของท่านนะครับเรียนเชิญครับหน่วยงานทั้ง31หน่วยงานถ้ามาถึงแล้วนะครับเมตตาธรรมในหลวงพ่อพระครูอนุสากวรธรรมร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนามหาเถระภิกขุได้เมตตาอำนวยความสะดวกให้กับคณะสัตยาสาธุชนนะครับทั้งแม่อะไรนะคุณแม่อนันต์ครับเรียนเชิญครับนันทวดีชัยยาครับเรียนเชิญครับเรื่องราวของทศพรกันที่หนึ่งนั้นว่าด้วยเรื่องราวของพระนางผุดสดีมเหสีมัคควานของพระอินทร์หมดบุญจะบังเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับก็ได้รับพร10ประการของท่านอินทร์องค์สมประสงค์เรื่องปรารถนาได้เกิดมาเป็นบุตรมัทราชราชาเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นอยู่ในผูกที่2หิมพานต์บัดนี้พร้อมแล้วกล้าวขอโอกาสกราบอาราธนาเถระภิกขุองค์เทศนะครับพระอธิการฉัตรนัยปฏิญาณเมธีซึ่งได้รับพระราชทินนามจากล้นเกล้ารัชกาลที่10ในราชทินนามพระครูพิสารสุตาภรณ์ก็ขอแสดงมุทิตาจิตกับท่านอาจารย์พระครูด้วยนะครับเจ้าวัดพระปงอสันนักเทศหนเหนือจากตำบลป่าตันอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพร้อมแล้วกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยะถาวาลิวาหาปุลาปาลิปุเรนเตสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินนางเปตานังอุปกปติอิจิตังบาดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลาโสยะถามณิโชติลาโสยะถาสัพปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตาลโยสุขีดีคาโยโกภาวะอาภิวาทอนาสีลิสานิจังวุตอาปัจจายโนจาตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังใจญาสิทธิธนังลาพังโสติปะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติใจญาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิปวันตุเตภวตุสัพพมังกลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตาสุติภวันตุเตอโลขญาปรมาลาภาสันตุติปรมังทานังวิสาสะปรมาญาตินิปานังปรมังสุขังสาธุสาธุสาธุ
ขอบคุณครับปีพาดระนาดกลองหมโรง นั่นคือเสียงที่ทำให้คณะสัตยาสาธุชนได้รับทราบว่าการที่ฟังเทศน์มหาชาติเวสสันดรธรรมหลวงนั้น เมื่อที่จะมีการเทศน์ในแต่ละกันก็จะมีเสียงปีพาดระนาดกลอง เมื่อจบก็จะมีเสียงปีพาดระนาดกลองโหมโรง เพื่อบ่งบอกให้คณะสัตยาได้รับทราบว่าผูกที่กำลังเทศนั้นได้จบลงไปแล้วนะครับจะได้อนุโมทนาแซ่สองสรรเสริญด้วยกันสำหรับการต่อไปครับการที่สองหิมพานต์เจ้าภาพผู้ปรารถนาตนในเมตตาธรรมท่านพระครูสุวิมลธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเถินและคณะสงฆ์อำเภอเถินที่มาการปกครองอำเภอเถินสภาวธรรมอำเภอเถินสำนักงานปปชประจำจังหวัดลำปางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 9 จังหวัดลำปางสถานีตำรวจภูธรเถินสถานีตำรวจภูธรเวียงมอกโรงพยาบาลเถินการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเถินสำนักงานสรรพากรที่สาขาเถินสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองลำปางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเถินสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางสาขาอำเภอเถินวิไลการอาชีพเถินวิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางวิไลการอาชีพอำเภอเถินเทคโนโลยีโรงพยาบาลเขลางนครรามนะครับวิทยาลัยสารพัดช่างเทศบาลนครลำปางเทศบาลเมืองพิชัยเทศบาลเมืองล้อมแรดเทศบาลตำบลเวียงมอกเทศบาลตำบลเถินบุรีเทศบาลตำบลเวียงมอกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ถอดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะองค์การบริหารส่วนตำบลนาป่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะโรงเรียนเถินวิทยาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเถินสำนักงานคณะกรรมการกิจการเสียงและกิจการโทรทัศน์คมนาคมเขต 31 หรือกสทชเขต 31 ครับในการนี้จะรับเมตตาธรรมจากองค์เทศพระมหานฤดลมหาปัญโยผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปริยศึกษาเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมเขต 2ศิษย์เก่าพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาพุทธศาสนาวิเลยสงฆ์นครลำปางปรริญญาธรรม3ประโยคนักเทศหนเหนือขณะนี้ท่านพระคุณเจ้าได้คันหนึ่งเทียบบนอาสนะแล้วนะครับพร้อมที่จะแสดงพระธรรมเทศนาในกันนี้กันหิมพานต์ซึ่งว่าด้วยพราหมณ์ทั้ง8จากเมืองคาลิงคาราชได้มาขอช้างจากพระเจ้าเวสสันดรเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นจะได้สดับรับฟังในกันนี้นะครับขอโอกาสที่จะได้เรียนเชิญมหาอุบาสิกาสุกัลยาเรืองรุ่งผู้อำนวยการส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำนักงานเทศบาลนครลำปางได้จุดเทียนส่องธรรมในกันนี้นะครับเรียนเชิญครับการที่สองนะครับจะขึ้นเลยนะครับตีแทรูนะครับใครเกิดตีแทรูครับการเตะกันเด้อครับผู้จ้าเสียงนะครับตีแทรูครับตีสองตีมาปานนะครับก่อนเราเดินเดินเลิกบอกออกในออกพ่อแม่พี่น้องเอาอาสาช่วยจนคนดีทั้งหลายขอเรียนเชิญอาจารย์ดร.จีศักดิ์ปัลลำครับอาจารย์ประจำวิเลยสงฆ์นครลำปางได้อาราธนาธรรมในกันนี้กันที่สองหิมพานต์ครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญทั้งหลายเน้อนะครับวันนี้พระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าพระครูอนุสาวรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางได้มานั่งนักมานั่งฟังตั้งแต่กันแรกแล้วนะครับเพราะเป็นกันที่หลวงพ่อได้เป็นเจ้าภาพเจ้าสถาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญตัวเน้อนะครับการที่สองชื่อว่าหิมปานต์นะครับจะได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหานฤดลได้แสดงพระธรรมเทศนาต่อไปสาเหมวันนานา
มาปานผ่านแผ่วตัวนาหนอพระเจ้าเนื้อหนอจางแก้วตัวประเสริฐเป็นตานเจ้าแก่เมืองจำคำงามมาโอดอวดลวดตาเป็นโตโตสาลวดไก่เป็นอาการป้าป่าเข้าอำนาจแห่งอาโจรการพอกวนสักยาเธอหนอพระเจ้าพรากเมืองไปเสียงนั้นไปละแลกปาจักแตกยามเดียวเมืองนี้นาข้าพระเจ้าก็ขออาราธนาพระโตนาแก้วคืนธรรมาสแล้วก็ขอนิมนต์เตสานาธรรมอนุกรรมปิมังปะชังอาราตนังกาโลมหาเสนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางผู้รักษาการแทนเจ้าวัดวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงพระเทรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพทุกรูปขอความผาสุกในธรรมจงบังเกิดมีแด่สัทธาสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลายเนื่องด้วยวันนี้เป็นการเทศนาธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกเริ่มการที่1เป็นต้นไปตอนนี้เป็นเข้าสู่การที่2ต้องขอออกตัวกันเนอร์สัทธาญาติโยมทั้งหลายเนื่องจากเกิดเหตุที่ขาดคิดกับนักเทศขึ้นโดยความโดยวัดโดยสถานการณ์โดยอุณหภูมิสัทธาทั้งหลายจับจังหวะมาพอดีเปิ่นก็ขอนิมนต์เป็นองค์เตแตนสำหรับวันนี้เป็นมวยแตนหากวันพิษพลาดประการใดก็ขออภัยตัวม่วนก็นั่งฟังบ่ม่วนก็นั่งฟังจะไปลุกหนีนะเนาะนั่งฟังมันจบผูกจบกันโอกาสต่อจากนี้ไปตั้งจิตตั้งใจสดับห้าฟังตามสมควรแก่เวลาเนสะพานนาหามัง
ตังเทสปิญญวังสุรนันตรังเทนติอาหาโลกาเกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสาวะเลกะเหตุวตะโตจุตามันทาลานโยอังคามะเหสิญากุชิมหินิมพันติติสาตะโวฟังดุลาโสตุนจานาสัมปวลิสาตั้งหลายส่วนลาดปุณสาติเตวิยกันว่าเอาพรสิมปะกันแล้วนางแก้วก็จุติกากาจังภาศาสตร์เวียใจยนลงมาเอานาปฏิโสนาได้ว่าละองค์ลาจทีวีแห่งพระญาสาลีมันตาลาดอยู่ตวนตันสมาสิมเดือนนางเกิดมามีเนื้อตนอันหอมมากนักเมื่อนาดังไล่ลาด้วยจวงจันเหตุดังอันพระปิตามาตาทั้งสองจริงเบิกบายร้อยใส่ชื่อว่าปุณสะเดียงมาล้ำเลิศนางแก้วจะมาเลินใหญ่โดยยันสามปาลีวานาอันมากนังแต่ดีเลียเมื่อถึงกาลอายุ16 ปีความเขาเจ้าก็ท่าลงโลบโฉมโนมาพันวานานาอานางามประกอบโดยปานาจากันละญาณีวิเศษเป็นต้นว่างามโดยพระเกณฑ์เก้าเกสีมีผมอนายังลงถึงน้องเที่ยวมีไปเกี่ยวข้าโมระขึ้นบนจุเซนอาราธาในกาลานานพญาสีวิลานก็เฮือนำเอายังลาจติดามาอยู่กำโสนใจลาดกุมารกังกลางโดยเสตาไว้ที่ในอังคามเหสีเป็นใหญ่แก่นาลีสนมตั้งหลายหมื่นห้องปันแลนาเตนาวุนตังเหตุดังอันกาตาปันธนานาอนาจืนจ้อยพระย่อซอยเตีสนาในจริยาปิตากา
แก่ธรรมเสนาบดีสาลีบุญวาตาโตโจตาสาปุณสาดีคติเยโอมปัญชาทาเจตุนตาลามหินากะเลสัญชาเยนะสัมมาคามิดังนี้เป็นต้นนะนุลาสาลีบุญนางพุนสาดีศีลวิลาศกานาวาจุติกากาศเมืองบนก็ลงเอาปฏิสนนายมานุนสาจาดกบทวนท่านสามารถ10 เดือนอายุใด16 ปีขวบเข้าเจ้าก็มาตาลงสุมภาลักขณาอนางามนักก็มาสมสู่อยู่ด้วยกานกรรมสันใจญาลาดกุมารถึงกาลาเมื่อลานจะพิเศษวันนั้นแลส่วนว่าปอนอาณาหนึ่งคือปอนนะลูกใจผู้ผาเสดยังเนื้อบ่เกิดบัวละมวนแก่ดังกว่านากูฮือสมฤทธิ์ที่ตามกรรมมักแห่งนางจุสิ่งเดเตตะธานิกาละนันบรมโพธิสันเจ้าก็สะเวยลานจาสมบันโยตาวติงสาสวรรค์มีอายุอันจักไก่เสียงกาณจุที่กากาศจักใดเมื่อเกิดในเนื้อปราสาทเมืองคนพญาอินาตาตนโอแล้วเต้าตนแก้วก็เข้าไปสู่สมนังมหาสันเจ้าก็กล่าวกำกวนมาดูลาเจ้าผู้หาตุงก็บ่ได้กาลนี้เจ้ากวนาลงไปเกิดในกำเนิดเมืองคนหนาวปฏิสนในวรองค์อังคามะเหสีลานจะเทวีสีวิลาศมีนามมาจาดว่าปุณสาดีได้ลงเมื่อเกิดในเมืองคนก็เมื่อสู่แต่นแก้วแห่งตนยามนานาเมื่อมหาสันเจ้าลงมาเกิดเอากำเนิดในต้องนางปุณสาดีโตละหาลีนีความหาธนาในใจใครฮือสร้างศาลากวนตาล6 หลังคือแต่ป้าตัวเวียงตั้ง4และตันติกังเวียงกำพีกายกุ้มดอยลานจานิเวศมังไทยนะฮือคนตั้งหลายใจเข้าของเป็นตานมีพระมานวันละ600,000 คำเป็นนักขนาดส่วนโซนาใจลาดสามีเดยยินโทลาหาลินีในใจลาจะเทวีดังอันนะจริงฮือหาพามตั้งหลายฝูงหูตำดวายตวายเหตุเฮือหูแจ้งเห็นจูปาการลอยว่าจักมีมาเกิดในวรองค์ราชเทวีเต้าโสนใจดายยินพามตั้งหลายกล่าวแล้วใจจืนยาวเจยบานนาจิงมีปงองค์การแก่คนตั้งหลายเฮือแต่งแปลงยังทาลานาตานจงใจเตตานโดยป้าการดังกล่าวแล้วคนตั้งหลายก็น้อมถวายของฝากมากนักหนากะนานานับก็บ่ได้ด้วยเตจานุภาวะแก่นได้ตนบุญจักหลงมาเกินยามนั้นนางลานเจ้าปุณสาดีก็หักษาขับพระโดยยาสะบริวารนานประมาณได้10 เดือนบัวละมวนกวนติจังผาสุดนมหาสันเจ้าตนนวิเศษนางก็ใครตอบพระเนตรดัวยังเวียงจริงบองเต้าลาดสนใจอามาดป่าดำป่าดายังเวียงเฮือนนาวิลาจำเลื่อนตาเมื่อนาดังเวียงเทวดาบนฝากฟ้า
แล้วนาหือนางน้องดาทรงลานจะลดเล่มผ่าเสดมีหมู่เทนาโยธาเวทล้อมเป็นปริวารด้วยลานจายานอันวิเศษเพื่อจังตอดพระเนตรเวียงใจเมื่อนางไปลอดตามกลางป่อก้าลมกรรมมัจวาดอาณาจักรฮือโพธิสัตว์เจ้ากากาศจากองค์กานางก็สำแดงอาการคิวต้องนางจริงฮือบอกเหตุอาณานั้นแก่เต้าสนใจก็ฮืออาบาทเรือนมงคลนะแปลงที่คำปาลาติวีมีตนบริสุทธิ์วิเศษไขพระเนตรตั้งออกมาแล้วเหยียดมือขวาไปจากกับด้วยแม่เจ้าหัวอัมมาคาแด่แม่คาไข่ฮือตานนักแก่ดีลีเข้าของแม่อาณาเป็นเจ้ามีสะน้อยจะที่นั่นนางลานจาเทวีได้ฟังแล้วยังกามาโลกแก้วบุญตาดูลาเจ้าลูกฮักแม่เขาของมีนางแก่บ่เกิงใจส่วนมหาสันเจ้าเกิดมาโหจาโดยกับตัวนาแม่มีสามจาแต่ดีลีคือปางเป็นมโหสถที่หนึ่งและเวสันตรราชแปรปางเป็นสินธาธาตุกุมารเป็นปางสุนซ้อยนายกาลานันคนตั้งหลายจริงเบิกบายไรสีใส่ชื่อนวเวสสันตาลากุมารเหตุเจ้าเกิดมาในนาตามกลางโหนาตังปอกาและในวานมหาสัตว์เจ้าเกิดมายังมีแม่จ้างตัวหนึ่งมีปังกาเตียอันจะเดินไปในอากาศก็นำเอาลูกจ้างตัวหนึ่งมีตัวอาณาข่าวตั้งบวนกวนเป็นจ้างมงคลตัวพระเสดมาตั้งไว้ในห้องจ้างมงคลคนตั้งหลายจริงอาศัยเจือจ้างตัวนั้นว่าปั้นใจนาเกณฑ์เหตุว่าเป็นจ้างเกิดมากำจัวสมปานมหาศาลเจ้าส่วนเต้าโซนาใจตนป่อจริงฮือคนตั้งหลายไปเลือกหาหญิงตั้งหลาย64 คนมีตนผาดซะจากโตดมีอาติคาเป็นตนบ่สูงบ่ต่ำบ่ปั๊มบ่พีมีน้ำโนมาอนาหวานใจใจมาตั้งไว้ป้าถากลูกหักบุญตาบ่เต้าแต่นั่นก็ยังแต่งยังแม่นมแก่กุมาร60,000 คนอาณาเกิดมาห่วมวันตานายามลูกตอนนั้นแลมหาศาลเจ้าได้เมื่อแม่นมตั้งหลายได้ฮือตานเลี้ยวฮือนประดับประดาอังคาบุตรแห่งตนในเมื่อมหาศาลเจ้าขึ้นใหญ่อายุได้4 ขวบเข้าเจ้าก็ลาลดปดเครื่องประดับตั้งมวลแก่แม่นมแห่งตนในเมื่อแม่นมตั้งหลายไหวขึ้นดังเก่านมหาสัตว์เจ้าก็บ่รับเอาแม่นมตั้งหลายจริงถวายเหตุการณ์อานั้นแก่เต้ามรมมาสนใจจูพาการพระผู้บานพิตาทิลาดได้ปงอ่านจะยาวตานอานาเลิศแล้วอาณาลูกแก้วกูหากปั่นไปจุงเอาไว้แก่แม่นมตั้งหลายจูเยื่องแล้วก็แป่งเครื่องคำแดงอาณาไม่ใส่ลูกฮักแห่งตนเล่าแลนมหาสันเจ้าก็ลาลดปดเครื่องประดับอาณานั้นเป็นตานนายวันแลเก้าเป็นคาบเมื่อนั้นมหาสัตว์เจ้าคือนาใหญ่อายุได้8 ขวบเข้าเจ้าก็นั่งเหนืออาสนะ
อันโสภาสีนวิลาศในนภาศาสตร์แก้วแห่งตนเต้าก็ลำเปิงวาสนานี้กูเกิดมาจากนี้มีแต่ฮือตานไปนอกกูมักไข่ออกฮืออันชาติกาตานาเป็นแกนาสานไปตนพี่ว่าคนตั้งหลายฝูงใดนมาขอเอาหัวใจดังอันกูจักเอาหัวใจอันนี้ฮือเป็นตานไปนะแก่คนตั้งหลายฝูงนั้นจะแลผู้ใดมาขอตาตั้งกูก็จังควางตาออกเป็นตานผู้ใดมาขอจิ้นเลือดไข่มันกูนะก็จักฮือเข่าฟันเถื่อแตกกินมานาแยกเตตานผู้ใดมาขอเอากูเป็นข้าใจต่อหน้าคนตั้งหลายกูนะก็จังไปเป็นข้าใจแห่งปุ้งคันละปูนันในเมื่อโพธิสัตว์เจ้าใส่บ่อเศร้าบุญเติงรำเปิงถึงตานแห่งตนดังอาณาญามานั้นแผ่นดินนาสังขญาว่าได้240,000 โยชนะกันนาก็ห้องกองวันไหวสละนันล่องไปมาเมื่อนาดังจ้างสารตัวลงมันหันแก่ยาแก่ขอปอมอก็บ่เอาแขวนล่องเส้นเล่นไปมาหาฝนเมฆจันลาไหลหลังทางตกมาต่อหน้าญาอินาตาเจ้าฟ้าจมจืนนาอนุโมตนาพญาพรมนะก็เฮเสียงสาธุการเสียงบาลาดานกะขึ้นแต่เป็นดินขึ้นโสรสามหาพรมกนาวาโพธิสัตว์เจ้าขึ้นใหญ่อายุได้16 ปีเจ้าตนมีปัญญาอันวิเศษเดียนจมตายเพศตั้งวันส่วนพระปิตาตนป่อรำเพิ่งต่อลูกตนมักไข่ฮือสมบัติตั้งมวลแก่ลูกจริงต้านถูกเย็นจากานาโดยลาจามาตาตนแม่นก็อุน3 ปีเสกลูกแก้วบุญตาเป็นพระญาบรมนาถในเจตุตราชนากรจำเนียนแต่มหาเจ้าเวสนาดอนได้สะเวยลาดสัมบาตินากรเมืองใหญ่เจ้าก็ได้จุกใจของเป็นตานวันละ600,000 คำเป็นขนาดบ่เฮยังมาหาตานส่วนนางมาที่นุนชนาดก็พาสุนลูกหักปุนตาส่วนญาติกาลับลองเอากุมานั้นโดยขายคำเหตุดังจริงใส่ชื่อว่ากุมารผู้นั้นนวจาลีในเมื่อเจ้าจาลีลูกได้ปอยังได้ไปมาพระมารดาก็พาสูตรได้บุญตีคนตั้งหลายรับรองเอาด้วยหนังมีดำผืนใหญ่ในยะเนิงหัวฮับเอาผ้าดำเหมือนดังหนังมีเขาจริงใส่ชื่อลานจาบุญตีลูกแก้วงามเลิศแล้วว่ากันหาจีนามหาสันเจ้าตนเลิศแล้วมีปังกาตีคือนาขี่จ้างแก้วตัวป้าดับด้วยคำปายเล่งลายดูสาลากวนตานแห่งตนนะก็เมียวานั้นแลนาที่นั่นพระหูบานกาลิงกาลาจริงมีลาชาติอาญาดูลาเปื่อนตั้งหลายเหล่าจักฮือหาฝนไหลหลังทางตกลงมาบ้านาแล้วนะก็ส่งฮือคนตั้งหลายเมื่อสัวยังติอยู่แห่งตนนะแล้วสามมาทานอาธิทานเอาสิน8 ประการนานประมาณใด7 วันก็บ่ขาดก็บ่อาจฮือ
ฝนตกลงมากตามกรรมมักได้ตีนั่นดูดีใส่นวยังมีลานชาบุญตนบุญบ่สาวชื่อว่าเจ้าเวสนาดอนในนาคอนเจตุตาลาดลูกเต้านบรมมานาดสนใจเจ้ามีใจบ่อิมานายด้วยตั้งตานเจ้ามีจังสารงามเผาพองไปตั้งใดฝนก็ตกต้องบ่ขาดจุงได้ตันตั้งหลายปากานาลาลีลอยาจ้าจุงรีบไหวนาสู่เจตุตาลานนาก่อนแล้วขอเอาจ้างบ่าวอนเผือกนวิเศษกับเจ้าเวสนาดอนกานาดายแล้วเฮรีบจอนยาจ้ารีบไหวนาสู่เมืองเล่าเดเตอส่วนมหาสันเจ้าอาบองค์สะลงเก้าเกตเก้าสะเวยนำเข้าโปจนาอาหารมีโลดหลายปาการแล้วเต้าตนแก้วก็เข้าเครื่องป่าดำตนตาลงจังปัดใจงามสระอาดก็ได้เสด็จลีลาดเข้าสู่ศาลากวนตันดังอัญญมานั้นพามตั้งหลายก็ปากันเข้าสู่เวียงแก้วเมื่อเวสันดอนเจ้าเล็งศาลากวนตานโหนวานาออกแล้วเต้าตนแก้วก็ไปโหนใจพามตั้งหลายได้โอกาสจริงกล่าวมาตุวาดกำดีสาลีส่วนสาดีจึงมีแก่เจ้าความทุกข์โศกเศร้าอย่ามาปานเดเตยามานั้นพามตั้งหลายก็ปาการวอนขอเอาจังเพื่องแก้วปราใจนาเกณจางพระเวสสันดรเจ้าวากาแด่มหาลาเจ้าตนพาบเงา4 ปีผู้ขาตั้งหลายจักมาวรขอเอาจังเพื่อแก้วที่นั่นปัญญาตนแก้วเวสสันดรก็ลงจากจ้างปั้นใจนาเกียนเพื่อแก้วแล้วจังขออาวจังนี่เฮือตนตัวแห่งเจ้าแก่พามเท่าไปวันนั้นแลตามมาทางประกาศเส้นโตสันธาหามปะปุณธาเจ้าจริงกล่าวว่าปิงข้าเวดุลาปิงกูตั้งหลายนายเมื่อจังแก้วปัดใจตัวองค์อาจอันพญาเวสันตลาลาดภาศาสตร์เป็นตานแผ่นดินดานไหววันสละนันกองลันไปมาอันสะจันอานั้นนาเกิดปึ้งกว่านางหัวปองสะยองเส้นลุกอยู่เส้นก็มีนายกาลาบัดเดียวนั้นหมู่พามมาตั้งหลายก็ปากันขึ้นขี่จ้างพาออกไปโดยพระตูโหนเหนือวันนั้นแลเจ้าเมือง4 ปีเทวดาหากบาลดลเข้าหัวใจเขาตั้งหลายกึ่งเกียรติมหาสันเจ้าก็ปากันเข้าพระสุมจุมนุ่มกันตีคุ้มน้อยเป็นโกลาหนคนตั้งหลายก็ปากันคำเขือกยะเย้าเหยื่อโกธาว่าเวสันตาลาจากะตำพิษแบบเป่าโบราณบ่ฮือตานจ้างสารอนาลำเลิดบังเกิดส่วนสาดีเจ้า4 ปีมวนโมเป็นจ้างกวนกู้เมืองมีตัวอนาขาวเลืองสระอาดดังกายลาดปัมปะตากันว่าปีตาพ่อเจ้าบ่มีราชาองค์การตามกรรม4 ปีดังอันเขาฝูงอันนั้นก็จังกรรมจัดมหาลาชาเจ้านะฮือเขาสู่เงื้อมมือเขานั่นแหละที่นั่นบารมสนใจพ่อเจ้าก็หับเอาเจ้า4 พี่ตั้งหลายว่าจะใครเหือลูกนั่นได้
เข้าไปสู่ป่าไม้ไผ่สนป่อตนผู้เป็นเจ้าบ่อาจฆ่าลูกเต้าได้แต่ลิลีตันนานาปายาญาสาลีโสนใจญาลาจริงจังจ่าโดยอามานาผู้ฉลาดด้วยโวหารว่าจักขับเหือลูกเต้าเวสนาดอนเข้าสู่ป่าไม้ไผ่สนก็มีวานานแลดีมาวันนี้นาเลยเป็นการใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจะหังเวสันดรตันเจ้าได้หือตานจังเผื่อแก้วหนอเป็นตานเจ้าเมืองจากำงามบ่อดโลดเกิดเป็นโกดหาก็มาห้องเฮียกพาปิยตาเป็นโกลาหนมีกองสนันโตตองนอวิใจปากันแปลงโตดภัยอันใหญ่ใสเฮือเวสันตนเจ้าหากว่าใดเฮือตานจังเพื่อแก้วปัจจัยนาเกลเข้าตั้งลายเฮือปากันครับจำไลนีพญาเวสันดรออกไปจากปุรีเขตห้องเฮือได้ไปสู่เตตองเขตวานาลายก็มีวานานแลนี้วันตะวันนาเน้นติตังขีญาสังวานาวิเศษจาห้องเห็นปริเฉดจากห้องหิมมาปานาอาณาพดาโดยกาถานวได้134กาถาก็บังกมสมเลนสาลาเด็ดแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุบัดนี้พระธรรมเทศนาหิมพานต์ได้แล้วเสร็จบัวรมวลซึ่งเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในผูกนี้31หน่วยงานทั้งคณะสงฆ์อำเภอเถิน
และหน่วยงานข้าราชการอำเภอเถินสำนักงานกสทช.เขต 31 ที่ทำการปกครองอำเภอเถินสภาวัฒนธรรมอำเภอเถินสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดลำปางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 9 สถานีตำรวจภูธรเถินสถานีตำรวจภูธรเวียงมอกผู้ภาวนาตนเป็นเจ้าภาพดังต่อไปนี้นะครับที่จะได้เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าในกันนี้กันที่2หิมพานต์ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุภชัยงามเมืองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3ได้เข้าเทียบถวายกันเทศคุณเขมนิตคำขมูลรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3คุณจงกลนียะย่าเป้าผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 1นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ภาวนาตนในกันนี้สถานีตำรวจภูธรเถินสถานีตำรวจภูธรเวียงมอกโรงพยาบาลเถินการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเถินสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเถินหากท่านอยู่ข้างในมณฑลพิธีนะครับเรียนเชิญเทียบถวายเลยนะครับกันเทศท่านพระคุณเจ้าสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานขนส่งลำปางวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยการอาชีพลำปางและเถินครับวิทยาลัยการอาชีพเทคโนโลยีโรงพยาบาลเขลังรามครับเรียนเชิญครับวิทยาลัยสารพัดช่างลำปางเทศบาลนครลำปางครับเรียนเชิญครับเทศบาลเมืองพิชัยเทศบาลเมืองล้อมแรดเทศบาลตำบลเวียงมอกเทศบาลตำบลเถินบุรีเทศบาลตำบลแม่มอกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ถอดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะองค์การบริหารส่วนตำบลนาปงองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะโรงเรียนเถินวิทยาศูนย์ส่งเสริมแดนร่วมอำเภอเถินและสำนักงานกสทช.เขต 31ครับบัดนี้พร้อมแล้วที่จะได้รับพรจากท่านพระพุทธเจ้าองค์เทพพระมหานฤดลมหาปัญโยผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปริยศึกษาเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านเอื้อมเขต 2ศิษย์เก่าพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาพระมหาปรริญญาธรรม3ประโยคองค์เทศกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังบะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนารโสญาธามณิโชติลาโสญาธาสัพพิติโยมาเตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะพิวาตนะสีลิสนิจังพุทธาปัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับปีพาดพ่อครูใหญ่ทุ่งบ่อแป้นศิลป์ส่งสัญญาณให้เรารับทราบนะครับว่าได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในแต่ละผูกตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับก็จะมีเสียงปีพาดระนาดกลองหมโรงเพื่อให้คณะสัตยาได้รับทราบและอนุโมทนาแท้ซองสรรเสริญ
ลำดับต่อไปครับจะเป็นกันที่3ทานนักกัน ซึ่งมีพระคาถาอยู่ทั้งหมด209พระคาถาแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระสมุพานุพงศ์วิสุทธิสาโรเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเกาะคาวัดท่าผาตำบลท่าผาอำเภอเกาะคาและเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในเมตตาธรรมของท่านพระครูปัญญาวโรดมเจ้าคณะอำเภอแม่พริกและคณะสงฆ์อำเภอแม่พริกที่ทำการปกครองอำเภอแม่พริกสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่พริกมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์ลำปางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจังหวัดลำปางสถานีตำรวจภูธรแม่พริกโรงพยาบาลแม่พริกเทศบาลตำบลแม่พริกเทศบาลตำบลแม่ปุเทศบาลตำบลพระบาทวังตวงองค์การบริหารส่วนตำบลแม่พริกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแห้วองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งฝายองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค่าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จองค์การบริหารส่วนตำบลพิชัยองค์การบริหารส่วนตำบลบุญนาคพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเอื้อมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแรงองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าศูนย์ส่งเสริมการร่วมอำเภอเถินโรงเรียนแม่พริกวิทยาโรงเรียนอนุบาลลำปางโรงเรียนมัธยมวิทยาโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์จิตอารีโรงเรียนกิ่วลมวิทยาโรงเรียนธงชัยวิทยาโรงเรียนอนุบาลเมืองลำปางโรงเรียนพดุงวิทย์และบริษัทอินทราเซรามิกเจ้าภาพผู้ปวารณาตนนะครับในกันนี้คณะศรัทธาสาธุชนผู้มาร่วมในงานนะครับขณะนี้เราเดินทางมาถึงในกันที่3นะครับที่มีชื่อว่าทานนักกันมหาชาติเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นพระชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับชาติสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางมาในภพชาตินี้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้างานบุญตั้งธรรมหลวงเวียงละครซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชัชวาลฉายบุตรก็ได้เป็นตัวแทนของคณะศรัทธาสาธุชนพี่น้องชาวจังหวัดลำปางประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ทำพิธีเปิดเมื่อวานนี้นะครับคณะศรัทธาที่อยากจะร่วมทำบุญในแต่ละกันเทศก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญเลยนะครับที่กองอำนวยการท่านจะเห็นกันเทศอยู่นะฮะในแต่ละผูกทั้ง13กันจากแม่พริกในอำเภอมาใหม่ไหมจะไปถามจื่อถามตำแหน่งจุดเปลี่ยนกันเลย
เยี่ยมมากเลยสุดยอดต้องอย่างนี้ ในรายละเอียดหมดอะ อ่ะคันนี้สามตู้เจ้ามัมเดียวอ่ะ ฮะว่าไหน เนี่ยกะวัดตาผา ขอบคุณแม่จ้างฟ้อนนางจ้าง แม่ครูใหญ่ได้มาฟ้อนจึงฟ้อนลายดีอกดีใจนะเหมือนกับตอนที่พุทธเจ้านี่ลงมาจากสวรรค์นี่นางฟ้าเทพอักษรสิงสารสัตว์ในป่าหิมพานต์ออกมาแสดงความดีอกดีใจนะเหมือนกับปีพาดหมโรงพ่อครูใหญ่ทุ่งบ่อแป้นศิลป์ได้หมโรงเพื่อให้คณะสัตยาได้รับทราบว่าการเทศในแต่ละการของมหาชาติเวสสันดร นั้นทั้งขึ้นและทั้งลง เราได้อนุโมทนาแท้สองสรรเสริญบุญกิริยาวัตถุทานในกันนี้กันต่อไปมีชื่อว่าการทานนักกันสำหรับผู้ที่เกิดปีขานในการฟังเทศมหาชาติเวสสันดร นั้นทั้ง13กันในแต่ละกันก็จะมีผู้เกิดในแต่ละปีเกิดนักสัตว์กันที่หนึ่งทศพรนั้นสำหรับคนเกิดปีชวดหิมพานต์คนเกิดปีฉลูธานการเกิดปีขานนะครับใครเกิดปีเสือนะครับกันนี้นะครับวันนประเวทกันที่4ปีเถาะกันที่5ปีมะรงครับกันที่6จุลพลปีมะเสงกันที่7มหาพลปีมะเมียกันที่8กุลมาลบันปีมะแม่กันที่9มัตสีปีวอกกันที่10สักบันปีละกากันที่11มหาราชปีจอกันที่12ฉะกษัตริย์ปีกุลและกันที่13สำหรับคนที่จำไม่ได้ครับว่าตัวเองเกิดปีไหนเดือนอะไรก็ไปที่กันสุดท้ายครับนครกันที่ท่านเห็นเป็นผลหมากรากไม้บนเหนือศีรษะของท่านนั้น นะเราเนรมิตสถานที่อย่างนี้เป็นเขาวงกลดหรือว่าเป็นป่าหิมพานต์ซึ่งมีผลหมากรากไม้นะเราได้เนรมิตบริเวณขวงแห่งนี้นะครับศาลหลักเมืองให้เป็นป่าหิมพานต์นะได้บรรยากาศนะครับเหมือนอยู่ในป่าหิมพานต์และยังมีภาพบทภาพประกอบนะครับทั้ง13กัน 1,000 พระคาถาสำหรับท่านใดครับอยากจะร่วมทำบุญที่กองอำนวยการนะครับเรามี
กันเทศในแต่ละกันตั้งวางอยู่นะครับคณะสัทธาสาธุชนครับเราเดินทางมาถึงในกันที่3แล้วนะครับสำหรับกันที่2เมื่อผ่านไปเมื่อกี้คือกันหิมพานต์ว่าด้วยเมืองคลิงคราชนั้นเกิดภัยแล้งมหากษัตริย์ได้ให้พราหมณ์นั้นมาขอช้างเผือกจากพระเจ้าเวสสันดรปรากฏว่าชาวเมืองนั้นโกรธนะครับแล้วก็พากันขับไล่พระเวสสันดรออกจากเวียงวังในกันนี้ชื่อว่าทานกันซึ่งเป็นกันที่ยิ่งใหญ่ที่พระเวสสันดรนั้นได้ขอสตกตมหาทานอย่างละ700อย่างนะครับมีอะไรบ้างนั้นองค์เทศขึ้นนั่งเทียบแล้วนะครับพระสมุพานุพงศ์วิสุทธิสาโรเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเกาะคาวัดท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ขออนุญาตที่จะได้เรียนเชิญตัวแทนของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้จุดเทียนส่องธรรมขอเรียนเชิญท่านปลัดชาวพงษ์หอมจันทร์ปลัดอำเภอแม่พริกมหาอุบาสกได้จุดเทียนส่องธรรมในกันนี้กันฐานละกัน209พระคาถาเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นกราบขอบพระคุณครับท่านปลัดชาวพงษ์หอมจันทร์ปลัดอำเภอแม่พริกมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงที่ได้เป็นตัวแทนของเจ้าภาพผู้ภาวนาตนทั้ง31หน่วยงานและในโอกาสเดียวกันนี้กับผมเคยขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ร้อยตำรวจตรีศรีวันสมวัยพ่อครูใหญ่นักปราชญ์แห่งเมืองเขลางนครอดีตนักเทศหนเหนือที่นั่งตังบัลลังก์ทองกันเอกของมหาชาติเวสสันดรชาดกคือกันมัตสีเสียงของท่านน้ำเสียงใสนะครับแล้วก็ได้รับการกล่าวขานว่ามีเสียงน้ำเอกที่รักษาท่วงทำนองของจังหวัดลำปางคือท่วงทำนองแมลงผู้ชมดวงนี่คือสุดยอดของนะครับนักปราชญ์วงหารของนครลำปางของเราหมายเลขอันดับ1เลยทีเดียวนะครับขอเรียนเชิญครับพ่อครูใหญ่ร้อยตำรวจตรีศรีวันสมวัยได้อาราธนาทำนะครับในการทานนักกันขออนุญาตเรียนเชิญครับผมมาเขียนพิษนี่เนาะโสเลญานีนาเลยก็มาสว่างแจ้งเสด็จออกมาจากเกฟ้าเมฆโลกาเต้าก็มาตัดพญาตาทานามาหลายญาติแน่ไว้แล้วมากลายประการยังสตะมหาทานมีบ่อนน้อยยามนั้นพระยอดซอยกอกจากมือไปบัดเนพระพี่น้องก้อยเดินไปย่ำนาเลยมาหลอดแล้วขอเอามาและลดลาดแก้วเต้าก็รู้วัดนาย้อ
ตานบัดนี้นาผู้ขาอาจารย์ขอนมาสการข้าไปกำดอกไม้พิวาทวาตาขออาราธนาลูกศิษย์พระโพธาตนพาอันเพวะคืนนั่งธรรมาสแก้วสถิตนางแล้วจงเตเตสานาธรรมผู้ข้าหากบ่ได้แกงข้าบจามปองใส่น้ำทำสัก2-3บังกันว่าอิดในก็อ่อยยังจงเตเตสานาธรรมไปสาธุอนุกรรมปิมังประชังราธนังกาโลมาเสขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าและพระอริยสังฆเจ้าขอถวายความเคารพท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านอาจารย์พระครูศรีวรพินิจพร้อมกับด้วยท่านอาจารย์ศิริธรรมบัณฑิตและอาจารย์ท่านพระครูโสพลวีระบัณฑิตที่เคารพพระภิกษุสามเณรนิสิตทุกลูกทุกตนขอความผาสุกในธรรมจงเกิดมีแต่คณะสัทธาท่านทั้งหลายที่ได้พากันมาร่วมประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คือศาลหลักเมืองและองค์หลวงพ่อดำของเฮาอันเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองซึ่งในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาประกอบการอันเป็นบุญกุศลซึ่งถือว่าเป็นการฟังธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกนครลำปางของเฮาณที่นี่ซึ่งกันนี่เป็นกันที่3อาตมาภาพได้รับการอาราธนานิมนต์มาจะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาในกันชื่อว่าทานนกันซึ่งว่าทานนกันนี่มีคาถาอยู่209คาถามีคาถานักที่สุดเพราะว่าเป็นการขึ้นชื่อว่าการทำบุญเฮือทานดังปีนานเพิ่นได้ว่ามีอยู่7อย่างด้วยกันมีทานจ้างทานมาฆ่าคนยิงคนใจและผ้าผ่อนตอนสบายทุกสิ่งทุกอย่างพระเวสสันดรหลังจากที่เปิ้นได้ทานจ้างไปในการที่2แล้วเปิ้นก็จะได้โดนไล่ขับไล่ออกไปถึงที่สุดมาเปิ้นก็จะได้ทานมหาทานข้างยิ่งใหญ่อันมี7อย่างด้วยกันจะหันได้ว่ากุศโลบายข้อ1ก็คือว่าถ้าเราทำบุญทำทานไปถ้าเราเกิดความเดือดร้อนเกิดมาในเกิดทานไปแล้วเกิดความเดือดร้อนกับตัวเฮาเนี่ยกุศโลบายข้อ1จะทำให้
ถึงความเดือดร้อนก็เหมือนดังพระเวสสันดรที่เปิ่นได้ฮื้อตานไปสิ่งสำคัญกู้บ้านกู้เมืองทำให้เดือดร้อนเหมือนเนี่ยกับเฮาท่านทั้งหลายที่ยังบ่พร้อมถ้าเฮาทำบุญเกินตัวก็เดือดร้อนตัวเฮาและข้อคิดประจำกันก็คือการทำบุญเฮือตานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งเหล่านี้ที่จะติดตัวเฮาไปก็คือบุญกับบาปและที่สำคัญที่สุดก็คือการให้อภัยทานซึ่งกันและกันซึ่งในวันนี้คนอาราธนาเนี่ยคือปออาจารย์ปอนานศรีไว้อาตมาภาพนี่เป็นสามเณรน้อยได้เฮียนกับเฮียนเขาของเปิ้นนะกำลังมาหันใส่ตัวเปิ้นแต่อยู่ในเฟซก็บ่ได้อู้กันเฮียนตั้งในเทพเอาเปิดเทพแล้วก็จดแล้วก็เฮียนระบำของเปิ้นวันนี้ก็ได้มาหันใส่ปอนานละก็เป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งที่อาตมาภาพได้เตวทำเดินทำตามเปิ้นเป็นครูของลำปางของเฮาดังนั้นแล้ววันนี้จะได้มาแสดงพระธรรมเทศนาจะม่วนบะม่วนปันใดก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจเอาเพื่อเป็นสาระธรรมและเป็นบุญกุศลเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายสัพพันธานะโมตัมมังสีหานาตังนาเตนเตปาลิสาสุริสาราตายังพระมาจากกังปวัสสิโหโอโหโอโอโหโอโหนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพสะติปิโขเตวะปุตตัสสะเมกะตากาสะดังอาคัตตัวกินโนโขกาโลติอาหังขันตัวจานิสามิติปฏิชันนาโยเกนากันตะวาสิลิสายานาคันธาพระตัวเลทิตาเตสังสันละปะตังโสตัวกาโลนังปฏิเวทังปฏิเทเวติลำดับธรรมเตสนามะหลอดตันนะกนยอดเลืองลองในเมื่อสองกาสัตตาพวงจันละจากเก่าถอยดังยอดซอยโพธสดีก็ไขวาตีไม่เอาซึ่งนอนเนาบุตตาวาสันใดจะเต้าไทยบ่ตวยไต่ตำทำบ่กาตำวังปล่อยเฮเต้าโดยต่ำถอยเจ้าเมืองกำขี้เครื่องไหลแหล่บ่เวนแวะมาจูกูกวันไปดูจริงโหกันนางแก้วกูโพธสะดีไขว่าตีเมียนแล้วก็ขี่สีวิกายแก้วองค์อาจจากภาษาหอใจการกะไกไปสู่ยังตีอยู่ประตูคำก็ได้ยินกรรมเก่าถอยแห่งลูกน้อยสองข้างคือเจ้าบุญนาเวสสันตลลาดและนางน้อยนาดมาที่นางเตวีแม่เจ้ายินโศกเศร้าโศกากวนคุณนามากนักก็มีหันและตามาทางปากาเซนโตสัทธาอาหะอนาวาสัปปนโยยอดซอยหันบาทถอยบาลีบทหลังมีไปแจ้งพระก็จริงแสงเตสนาวาตาสังลาลาพิตังสุตัวดังนี้เป็นตนพิฆเวดุลาภิกขุตังหลายตนเป็นสายอริยะจาตอนวาดังเต้าลาดพูดสะดีได้ยินวาดีเก่าถอยแห่งลูกน้อยสององค์นางบ่อาจจากท่าลงตนอยู่ได้ก็ล่องลำให้ไปมาว่ากวนกูกินยาพิษงวนหรือปันดวนดับขันหรือว่าจากเลี้ยวปันก้อยกาดเป้าจากภาษาเธอได้วามไว้บ่อันกูก็มัดคอไตด้วยเจียกแล้วกูตานลูกกูตานจ้างเผือกหัดถ่าเจ้าพระอาลาหนุ่มเท้าขับลูกเต่ากูดีลูกกูดีแต่โสดบ่มีโตดอันใดเต่ามีใจแผ่กว้างมักก่อสร้างตัวต้านอนาคตผันทุกอยากอุปาถากเจ้าพ่อกับแม่ตั้งเท่าแก่วงศาบ่พาลาหยาบจ้าจุ่มไผ่ฟ้าบุญเลี้ยงร้อยเอ็ดเมืองนมเท้าต่างมาน้มเก่าขาบสมปานโตดใหญ่หานบ่ต้องบ่พิษแผดของสันใดหมู่เจ้าตายไผ่ฟ้าสั่งขับลูกลากูนี่นันจานังพระอาญาร้องไห้แล้วก็ลงมาเล่าโลกแก้วใส่ใจลิลำมาไลเก่าถอยมีบ่อน้อยไหลปากันแล้วไปหาพระผู้บ้านยศยาวผ่าแผ่นดาวสันใจไขกำไปโอกาสเป็นบุญบาทกะถาวามาโทเนวะดาลิตานีอัมภาวะปาติตาดังนี้เป็นต้นว่าข้าแด่มหาลาจะเจ้าตนเป็นเก่าปุลีอานาวาหลวงเพิงนี้มีหลายแหลกกันบ่มีแม่อยู่เฝ้าคนนมเท่ามาหันย่อมปากันบ่ไว้ย่อมปาใดเอาไปอันหนึ่งหมากม่วงอันใดเป็นลูกบ่มีคนผูกรักษาผู้ใดมาหันใส่ยอมบ่ไว้กินไปโอปะไม้นี่เล่าดังมหาลาจะเจ้าโส
สะเวยเมืองเต้าบุญเรื่องต่างเตดอันอยู่เขตแดนไก่ผู้มีใจกาหยาบอันมาภาพจริงเอาดังเต้าเมืองเฮานี่เล่าครับโลกเต้าตนนี่การพระบุญมีเท่าแก่เปียที่แผ่ลอยแรงเตียวบ่แข่งดังเก่าบ่มีลูกเต้าแต่นองจักเป็นหงปีกหักอยู่เนื้อปักเนื้อตมย่อมตกจมตามตายยาปาหือใดเครื่องขี่และนาบัดนี้มหาลาจะเจ้าขับโลกเต้าตนนี่เหตุเจ้าสีปีสนสอดเต้าบ่ได้ยาเกิดพอยาวไปเป็นสนาใดก็แล้วเต้าตนแก้วปูลีมีขันติต่อตั้งอย่าเผาฟังไข่ปานะครับจอมขวัญลูกน้อยได้กาดก้อยจากเมืองแดดเตอว่าอันแล้วเต้าตนแก้วหอใจได้ยินคำไข่เก่าถอยแห่งดังยอดย้อยฉายาจึงไขว่าจะโอกาสว่าดูนางโพธสะดีอันเต้าปุริตนได้สะเวยเวียงใจบ่ชอบลวงล้ำขอบสินทำกันเข่าไข่กำสนสอมีใจหม้อต้วยต่ำย่อมพิษกองอันงามแบบเบาเฮาเต้าเจ้าหอคำเจ้าเมืองจำก่าวจีเฮือใดครับลูกนี่ปายยาอันบ่เกิดแก่ใจตนป่ออันว่าลูกน้อยหนอหันเล่าเฮาก็ฮักเปียงตาตนเราเกิดแล้วว่าจักเอาลูกแก้วตนไว้มันก็บ่ใจต่างดีกวนกูหนีไปก่อนไปอยู่บ่อนไพศาลเป็นข้าวเป็นหนก่อนทาลาเดเตอแม่เฮยตะโตมหาสัจเจ้าอนาวามหาสัจเจ้าวานาหลวงเจ้ายามไงก็ได้คงควายอาบองสาลาสะหลงเกตเก่าดังน้ำวิเศษสุขนาธาโดยโภจนาอาหารหลายเยี่ยงแล้วทะลงเครื่องแห่งตนอันยศยาวอลังการโมเสนาหารแวดล้อมย้ายญาติออมเป็นปริวารก็ไปสู่กว้านตานย้ำเจ้าหนอพระเจ้าจึงได้โอกาสแก่อามาตตังตากล่าวเป็นกะถาววัฏฐานีมะนังโสทนาทังเอทาวาลุนิโพชะดังนี้เป็นต้นวดุราอามาตตั้งหลายผู้มีใจไฟห้อยไข่ใดของน้อยใหญ่อันใดเฮาจักตันไปเสียงไข่ตานอันใหญ่สุดซอยสิ่งละ700เป็นตาลาคือวัดถาเสียผ้าตังจังมางัวควายขาหญิงใจใหญ่น้อยสิ่งละ700จูประการสัตตะมหาตานีเหล่าอันคนนมเท่าเจ้าเมืองต่างนั้นเนืองซาเศร้าลองเอิ้นเป่าหาการว่าหนอหอจันเวทสันตละลาตนจ้างอาจคนใส่ตานเจ้าว่าตันจ้างอาจคนใส่เจ้าเวียงใจนมเท่าโคตรไม่เอาเครื่องขี่จักไล่หนีบ่จ้าไปสู่ดงอดันซ้ำเฮอตานหมากเต้ายิ่งกว่าเก่าบ่น้อยอย่างละ700จูอันก็มีแลนาพลโตดูลาเจ้าเฮาตั้งหลายเหยนมเท่าอันพระยาเจ้าครับจำเฮอดอหอคำน้อยนาดเวทสันตละลาดบุญเลืองเฮอปัดภาคเมืองที่อยู่เข้าไปสู่ดงนาโดยเจ้าพระลาสนสอตนเต้าปอลวดครับนี่บ่เป็นกองอดีอันชอบลวงล้ำขอบสินธรรมอันหนอหอคำบุญกาตันจังมางัวควายขายิงใจบ่น้อยอย่างละ700เป็นตานไปและนายะถาและมีสันใดเมื่อดังอันตะถาในกาละย้ำนั้นอาจสะจนะใหญ่เกิดกองคือฝ่าห้องดอยข้างไม้ดงขวางใหญ่น้อยน้อมเครือไข่ไปมาสมุดกองอาคาใหญ่กว้าง
ก็ไฟอ่างตีฟองปุ่มเปลือกน้องปุ่นกลัวทานนางหัวยาวอยากพลอยควับดาวกายาโดยเจตนาบ่เศร้าอันมหาสัตว์เจ้าหากเตตันนาและนาใดกาละยำนั่นเตวะบทเตวะดาตั้งใดอันนะใหญ่มาเป็นหมู่อันโยที่ของสวรรค์ก็ปากันบอกกล่าวซึ่งตานเต้า101เมืองว่าเจ้าบุญเลี้ยงน้อยนาดเวทสันตาละลาดบุญใหญ่จากพวกไปยอตานเข้าดงด้านป่ากว้างปั๊มเป่งสร้างปารมีบวชเป็นละสีอยู่ป่าว่าอันเหตุนั้นเต้าปูลีมวนมากจึงมารับเอาปริจากเตตานจากตนผู้บ้านนอดาวเวสสันตาละเจ้าบุญเรื่องจึงขับขึ้นเมืองแห่งตนย้อนว่าเทวดาดนใจตันเจ้าก็มีแลกันว่ามหาสัตว์เจ้าเฮตันไปแล้วพาตนแก้วก็มาลำเปิงใจว่าวันผูกใส่ยามเจ้ากูจะกะเขาดงหน้าเหตุนั้นนาควนไปสากับไว้ละป่อแม่ไทยตั้งสองกันข้านิ่งป่องขึ้นแล้วก็ปานางแก้วมาดาทีตั้งสองสะเหลียลูกหลาดไปสู่พระศาสตร์ห่อคำย่อมือต่ำกลมเก้าไว้ป่อแม่เจ้าตั้งสองก็มีหันและนาตามาทางปากาเซนโตสัทธาอาหาสัทธาอันวาสัพพนโยพระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก้าติโลกาจารย์ไขนิทานไปแจ้งพระจึงแสงเทศนาว่าอามันตาญิทาลาจานางสันจานางธรรมิกังวะลังอาวะโลทาสิมังเตวะวะกังกัจจามิดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายตนเป็นสายอริยจัดละเสียงขาดตัณหาอันว่าเจ้าบุญนาเวทสันตละลาดกับนังน้อยนาดมาทีจุงจาลีหยอดซอยกับนางอ่อนน้อยกันหาลีบไก่กาไปสู่ยังตีอยู่หอในแห่งเต้าสนใจตนปอและนางแก้วหนอพุทธสดีแล้วอ่านจุลีกลมเก่าไว้ป่อแม่เจ้าสองขาแล้วไข่จากเก่าถอยมีบ่อน้อยไหลประการว่าลูกใดเฮตันไปแล้วยังจังเพียแก้วงางอนเต้าผู้ทอนป่อเจ้าก็ว่าลูกเต้านี่บ่ดีจักขับหนีบ่เฮอยู่จากเข้าไปสู่ดงดำเพื่อปั๊มเป็นธรรมออกบวชเธอพระหนวดเป็นจีเฮใดสวัสดีไปนาอนาวาเจ้าฟ้าตนได้มีบ่มีใจอิ่มกายบ่เบื่อนายกามาคนเมื่อไปลุ้นนั้นเล่าจังไม่เอาเครื่องขี่ย้อนตัณหามีเป็นเหตุโดยกิเลสป่าไปอนานีและมีสันใดนั้นเล่ามหาลาจะเจ้าหอจันก็จักหันและโหดังกล่าวอูไขมาและนาส่วนว่าคู่ข้าอนาเป็นลูกเต้ามีใจบ่เศร้ายินดีด้วยสัมปติมีแห่งตนอันเฮจังจ้างมงคลเป็นอาทานอันเกิดแต่บุญสมปันแห่งข้าอันพระเจ้าฟ้าตนป่อฟังกรรมสนสอจาไข่แห่งเต้าเวียงใจนมเท่าตนป่อเจ้าผู้มีปล่อยขับโลกนี้กาภาคไปเสียจากเวียงใจข้าก็จากไปเถือบวชบ่ใจคิ้วโกดโกธาขอโลกลาบ่เจ้าวันผูกเจ้าจักไปและนากนาวาพระญาเวทสันทละลาดกล่าวโอกาสทุนสาลาพิตาตนป่อก็ไป
หาแม่แก้วโพธสะดีไขว่าที่บอกเล่าว่าดูลาแม่เจ้าแว่นฟ้าขออนุญาตเธอข้าไปบวชเธอพระหนวดเป็นจริงอยู่ขีรีป่าไม้เปื่อปั๊มเป่งสร้างสมปานอนาวาคาใดตันจ้างเผือกเจ้าเมืองความเขือกว่าให้เก่ากำไล่บอดีไขว่าตีสนสอยังเต้าป่อสันใจเฮือขับลูกไปป้อนจากเฮือใดปาดผากเสียเมืองดูลาบุญเรื่องเหยแม่เจ้าวันผูกเจ้าลูกจักไปเข้าดวงอภัยปากความปั่มเป็นสร้างภาวนาลูกขอลาแม่แล้วขอแม่แก้วอย่ามองผ่านจุงอยู่เจยบ้านบ่อขาดอย่ามีพาญาติเบียนคุยข้อกาลิอย่ามาไกลอุบาทน้อยใหญ่อย่ามีอายุวาสาเตียงเต้าลอยสาวขวบขาวเป็นหมายแดดเตอแม่เฮยว่าอันวันนั้นแล้วมหาราชามันเทสากับปังโสภานางเมื่อนั้นเต้าห่อใจตนป่อจึงจะต่อนางมัดทีว่าดูลาสายสะลีเฮยนอนหนาวลูกจักเข้าดงไผ่เต้าว่าสองสีดองไว้ลานปู่จงละไว้อยู่หอจันเฮอป่อได้หันลานกำพาได้หันนายามวันแดดเธอราชาพุทธาส่วนว่าดังมาดาเทียน้อยนาดก็ไว้พระบาทปิตาวาคาแด่มหาราชเจ้าอันสองลูกเต้าจอมไตขาหักดังหัวใจไหลหลากจากปนภาคนั้นไซบ่อาจจักได้ดีหลีต่างยินดีใจเจิญย้อนว่าคาจักเอาคำหมื่นต่อยไปอยู่ดงไผ่บ่เศร้าเฮือหันหน้าลูกเต้าตั้งสองและหน้าเมื่อนั้นเต้าสันใจยาตัวนาองค์อาจจึงได้โอกาสกำไปบ่ดูลาสายใจลานปู่เจ้าเคยอยู่หอคำของกินลำมีหลายแหล่ข้าวน้ำแผ่อาหารมีรสเจียจานหลายหลากจิ้นป่ามากหลายอันตั้งหัวมันและลูกไม้ขนมสอดใสวิตุนหมากเป้าสูนน้ำอ้อยอินดูหลันน้อยสองแขนจากไปสู่แดนอันมีแหดจ้างป่ากวางดงนาจากไปกินสังจานั้นเล่าพาการหนึ่งเล่าลานเจ้าเคยแอวเล่นวิทวิ่งเต้นพันไผ่ขี่สีวิกายบ่ภาคเตรียมมาหลากจรไปยาลานจากเตียวไก่เลือไก่ได้ป่าไม้ดงหนานามนาหนตั้งหาได้อยากเป็นป่าจากดงอดอนเจ้าเคยนอนเจินจอยได้ผ่าศาสตร์น้อยผังกางำป้อตาใจจ้าผดับโดยจ่อฟ้าและยวงปีป้าตูดีฮับไว้บ่เฮือใดกังวลใดภัยสนเตต้องบ่มีหอห้องที่นอนยาวเย็นสอนแต่เหล่าสองนอนเนาหลันกู้เข้าไปจูป่าจาไปสู่ป่าไม้บ่ได้จักนอนได้จะหรืออันหนึ่งหลานน้อยหนอสองคนเคยนอนบนแต้นอาจปูด้วยเสือสาดโกเจ้าสองขินเล้าจะจอนเนื้อยังอ่อนสุขคู่มันบัดนี้นาหลานตั้งกู้กำพาจากไปนอนเหนือยาคาปิงอันตัวงติงใดจะหรืออนาวาลานนอเท่าเกยทัดดอกไม้บุพามาลาลูบไล่ตาโดยจันมันตีตังวันบ่อขาดในภาษามนเตียนโศกสาเทียนคำเจ้าบัดนี้หลานนอนเนาใส่ใจจักเหียไหลอาบนาย้อนเตียวดงป่าดงดานพระการหนึ่งหลันตั้งกูเคยได้อยู่พระศาสตร์มีนางน้อยหลาดเหล่าสะนมอยู่พาลมแวดล้อมยายแวดอ้อมกว่าไกวบัดนี้ลูกจากไปอยู่เถื่อนภัยจากมาเป็นเปื่อนปัดวี
เฮอหินยงหนีบ่อไกลเหลียบบ่อได้ตอมตนนั่นจะเอวังในเมื่อเต้าสันจายาพงจะไข่ดังอันกังคือนันดาจักลงใส่ฟ้าปุ่งใส่สีนายสารถีบ่อจาก็ห่างมาดังดาเตรียมโดยอาจามาแก้วอันเลิศแล้วสี่ตัวอันมีหัวสูงส่งบ่ต่ำงามพรางพร้อมสะเมอกันแล้วปันไปผูกไว้ตีจิมไก่หอคำก็มีวันนั่นแลได้เมื่อพญาเวทสันตะละลาดก็ปานหนังสะลีบางอ่อนยอดซอยงามเจือนาจอยราชามาที่กับตั้งสองสะลีลูกเต้าลาเต้าเจ้าสันใจแล้วเข้าไปขับไว้นางนาไทยโพธสะดีกันอันจุลีเมียนาแล้วก็ปาโลแก้วใส่ใจลงห่อใจพระศาสลาอามาตเลเสนาตั้งเจ้าปัจจามวนหมู่อันแวดล้อมอยู่ใหญ่ใหญ่ตั้งดังในเจ้าแม่ตั้งนางแก้วแก่เลียนหลวงลาคนปานาปวงเมียนาแล้วก็ปาลูกแก้วของตนขึ้นบนรถลาดอันงามอาจปอตาส่วนว่าเจ้าบุญนาบ่คิ้วขอดบ่ไล่โหดสันได้เต้ามีใจจมจืนปิติตื่นยินดีไขว่าตีอ่อนอ้อยแก่ภัยน้อยหญิงใจบาดูราท่านตั้งหลายเหยมวนหมู่จงได้อยู่เจยบ้านเฮอมันเฮอตานเข้าน้ำวัตถุพรำปัจจัยสินดวงใส58มันโกดแขวดฮักษาภาวนาไปจะใจปันเข้าใดเนละปานอันสมลานใจจ้าหมู่ตูคาตั้งสีมีใจกี่ยินดีจักเข้าดงอลีไปบวชเธอผ้าหนวดปั๊มเป่งตามนอหอคำกล่าวแล้วก็ขับรถลากแก้วพาผากไปจากปุรีหนอหมูนียอดซอยเล็งพอคอยขึ้นหลังก็หันยังภาษาตังเต้าราดพิตายามนั่นนาปุนอัศจันแผ่นดินดานเกิดกองฟ้าลำลองลอยข้างหือดอหัวควางหันแล้วกับบอกนางแก้วมาดาทีจึงไขว่าตีโอกาสเป็นบทบาทกะถาว่าอิงคามัทธิสานิเหมิรัมมาโลปังวาติสาติดังนี้เป็นต้นบัดนี้และนาภาเวทสันตาลาตนองค์อาจก็ได้บังคับโลดแก้วผ่านภัยไปเข้าสู่ไปไข่ปั่นก้าวถอยซึ่งนางยอดซอยมัดทีบาดูลาสายสะลีเหยน้อยหนอนางจุงได้พอไปปางลังแม่นจักมีอยู่ก่อมายังยาโจกมาขอวอนตานและนามาวันขอรับตานหนุ่มเท้าปีนี้เล่าจักลมมาเลื่อนจมใจจักยืนตานไปกันว่าหนอหอใจก่าวแล้วนางหนอแก้วบุญนาก็เล็งหาดาทวนที่หันพรามตั้ง4 คนผ่านอันนบตันมหาตานยามเจ้าก็แล่นไต่เต้าตัวมากันนางกันหาหันแล้วจึงบอกเต้าแก้วผัวขันว่ายาโจกผ่านมาไก่พาตีไว้กันหูก็ยังอยู่บัดเดียวกันว่าพามเตียวมาหลอดก็ไว้ต้นยอดท่าลงยานแล้วจะขานบ่จ้าขอรับเอามาตั้งสีแล้วเจ้าก็ไขหัวที่1เล่าก็เฮอมาแก้วตันไปก็มีหันและดาตามาทางปากาเซนโตสัทธาอาหาสัทธาอันว่าสัพพนยุตนเป็นเก้าตนเป็นปินเก้าติโลกาจารไขนิตันไปแจ้งพาจึงแสงเตสนาว่าตังพระมาดาอาคาวาคามงเตสังอาเสอาญาจิสุงดังนี้
เป็นต้นว่าภิกขเวดุราภิกขุตั้งหลายตนเป็นสายอริยเจ้าเมื่อยังพามเท่าตั้งสีมาหลอดตีนอท่าลงยานเจ้าก็มีใจบ้านพองแผ้วก็เหือมาแก้วตันไปพามเลี้ยวไว้บ่จ้ารีบขี่มาลานีอาจซาจะนามีหลายหลากหัวรถหากบ่ตกลงก็ยังคงข้างอยู่ตีบนแก้วกูเวหาย้อนเตวบุตตาตนวิเศษเนละมิดเป็ดเป็นละมั่งคำเอาคอต่ำซ่อนแอกบ่เฮือลดหัวแยกตรงลงเทวบุตรสี่องค์บ่จ้าก็ได้หลากเจ้าฟ้าจนไปหน่อห่อใจหูแล้วจึงบอกนางแก้วมาดาทีว่าโดราเทวีเหยน้องปีเจ้าจงดูที่ยังละมังคำสี่ตัวนั้นจอนลากปลาโลดผากไก่กาแรงกว่าอาจจะไหนมาแก้วหากแม่นแล้วเทวบุตตาอันกับกายาทะแหล่งเพศเป็นเนื้อเนตรดงลามยำนั่นนายังมีพามทวนหาหกแล่นกว่าตามหลังเหือเปียปังย่อยอาจมาตันเจ้าห่อใจเวทสันดอนก็จะกำบอนบอกเล่าว่าข้าพรามเท่าคนผ่านขอรับตานยังราชลดเจ้าน้อยนาดบุญมีก็เฮือหนังมัดที่ยอดซอยตั้งโลกน้อยสององค์รีบเร็วลงจากรถดาวพญาทะลงตนผ่านแผ้วก็เฮือรถแก้วตันไปส่วนนางดวงอภัยตั้งสี่อันมีใจกี่เจยบ้านหลากรถเจียงคันนั้นเหล่าก็เข้าไปป่าเศร้าหนีหายแล้วเต้าตั้งหลายพ่อแม่ลูกก็เตี้ยวถูกตามดินย่ำสายหินแก้มแห่ตังยาแก่ดงด้านนอโปธิญาณเวทสันตละลาจึงได้จากกับนางมัดนาทีวดูราสายสีเหยยอดซอยนางจงอุมาลูกหน่อยจื้อกันหายำไก่กาดันป่าปล่อยจากขวาแขนเบาส่วนตัวเฮานี่เหล่าจากอุมาโลกเขาเจอจาลีสองบุญมีจากกันแล้วก็อุมาโลกแก้วป่าไปเข้าดงไผ่เทียนทองแดนเตดห้องหิมมาปานก็มีวันนั่นแหละทหมาทางปากาเซนโตสัทธาอันว่าสัพพนโยภาพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเก้าติโลกาจารไขนิทันไปแจ้งพระจึงแสงเตสนาวาลาจากุมาลังอาตายาลาจาปุติจตาลิกังสามาโดตามานาภะคะมุงดังนี้เป็นต้นว่าโดราภิกขเวอลาวาภิกขุตั้งหลายอันเป็นสายอริยจาตส่วนเต้าอาจบุญเลี้ยงพัดผาดเมืองไฟฟ้าก็อมลูกจะเปื้อลูกกำผ้าเจือจารีส่วนนางมัดทียอดซอยก็อมลูกน้อยจือกันหาต่างมานัดสาจุมเจินปีติเยินเย็นดีต่างไขวาตีก่าวถอยโดยกำอ่อนอ้อยจาวานเข้าดงท่านเถื่อนทองแดนเตต้องหิมมาปานก็มีวันนั้นแหละเดมหามูลาสัทธาตังลาตั้งยิงและใจทะลามแล้วแถวเท้าที่ได้เกิดมาพบศาสนาพระพุทธเจ้า
ตนเจอว่ากูดมาก็นับว่าเป็นแต่บุญกุศลที่ได้ทำไว้จัดหลังก่อนกี้บัดเดียวนี้ได้รวมพุทธศาสนามีศรัทธาใจเจือกระทำบุญไว้เพื่อเมื่อใจยังเถิงว่าเฮามีเข้าของเงินทองสินทรัพย์โมจังมาหมูหัวควายมีไล่นาเมืองฝ่ายกันว่าตัวเฮาตายก็เอาต้อยไปบ่ได้บ่เหมือนนาบุญที่เฮาได้สร้างเกิดว่าเมื่ออยู่ยังคนนาปากันกระทำบุญกุศลเล่งสร้างกันว่าตัวเฮาดับอินทรีย์มวยมาก็จักเป็นหนทางข้ามพ้นจากวางบายขอเฮโมเจ้าพี่น้องจงพรำพร้อมด้วยพรสีประการอายุขอให้มีอายุยิ่งยืนนานวันนะงามใสส่องสุขาความสุขอย่าได้บกพร่องและขาดหายไปจงมีความสุขสบายไปตลอดได้ถึงยอดความสุขหาความทุกข์บ่ได้ได้มีเงินทองของใจดูตั้งกินจ่ายใจและบำเพ็ญละตาเหล่าและเดนิทิตังขีญาสั่งวันละนาวิเศษจะห้องเหตุยังทำการนากันอันนปดาไปด้วย209พระคาถาก็บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุขอบคุณพ่อครูใหญ่ทุ่งบ่อแป้นศิลป์ครับ ปีปาดละนาดกลองหมโรง เสียงกึกก้องนะครับ นั่นแสดงว่าพระธรรมเทศนาได้จบบวรมวลลง เพื่อให้คณะสัตยาสาธุชนได้อนุโมทนาแท้ซองสรรเสริญในทานนักกันที่3สำหรับคนเกิดปีขานนะครับ209พระคาถาเจ้าภาพผู้ภาวนาตนทั้ง31หน่วยงานด้วยกันนะครับก็จะขออนุญาตนะครับได้เรียนเชิญตัวแทนของหน่วยงานทั้ง31หน่วยงานนะครับ
เรียนเชิญท่านปลัดชาวพงศ์ครับหอมจันทร์ปลัดอำเภอแม่พริกครับได้เข้าเทียบถวายกันเทศน์และขออนุญาตเรียนเชิญมหาอุบาสิกาผู้ใจบุญคุณแม่สมจิตใจเย็นซึ่งภาวนาตนเป็นเจ้าภาพในกันนี้ด้วยเรียนเชิญนะครับคุณแม่สมจิตใจเย็นมหาอุบาสิกาผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาถวายตนเป็นพุทธมามกะทำนุบำรุงวัดวาศาสนามาทั้งตลอดชีวิตของคุณแม่และขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อัคจรบุปผาเจริญรองผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้เข้าเทียบถวายกันเทศน์และขอก็ขอกราบอาราธนาในเมตตาธรรมของท่านพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เป็นตัวแทนของคุณแม่มหาอุบาสิกาของท่านนะครับคุณแม่น้อยมีคำเหลืองซึ่งได้ภาวนาตนเป็นเจ้าภาพในกันนี้ด้วยนะครับต้องขออนุโมทนาในบุญกิริยาวัตถุทานของเจ้าภาพทั้ง31คณะหากแม้นว่าไม่ได้เรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามวัยวุฒิคุณพุทธในหน่วยงานของท่านทั้ง31หน่วยงานอาจจะไม่ครบนะครับก็ต้องขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับกราบอาราธนาท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตมหาปรริญญาธรรม7ประโยคก็เป็นพ่องานดูแลทั้งหมดเลยนะครับงานตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรชาดกครั้งที่20จังหวัดลำปางนะครับลำดับต่อไปองค์เทศจะได้อนุโมทนาแล้วท่านที่มีน้ำหยาดจะได้หลั่งน้ำอุทิศบุญกิริยาวัตถุทานของท่านนะครับที่ได้ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านโดยเฉพาะข้าวทิพย์หรือว่าข้าวมัทุปายาตที่ถามไถ่กันเข้ามานะครับเมื่อคืนนี้เรามีพิธีกวนข้าวมัทุปายาตนะครับบริเวณขวางศาลหลักเมืองพระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์และประกอบพิธีกวนข้าวทิพย์มัทุปายาตตอนนี้บรรจุใส่ในภาชนะให้ท่านนะครับได้บูชากล่องละ10 บาทนะครับจะหมดแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับที่ประชาสัมพันธ์ช้านะครับที่กองอำนวยการนะครับอาจารย์ผส.ณรงค์ครับหมดหรือยังครับยังมีอยู่นะครับก็ไปบูชาได้นะครับและก็ทำบุญกันเทศได้แล้วต้องขอขอบคุณโรงทานนะครับที่มาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนนี้นะครับโรงทานเปิดตลอดทั้งวันนะครับบัดนี้พร้อมแล้วพระคุณเจ้าพระสมุพานุพงศ์วิสุทธิสาโรองค์เทศสำนักวัดท่าผาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางจะได้อนุโมทนากราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถาอิตังโวโอตานาติกาหลัตนังอเปสัจจสัพพะโลกิญะโลกุตละสัพพะสัมปตินังอรหันตาอรหันติงมกายานังตินังนิปานะปัจจโยหนโตโนเอวังหนโตเดละอาจในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสีสุภมังกาละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายเจ้าสมณะศรัทธามหามูลศรัทธาทุกผู้ทุกคนบ่ได้ละเสียยังหีจารีเสียยังอดีตประเพณีก็จึงได้ปากันสนงคงควายจะตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมาแล้วยังมาทุบูผามาลาดงดอกเขาตอกดอกไม้พร้อมกับด้วยโภชนะอาหารสำหรับกับข้าวจตุปัจจัยและอย่างหลายประการพร้อมกับด้วยจตุปัจจัยและอย่างหลายประการมาปูจากันเทศการทำกันหนึ่งอันมีชื่อว่าทำทานกันอันเป็นเวสสันดละเป็นธรรมหลวงมหาจาตก็ดีบัดนี้เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าทั้งหลายได้ปากันสนงคงควายมาถวายเป็นทานแล้วเพื่อจักเอาเป็นการปูจาไว้กับตนกับตัวให้ได้เป็นสิริมงคลประจำผู้เกิดปีเสือปีขานปีนี้ก็
ดี และผู้ที่เป็นเจ้าภาพทุกผู้ทุกท่านทุกองค์กรองค์การก็ดีที่ได้ปากันสนงคงควายน้อมนำมาถวายเป็นทานในวันนี้ซึ่งท่านทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายเป็นทานแล้วเป็นการทำบุญไว้กับตนกับตัวเพื่อเป็นสิริมงคลเอาไว้กินในภายภาคหน้าแล้วจะขอทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงบรรพบุรุษผู้มีพระคุณเจ้าทั้งหลายซึ่งท่านเหล่านั้นได้วางอารมณ์อะไรจิตใจไปสู่ปรโลกภายหน้าอันเกี่ยวข้องกับตนกับตัวก็ดีไม่มีพระคุณเจ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่พี่น้องพ้องไปผู้ญาติตายายลูกเต้าเล่าหลานพร้อมกับด้วยเพื่อนสนิทมิตรสหายครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณบรรพบุรุษได้ล่มหายตายจากไปสู่ปรโลกภายหน้าเจ็ดเจนขกุลเป็นเก้าเจนขกุลเป็นแดนแสนเจนขกุลเป็นขนาดบ่ฮื้อได้พุทธได้ขาดญาติตั้งไฟพ่อไฟแม่ก็ดีเฮือท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีส่วนรองรับเอายังกุศลบุญกินบุญทานหากแม่นบ่ฮ้อนก็ขอเฮือได้อาบแม่นว่าอยากก็ขอเฮือได้กินเฮือป่นออกจากที่ยากเฮือภาคออกจากที่ทุกข์เฮือได้ถึงสุขแต่ดีเหลโดยพละอานิสงส์บุญกินบุญทานในคราวครั้งนี้อานิสงส์การฟังธรรมเวสสันทละกันทานกันก็ดีก็ขอเฮือเป็นบุญเป็นกุศลสมฤทธิ์ดังมุ่งมาตรปรารถนาเขาเจ้าทั้งหลายได้รับกินและบริโภคเหมือนกันจุหัวตัวคนถึงแม่เจ้าเป็นดังเข้าง่ายถึงย่ำควายเฮือเป็นแผ่นเสื้อแผ่นผ้าไปหลอดยำรุนผุนล่าเป็นที่อยู่ที่นอนเป็นเสือศาสตร์ภาละหน้าทิพย์10ประการเป็นอาลังการอันประเสริฐปาไปเกิดบนสวรรค์พระบุญตันหันต่อหน้าคือสัมปติอันมีอยู่ในเมืองคนและจันฟ้าแต่ดีหลีแม่นว่าเขาเจ้าทั้งหลายส่องหูเล็งหันแล้วก็ขอให้มาร่วมสาธุอนุโมทนาบุญกินบุญทานรองรับเอาบุญกุศลในคราวครั้งนี้สมฤทธิ์ดังมุ่งมาตรปรารถนาได้โคตรได้ค่ายใหญ่เอาจิตตะดวงวิญญาณของตนนั่นไปพุทธไปเกิดบนสวรรค์จันฟ้าเป็นเทวบุตรเทวดามีปราสาทแก้ววิมานคำเป็นที่อยู่อาศัยให้สมมโนมัยใจไฟอ้างจุนอย่างจุประการเลือกขออุทิศภัยเผื่อแผ่หน้าบุญกุศลไปถึงยังเจ้ากรรมในเวรเจ้าป่อในแม่เทวบุตรเทวดาปกเกิดแม่กายเจ้าบุญในคุณเจ้าเงินในท้องพ่อแม่เมืองบนพ่อแทนแม่แทนอันปกป้องรักษาตนตัวของทุกคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลายปกป้องรักษาบ้านหอยเฮียนที่อยู่ที่กินรวมถึงสัมภสัตและเจ้ากรรมในเวรก็ดีให้มีส่วนรองรับเอายังกุศลบุญกินบุญทานท่านทั้งหลายทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้ากรรมในเวรจึงได้คำอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนคำขาละวีซึ่งกันและกันก็ดีทั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาตินี้ก็ดีให้ได้กับกายให้เป็นอโหสิกรรมอโหสิโทษคือการกระทำอันเลิกแล้วซึ่งกันและกันพร้อมกับด้วยสัมภสัตเจ้าทั้งหลายสัตว์สิ่งสองตีนสี่ตีนเดินดินบนบินหนอากาศได้ฆ่าใจขาดให้ตายลงไปก็ดีทั้งเจตนาก็ดีบ่เจตนาก็ดีขอให้มาส่องหูเล็งหันหน้าบุญกินบุญทานในคราวครั้งนี้ลาลดโทษโปรดเป็นอโหสิกรรมอโหสิโทษซึ่งกันและกันบุญกุศลอันเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ฆ่าทั้งหลายได้น้อมนำมาถวายเป็นทานแล้วก็ขอให้สำเร็จผลดังมุ่งมาตรปรารถนาบุญกุศลในคราวครั้งนี้บ่ให้หนีหายไปไหนขอเป็นบุญกินบุญทานบุญกรรมบุญจูได้มาเป็นปฏิพรสะท้อนย้อนลอยปกป้องรักษาเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทุกผู้ทุกท่านให้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่นี้ต่อไปให้มีแต่ความสุขกายสบายใจจักอยู่ให้มีใจจักไปให้มีโจกมีลาภาแพทย์จะน่าเสียยังข้าศึกศัตรูหมู่มารอันตรายทั้งหลายอย่าได้มาบังเกิดขึ้นกับตนกับตัวให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนคำขาละวีที่เจ็บที่เป็นอยู่แล้วก็ขอให้ปันหอมทอดหายออกไปจากตนตัวและกายาหมดใส่ไว้ยะเจริญไปด้วยอายุวันนาสุขาภละมีอายุยืนยาวให้ได้ถึง120 ขวบเข้าภาวาสาอยู่กับลูกกับเต้ากับเหล่ากับหลานอยู่ขินอยู่ตานข้ามจูพระศาสนาสมณะโคดมเจ้าไปใจคืดสิ่งหนึ่งและพาธนาสิ่งใดอันบ่หนีไกลจากธรรมก็ขอให้สำเร็จดังมุ่งมาตรปรารถนาเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปไหนมาไหนแคล้วขาดปลอดภัยจากภัยยะอันตรายทั้งหลายทั้งมวลรับราชการทำมาหากินประกอบกิจการธุรกิจการงานใดๆก็ตามให้มีความเจริญการกุ้งรุ่งเรืองเป็นที่หุมหักแก่คนและเทวดาทั้งหลายมีความมั่นคงในหน้าที่และชีวิตการงานสืบต่อไปในภายภาคหน้าบ่ให้มีอุปสรรคอันหนึ่งอันใดมากีดมาขวางความเจริญในหน้าที่และชีวิตการงานมีความสดช่วงชัชวานมั่นคงสถาพรสืบต่อไปในภายภาคหน้าสุขกายสบายใจไปตลอดให้ปันได้พบยอดความสุขหาความทุกข์บ่ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขไปใจเหมือนกันทุกผู้ทุกคนนั่นจุงจักมี
เตียงแต่ดิลีบทบาทภาษาบาลีว่าสปีติโยวิวัชันโตสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวะตวันตาลโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังจัตตาโลธรรมาอายุตีคาพระวันตุเต สาธุสาธุสาธุ แล้วเชิญคนมาถวายที่หอแล้ว ขณะนี้มหาอุบาสิกาคุณเตือนตราหารมนตรีผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองเขลังนครและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเขลังจะได้ร่วมถวายกันเทศน์พระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการบริษัทสงฆ์นครลำปางครับ ขอบคุณแม่ครูใหญ่จ้างฟ้อนนางจ้างทุกท่านนะครับฟ้อนเจิงฟ้อนลายนะทั้งท่วงทำนองปีพาดละนาดกล่องของพ่อครูทุ่งบ่อแป้นบันเทิงศิลป์ครับได้ห่มโรงนะนั่นก็หมายความว่าพระธรรมเทศนาได้จบลงบัวระมวลก็จะมีจ้างฟ้อนนางจ้างมาฟ้อนเจิงฟ้อนลายอนุโมทนาแส่ซองสรรเสริญคณะสัตยาสาธุชนครับเราได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาที่มีชื่อว่าทานกันซึ่งเป็นกันว่าด้วยพระเวสสันดรนั้นลาพระราชบิดาพระราชมารดาก่อนเดินทางและพระองค์ได้ทูลขอมหาทานที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือสตกมหาทานทานอย่างละ700ทั้งม้าวัวควายทาสนารีนางทาสีและออกจากเวียงหวังก็ยังมีคนมาขอราชรถจึงต้องพากุมารทั้งสองและพระนางมัตสีเดินเข้าป่าหิมพานต์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นสักครู่นะครับองค์เทศที่จะแสดงพระธรรมเทศนาในผูกต่อไปนี้กันที่4นะครับซึ่งมีอยู่จำนวนทั้งหมด57พระคาถาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับหรือว่าปีกระต่ายก็สามารถไปทำบุญได้นะครับที่กองในการเราจะมีกันเทศทั้งหมด13กันสุดท้ายคือคนที่จำปีเกิดตัวเองไม่ได้นะครับเราก็ได้ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านคลื่นไปยัง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับวิทยุชุมชนพัฒนาการศึกษาของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางและทางเพจของ Facebook นะครับตอนนี้เราทำการถ่ายทอดสดทางช่องทางนะครับแล้วกันวันนับประเวทนี้เจ้าภาพทั้งหมด30คณะด้วยกันนะครับท่านพระครูวิจารณ์พัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอศพปราบและคณะสงฆ์อำเภอศพปราบท่านพระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยหรือว่าครูบาเกมวัดบ้านแก่นนะครับที่มาปกครองอำเภอศพปราบสภาวัฒนอำเภอศพปราบสถานีตำรวจภูธรศพปราบโรงพยาบาลศพปราบสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาศพปราบสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาศพปราบโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางโรงเรียนศพปราบพิทยาคมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำปางสหกรณ์การเกษตรศพปราบจำกัด
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาศพปราบสถาบันวิจัย เทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศพปราบที่ทำการไปรษณีย์ศพปราบหอบังคับการบินลำปางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศพปราบหมวดการทางศพปราบเทศบาลตำบลศพปราบองค์การบริหารส่วนตำบลศพปราบองค์การบริหารส่วนตำบลนายางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กั่วองค์การบริหารส่วนตำบลสมัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางเรียนอนุบาลศพปราบโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่ง FBT คลังน้ำมันนครลำปางบริษัทขนส่งทางท่อจำกัดครับสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและคุณภาพครูบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดลำปางและโรงเรียนลำปางวิทยาครับเจ้าภาพทั้งหมด30หน่วยงานด้วยกันและในโอกาสนี้จะขอรับความเมตตาธรรมจากอาจารย์พระมหานพดลสวนเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการบริษัทนครลำปางได้พบเจอกับคณะสัตยาสาธุชนผู้มาร่วมในงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรครั้งที่30กับนมัสการครับก็ขอคารวะครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับเนอะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมฟังเทศมหาจาร์ประจำปี 2566 ก่อนอื่นก็ถือโอกาสนี้ได้มาพบปะกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพื่อให้เราได้เกิดประโยชน์จากการฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะถ้าเรามาตั้งใจฟังให้ดีนะมันก็เกิดบุญเนาะบ่เกิดกุศลนะดังนั้นยังกันทานกันตะเกะเนาะก่อนในเมื่อพระเวสสันดรเปิ่นได้บริจาคจ้างอันเป็นมงคลแก่ชาวเมืองกลิงขลาดเรียบร้อยก็เกิดเหตุการณ์ที่กึดมาถึงเนาะว่าชาวเมืองกลิงขลาดที่แห่จ้างอันเป็นมงคลเนี่ยออกจากเมืองของพระเจ้าสนชัยไปก็มีการร้องเรียนเนาะว่าจะได้พระเวสสันดรถึงนำสมบัติของบ้านเมืองเนี่ยไปบริจาคให้คนอื่นก็เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ฟ้องร้องไปยังพระเจ้าสนชัยศรัทธาสาธุชนทั้งหลายในตัวละครเหตุการณ์เนี่ยเขาได้อย่างจากทานกันจากตีพระเวสสันดรได้ถวายทานแล้วจ้างอันเป็นมงคลแล้วประเด็นที่หนึ่งเนาะอยากให้เขาได้เฮียนหู้ธรรมะจากพระเจ้าสนชัยนะพระเจ้าสนชัยนี่เป็นเจ้าเมืองในเมื่อเจ้าบ้านเจ้าเมืองร้องเรียนเปิ่นก็บ่ได้ปฏิเสธนะบ่ได้เข้าข้างลูกเบาบ่ได้เข้าข้างพระเวสสันดรก็ได้นำข้อร้องเรียนจากเจ้าบ้านเจ้าเมืองมาพิจารณาที่เป็นธรรมนะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอุ้ยไงบ่ได้ลำเอียงเนาะ บ่ได้ลำเอียงเพราะรักว่าเป็นลูกชายเนอะบ่ฮับฟังเจ้าบ้านเจ้าจองบ่ใจดังนั้นพระเจ้าสนชัยเนี่ยได้สอนธรรมะให้เขาว่ายึดถือธรรมเป็นหลักแล้วก็ฟังเสียงเจ้าบ้านเจ้าเมืองในส่วนของพระเวสสันดรเนาะในเมื่อได้บริจาคทันแล้วได้นึกถึงบารมีพระสัมมาสัมพุทธญาณเป็นตีจังตีเปิงก็ยืนยัดในสิ่งที่ทำไปแล้วก็พร้อมตีบังฮือป่อได้นักอกนักใจเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็คือได้บอกพระเจ้าสนชัยว่าป่อไม่ต้องห่วงลูกขอรับพิษคนเดียวเป็นการบัดสร้างความนักอกนักใจให้เสด็จป่อพระราชบิดาศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนี่ยลูกก็ยืนยัดในธรรมะแล้วก็ยอมรับสภาพความลำบากบ่ฮือกระทบถึงการบริหารจัดการของงานพระเจ้าสนชัยในส่วนของพระเวสสันดรจะออกจากบ้านจากเมืองก็ห้องสีภรรยาคือนางมัตสีศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพระเวสสันดรว่าบัดต้องไปเนอะลำบากของเขาลำบากในป่าคนเดียวเตอะออกจากบ้านจากเมืองคนเดียวเรามีทรัพย์สมบัติ
อยู่พระเวสสันดรก็บอกแนวทางให้พระนางมัตสีนะว่า สมบัติที่มีอยู่น่ะหนึ่งก็ขอให้เอาไปเลี้ยงบิดามารดาสองเลี้ยงลูกเต้าสามดูแลตัวเก่าสี่ไปช่วยอุปถากอุปถัมภ์มันศาสนาผู้นักบวชติประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ยข้าราชการสาธุชนทั้งหลายว่าคนมีบุญเนี่ยเนาะเวลาเปิ่นจะตัดสินใจอย่างเปิ่นก็ได้นึกถึงงานความกตัญญูกตเวทีบุพการีชนก็คือคุณป่อคุณแม่ แล้วคนที่รวมสุขรวมทุกข์ก็คือสีพัญญานะแล้วก็ยังเป็นห่วงได้ฝากฝังว่าช่วยสนับสนุนอุปถากอุปถัมภ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนักบวชอันนี้ในส่วนของพระเวสสันดรในกันเนี่ยเขาก็จะได้หันบุคลิกภาพของบุคคลที่ได้สื่อถึงธรรมะสำหรับนางมัตสีศรัทธาสาธุชนทั้งหลายพอพระเวสสันดรบอกว่าอยู่นี่เนอะบ่ต้องไปลำบากด้วยกันพระนางมัตสีบ่ยอมแต่ว่าบ่ได้ได้ดันทุลังนะพระนางมัตสีกับใจเหตุใจผลจนพระเวสสันดรเนี่ยยอมหับก็คือว่าข้อที่หนึ่งถ้าปล่อยให้พระเวสสันดรไปคนเดียวนางมัตสีแบบไปลำบากโดยเนี่ยเดี๋ยวคนจะคอรหาว่าพระนางมัตสีสีภรรยาของพระเวสสันดรได้แต่ร่วมสุขไม่ร่วมทุกข์นี่พระนางมัตสีได้สะท้อนคือเหตุผลข้อที่สองก็คือว่าผู้ที่เป็นสีปัญญาถ้าบ่มีสามีอยู่ก็จะถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงไม้แล้วเขาจะอยู่จะใดพระเวสสันดรก็บ่ถึงกับว่าดันทุลังก็ฮับฟังเหตุผลเนาะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนี่ยบุคลิกภาพจริยวัตรในตัวละครในฐานกันเนี่ยก็จะสะท้อนให้เขาได้เป็นแบบอย่างนะในเรื่องของความเป็นผู้นำกาหรือความเป็นพระโพธิสัตว์เวลาเปิ่นจะกึดอย่างเนี่ยกึดบ่ใจห่วงตัวเก่าอย่างเดียวในห่วงพระศาสนาห่วงคนดีแล้วก็ห่วงป่อห่วงแม่ต่อไปนี่พระเวสสันดรก็จะได้เข้าเมืองละเข้าป่าละศรัทธาสาธุชนก็คือกันปนวเวทเขาก็รวมฟังเอาบุญด้วยเอากุศลด้วยถ้ามีเวลาพระอาจารย์ก็จะได้คือสรุปเป็นข้อคิดตีเขานอกจากได้ฟังแล้วก็ว่าเตศมหาจารย์จะได้ถึงมีตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็เฮายังอนุรักษ์รักษารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยมีจัดพระเวสสันดรเนี่ยจัดมาเตศมหาจารย์ปีละ2 ครั้งนะศรัทธาสาธุชนรัชกาลที่5ได้มีพระราชปรารภว่าการเทศมหาชาติเป็นเทศนาของแผ่นดินเนาะดังนั้นเฮาทั้งหลายคนรุ่นหลังก็จะต้องถอดรหัสว่าจะได้ตั้งแต่พระมหากษัตริย์เป็นต้นมาแล้วก็เฮาชาวพุทธประสงค์องค์เน้นพุทธบริษัททั้งหลายจึงได้เห็นความสำคัญจึงมีกิจกรรมทุกปีเนาะศรัทธาสาธุชนต่อไปก็จะได้ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรมกันที่4เป็นลำดับต่อไปวันณประเวทนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางเจ้าคณะอำเภอวังเหนือได้ให้คณะสถานนั้นได้รับทราบความเป็นมาโดยพอสังเขปของเรื่องราวพระเวสสันดรรวมไปถึงอานิสงส์ในการสดับรับฟังเรื่องราวมหาชาติเวสสันดรชาดกในกันนี้ชื่อว่ากันวันณประเวทสำหรับคนที่เกิดปีเถาะนะครับและมีพระคาถาจำนวน57พระคาถาแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอธิการดำรงอาคัปปัญโยเจ้าวัดวัดป่าดั่วตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนามที่รู้จักกันทั่วนครลำปางคือครูบาจ่อยนะครับขณะนี้ท่านได้ขึ้นนั่งเทียบบนธรรมาสน์แล้วกระผมแค่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีสมวัยศรีวันนะครับศรีวัยสมบัติเอาอีกแล้วนะขอประทานไว้ครับนักปราชญ์นะจะได้มาอาราธนาธรรมในกันนี้นะครับเรียนเชิญครับ
โอ้ยทุกอย่างนั่น กราบอาราธนาท่านพระครูศรีวรกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจดีย์เสาหลังพระอารามหลวง พระมหาปรริยนธรรม6ประโยคอาจารย์บรรยายพิเศษบริสุทธิ์นครลำปางได้จุดเทียนส่องธรรมในกันนี้กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณปราดจังหวัดลำปางนะครับจะได้อาราธนาในกันนี้ครับ ครับกราบนมัสการครับก่อนที่จะอาราธนาก็ขอแถมมัสซีรำพันธ์คือคณะสถาฟังให้น้อยนะครับ มัดสีสมนฟังสุนทรพระพิธานทูลสนองสองกุมารนางตื่นตันคิดอายตัวโอ้ทูลกระหม่อมของมัดสีอยู่อย่างนี้เห็นแก่ผัวจะทุกข์ยากเมียไม่กลัวอยู่กับผัวเพียงรำพังผัวไปไหนเมียไปด้วยยามเจ็บป่วยช่วยเหลือกันบ้างทั้งโยกยามมาประทังคอยระวังไม่ต้องระแวงเมื่อยาชาวเมืองเขาขับไล่อยู่อย่างไรไรตำแหน่งหนีให้พ้นคนกลั่นแกล้งหวาดระแวงแสนอาวรณ์ทั้งเจ้าพ่อก็ไม่แลมเสด็จเมพลอยโศกเศร้าอยู่อย่างไรอับอายเขาคนปากยาวน้องไม่นิยมอันยิ่งมาเมื่อชายจากเห็นมามากมักปมถือไปช่วมมัวโซโมมต้องทุกข์ระทมมีแต่ขาดทุนอุ้มลูกน้อยแสนนาถต้องไร้ญาติวงสกุลโทมัดสีเจ้าช่างมีบุญกลับต้องอาโดนชื่อไปดังยามเราดีก็แสนอุดมเพราะบุญสมที่เคยสร้างแต่ยามเราแย่มีแต่หมดทางสิ้นแล้วทุกอย่างโอ้พระนางมัดสีวันประเวท57พระคาถานะครับเจตุธาภาสุเลญาตินีนาเลยก็มีรัศมีแก่นกาจม
เจิญนาสุขเสวยบัดนี้นาเลยลำดับมาหลอดวันพระเวทเจสาบ่เจือจางปางเมื่อ3-4 เต้าองค์ข้างกันมาหลอดเวียงแก้วยามนั้นเข้าหรือจะอวดอ้างว่าลักนิมนต์เป่าพระเจ้าจ้างมานั่งสร้างสะเวเมืองยามนั้นผ่านบนเรื่องก็มาเกิดดูบ่เพิ่งใจตนว่ากูบ่หลอนจักอดทนอยู่ได้เตียงว่าจักเข้าป่าไม่บวชนาเป็นจีขอราธนาลูกศิษย์พระมูนีตนผ่านเพวขึ้นนั่งธรรมาดแก้วดิดนั่งแล้วจุงเตสานาธรรมบทใจศรัทธาผู้ขาหาแกงข้าบจามขอปอราธนาใส่น้ำธรรมสัก2-3-4-5บังกันว่าอิดไหนก็ยังจุงว่านาโมไปสาธุอนุกรรมพิมังปชังราชทานังกาโลมาเสโร
โอธัมโมเมนาโรชังอาหุเมนาโรปัญจมาเลจิโนนาโดบาโตสัพโพธิโมตะมังจตุสัจจังปะกาสิดิรามาจะกังปวัติเตเตนะสัจวัจเนเจโอตุเมจยบังกาลังอาเรสิหานาตาเตอาทิโลกากาเตอาโลกาลาลาหังสัมมาสัมพุทเนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดปฏิปเตอาคันสัตเตมนุเสตินสาวากุเหงวากาตาปะปะโตติปุสัตติติ สาดาวปังโดราโสโตจลนาสัพบุริสาตังหลายลับดับธรรมเทศนาส่วนมหากาสันลาตังสี่ตนก็เอากันนาออกจากภาคเมืองไปอาหารคนต่างหลายไปนา
จึงถามหาดูแลเพื่อนดังลายเขาวงกฏพัมบาตากิเลมิในที่ใดจะมานุสาคนทั้งหลายคนขวาดหมายรู้ว่าเจ้าพญาเวสสันตละเจียจากภาคเมืองมานะจึงย่ออาถาถือคือมือขึ้นไว้ว่าเทวาคาแต่พระแก่นไทยบุญเมเขาวงกฏเคเลมีในที่ไก่นักแร่ว่าอันเดท่านละกาอันว่าเจ้าจะลีและนางกันหาตังกูหันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งอยู่สองทาลาบข้างทางไปก็มีใจใครได้จึงร้องให้วอนขอลูกกาเทวดาก็อินดูสองแก่นไทยจึงฮือกิ่งไม้อ่อนน้อมกอมลงมาปอยอันทายุบถือเอาได้มาหาสัตว์เจ้าก็ปิ้นเอาดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกแก่นไทยสองลาส่วนนางละจะมาที่ตนนาตาลงอินเดละกนะดวนราบยอนหันกิ่งไม้ผ่อนก็ฮือบังเกิดสาธุการไม่อ่อนน้อมก่อมมาลงมาปุณนาอันนาสจันลับเลิศอาโหวาทาอาโหด้วยมีแต่แลไม่ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่ได้อาศัยซึ่งอันให้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนนาน้อมก้มลงมาก็โดยอนุภาวะแห่งพระยาเจ้า จอมมาเจียงเฮาลาจาอันนัสจันอันนี้นาบ่เคยมีมาเมื่อก่อนควันหันหน้าคนหัวพองสยองเส้นคนลุกก็เกิดในโลกนี้แน่แลว่าอันว่ามหาสัตว์โตอาเจ้าก็ได้ไต่เตียวไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณคีรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกติมาลามีไปนาได้อาหาโยจลนากาลนายังมีบ้านพร้ำชื่อว่านาคีกันทาคามเป็นสถานที่ยังนั้นนาใสมาตาว่าได้30 โยจลนากาลนาเทวดาทั้งหลายก็มาย่อหนตังเหือสันเหตุดังอันมหากษัตริย์สี่ตนจึงเดินหนมาถึง มาตุลตนาครบ่อนอนควาวหาทางไปวันเดียวก็หลอดเจ้าตั้งหลายสียอดกษัตริย์ก็ไปหลอดมาตุนทาลาประเทศอันอยู่ในคงอาเขตเจตลาดมูลีอันอุดมสมฤทธิด้วยหมู่คนอันมากดาบมาเต็มไปด้วยบานบ้านใหญ่น้อยละที่ก่อปัดฝุ่นทงทุเลอันติ้นปากตาตั้งคู่อันหน้าแห่งพระอยู่เนื้อหัวจึงคนิ่งใจว่ากูก็จะคือคนตา
ว่าอันนางก็ไปยืนอยู่ไกลประตูศาลาว่ายิงเช้าเจ็ดละลาดหันนางนาดลาดมาเทียมผู้มีลักขณะงามดีจุแง่เขาก็มาแห่หอมเป็นบริวารเป็นก็เก่าอ่านถามเขาว่าแต่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีสุขมากบ่ทุกอย่างอันใดเคยไปไหนโดยด้วยอายุยานบ่พรากชีวิตกายคำหากนำไปบัดนี้เจ้าก็เดินมาทางมาไก่ในป่าเจ้ามาที่นี่โดยเหตุใดจะมานุสาอันนาคนดังหลายหมวดมาเขาก็ลีล้านไปดูว่าสุที่อยู่เต้าพญาเจตตลัทธาบอกกิญาอันมาแห่งเวสันตละเจ้าแก่พญาเจตลาดตั้งหลายได้ยินคนมาบอกกล่าวคือลูกข่าวอันมาแห่งพญาเวสันตละแก่นไทยเขาก็มาลองลามหายไปมาก็เข้ามาสู่ศาลาทานดาวก็มาร้องให้กล่าวบาจะใส่ว่าข้าแต่สมพุทธิราชเจ้าตั้งพระจาไพลาชบ่มีพยาธิโลคาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ทุกข์คนใจอันชาลืจุมลีผลมากจางมาลดหักลวงลายในที่ใดก็ย่อมติดตามไปบ่พรากสันใดจึงใดจากเมืองมาอันนาจาลือพระมหาสัจเจ้าจักบอกเหืออันมาแห่งพญาเจ้าเจตลาดว่าดูแลเพื่อนเจ้าทางลายเราอยู่ในเมืองสุขมากบ่ทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพยาธิกังวลกับมาตั้งตนเปตาธิลาชดังประชาลาชีพิโดยมีแต่เราจ้างมงคลอันประเสริฐลำเลิศหลายลามตานคือแก่พระมกาลิงกะลาเจ้าเมืองเข้าอำนาจโกธาขับเล่าคือไก่กะลาออก
จากหือพลัดพรากเมืองมาเราจักปากันไปอยู่ที่เขาวงกฏคู่เสือสิงกุณนาเลนาตีนั่นเดาพยามเดตาลาถึงโอกาสนาคนคำงามบาคาแต่มหาลาเจ้าเจ้ามาอยู่แล้วโดยดีบอกมีอันมาหลอนไล่ขอเจ้าอยากให้นี่ไก่จุงอยู่ ในเมืองเจตราชาเวยอำนาจเมืองหมุนเป็นหน้าเต้าคนตนใหญ่แห่งเจ้าไผ่เจ้าเหล่าเจ้าจักบันเทาทุกหลอนบ่โศกคอนโศกาจิตป่าอาหารมีมากน้ำเพิงน้ำมินหากมีลายเจิญอยู่สบายเด้อเจ้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแต่เตอเวสันตาโลอาหาเปล่างาเวสันตาลาเจ้าจึงกล่าวว่าดูลาเจ้าต่างหลายสิ่งอันใดมวดมากอันเจ้าหากนำมาเราก็รับเอาแต่แลกเป็นของแขกมูจาเป็นนาพระพิตาทีลาดครับเรากาดเมืองมาเล่าก็จักไปอยู่วงกฏปาปาตาจันและถูตั้งหลายตั้งสีควันไปอยู่ที่ไหนที่ใดเจ้าตั้งหลายจุงเหือโอกาสเจ้าเต้าพญาเจตลาดก็โอกาสกำจาว่าพระราชาจงโอกาสผู้ข้าจักงาไปขออนุญาตเชิงพระปิตาทีลาดสันใจเมื่อใดคนนาใจไปตันนามาขอพระราชาอย่าไปสู่ที่อื่นเจ้าว่าเจ้าเจตลาดจักจมเจิญโสมานัสสาจึงงามจักบากันนามาลิงงานอบมาเวดล้อมเป็นบริวารเจ้าจักเดินจรไปสู่เมืองเศษฟุดาละลาเจ้าว่าเป็นอาวาสสีเพียงเป็นนาดังเก่าดีหลีและนามหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าได้ยินเต้าพญากล่าวคำงามเจ้าก็บ่อาจตามใจได้เจ้าว่าได้จึงกล่าวว่าใครจะว่าดูแลเพื่อนนาเราสาวทั้งหลายเราบ่ฮ้อนนาควานขวายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพ่พระชาเป็นนาเต้าพญาสอนพระชาละเจ้าสี่พีครับมาเล่ากาลาจากเมืองมาพี่ว่าเราอยู่สะเวยละเจ้าสี่ปีเสนามาแด่บาโลหิตนาจักติเตียนติดตามมาเกียรติใหญ่จักได้พิษเที่ยงกันกำเดือดนั้นจักมีมากำอันนั้นหากบ่เปิงใจเราเล่าจักงาเอากันมาสู่ที่อยู่ดอยวงกฏบุญจันและที่นั้นเต้าพญาเจตลาดได้ยินโอกาสกำมาจ่าแห่งพญาเวสัตตาละเป็นนาเจ้าเขาก็กาตามการบูชาเต้าพญาตั้งหลาย60,000 ตนก็สั่งดอทุนสะผลแก่ไทยเสียงหนต่างได้10 โยชนะกันนาก็อยู่ในป่าหิมพานต์ที่นั่นก็มีแลเอวังวุฒเตตามพญาเจตลาดกันว่าโอกาสว่ากล่าวหนต่างอันไก่มาตาว่าได้10 โยมจะลานากะลานาแก่มาพระมหาสัตว์เจ้าเขาก็ลำเปิง
ในใจว่าข้าศึกผู้ใดอย่าได้โอกาสกาดตามไล่แก่เจ้าราชสีตนหือเป็นอนตะลายตายกว่าเขาก็ตั้งลูกพรามพรานป่าชื่อว่าเจตบุตรอันน่าสั่งสอนดีตั้งไว้เพื่อรักษาประตูป่าไม่เห็นมาปานแก้วว่าท่านจงพิจารณาการในนอกเขาว่าคนเขาออกไปมาท่านจงรักษาอยู่เฝ้าอย่าฮือเป็นนาทุกโศกเศร้าแก่เจ้าเวสสันตละตะแต่เตอว่าอันแล้วก็คืนสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนัดแลเวสสันตโลภิส่วนว่าพระยาเวสสันตละตนกับพระปิยะลาจากันนาไปลอดเขาวงโกดขันธมาทันะแล้วตนนาแก้วก็อยู่ในนั่นเสียงคืนหนึ่งวันผูกเจ้าก็เข้าเฉพาะนาสู่หนเหนือก็ไปด้วยเครือเขาวิบูลละทีนั่นก็ไปถึงแม่น้ำเหตุมาตียามนั้นพระสุริยะลังสีแดดร้อนกาจึงเจ้าก็ปากันมานั่งอยู่ไกลฝั่งนาทีก็มีใจยินดียิ่งลำดาวก็เสวยข้าวน้ำโภชนะอาหารมีรสหวานอันนาพันปลาหากมาหามาฮือแล้วว่าเจ้าก็ฮือเป็นคำแก่พรานป่านัดแล้วก็อาบองค์ฉลงเกตแล้วก็ดื่มน้ำอิ่มมาเบียงใจแล้วว่าความร้อนกาหายดับมาหลงเจ้าก็เข้าไปถึงป่าไม้ถึงเก้าไม้ที่โลเกินใหญ่อันตั้งอยู่ว่าจอมดอยทัศมิงกันเนยับดันพญาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเหตุว่าพระเวสสันดรได้เดินจรยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมปานพระองค์อาการตนเป็ดใหญ่จึงรีบได้พิจารณากันอินทาลำเปิงสัตว์นี้แล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรมเทวบุตรตนวิเศษเจ้าจุงเนลาพิษเปตแต่หลงสู่โขงเขตเมืองคนเนลาพิษอาสลมบทนาที่อยู่อันควันคู่สนุกใจในประเทศต้องห้องเขตเขาวงกฏเธอแล้วจงมาเตโสสาธุเตสะปฏิสะชิตัววิสุกรรมเทวบุตรตนใจกว้างก็รับเอาคำกล่าวอ้างแห่งอินทาก็เนรมิตยังศาลาทั้งกูฮือแหวเป็นที่อยู่เมื่อวันและเมื่อคืนแล้วก็เขียนหนังสื่อไว้ว่าคนผู้ใดใครบวชทงผานวดเป็นฤาษีจงเอาบริวารผูกนี้แล้วจงบวชสร้างผานวดแสวงบุญนาเตวิสุกรรมเทวบุตรตนองค์อาจก็ขับมาผีปีศาจไล่เฮือหลีกง่ายหนีไก่เนื้อและหนานกตั้งหลายสั่งชาเลือดอันมีเสียงเพิดเปิงกัวก็เฮือเอาตัวเล็กพิกหนีไก่ก็กลับไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวัดนั่นแลมหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าก็เข้าไปโดยหนทางเดียวบ่อยู่ผู้เดียวไต่ใดก็ฮือน้องไทยและราชบุตรเข้าสู่บรรณศาลานัดแล้วตนแก้ว
เจียงงาลำเปิงใจว่าที่นี่เป็นนาที่อาศัยแห่งนักบวชสร้างผาหนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูบรรณศาลาเข้าสู่ในแก้วกูไปในเล่งไปหันหนังเสืออันวิสุกรรมมาเขียนไว้เต่าไทยลวดยินดีว่ากูนี่นามาอยู่ในป่าหิบมาปานอินทาเจ้าพาหากลู่ทันเต้าหันกูจักงาทุกยากลำบากโดยภาวนาจึงคือวิสุกรรมมาสร้างแต่งยังแห่งห้องบรรณศาลาก็มีจะแลว่าอันแล้วว่านั่นเข้าไปสู่บรรณศาลาเพศนาเขาว่าเป็นปาภาษาละสีนี้จืดจอยจืดแล้วก็เหือกุมารหน่อยตั้งสององค์โทธะลงตนเป็นนักบวชสร้างฝาดนวดเป็นชีคัตติยาละสีพ่อแม่ลูกเต้าก็อยู่ในแห่งหอต้องเขาวงกฏสิเลวัดนัดแลมหาจาตาโลอิทิตังกิยาขอปีน้องรัฐาก็ฟังลาแถมมากันสักน้อยจะไปฟังรับมาตาจังใส่ข้าพระเจ้ามนนาน้อยที่มารอยกามากาลงทำกันผิดพลาดฟังก็เพราะว่าพ่ออาจารย์เปิ้นครับจำลำนำมาตามหลักธรรมมาพระเจ้าต่อไปนี้เราจักขอเอาไว้ปอนฮือแก่ศรัทธาเจ้าข้าพ่อแม่พี่น้องยกนิ้วกราบวันตาขวังแก้วตั้งสามคือมีใจจืนเย็นงามเหมือนกันจูผู้จูโลคาภัยขออย่าได้มาเต็งมาบีบมาเบียดผู้ข้าได้เป็นใครเป็นวัดผู้ข้าได้อยู่สุขสวัสดีแต่เสถียรเตียงเดาอย่าได้โศกเศร้าบางเบื่อศรัทธาเจ้าอย่าได้เผลอเลอสิ้นธรรมพระเจ้าองค์พระสัมมาสัมมาพุทธเจ้าได้สั่งสอนให้บุรศรัทธาได้ทำความดีเถิดหนาได้ทำบุญสินทานเมตตาภาวนาไปใจขอมูล
ศรัทธาตั้งไปไหนแลไปนอกได้มีอายุวันนังสุขังพลังตั้งนมและตั้งเท่าใดลอยสาวขวบมาเข้าเหมือนกันจุคนคนมีตั้งข้อเจ็บมาเมื่อยไข้และไอเก็บมาผลอย่าได้มาบ้านโดนไหลลงแม่น้ำวังใจอาตมาขอฝากไว้แล้วขอลวดหน้าวางลงก่อนแลดีกษัตริย์ตั้งสี่พ่อแม่ลูกอยู่ในแห่งห้องเข้าวงคนเกเลมีประมาณใด7 เดือนก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่แหละเดวานาปเวชนะทันตังอิทธิตังกิญาสังวลานาจาห้องเหตุวันนาปเวทอันปะดับปะดาไปโดยคาถาว่าได้57 พระคาถาก็บังคมศพเล็ดสาละเด็ดเสร็จแล้วเท่านี้ก็เลย สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเขาใส่ ครับขอขอบพระคุณนะครับคณะดนตรีทุ่งบ่อแป้นศิลป์นะครับได้มาบรรเลงเฮือหายง่อมหายเงาแล้วก็เป็นการขึ้นเครงตลอดถึงเข้ากับบรรยากาศในการเทศมหาชาติครั้งที่20หรือว่า20นะครับของวิไลสงฆ์นครลำปางของจังหวัดลำปางนะครับที่เขาได้จัดวันนี้เป็นปีที่20ละนะครับตั้งมหาวิทยาลัยมาเป็นเวลา2 ปีวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางยืนยัดอยู่ในเพราะคณะสงฆ์จังหวัดลำปางคือการอุปถากอุปถัมภ์พ่อแม่พี่น้องก็ได้เจือจูนกันมาโดยดีตลอดครับการที่4ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับท่านอาจารย์ดำรงนะครับพระธิการดำรงได้เมตตาเจ้าวาดวัดป่าดัวได้แสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่ากันนประเวศนะครับเป็นการที่นางมาสีแล้วก็พระเวสสันดรเนาะก็เข้าป่าเข้าเขาวงกฏไปหลงกันวนว่าอุ่นไว้กำเดียวตอนที่5จะมีจะใดเขาลองฟังกันต่อนะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.กตัญญูเรือนตุลครับเจ้าภาพผู้ประวนาตนในการนี้วันนประเวท30หน่วยงานด้วยกันนะครับขออนุญาตที่จะได้เรียนเชิญนะครับเข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านปลัดสลิงคารกันทะทังนะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากันทะวังนะครับขออภัยครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครองอำเภอเกาะคา
และก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดนันทพรนะครับมุกศรีปลัดอำเภอเกาะคาทั้งสองท่านครับเขาที่ถวายกันเทศและตัวแทนของพระครูบาเกียรติยศพรหมปัญโยหรือว่าครูบาเกมนะครับท่านพระครูวิจารณ์พัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอศพปราบที่ว่าการอำเภอศพปราบครับสภาวัฒนธรรมศพปราบสถานีตำรวจภูธรศพปราบโรงพยาบาลศพปราบสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาศพปราบครับเรียนเชิญครับสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาศพปราบโรงเรียนกีฬาจังหวัดลำปางหากแม้ว่าไม่ได้เรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์ตามวัยวุฒิคุณวุฒิและหน่วยงานของท่านขอประทานอภัยนะครับเรียนเชิญผู้แทนของโรงเรียนศพปราบพิทยาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลำปางสหกรณ์การเกษตรศพปราบทกสครับสาขาศพปราบครับสถาบันวิจัยเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเรียนเชิญครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศพปราบที่ทำการไปรษณีย์ศพปราบหอบังคับการบินลำปางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอศพปราบหมวดการทางศพปราบครับเทศบาลตำบลศพปราบอบตศพปราบอบตนายางอบตแม่กัวอบตสมัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตลำปางเรียนเชิญครับเมื่อกี้เห็นอยู่บริเวณด้านในนี้นะฮะโรงเรียนอนุบาลศพปราบโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งคลังน้ำมันนครลำปางครับบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัดสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพคุณครูบุคลากรในการศึกษาจังหวัดลำปางและโรงเรียนลำปางวิทยาครับได้เข้าที่ถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าองค์เทศนะครับลำดับต่อไปครับจะได้รับพรจากท่านพระคุณเจ้าองค์เทศพระอิการดำรงอัครปัญโยเจ้าวาดวัดป่าดั่วองค์เทศวันณประเวศครับกับนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงเอวะโคโตเดและอาชาในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันชาลีสีสุมังคลาอันประเสริฐลำเลิศที่กว่าวันและยามทั้งหลายสุตินังวาลเมตานังวาลหัตตาอรหัตติมัคคายานังนิปัจจโยโหตุโนนิจังตุวังบัดนี้ก็ตรงอากามวันพฤหัสที่28 ธันวาคม 2566บัดนี้ก่อนบ่ายมีคณะสถานมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดลำปางก็ดีพร้อมด้วยข้าราชการต่างๆนานาก็ดีก็ได้สนุกคงควายในการตบแต่งนอบนำมาในการตั้งธรรมหลวงเทศมหาชาติในปีที่ครั้งที่20ก็ดีบัดนี้ข้าพเจ้าก็มีธรรมเมตตาได้มาเทศนากันที่จีวรประเวศก็ดีก็ขอได้นอบอุทิศสวดบุญสวดกุศลไปหายังจิตตาดวงวิญญาณของหลวงปู่เจ้าคือพระราชธรรมาลังการหรือหลวงปู่จันทร์อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปางพร้อมโดยอดีตเจ้าคณะภาค6พร้อมโดยอดีตเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสอาลาบหลวงพร้อมโดยอดีตผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์เขตแปรห้องวัดบุญยวาสก็ดีก็ขอให้หลวงปู่จงได้ปัตตาอนุโมทนาได้มารับเอาสวดบุญสวดกุศลในครั้งนี้แม้ว่าได้รับยามเจ้าก็ขอให้เป็นเข้าง่ายได้รับเมื่อยามควายก็ขอให้เป็นแผ่นเชื้อแผ่นผ้าได้รับยามเมื่อลาบเมื่อรูดก็ขอให้เป็นเข้าทิพย์นาบทิพย์10ประการแม้ว่าได้รับเอาสวดบุญก็ขอให้ดวงวิญญาณของหลวงปู่จงได้คุ้มครองคณะสงฆ์จังหวัดลำปางทุกตัวแห่งก็ดีคือจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงและหน้าที่การงานการค้าการขายของอุบาสกอุบาสิกานักศิษย์นักบุญก็ดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปี 2566 และปีพุทธศักราชใหม่ 2567 นั้นจุจากเมจากแต่เดเลตามบทบาทภาษาบาลีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาวาสัพพิติโยวิวัชชัตตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตวัตรายโยสุขีกีกายุโกภวังอภิวาทนะสีลิสานิจามุตตาปจาจิโนจัตตาโลธรรมังวัตติอายุวันโนสุขังภะลาสาธุนะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญที่เคารพรักทุกท่านก็ได้ศีลได้ปอนละตอนนี้นะครับเขาจะพักยกขอเวลา15 นาทีปากันมากินข้าวเหี่ยวก่อนแล้วก็มานั่งประจำปีนะก็เดี๋ยวเขาจะได้เตะ
กันที่ 5 กันที่ 6 ต่อเลยนะครับ เพราะนั้นตอนนี้พักเบรก15 นาทีครับ โดยประมาณขอจัดพื้นที่กำเนาะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนอีพ่อยแม่เขาทั้งหลายนะครับแบบบุฟเฟ่เนอะชอบกินคนเดียวอีแม่เปิดถึง อยากกินอะไรยังไม่พอทั้งด้านหลังด้วยครับเนอะครับขอบคุณแม่พี่น้องเขานะครับกำเดียวมาติดตามลำตัวนะครับ กันที่ 6 กันที่ 7 ต่อเลยนะครับก็กันที่ 5 กันที่ 6ขอสุมาเด้อมากัง นะครับพักกินข้าวอย่ากำเนาะกินให้อิ่มหนำซ้ำอย่าไปกินเมินเขาจะนะก็เดี๋ยวจะขาดตอนเนาะตอนนี้ครับเขาจะได้เอามากินตัวนี้ก็ได้เนอะเพราะนั้นไม่เอาไปขวางอยากแล้วกัน เอามากินตัวเก้าอี้นี้ก็ได้นะครับเอาออกกันนั่นเนาะครับขอบคุณทุกคนนะครับปากันกินข้าวกินน้ำให้อิ่มหนำสำราญกับเดี๋ยวเขาขอจัดพื้นที่กำหนึ่งเนาะนัดเตะออกกันเอาบอกเขาอย่าออกถึงวันนั้นมาลาออกไปตั้งนอกเลยถ้ามันแบบโปนพูดเถอะก่อนก็ได้ตัดเถอะก่อนเอาไปเลยช่วยกันกำเอาขอนะครับฝ่ายอาคารสถานที่นะครับช่วยจัดสถานที่นิดหนึ่งนะครับเอาออกไปนอกเลยครับเอาไปตั้งไว้ตั้งนอกก่อนขอเชิญอาจารย์ดร.กตัญญูครับทดสอบวันนี้คณะแห่ม่วนเนอะสถาบันแรงเบิดกันสุดท้ายสม่วนกว่านี้นะไผ่ติดแต่งตัวมาเต้นกันรอ รอกันสุดท้ายนะยอมแม่เล็กปวลีเนอะปฏิทินมาแหมชุดหนึ่งนะชุดนี้มีอยู่100ไปเอาเหี่ยของแม่10 เล่มศรัทธาญาติโยมปฏิทินที่ศรัทธาสั่งจองไว้เนาะของหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเอามา300หมดเสร็จเชียงม้อยไปแล้วนะแล้วที่สั่งที่อาตมาไผ่จะไปเอาก็ไปเอาที่อันข้างที่พระคุณเจ้าเปิ่นฉันพัฒหารถ้ามากุ้มก็ขอสุมาอภัยเนอะเพราะปีนี้มันหมดแล้วจริงๆทำได้ก็ห้ามจมกันถ้าไผ่ที่โอนสตังมาแล้วก็มาเอาสตังคืนได้ บางฟังว่าอันปีแล้วยังไม่ได้กำแต่ปีนี้จะได้ก็เขาว่าไม่ได้ถึงปีแล้วปีนี้ไอ้ ก็ขอโทรมาจมลงไปโอ้ศรัทธาอีป่อยอีแม่ทั้งหลายวันนี้ครูบาอาจารย์ได้นั่งฉันเข้าด้วยกันบอกดีใจปีนี้ปีหนึ่งศรัทธาอีป่อยอีแม่มาตั้งแต่กันตีหนึ่งเนาะบัดเดียวก็เต็มกันอยู่บางพ่องดิสวะเก้าอี้ไปปิกมานั่งมีแล้วเขานั่งเหียบางพ่องก็ไปยืนตั้งนอกพุ่นเนอะขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมเท่าแก่อีป่อยอีแม่ทั้งหลายที่หันความสำคัญของการตั้งถ้ำหลวงเตดมหาจารย์ที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในฐานะที่ได้จัดกิจกรรมนี้มา20 กว่าปีได้รับความไว้วางใจจากตั้งจังหวัดลำปางจากตั้งส่วนราชการทุกภาคส่วนเนาะแล้วก็จากต่างคณะสงฆ์ทุกอำเภอเพื่อได้จัดการตั้งถ้ำหลวงขึ้นที่บริเวณศาลหลักเมืองของจังหวัดลำปางแห่งนี้ก็ถือว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นหัวใจของลำปางเฮาเนอศรัทธาญาติโยมทำกิจกรรมเป็นมังกระเป็นมงคลที่นี่คุ้มครองได้ทั่วจังหวัดลำปางของเฮาการตั้งถ้ำหลวงนั้นศรัทธาได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ่นเตดตั้งแต่ไม่ลายเก้ามาลายป่ายมาแล้วว่ามีอานิสงส์อย่างใดศรัทธาจึงได้มากันนักมากันหลายหมู่เฮาทั้งหลายจะได้พบปะกันในยุคของพระศรีอาริยเมตไตรแน่นอนแต่ก็ต้องฟังให้จบเนอะฟังถึง13กันนะปูจาทุกกันนะดีปูจากันละเล็กละน้อยไป5 บาท10 บาทบ่ว่ากันเนอะไปแห่เอากับกันของตัวเก่านะ บางพ่องอีแม่เกิดปีนี้จะเอาปีเดียวนะได้ปีเดียวนะเนาะ
หอมเข้าไปจัดก่อนเขาเกิดปีมาอย่างว่าหู้น่ะไปเอาจัดเดียวกันเนาะหอมมันทุกจัดไปน่ะก็ขอบคุณกับศรัทธาทุกท่านใครไม่ได้กินข้าวน้ำจังพอตอนเนอะไปกินเนี่ยแล้วก็ตีลูกบ่ได้ก็บอกลูกบอกหลานไปเอามาให้อีแม่สักถ้วยเลยเนอะลูกไปเก้าอี้แม่มันจะหนีอีนะ จองไว้เหียเก้าอี้มูติมาที่หลังทหารนั้นซ่าหันกวยเปิ้นวางไว้ไปเอาของเปิ้นวางตั้งลุ่มนะบางเตื้อทรัพย์สินเงินคำเปิ้นมีแล้วเขาไปนั่งแตนเปิ้นได้จำสบายใจกันเนาะเอาละขอบคุณศรัทธาญาติโยมปฏิทินมีเหลือห้านแหมสักน้อยเนี่ยเนาะเดี๋ยวก็คงจะหมดแต่ถ้าหมดแล้วก็แล้วเนอะหมดแล้วก็คือเสี่ยงก็คือมีจบข่าวเนาะสาธุเจริญปอนสาธุนักจัดรายการชื่อดังนะฮะอาจารย์พระมหาสมชาตินะครับท่านเมตตามากนะครับแสดงธรรมทุกค่ำคืนครับทางสถานีวิทยุ FM 106.0 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งขณะนี้ก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านคลื่นสถานีวิทยุของวิทยุสงฆ์นครลำปางอีกช่องทางหนึ่งครับได้หันภาพด้วยได้ยินเสียงด้วยคือ Facebook นะครับของวิทยุสงฆ์นครลำปางท่านมีเพจมีโทรศัพท์มือถือตอนนี้หยิบขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามวิทยุสงฆ์นครลำปางด้วยนะครับเราจะมีกิจกรรมนะฮะอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธประชาสัมพันธ์ทุกวันและก็ทุกเดือนทุกท่วนไตรมาสทุกปีเลยนะครับครบทั้ง12เดือนต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานนะครับที่เล่นเห็นความสำคัญในการสนับสนุนจัดกิจกรรมอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีผ่านงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรชาดกครั้งที่20โดยเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านชัชวรรณฉายบุตรพร้อมด้วยกับผู้ปกครองนะครับในส่วนของท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการทั้ง13อำเภอ100ตำบล855หมู่บ้านนะทั่วทั้งจังหวัดลำปางก็ได้เวียนกันมานะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เราได้แห่พระอุปคุตเถระขึ้นจากแม่น้ำวังบริเวณท่าน้ำสิงห์ชัยและตั้งริ้วขบวนที่หน้าวัดเชียงรายเมื่อวานนี้เป็นวันเพ็งพุธด้วยนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันเพ็งพุธตัวยได้แห่แหนมานะครับตลอดทางเข้าสู่บริเวณมณฑลพิธีมนดบหลวงพ่อดำนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นวันสมโภชหลวงพ่อดำด้วยนะครับพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์หลวงพ่อดำซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพ่อหลวงรัชกาลที่9ทรงพระราชทานเมื่อวันที่11ธันวาคม2511ทุกวันที่26ก็จะมีพิธีสมโภชหลวงพ่อดำนะครับซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวจังหวัดลำปางไปแล้วได้บันทึกในปฏิทินประเพณีของจังหวัดลำปางต่อจากนั้นก็งานบุญตั้งธรรมหลวงนะครับ27-28เมื่อวานนี้ก็ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา4ผูกมาลัยต้นมาลัยปลายคาถาพันธ์อานิสงส์เวสสันดรและพิธีกวนข้าวมัทุปายาตนะครับในช่วงเย็นบริเวณศาลหลักเมืองและเช้านี้ครับตั้งแต่7 โมงเช้าไปต้นมาเราก็ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาตั้งแต่กันที่1ทศพรและก็หิมพานต์ธนกันวรรณประเวศบัดนี้พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญพระสงฆ์คู่บุญนำพานะฮะใครพลาดกันนี้นี่จะบอกได้เลยนะครับว่าเสียใจอย่างมากนะครับเพราะว่าทั้ง2องค์ที่นั่งอยู่บนธรรมาสน์นี้เป็นปรามาจารย์นักเทศของลำปางเลยนะครับทั้งปาฐกปาฐกถาและท่องทำนองหลายทำนองด้วยกันทำนองของจังหวัดลำปางที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือท่วงทำนองแมลงผู้ชมดวงมหาชาติเวสสันดรชาดกหรือว่ามหากาพย์หรือว่ามหากาพย์คำหลวงซึ่งแต่งแต้มโดยในรัชสมัยพระเจ้ากือนามหากษัตริย์ลำดับที่6ราชวงศ์มังรายในยุคพุทธศตวรรษที่18นะซึ่งพระองค์ก็ได้รับอิทธิพลเรื่องราวของพระเวสสันดรในพระไตรปิฎกซึ่งพระพุทธโฆษาจารย์อาจารย์ใหญ่นะฮะซึ่งได้นำพระไตรปิฎกเข้าสู่ลังกาและผ่านมายังอาณาจักรพุกามผ่านมายังอาณาจักรล้านนาในยุคสมัยของพระเจ้ากือนารัชกาลที่6ของราชวงศ์มังรายซึ่งปรากฏอยู่ในตำนานมูลศาสนาวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่
และเข้าสู่อาณาจักรสุโขทัยโดยพระสุมนเถระ พระมหาธรรมาลิไทยมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขณะนี้เข้าทิพย์มัทุปายาตจะหมดแล้วนะครับเข้าติบนะครับซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นถือว่าเป็นข้าวที่ถวายกับพระพุทธเจ้าโดยมหาอุบาสิกาสุชาดาได้นำน้ำนมวัว 1,000 ตัวนะครับและแยกเป็น2กลุ่มละ500ให้500ตัวดูดกินนมของแม่วัวที่ดีที่สุด500คัดเหลือ250จาก250ก็เหลือนะฮะ163และก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ63ตัวจนมาถึง32ตัวและเหลือ18ตัวคัดจนเหลือ16ตัวและสุดท้ายนะครับเหลือเพียงแค่8ตัวนะใช้น้ำนมวัวดีที่สุด8ใน 1,000 ตัวนะครับนางสุชาดามหาอุบาสิกาผู้ถวายข้าวมัทุปายาตตอนนี้ข้าวมัทุปายาตนะครับห่อละ10 บาทโอ้จะหมดแล้วนะครับให้ท่านได้บูชานะครับเมื่อคืนนี้เรามีพิธีกวนข้าวมัทุปายาตนะครับเรามีจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นตันไข่ตันมันครับท่านปลัด โอ้ท่านปลัดศิลิงคารกับท่านปลัดนัทพรนะครับมุกศรีนี่เป็นมหาอุบาสกอุบาสิกาเป็นตัวแทนของฝ่ายปกครองอำเภอเกาะคานะครับเดินทางมาร่วมในงานบุญตั้งธรรมหลวงด้วยขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในกันที่5ชูชกนะครับและกันที่6จุลพลซึ่ง2กันนี้นะครับท่านพระคุณเจ้า2รูปองค์เทศหนเหนือนะครับท่านจะได้แสดงพระธรรมเทศนาทั้ง2ผูกนะครับบนธรรมาสนะครับกันชูชกโดยพระอาจารย์ดานุพลมุนิวังโสนักเทศชื่อดังจากสำนักวัดห้วยแหนตำบลแม่สูงอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางกันจุลพลนะครับพระอธิการเสวตปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดดอนชัยบ้านกิ่วตำบลแม่สูงอำเภอแจ้ห่มหรือนามที่รู้จักกันทั่วจังหวัดลำปางนะครับท่านเป็นนักเทศทั้ง2รูปนะครับอยากจะเห็นนะครับในส่วนของการขับขานมหาชาติเวสสันดรชาดกทรงเครื่องแบบล้านนาขับขานซอนะครับท่านกดเข้าไปดูเลยนะครับท่านมหานพดลสุวรรณเวทีผู้อำนวยการเวสสงฆ์นครลำปางนะครับก็ได้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการฉันพระทหารเพลในห่วงเวลานี้นะครับซึ่งทางเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในวันนี้กับผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอนามไม่ได้เรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์เนื่องจากว่าปวารณาตนถวายตนเป็นพุทธมัมมะกะได้นำภัตตาหารน้ำปานะก๋วยเตี๋ยวมากมายเลยนะครับตลอดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับท่านที่หิวยังไม่ได้ทานอะไรน้ำปานะขนมนมเนยมากมายนะครับองค์กรนิสิตของวิทยาสงฆ์นครลำปางทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์และในโอกาสนี้นะครับเราก็จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาแล้วเจ้าภาพผู้ปวารณาตนในกันที่5กันชูชกซึ่งเป็นกันสำหรับคนที่เกิดปีมะรงหรือว่างูใหญ่กันจุลพลครับปีมะเสงหรือว่างูเล็กนะครับทั้ง2กันนี้นะครับว่าด้วยเรื่องราวที่เท่าชูชกพราหมณ์ชูชกได้ไปขอเงินคำกำแก้วที่ได้ฝากเพื่อนไว้นะครับเพื่อนก็เอาเงินของเท่าชูชกขอทานเอาไปใช้จนหมดนะครับแล้วก็นะฮะได้มอบนางอมิตดาใช้แทนเงินคำกำแก้วที่ได้แอบเอาไปใช้จนหมดนางอมิตดาก็ตกเป็นเมียของเท่าชูชกนะครับและเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับกันที่5กันที่6นี่ว่าถึงในเรื่องที่เท่าชูชกนี่ต่อไปขอกันหากับชาลีผ่านเขาวงกฏนะครับซึ่งพระเจ้าเจตบุตรก็ได้ให้พรานเจตบุตรเฝ้าป่าวงกฏหิมพานต์ไว้นะครับพร้อมกับหมาอีก32ตัวหมา32ตัวนี่มีชื่อหมดนะเดี๋ยวท่านนฤบลมุนีวงศ์โสก็จะได้บอกนะครับว่าชื่ออะไรบ้างนะครับเป็นกันเองและตลกขบขันนะครับท่านที่ถือข้าวมาแล้วนะครับมานั่งทานได้นะครับที่บริเวณบนชนพิธีได้นะครับทานไปด้วยชมไปด้วยและมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่องทางการรับข่าวสารนะครับทาง Facebook ด้วยแล้วก็วันนี้ทีมงานของท่านพระอาจารย์ดนพลมุนีวังโสก็มาถ่ายทำวิดีโอด้วยนะครับ
บัดนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาทั้งสองผูกกันที่5ชูชกกันที่6จุลพลเจ้าภาพผู้ประวนาตนหลวงพ่อพระครูพิสุทธิ์พัฒนาพิธานและคณะสงฆ์อำเภอเกาะคาที่ทำการปกครองอำเภอเกาะคาสภาวัฒนธรรมอำเภอเกาะคาสถานีตำรวจภูธรเกาะคาสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเกาะคาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเกาะคาการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเกาะคาโรงพยาบาลเกาะคาโรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปางวิทยาลัยเทคนิคลำปางครับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกาะคาสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเกาะคาสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต1องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือตอนบนครับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือตอนล่างองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปางเทศบาลตำบลเกาะคาเทศบาลตำบลลำปางหลวงเทศบาลตำบลสาลาเทศบาลตำบลนาแก้วเทศบาลตำบลเกาะคาแม่ยาวเทศบาลตำบลไหลหินเทศบาลตำบลท่าผาเทศบาลตำบลวังพร้าวอบต.นาแสงอบต.ใหม่พัฒนาโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัยด้วยนะครับโรงเรียนวิจารารีโรงเรียนเกาะคาวิทยาคมโรงเรียนอนุบาลเกาะคาโรงเรียนวังพร้าววิทยาโรงเรียนไหลหินวิทยาและกันที่6ครับหลวงพ่อพระครูโสพลวิริยะการรักษาการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามนะครับและคณะสงฆ์อำเภอเสริมงามและสำนักงานในหน่วยงานของอำเภอเสริมงามทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเจ้าภาพนะครับบัดนี้จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาทั้งสองผูกแล้วจากท่านพระคุณเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดสลิงคารกันทวังปลัดหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครองอำเภอเกาะคาได้จุดเทียนส่องธรรมกันที่5ชูชกสำหรับคนเกิดปีมะรงทั้งหมด79พระคาถาเทศโดยท่านพระอาจารย์ดนุพลมุนิวังโสศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเลศงนครลำปางและกันที่6จุลพลขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดนันทพรมุกศรีปลัดอำเภอเกาะคาได้จุดเทียนบูชาทำกันที่6จุลพลโดยพระอธิการเสวตปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดดอนชัยตำบลแม่สูงอำเภอเจ้าของชาวลำปางศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเลศงนครลำปางทั้ง2องค์นะครับในโอกาสเดียวกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวันปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญในวรรณกรรมมหาชาติเวสสันดรโดยเฉพาะท่วงทำนองโวหารถือว่าท่านเป็นอดีตนักเทศหมายเลข1ของจังหวัดลำปางนะครับท่วงทำนองลูกศิษย์ลูกหานี่มากมายที่มาเรียนรู้กับท่านนะครับโดยเฉพาะท่วงทำนองแมลงผู้ชมดวงซึ่งเป็นท่วงทำนอง1 ใน 160สำนวนนะครับที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในประเทศสราชล้านนาในยุคของพระเจ้ากือนารัชกาลที่6ขออนุญาตเรียนเชิญครับพ่อครูใหญ่ครับย่อเนาะสุริยะอาทิเตเตโอจอสะดอนก็ใจเตียงแล้วบัดเดนาก็มาถึงกันแก้วชื่อว่าจูจะอากาพราม
จากเป็นกรรมงามวันตากาบไว้ลำดับเมื่อถึงผู้พามเท่าจูจกปาลาบาปใบเมียเก่าว่าใจจำนี้มันก็เจ้ายินดีมัวเมามวนเล่นแก่ฟุงใจรามว่าขอขาดเตอปูเตอนามิตรตาก็บ่ไหวได้นางก็มาขับจำผู้พามเท่าบาปใบพามขี่ไล่ก็ไปสู่โดงลีนี่เตียงเล่าปางเมื่อผู้เฒ่าสวกไปเต้าซ้ำซอนซุนความเจตบุตรก็ปาติว่าลุงพามจุงไปกิ่วนี้ประตูห้อมนี้เป็นกิ่วโดยจนทัดดีนั้นมีวาสานด้านกว้างหันย่อมมีดอกไม้น้ำขาดหน้าเป็นป่าไม้ลามปีเฮียงดีบัดนี้ขออาราธนาลูกศิษย์พระโมนีสองตนตาอันเจ้าปเทศนากาบเก่าสถาคาน้อยได้กลมเจดีสาธุอนุกรรมปิมังปัจฉังอาราธนังกาโลมะสีเอเฮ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 วันหน้าประเวทการตาก็สูดเสียงไปแล้วบาดเดี๋ยวนี้มาถึงการจุดโยกลาอ่ำแถวเสียงแจวแจวนั้นเล่าอ่านว่าผู้พามเท่าหัวขาวหัวงอกต้นกำเนิดบอกเกิดมาผู้พามนั้นหนาตุกไรเดิมอ่อนก่อนไทยนั้นเล่ามันเป็นเจ้าเศรษฐีเงินคำมีบ่ไรเต้าว่ามันกินมันใจเกินประมาณหมด
เสียงสารเสียงใสมันก็มาตุกไล่นั่นเราลำดับลำดายังปู่พามเท่ามาเป็นตุกเราเรลุนโจโจกจักเป็นเหตุนำพ้นมันจะไปขอเอาสองทรงผลหนอลาการหาจาลีหนอฟ้าจักเป็นเล่าสันใดขอศรัทธายิ่งใจจุงฟังระบำคานคายอาตมาส่งตนใดมานั่งในที่นี้ได้มาเล่าจากกล่าวจีจุนเสียงแก่เวลาการเทศธรรมมหาจาตมันบ่มีกาบมันก็บ่ม่วนหนักหนาละบำนาเล่นกลัวได้พิษแผกเส้นหนอตั้งทำขอยกโดดไว้หากได้กล่าวกำคานเป็นละบำบ่ปองามเลยหนอแต่งยองขอศรัทธาพี่น้องจุงหนออาภัยและนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุดสุสังลัมภะเตปัญญังอภะมันโตวิจักขะโนติมังกะละอุทิกาลานุการะสังกะละมะสวดสติสลีสุพัมมัสสดุศาสนายุกาโนองค์สมเด็จพระจินญาณสัมมาสัมพุทธเจ้าพระศรีรัตนสักยะโคดมบรมมหามุนีนับพระพุทธศักราชนักขาดตัวปีวันหนึ่งถอยหลังมา1 ปีหลังจากองค์สมเด็จพระมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าพระลินิพพานนกุงกุสินาราเสนานิคุมข้างนั้นฮอดถึงปัจจุบันการเดี๋ยวนี้ได้2566 ปีจะสิ้นศักราชนี้ออกไปแหมกี่วันณโอกาสนี้อัตมาภาพขน้อยพระดนุพลมุนิวังสูอันนั่งธรรมาสป่างตั้งขัวขอยกมือ10 นิ้วต่างกิ้วเกษาไวยพระพุทธปฏิมาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ารถธรรมเจ้าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามหาเถระจุตูนจั่วละองค์ขน้อยขอไวยสาเนอเข้ากับผมพระอธิการเสวตปัญญาวชิโลหรือนามปากกาวสเนกาหลวงขอยกมือไหวไปมือสาครูบาอาจารย์สังฆเถระเจ้าจุตนจุองค์ได้เป็นประธานในหนังในผามปลำในตีนี้และเจริญพรคณะศรัทธาบรรดาอีปออีแม่จุคูจุคนเนอทำในวันนี้2 ตน 2 องค์หวบแม่นะครับ2 กัน2 ผูกครับกับจุโจกกับจุละปนวันนี้ก็ได้รับหน้าที่เดินทางออกเมืองเชียงโฮมมาตั้งแต่9 โมงป่ายครับผมไล่กวมได้ติดคือพอตัวนั่นยังมานั่งรอนี่เห็นจัดเหมือนปะโทปะเขกินข้าวกับกินเขฉันข้าวกับฉันปะเลออาจารย์จะไปกินได้อย่างไรอย่าเหอคนจะเตะย่ำร้องกินมาพอลอมันจะได้เบิดหนึ่งมันจะสะอึกสันเตียมันจะใช้กาบพดเก้าพดปลายนะครับตะกี้มาได้ยินเสียงตุปีเป็นเตะทำเสียงเป็นม้วนตุปีตนได้ผมกะผมกะมันเจ็ดตัวนี้เสียงกระม้วนกระเสียงนั่นยังตัวมันยังยักนี่พอตัวโอ้ว่าเฮการเนี่ยย่อว่าเฮแย่นกเก้าตักตาแม่เปิดยวัดดีกับเปิดตุ้ยสูงตัวนั่นยังค
แข่งไม่คือเดี๋ยวนี่ถ้าไปตรวจนะเจ็บต้องเนี่ยหมอหลดตรวจเพนาอกวันนี้ โอ้อันนี้ผมจะห้องว่าอันนี้ล่อ เฮ้ย ผมห้องว่าอันเติบโตแบบพอเพียง เอาขามากับพอเดินนั่นนะเอามานักเอา ไม่ เนี่ย ได้ นะ เต่าได้ลูกมันได้กันแล้วกันนี่นะแข่งมันสั่น ไปประมาทเนอะ ครับ แล้วตัวเอามือกำกับเดียวกับตั้งแทกกระลุน ครับ แข่งมิน้อยนี่ วันนี้ได้มาติดคล้ายๆเหมือนสองธรรมะนะตัวพี่เนาะ ขนาดแฮะ ปกติเขาไปงานใดเขาก็ต้องติดงานนั่นปัญหาไปติดงานยกโจฟ้า ก็ต้องอูเลียงจอฟ้า ฟังดูนิมิต ก็ต้องอูเลียงฝังลูกนิมิต งานศพงานสาก ก็อูเลียงศพเลียงซาก วันนี้รู้ติดเรื่องอย่างปัญญกอันอย่างมาเหอะทำมาบทใด ยกเรื่องจุจกกับเรื่องจุรปน สองกัน ชูโชค อันนี้เป็นธรรมผูกที่ห้า ครับ เราพัลนาถึงพอเท่าปัจจัยคนหนึ่งอายุได้68 ปี ดูมันจะได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปุ่นประเทศอินเดียปุ่น ตัวปีไปหันมากะ ได้หันกับเตียก็ลองขึ้นพระเตอะเลี้ยงที่เขาจะเล่าว่านี่เกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ครับแล้วจะได้ แล้วมาพอกันเตะเขียวลิเขียวลิ้วอะ ฮะ มัน ห จะ น้า ไป แรงอยู่เดี๋ยวมันกับพัดใบอ่ะ มันจะไปกุมกาเดินตรังอย่างนี้ ผมสมัยตัวปิดต้องขออภัยนะเพราะเสียงแบบปกติตั้งแต่วันที่17ขึ้นมาถึงวันที่1ผมหับงาน แต่ว่าไปเตะปุ้น ที่ไหน นครโยมเนี่ยนะเจียงแสนนะโยนกนครมันนะนักกระพันมันนะครับ เตะตั้งแต่4 โมงอตุปีมอราธอนก็ย่างแห่งกัน5 ทุ่มขนาดมีตัวละครหนูมีกันหามีชาลีมีชูจกมีปอมีแม่นักมีตาตามีมือซึ้งมีกล้องมีกล่องวันนี้หมูกล่องคนละหมูกับเฮาปันจะต้วยเฮามันต้วยหมดนะ หมู่ แต่ตีแน่ๆนี่ ครับ เพื่อที่อยู่รอดให้เขาเนี่ย อยู่ต้วยละปัน ถ้าว่าเขาเล่นบทใดไปจะตีคือบทนั่นเอ้ปนว่า ถ้าตีหัวกันก็ต้องเพลงมวย แม่นกูสิงกูยังแซมวันนี้มาเป็นกูดำซ้ำ นั่นนะ นี่ผมหันกูทุกปีแล้วถ้าตีกันนี่ ไป ปุ่นนะ เน้นปีไอ้นะอันนี้ปีไอ้วันนั้นผมเอาไปฝึกด้วยเชียงแสนพ่น โอ้ไปพอเถอะผมหันในวิดีโอแล้ว จะได้ เพราะว่าตัวพวกอย่างควายจักล่อเลยไปคนตี เตะหัวเตะควายจะได้ดอกเพแต้มเล่มเดี๋ยวนี้2 ชั่วโมงเดี๋ยวเพิ่นเฮ้อนะหันปักคิดต้องหันนะตึ้ม ใจรถปฏิละครั้งอยู่ มาโต๊ะหันจักดึกๆตำแคบหมูโมหัวหมาหลาก แล้วกับไผมาจัดธรรมาดหุ่มเลยดิ จะได้ครับ ก็ร้องพอเถอะ อย่าง ธรรมาดอันนั้นก็เตรียมนิ้วเดียว กับปนยังแค้นปนสูงยังเต่ากันโลอันในขนาดตัวธรรมะสูงลูก ในเขาก็ได้สูงแต่อันอื่นเขาตึ้มว่า ใหญ่ จัดสถานที่กับเหมาะ ครับเย็นกับ ธรรมะ ปืน ก็สูง เหมาะอยู่ อยู่ปืนก็ไม่ ครับตี แล้ว นั ก็ ง จือผมเตะ2 ชั่วโมง ครับ แล้วก็เดดซองเจีย ฮะบุญไผ่บุญมันหัวไผ่หัวมันอ่ะเนาะ แล้วทำหมัดกับกวางเขาจะคดไปตั้งได้ตีกับมิตัวอีหนึ่งนี่คดไปนี่ก็โดนซองอยู่เดียวอ่ะ ก็งามเราทำมาถ้าอาจารย์พอเลี้ยงเพิ่งพนังพอลูก งามกระจางเด้อมันห้อนอย่าเนาะ ฮัลโหลพอเปิดเอามาฮันนะ ไหนมีนี่หิ่งเก่าแล้วก็มันมากระต่ออะไรพวกกากไปเตะตัวจะเนี่ยมือหนึ่งกำจ้องมือหนึ่งกำทำเนี่ย ต้องเป็นอย่างทำได้กับตัวพี่ มันก็มีกันมันอยู่ก้าฮัลโหล วันนี้ขอความมาดูข้อปอมือกองกับสัวเด้อถ้าว่า แล้วคือไม่นำมาแตกปลายฮะเนอะเขาท่าแต่เนี่ยมาเพ่มันไกลๆเพ่ยืนกำอย่างนี้เนอะไปไหนนะวันนี้มาจนทำครับแล้วปุ๊บ เพียงเรียกเอาซุกพอดีนะตัวพี่ทำจุดจกนี่มันกล่าวถึงอะไรอย่าง โอ้ตะกี้ผมขึ้นนี่เก็บประบดว่าสุดสูสังละพติปัญญัง อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าจะฟังที่ดีในสิ่งที่ดี ฟังตัวนี้ย่อมจะได้ปัญญาเพราะว่าทำจุจกเล่าถึงเรื่องคนเท่าล่อ ครับเดี๋ยวมันจะมีอาการของมันนะตัวพี่นะ อายุถึง60ปลายก็นะคนเท่าปัจจัยคนนี้แต่คนเท่าปัจจัยเขานี่โจกดีอยู่อย่างหนึ่ง โชคดีอะไรอย่าง ได้เมียอายุ16ครับเจ้ามันภาคผู้เยาว์วันนั้น โอ้สมัยตะก่อนมี ฮะ เหมาะแอลัมไม่เหมาะมาบุดเดียวห่มกำเดียวออกวัดประจับย้ำให้ก้าววันนี้สอดตอกมามัดติดขา เอาแล้วกำแล้ววันนี้นะปันทายถอดสดไปหลายตีนะ สดเป็นตั้งไหน มีทั้งเฟซบุ๊กไล่นะมีทั้งที่ปันทายวิดีโอนะปันทายออกมดโลกตู้เย็นทีวีเตาแก๊สเตารีดปันทายออกมดวันนี้ทุกช่องทาง106.50 เมกะเฮิรตซ์ ออกแผ่นตู้เย็นปุ่น ก็วันกับแม่ปันกำไปตัวเดี๋ยวมันฟอเฟซบุ๊กไล่โลเอาไปตังหันกินน้ำกาแฟ ตู้เย็นลายไทยกำใจ ฮะเนี่ยโมนั่นฮะ เพิ่นว่ารอแป๊บ เราแป๊บไปเอาแป๊บอยู่บุ๊บหัวตัวนะกะ กำหูแฮมเลยไปเอาปุ่นน้ำเลย
เปิ้นไทยเอามดสุมาเตอร์เข้าห้องน้ำกับพอได้มาเดียวหันมดตัวเอาเก๋อยู่นี่สุมาเตอร์นั่งขี้ตัวพอตัวไข่หัวตัวขี้จัดบ้วนเขาทุบปีเก๋ละขี้ออกจัดดีกว่าเตี่ยฟอกฟูกมาหลายวันโอ้คนแสดงก็จัดเด็ดอะไรราคาอันแน่นอนเป็นยาระบายเลยนี่ปิดเลี่ยมคังกันน่าแกฮะพอไม่ไปแหงนเปิ้นจัดการของเปิ้นคนละหน้าที่เพ่โอ้เพ่กูกระลุ่นมดอ่ะเป็นรุ่นตกถึงเจ็บอันน่ะโอ้โยถ้าตุ๊บตุ๊บเปก็ให้เอาเด้อเดี๋ยวผมโคตรไปหาผมก็ได้โคตรเด้โคตรเด้นี่ยังเพื่อนนั่งตั้งหน้าตัวจะได้เซติวมิ่งมันลากขนมโมจิเขาเปิ้นพอนะไปว่าไปเลยปุถุของแล้วก็ได้ป้องกันไม่รู้อีหนาไปเตะพะเยาถ่าแล้วปุ่นตั้งหลายกวนปุ่นเปิ้นเอาธรรมะเก่าเฮิ่มเอาธรรมะใหม่น่ะเสียทีมเปลี่ยนไม่อัดอย่าไม่เก่าเปิ้นทิศแปลนเฮ้ยเฮานั่งกะเปิ้นนั่งโลดเต้าสลินดีโคตรเขาโคตรออกกะก็นั่นเหลียวไปตุ๊ปี้แหมกำเฮียปุ่นออกยอกเท่าแหมน้อยเอวกดอ่ะเนาะลาบโอ้ไปลาบอย่างเดียวนี่เป็นหวายนะมันเหนียวได้วันนี้นะขอมันหากินกับขัวโมนี่เหรอเขาจะไปลาบยังไงเฮียเดี๋ยวเฮียเพื่อนก็ถามไหมว่าไหมเดี๋ยวนี้เขาจะได้ตวนเตียวทำบัตรเทศนาครับเข้าสู่เนื้อหาสาระของจุดจกครับพดไปหาจุลปนครับออกมาหน่อยผมมันอยู่ที่แล้วปักขีดลงหันแต่แล้วมันปักกระดังนะเก๋ไปคอนนานะมันจะได้เดี๋ยวมันแตกหัวแล้วยุ่งนะจางมัดเถอะเคลื่อนคาถาว่าจะได้ตัวพี่คาถาทำจุกมันมีไปหรอก็ได้ตะทาการิงกาลเตตุนนาพระมากาวาสีจูจะโกปุณนาทานังปาลิโยสัตทาญาโคตตาราติลำดับธรรมเทศนามารอดมาจุจอดผูกทวน5ปังเมื่อพระบุญกากะสัทธาราตั้ง4 คนพ่อแม่ลูกไปบวชละอยู่ในกิริป่าไม้ญาธามีในละเมื่อใดดังในกาลยามนั้นยังมีใจผู้หนึ่งเชื่อจัดสามานเชื่อมันว่าจูจักรพรรดิมีตนละบ่งามพิษเผาฝังไล่เหล่าปาโลมีโมโหกิวกูดประกอบไปโดยตูดปันผีมันก็อยู่ในสาวัตถีเมืองใหญ่เท่ามีใจภัยล้นดานยอมผู้ชายันตุกคำเจ้าเป็นลิเท่าเหมือนมาเทวดาบ่เพิงใจพิษเผาเท่านั้นเหล่าเครื่องคาอาคิเตตั้งตัวเทวดาจริงจากแต่งไฟไหม้ลุกลามไตเกหาเสียตังปาลีผูกเครื่องบลีผูกยินเป็นตุงโศกเศร้าเท่าหัวงอกจะระเดินไปตุงเหลือใจสุดขนาดมันก็หนีไปอยู่เมืองกะริงกะรัฐานากรพามเท่าหัวขอนมาสร้างละขวาดเยาเลือนอยู่ในเหือนอันหนึ่งชื่อว่าบ้านตุนนาวิตากรรมนั่นแหละบ้านนี้เราจะเก่าถึงเชื่อจัดเท่าอันเก่าตะกูลเชื่อเงามันมาฟังลามันมีมาดังอีมันเป็นยาใดต้นตระกูลมันชื่อว่าปู่อย่างก็ต้นตระกูลของปู่พามนี่กุเตียกุตีนี่ไปติดในกระจางเถอะจะมีไผ่เล่าถึงขนาดนี้เขาจะมาอวดลวกเราจบมือเปิดเดืออันเนี้ยมีเฮาในเลี้ยมในหมู่โน่ปู่พามมันเป็นไผ่ก็เป็นปู่พามนี่เป็นลูกของพราหมณ์เหมือนกันอยู่เมืองปราณสีพ่อมันชื่อว่านายโตละกะพามแม่มันรู้ชื่อว่านางจันทีพราหมณ์แล้วเจ้าบ้านห้องว่าอย่างไรปุโตกับญาจันจันโตอีน่ะปุโตกับญาจันแม่นมันจะได้อย่ามามีลำมันลอยน่ะตามรักนี่ในธรรมอ่ะปกติเป็นคนที่ว่าอยู่ในวันณะพราหมณ์ตุปีเหยมั่งมีมั่งมุนตุนเต้าใครใดอันใดก็ได้แค่หมอกก็ว่ายังว่าน่ะเป็นเศรษฐีผู้หนึ่งมีบ้านมีเหือนกูสิงกูยังมียานยนต์พาหนะก็คือรถลากรถมาอีกหน่อยกูสิงกูยังมีมันเปิ้นมดเปิ้นมีมันก็มีเปิ้นใดมันก็ได้หรอแต่อยากปฏิสนธิผู้พามปฏิสนธิเขาในต้องนางจันทีพามนี่ปุ๊บพากฏว่าสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
จูโจกนี่เป็นคนคำปุ่น ปกติแม่หญิงทั้งหลายเปิ่นมานกี่เดือน 8 เดือน9 เดือน10 เดือนเกิดแล้ว นั่น นี่ แล้วจุดโจกโลมันข้ามแม่มันอย่างใด โอ้ประมาณ3 ปีก็ถึงมันเกิดได้ อย่ามามานมาราธอนแต่ว่ามาถึง3 ปีก่อน โอ้เขาก็จะเนี่ยจะดอ โอ้แม่มึงเอ้ย นี่เนี่ย แม่มึง ไม่ได้ ประเดี๋ยวนี้เปลี่ยนกะเละเดียวกันหมู่เดียวกันเปิ่นมานเปิ่นเกิดมัดได้ลูกยิงลูกชายเปิ่นโลนตัดเต้นๆล่ะ ก็มันเป็นอย่างมันบักเกียงอย่างกูนะคะ มึงมันแต่มันว่าอย่างใน3 ปีกับมึงมันแต่มันว่าไล่ลำดับมันนี่นะ มันไม่ได้ เกิดออกมาเขี้ยวถัดเต็มปากกันนี่ มันบักอิสากูกะ พระอิสาอย่ากูเป็นผัว ไอ้นี่คือมึงมันบอกผู้นี้ โอ้ไผว่าตีไหนปวดใจมันใจแมงมาในทะเล ก็ได้จะเป็นใจอย่างคนยิงมึงอู้อีมันหมายความว่าจะได้กูจะมันมาเลี้ยงของกูจะมันกี่ปีมาเลี้ยงของกูอย่าง โอ้แล้วมันตุกกูเนี่ยกะ แล้วมันจะได้ หากินเรื่องมึงถึงวันน่ะโบะหลวกกับกูนึ่งเข้ากับกูสีเข้ากับกู อันนั้นมันการปัจจัยจะให้กูไปบัวหลวงอี กับมึงมันเกิดสักเดี๋ยวเนี่ยจะได้เนี่ยนี่ มันก็ซื้อเตาแก๊สกะ ป้าหูเข้ามันได้กะ มาได้ โอ้มันแต่มันว่าแม่มึงเหอจะอีกกับการตุกข้าเขาเนี่ยจะได้ที่หา ไปปรึกษาอ่ะ ปรึกษาไผ หาหมอ หมอไหนห้องบ้านศูนย์ลำพังนี่ โอ้ครับพี่ครับข่อยสมัยตะกอนโดมันจะมีห้องบ้านอย่างเดียวหมอตำหายาดีมีที่ไหนไปหมดเปิดกระบอกมันไข่ฮือเมียมึงเกิดง่ายก็ โอ้คุณหมอครับมาเดี๋ยวในเมียผมมันแต่มันว่าจำปีมันเกิดคำเดียวลูก อ๋อแล มาเดี๋ยวจะมาปรึกษาคุณหมอจะมียาดีไหมครับ เอาจีอมตุ่มเหี้ย โอ้ยอย่าไกลน้อยไต่โซงกว่าไป กระแตกะ โอ้แต่คุณหมอมาเดี๋ยวนี่ตุกนะถึงวันนี้ ถ้ามันเป็นอย่างได้ไปติดต่อไหนไปติดต่อแพทย์หญิงเลย เดี๋ยวจะไปติดต่อเนาะเต้าอันเนี้ยก็ห้องแพทย์หญิง เอาแม่ละครับไปเลย ปอมขายตัวเข้าไป มาอย่างนี้ โอ้คุณหมออย่ามาสวงอย่ามาขาหัก ไอ้ยากูล็อกคนกูดังอยู่ กับเวลาได้มันเดี๋ยวนี้เวลาห้องบ้านมันเปิดแล้วมันจะกะ อ้าวก็ได้เด้อ มาเดี๋ยวมีเรื่องปรึกษาพอดีว่านายแพทย์เปิดให้มาปรึกษาแพทย์หญิงแพทย์ชายเปิดอุ้มใครหู้เรื่อง เหรอ น่าอู้ว่าเพราะสิเดี๋ยวจะมีใบสนเทนะอุ้มม่วนนะ ไม่เป็นไรค่ะมีอะไรก็บอกมาค่ะ พอดีผมเนี่ยเมียหมานนำเดี๋ยวนี้ ไม่เคยกูยากกูเพิ่งจะยังลินเนี่ย กูจะฟ้องมึงยังได้เอาให้ไห ต ม กใจขนาดแม่หมอเอ๋ย ค่ะ นี่เป็นแม่แพทย์หญิงเหรอ ใช่ค่ะ โอ้อยากจะได้หาใครได้เมียเกิดเดือนตึ้มเกิดเทค3 ปีติ้มดีผมเขียวคำให้ลูกค่ะ อ๋อหมอรู้แล้ว ทำยังไงเหรอคุณหมอ เนี่ยผมใส่ไปติดห้วย โหอย่าเตือนห้อย คุณหมอบอก หมอเมียอย่ากล้านี่ ผมใส่ไปติดห้วยนะเนี่ย พวกน่ะมาตั้งห้อยหางห้อยกาพวกน่ะ เอาเลยเอาขบกไปขู่เลยนะ แล้วถ้าเกิดแล้วไปแก้ไปไขแล้ว โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ จะทำยังไงต่อคะคุณห เอา มอ งูสิงมามัดเอวเกิดง่ายงูสิงนี่ลุยง่าย งูสิงเอาขาดมันล่ะ อ๋อไม่ต้องคาบก็ได้มาทั้งตัวก็ได้ ถ้าเป็นงูสิงสมัยนี้งูเหลี่ยมก็ได้ ที่มันบีบออกเองเนาะเป็นธรรมะ ไปเลยนะคะ ผัวมันขยะแต่นี่ ลองเกิดปะเตอะสถานทั้งหลายไปไล่ถามกับพี่ขับพวยอะสุดท้ายเขาจุมันอยาก จูจะได้ครับ ไอ้เฮือเมียมึงเกิดง่ายไปยากยัง จะได้ มีแต่มหายาเอาก็ ว่าจะได้ผมจะโจทย์ครับ คุณหมอครับ เตรียมไปเตอะเนี่ยสถานที่อยู่นี่เขาก็ฟังไม่ยานะ มันรุ่นนี่บะมีแล้วจะมาตั้งคอนมาแหมนี่ ไหน รุ่นนี่แห้งหมด ว่า แล้ว ใจยังไปตีปรึกษากะ กะ มันยังแห้ง หมดโลก หมด ลมก็เริ่มแห้งแล้วมันบะมีอย่างเต็งตึงละรุ่นนี่ เข้าไปนี่ ตึงอย่างเดียว ยัง โห ว่าไปแน่ยังลองเกิดปะเตอะ ยัง มันตึงมีติดตึงอยู่ดู ยังแฮม ติดตึงกว่านั้นก็มี อะไรตึง กันอันบอกมันดีว่าว่า เนาะว่าคนเดียวนี่เต็มได้กึดด้วยนะโหนะนี่ ฮะ อันอย่างตึง เพราะไม่ยะมันก็ตึงก็ตึง ถ้าซึงเนี่ยมันตึงนะตึงอัน อันนั้นมันคนละอย่างกันไปเฮ้ย เอาบอกมาคุณหมอยาเดี๋ยวจะหมดเวลา2 ชั่วโมงนะ ถ้าใครเมียมึงเกิดง่ายนี่มันจะยาก ครับ เฮือเอาเนี่ยนี่พริกน้อย พริกน้อย ดีปี เอาพริกน้อยดีปี จันจีจันบานดอกการบะคังฟูริดอนไปก่อนเนี่ย2 ขวด เฮ้ยคุณหมอ นี่ยะ อันนี้ก็มาฆ่าเมียตัวเก่าเหตุการณ์นี่จะมาติดขอกได้ใส่เหตุนะเด้ ก็ไปเป็นยังให้มันกินเถอะ โอ้จะอิ่มได้คุณหมออยากจะได้
ไปปรึกษาแล้วมัดโหจะ สุด แยก ท้าย ยังไง ก็ไปปรึกษาให้คนเขาคนแก่เนี่ยอย่างที่เจ้าว่านะคนเขาคนแก่ไปดีปรึกษาที่ดีที่สุด ครับ เอาตู้ไปหาเสกอัน โอ้ได้ไปหาแม่อุ้ยบันไตกันก่อนไม่เท่าบันไต เจ้ามาเนี่ย โอ้แม่อุ้ยเป็นหมอตำแยเนาะครับเนาะ เออ เป็นหมอตำแยเนาะครับ เย็นตาโฟ โอ้เปิดเลี้ยงตะเกียเย็นตาโฟนะจัดน้ำอ่ะ รถโดยสารเนาะ เย็นตาโฟแล้วมาลดโดยสารคนละหน้าที่แล้วนี่นะโอ้ยแม่ก็ยังมาเท่าแต่ถ้าว่าหัวยังงัวกันลิงพะลูก เกิดพี่แปะเกิดพี่แปะ เดี๋ยวอีแม่เดี๋ยวนี่เป็นหมอตำแยเก่าเนาะ ถ้าคันกับเก่า นั่นทำได้เกิดอเมียคานี่นะ หูบดีเท่าแล้ว โหมดีเหม็นโต๊ดนะทุกวันแล้วมาเดี๋ยวเนี่ยเป็นหมอตำแยป้าไปจะป้าไปกำเดี๋ยวเมียคาเจ็บท้องอยู่บ้านนั่นน่ะเมียคาเจ็บท้องเดี๋ยวมันจะเกิดไปหาหมอได้กำได้เนาะมีความอย่างพร้อมจะให้ผมเตรียมผมจะเตรียมเดี๋ยวนี้บ่เขาเฉลีแม่กำกินเขามีเขียวเงิน ใช่เขี้ยวพักโอ้แม่หมอเล่มแต่เล่มเล่นป่ะมาเดี๋ยวเมียคาเจ็บท้องเมียคาเจ็บท้องป่ะไปตะกันแม่ไปค่ะแม่เป็นอย่างแม่ไปกับแม่เป็นแม่หมอคือลูกแม่ไปโอ้สืบทอดทายาทมันได้เห็นการแฝดไทยเนาะไปเห็นคือลูกไปแดนเหรอโตก็นั่นการป้ากันไปลูกแม่หมอไปว่าจะไปเอาเมียเกิดลูกก็ได้ยินเสียงคนเจ็บท้องขนาดนั้นพรามจุจกป้าพรามจุจกว่ะพ่อมันพรามอย่างกับผู้จันโตละกะพรามกับป้าแม่หมอไปกับโอ้แม่หมอบ้านข้าอยู่ทั้งนานี่เนอะเดี๋ยวเมียข้าเจ็บท้องจะเกิดลูกแล้วนะขนาดนั้นกับป้ากันเดินไปกันไปถึงหอดคันได้ยินเสียงแล้วลูกขนาดนั้นเสียงนางพรามจันทีพรามเจ็บต้องก็มันเป็นยิงเจ็บมันก็ต้องมีเสียงธรรมดาตัวค้างกับปีนไปปีนมาฮันโอ้ไผ่ค้างนางจันทีพรามไปถึงเย็นนะกัมเดี๋ยวนี้ถึงอะกะวันกี้วัดเตียวตังโอ้พอถึงอะกะเดี๋ยวมันเวลาทำทันกี่โมงเลยหมดนาฬิกาก็ไปกันตะกี้ขบวนมาได้หมดเช้า4 นาทีแล้วนะเริ่มเที่ยงอ่ะนางจันทีพรามสถานทั้งหลายในคณะนั่นใส่นางจันทีพรามอันเจ็บต้องอยู่ในหอในเฮียนต้นค้างหรอเมียข้าต้องเก็บต้องอันนี้นะพอลูกโอ้แม่หมอมาจับพอดีเลยพอเฮียเม็ดตำแข้งเขียลูกโอ้ยน้องเจ็บต้องกับเฮียแต่เฮียว่าพอลูกเป็นและเจ็บต้องโอ้ถึงจะเกิดแล้วเนี่ยน้องดอดตู้กูปีดีใจที่สุดใจมันเจ็บต้องอย่างมาให้โกให้โกให้ชี้ไปจีบขาดลูกเจ็บต้องเกิดกับเจ็บต้องให้ขี้อย่างเต็มเล่นแม่นกับมันนึงแม่นแต่โลสุดท้ายนางจันทีพรามเจ็บต้องจะเกิดนั่นเอาหัวมันไปปีนมาลุ่นมันก็ยังว่าน่ะหมอตำแยมันเป็นคนตั้งสติได้ก่อนลูกได้ผัวมันจะเนี่ยยังผูกต้องกับสั่งนี่ก่อนนะกะมึงไข่เฮือเมียมึงเกิดง่ายก่อจะได้เฮือหนุ่งกระสอบไปหามันเตอะลูกไปเกี่ยวเมียเกิดลูกหัวหนุ่งกระสอบโอ้ก็เนี่ยพอแล้วฮะมันกันอย่างนี้เอาซุปตั้งตีนขึ้นแกนหนึ่งเอาซุปตั้งหัวลงแกนหนึ่งดูนุ่งกระสอบ2 แกนโลแล้วการเขาไปหาเมียมึงเนอะก็ยังว่านะคนเจ็บต้องก็เจ็บกิ้งอลามนะเราการไปหาเมียมันต่ำกอมแมงอะไรการมาโตกำลังจะลูกไปมีลูกสดนะกะโอ้ขนาดนั้นแม่จ๋าเล็กตะซอยอีหรอให้กินนะเนาะเนี่ยคือสัญลักษณ์แห่งการค้ำพ่อค้ำแม่เสียงติดตึกว่ามันแต่มันว่าเกินมากก็ให้กินก็นั่นผู้พามมันก็ใหญ่จำเริญมากกะพ่อก็เลี้ยงแม่ก็เลี้ยงก็นั่นข้ามพ่อข้ามแม่การกำเนี่ยชูโชคเฮ้ยโลกชูโชควันนี้ไปช่วยพ่อบกสวนเนาะไปช่วยพ่อเอายาให้เนาะไปปุ่มแตงบ่วันชุกมาเหียเดียนยี่เดียนอย่างนี้เพิ่นเก็บกันได้กินลำแตงชุกเนาะตามสบายเก็บเลยโอ้ลูกอย่ามาอูลึกอูแต่อูแบบนี่ฮะกำลึกแล้วกำเมาอย่างหันอยู่อย่างในห้องในหอฮะนะฮะเล่นโทรศัพท์เล่นอย่างเกมอย่างยาพ่อเขาย้ำละนี่ไงเล่นเกมอย่างได้ว่านี่ฮะเล่นเฉพาะจะไปเล่นตัวปืนกันพ่อกับใครเล่นได้ปะพ่อตัวไปผูกเตงปุ๊บสร้างสอนฟังว่านาถ้าปอดตายไปรถแม่ตายไปรถชูจะยุดไฟลูกเอ้ยจะไปลึกไปหนาเป็นเนี้ยเดี๋ยวลูกที่บดจุ๋งจะเข็มปอมันตายเลยแล้วปอไปเข้าโรงเรียนบ่ลูกบ่ปอเจอไว้กี่คืนปอซ่าลูกซ่าหายัง
ฮะ สุหานาฬิกา มันไม่ไปซ่อหานะคะจะบอกน้องแอบเข้าปดเจตะกี้นะเดี๋ยวมันลักของเพิ่น เปิดเอาเหอะ อ๋อประเดี๋ยวนี้พ่อจะเอาไปเรียนหนังสือนะลูกเนาะโอ้ไปเรียนในวัดเนอะโรงเรียนมหาลัยพวกน่ะมหาลัยสงฆ์นะ โอ้ เพิ่นหับถึงคนบ้านนะลูกนะไปหันมดปริญญาตรีปริญญาโท ไปเต้ นี่ยำไปยำเรียนหนังสือจะได้ฉลาดจะได้รู้ ไป นี่หยัง กว่าได้เสียวเป็นตุ๊เจ้า มันจะหยาดตัวเจ้าเป็นเซลล์ตัวเจ้านะก็ดีมีการมีงานมันทำให้เสาะอย่างไก่ไปผูจ้ามากินก็ได้นี่ ได้มาหุ่มเจ๊กซ้อย นั่นไปเรียนหนังสือเอาลูกไปหำไปเรียนกำเป็นน้ำแล้วตัวพี่พระปู่พามจุจกเกินมาคำปอกคำแม่กินเกินพระหมานปู่พามเท่ากินบะไหวตาหน้ากินแล้วก็นอนแล้วก็กินปอกก็แม่ตู้กับลูก เอาไปฝากไว้กับไผ่กำจะได้รู้ ครับ เนี่ย ไปพาใครเลี้ยงเขากำเอาลึก ลึกตึงให้ลองคิดปัตเตอร์ไปอยู่โรงเรียนมหาลัยไปครูบนโลก มหาลัยสงฆ์นี่นะ มึงหู้ก็ครูเป็นไผ่ เมื่อกี้หน้าจิตตายจะฆ่าเป็นลูก มึงหู้กันมึงหู้จื่อปอกกูแล้วมึงจะหนาว เฮ้ยกับปู่จุจกนะกับพ่อมึงลองเกิดปัตเตอร์สถาบันดาผมแม่ไปน้องไปครูปะเนี่ยทางว่าคนทั้งมึงหู้จื่อปอกกูแล้วมึงจะหนาวอ่ะ จริงยังอ่ะ แม่กูเลี้ยงหมู2,000กันโล โอ้ฟาร์มใหญ่ๆนี่มึงใจเหรอ เป็นยัง พันในเห็นตัวหมูเมียวตัวหมูเมียงตัวแต่หูจือปอกกูมึงจะหนาวเหรอ ไม่หนาวอย่างกับพ่อมึงจื้อพูดจันทีฟาร์ม ใจเหรอพวกกูจะเย็นเหรอหนาวมากกับหูเนี้ยครับนี่ตัวอวดมันโลบอกอุ้ยกูนี่ทำงานศาลกันนะเฮ้ยเหรอโตพวกศาลใหญ่ศาลแขวงศาลกลางนี่เนาะใจเหรอศาลขงไก่อยู่บ้านไปไหนกำไรกุมกระยาคือปุ่นนั่นนะโอ้จุดจอกมันกับคำพ่อคำแม่แต่ตัวนี้เนาะคำแต่ตัวพี่อันนี้เป็นเรื่องแต่นี่เพราะว่ามันเป็นอย่างชาติเทวตัดนี่เป็นชาติเทวตัดเพราะว่าเกิดมาบะสร้างอานิสงส์บะสร้างบุญบะสร้างตันซะอย่างเกิดมาคำพ่อคำแม่พ่อแม่กระต่ายละนักกำนันสุดท้ายพ่อกระต่ายแม่กระต่ายละเอาไว้ที่เมืองเหลือกระเฮียนไว้หลังหนึ่งโหเฮียนหลังจัดใหญ่พ่อข้ากระต่ายละแม่ข้ากระต่ายละมูจะเนี่ยกินไรใดจะไปเนี่ยให้กัดข้านไปเนี่ยน้ากำบะไว้เนี่ยให้กำเอาโอ้ข้านจนถึงขั้นปูจ้าไฟมันเป็นปูจ้าดีกว่าควงปูจ้าไฟนะจุดจบดิไฟเลยไม่หอไม่เห็นท่านน่ะเป็นเชื่อพรามลูกปูจ้าไฟห้าวกลางสลีฮะนะดูโตเนี่ยเดี๋ยวคืนเดียวไปมีไฟใหม่ปนปกฟ้าปกขัวไฟอยู่เมืองปาราณสียังลำแบงบ้านไม่เมืองปาราณสีหลังใหญ่ไฟกับมาวูไม่เกหาเท่าปาลาบ่มีตีอยู่กับโปกขวาสู่เสาะไส้ไปอยู่ที่ไหนเมืองกลิงคราชเมืองคริงครัตครับเมืองนั้นปถึงแห้งแล้งอยู่ฮันไปอยู่อย่างปุ่นโตกับก่อนไปมันจะเป็นอย่างเมืองเก่าอุดมสมบูรณ์นี่กูสิงกูยังที่ว่าตันอาคารน่ะนะครับการตันอาคารเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาเก่าความจริงอุดมสมบูรณ์จะดีมันอยากจุจกใหญ่ไปแล้วปุ๊บไปอยู่ตั้งแต่จุจกไปวันแรก7 ปีด้วยกันที่ฝนตกนี่ดู7 ปี7 เดือน7 วัน7 ยาม7 นาทีจนเนี่ยคือเจ้าเมืองกลิงครัตไปขอจ้างพระเวสสันดรทำนะเจ้านะสถานทั้งหลายนั่นนะเลยเนี่ยพระเวสสันดรโดนไล่ออกบ้านออกจอกนะมันก็จะตัวไปขอลูกพันโลนั่นเนี่ยกระพุกเนี่ยโลจะไปด้วยขอลูกพันนี่เนี่ยเมื่อไปอยู่เมืองกลิงครัตยึดอาชีพมันยังเป็นรักตัวปีเพราะว่ามันมาทำงานยังแต่ยึดอาชีพอย่างเดียวนะขอทานนี่ขอทานของอินเดียนี่มี2อย่างนะมันจะได้นี่1ยาจกคือปะไหนขอหันขออย่างนั่งตามหนตางกาแม้ว่าออกเดินสอดไปมาครับใส่ผ้าพุทธผ้าเก่าครับอันนี้เขาว่าขอทานครับไปขอเพิ่นเพิ่มพวกอันนี้แฮมอย่างหนึ่งก็คือวัดนิพกคือจะได้ร้องเพลงเป็นตัวนั่นซอเป็นตัวดูจ้อยเป็นตัวดูอันนี้เอาฮือนี่ซอจะได้โตเขากำจังก็อันเนี้ยตัวเป็นจังซอตัวซอเขาบดฟังกับบดเดินตัวเนอะถ้าซอก็ต้องมีขันตังก็ต้องไปซอเลนได้ยังไงนั่นสถานทั้งหลายนี่ยังถามเหมือนกันมันจะเคยได้ยินยินนะฮะใครได้ยินจอชูนะปะอาจารย์จะเฮือกะฮะเนี่ยเข้าตาฮะเนี่ยเข้าตาตัวเนี่ยติดเขี้ยวค่ะกะเขี้ยวมากอะป้อมได้หักเหลี่ยมอ่ะทำได้ชักเช้าอ่ะซอวะผู้พามจุจกอายุได้69ไอ้ยะเท่าแต่บ่เท่ามันเท่ากับหัวกับหางจะได้หรอพอ
พ่อกลับไปว่าอย่างหนัก โอ้ก็ว่ามากว่าพุท มัน ธ ซ่อหาเดินต้าเดินทางลาออกขอทานไปตามบ้านน้อยบ้านใหญ่ เอาข้าวโพด วันนี้มาสอดที่ศาลลักกับเมืองละอูใดไปเปลืองใบแดงเขายังบ่ได้อีก จะได้แหม นางตาเจ้าเฮียคาปอนในพอมาพอไปกันยังบ่ได้ชักเช้า ถึงแต่ นั่น เป็นได้ชักสาวจะได้ ชูโชคมันขอลูก ได้ไหน โชคแต้มได้ตัวน่ะได้ ได้ไหน ข้าหันอยู่ ไหน ตะกี้อีเมลนั่นเตี้ยวมานี่2 คนเอามาใส่ถุงหันดีหันดู2 เสียงไหนนี่กะ โอ้ นี่กะ ไปชกออกมาเตี้ย นี่กะตีแม่นะเฮ้ยตะกี้นะ ไปชกออกมาเตี้ย ยาขยายหลอดลมพอเนี่ย ใจฮันนั่น นี่ อันนั้นขยันเราเก็บไว้อันนั้นเก็บไว้ก่อน ชักเช้าจะได้ยาขยาย มาแล้วขจำเป็นที่2เขาเปิด โย เด้ ม อ แม่ซอกกุลนะนี่สิบปรางคุณแม่ซอกกุลฉาโดนเนอะอีแม่อนุโมทนาสาธุ ยืนทำไป แม่ใส่บาตรขอให้แม่อยู่ดีสบายรวยแหละนี่รวยแห่งที่เด็กนะโยมแม่ซอกกุล ก็ให้แม่เฮียนหนังสือเก่งๆเลยแม่เนอะ แกข้าห้อนฮะแกสมดำนามันเสียว่าก็ได้คนเดียวไข่หัวละกะไข่หัวละบ่เสียข้าว่าข้าก็ได้โอ้ยเดี๋ยวไปให้เจ้าอีแม่มาฮะนะ มาดูอย่างมันอ่ะ เดี๋ยวปักหินบนนะแก อีแม่เนอะย้องนี่ครับสาธุอายุมันยืนยาว100 ขบเข้าว่าสาในอีแม่เนอะตานมา100ขอคืนไปได้100 ล้านปุ่นเลยอีแม่เนอะ ถ้าบัดตานเช้าเนาะ ขอได้20 ล้านมูติมตานชอเอาคนเดียวด้วย อีจับปากเนี่ยจุจกก็ออกขอทันออกร้องเพลงขอทันกับตักหันตังนี่มันเก่งโดยตัวพี่มันมีวาทศิลป์มันมีคนตีอู้เก่งคนเขาเนี่ยอู้จ้างกับจ้างอู้เหมือนกันก็จ้าง อย่างโคซกอู้จ้างก็โคซกจ้างอู้ อันนี้เป็นจ้างอู้ แล้วคนที่อู้จ้างเหรอ คนอู้จ้างมันอยู่หลายอย่างกับละออนอู้จ้างเนี่ยอู้จ้างปากเป็น อาปากด้วยปากอ่ะลูกครับห้องป้าโอ้ดีใจลูกข้าอู้จ้างละ แม่นแล้ว โอ้จ้างหมด อีพ่ออย่างมานามงามใบงามเงา มันเกี่ยวอยู่กับนากูกับลูกนี่คืออู้จ้างลูกอู้จ้าง พักเดียว อย่างไรบ้าง คุณหอยคือตีเก่ากัน เนี่ยมันสลินนี่มันตกธรรมาดมันลาบนะนี่วันนี้ธรรมาดไหวมึงเฮ้ยตุกกิ่งสาแห้งตกใส่หัวมันเตอก ระไผ่ผูกกระมาจัดอยู่ตั้ง มัน นี้ ซอยนั่งๆเล่งๆเขาจะขี่จ้างนั่น สาธุขอดเวทผมไปเห็นก่อนเนอร์แล้วทำจุลปุ้นก็นึกกระตุกเนอ ปูชุดจกนะตัวเป็นน่ะมันมีวาทศิลป์ขอทานอู้จ้างกับจ้างอู้อย่างโคซกเหมือนว่าคนอู้จ้างอย่างก็จ้างอู้บอกคือทำบุญเสนอคือกินตานทำบุญทำตานใดอย่างปออาจารย์เขานี่ ปออาจารย์นันบีนี่ ในดันบี นั่นยังไง นั่นเอนะมาด้วยกัน คนเก่าเข้าตันโอ้ที่จะได้ร้อยผนานประจกเขาแล้วมันผนานบีว่ะจะบีก็ยังกันนั่น อันนี้เป็นนักจัดและกันจืดดังเขาฟังอยู่บ้านเขาได้ยินอยู่นี่แม่นะสมัยเดี๋ยวมันเทคโนโลยีเหรอยังอ่ะอยู่ไหนก็ฟังหากันได้นี่คนจริงนี่จากกุฏินี่เขาฟังเขาออกรายการจะออกนี่ลูกทำจบวันนี้นะผู้สู้ส้มได้โดนไหลออกบ้านเดี๋ยวนะเมียแบบได้เมียกำเตียนนะใจเย็นๆก่อนเพิ่งเขา2 ชั่วโมงกันแล้วคือ2 ชั่วโมงเอากระจุจกก็ได้เนาะเอาจุลพลทำหวานเนาะก็ร้องขึ้นปกติทุกปีฮะเท่าอันนึงก็เชื่อติด2 ชั่วโมงมันจะไปคุมอย่างเราคือพอเขียวลิ่วนะเราคือเจห่มเจไก่ก้านั่นก็โอ้ก็จะเข้มไก่กระจังออกบ้านมาแล้ววันนี้เขาเกิดขึ้นจะได้ทำงานไหนสักทีแล้วลูกเป่ากัน2 คนเนี่ยนะโอ้อย่าเปิดมูอย่างเนาะโอ้ตุบีเก๋เฮ้ยอ่ะได้จำจบเดี๋ยวจะไปขอคำล้อเมียจะแหลกบ้านรถถ้าหมาทำ30 ปลายกดตัวกันลุกตายกะอ้ามาเดียวนี่ชูชกขอตานต่ำบันหน่อยบันใหญ่ออกไปขอทานชูชกมันเป็นเท่าชาแลแก่ชาลาขอทานมาเลี้ยงชีพประดับตนหันยังมันกินมดเปิ้นกินหันหมักแบบเมไปขอหรอขอเปิ่มเฮือไล่จกไล่ยู่เปิ้นมันอยากจะอันแหละตุปีไปพออินเดียพออาจารย์มันเคยไปประเทศอินเดียอาจารย์ด้วยโหขอทานอินเดียนี่นะผมก็เคยไปแอลเฮาถือหันคนตายแต่อย่างแห้งหลากหมาเลยจะอันเขาเลยมาดึงหลู่กันจักกันอ่ะถ้าเรายู่เฮาขอเอาเนาะอาจารย์เนาะถ้าเราดึงแข่งดึงขานะนี่ขอทานอินเดียไปพอมาใจอย่างบ้านเฮาชูชกกันนิสัยอย่างเดียวกันนี่ยังโอ้มาแล้วเนอตัวพี่เฮ้ยอันนี้โยมเปลี่ยนหรออันนี้ดีเจ
แล้วพี่แอมเออ โอ้เอามาหือรวยจะทอด80ก่อน เอออันนี้เพิ่มทอนอันนี้มันเฮือเต็มเลยฮะโอ้มีเตียง จะทอดอยู่กันโอ้เดี๋ยวหักกันไปใส่กันอันนี้พุ่นเอาพี่เนาะ ชาตุเด้อตัวเป้ฮัน ขันปากหยอบเลยบ่ เยี่ยมตีกันก็เตี้ยน้ำสลายแฮมปุ่นเรื่องปุ่นจะตีกันปุ่นตอนนี้พัดตักน้ำปุ่นตีหัวกัน ปะปูนี่ล้อเลี้ยว มาเดี๋ยวนี้ไม่ไล่ขอทานปุ่นขอทานกินขนาดนั้นมันอยากจะได้ตัวปีขอทานได้ขนาดไหนโตก็ยังว่ามันขอตั้งแต่อายุน้อยๆมาล่ะพ่อแม่ตายละครับขอมาตลอดสถาบันดาพ่อแม่เป็นน้องจุนขอได้ทองคำนักร้อยกหาปณะมันเป็นเงินไทยแต่คืออร่อยกหาปันนะนี่ถ้าว่าเป็นเงินไทยนี่เป็นว่าเท่ากับ100 บาททองคำนะโอ้ปัจจุบันนี่1 บาทก็ถึง30,000 ปลายแล้วนะก็แสดงมันก็รวยกับตัวเป้ตัวความจริงเป็นคนมีเขาก็เรียกว่าผู้พามจีนเป็นบนห้องว่าพญาคีริ้วห่อทองเป็นผ้าคีริ้วห่อทองกำนันมันไพ่ไม่เกหาอีปล่อยแม่มันจะไปไหวไหนกำใดเงินทองเงินคำกำแก้วไปฝากไหนไหวไหนกำใดครับสุดท้ายมันเอาไปฝากที่ไหนเอาไปฝากไปกับคนทุก2 ผัวเมียขนาดนั้น2 ผัวเมียอยู่ด้วยกันตุจกขึ้นไปห้องแล้วเซลดูเซลผู้จุจกมันขอตานใดมันจะไปไหนกำจังไหวปอเซลมันเป็นไพ่ที่ไหนมาห้องปอเซลข้าไพ่ที่ไหนมาห้องไอจูไหนจูจกแม่มึงไม่พอละจูที่ไหนนะแม่มึงเฮ้ยไม่พอละไพ่ที่ไหนมาห้องข้าก็เป็นเซียวสูไม่พอคนเดียวครับจะยุ่งตัวเปลี่ยนสูไปจัดการกันเลยกระจายยำได้นึ่งข้าวกะข้าอยากกินกะข้าโคหนัวกะข้ามันใจตัวอิ่มได้ไปเสียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไขหน้าต่างก่อนไขหน้าต่างคักลักโอ้ไฟที่ไหนมาห้องข้าอยู่นี่โดนเพคะโอ้สู้ซกอย่ามาเท่าแต่ถ้าว่าหัวงอกมดข้าอย่างว่าละพอแล้วโอ้ยว่าหากินชั่วขอทานเปิดบัดเดี๋ยวนี้ก็จะไปขอทานแหมเมืองหนึ่งมีของจะมาฝากไปนี่อย่ามาเท่าแต่ถ้าว่าพอเราเอ็นน้องถ้าจะเตี้ยววันค่ำล่ะมันจะได้โคตรอย่างเขี้ยมบ้าแห้งหมดเลยข้าเอาใส่ไก่มาแผงโอ้ยหอตาตีนอย่าดอกกระลำจะได้หันเลยขยักก็เขาจะแกงสูมั้งบัดเดี๋ยวนี้สูไปไหนก็มาหาข้ามาอย่างข้ามีธุระจะเอาของมาฝากเอาของมาฝากกระสูถึงตุกไฟกับมาไม่หอมมาเฮียนจะอย่างมาฝากเอาถุงยามมาฝากแกน1ดูแลคือข้ากำถุงยามแอนไดแอนเนี้ยอย่ามาดำมากำมดโอ้ยจะได้กับฟอคือข้ากำเตอะเด้อแล้วจะได้สูจะมาเอาได้ก็มาเอาเด้อถ้าถึงเวลาข้ามาถ้าดำ10 ปีก็เอาออกใจเตอะถ้า10 ปีสุ่มมาคือข้าไปใจอย่าไปแจมอย่าไปเจ็ดเฮียน7 มือกับได้นี่จะเอาอย่างกันแล้วแต่ได้สูเด้อข้าขอฝากไว้ข้าจะไปเด้อจุจกก็เอาไปฝากไว้แต่นี่ว่าแล้วพบจุจกกับลุงบานลุงเงินไปอันจุจกได้ฝากเงินคำไว้กับ2 สหายอันละผู้เฒ่าผีไฟศอกกอกก็เดินตามศอกบ้านน้อยบ้านใหญ่เพื่อจักเตี้ยวไตคอตานอีอะเฟียดอกไปแล้วมด2 สามีภรรยาหับทองคำจูจกไปแล้วเต็มหูตั้งไหนเป็นยังเตี่ยเก็บไว้หันเปิ่นฮื้อกับฮื้อเปิ่นพากรักษาไว้อย่างดีก่อนไผจะจี้กับเมื่อไผได้จี้เปิ่นมีสัจจะในใจเนาะคนตะกอนเนาะเก่าหรอกกำนี่ตึงจะถึงโอ้ยป้าสาธุเอาวังนี่มาเนปเนอไก่แดงตึงนั่นแล้ววันนี้มีไก่เขียวสักตัวนั่นเนาะไปอยู่ปุ่มมดเขียวๆนะสาธุเนออีฟอนเนอครับนโมทนาโยมป่อยังพ่อนี่น่ะกับได้ถามจื่อเพิ่นวันนึงจะดูปีไปใจซ้อขอบคุณได้นะถามจื่อเนี่ยขนาดผู้ช้ำชุดโชคมันก็ออกจากบ้านจากจองไป10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกขนาดนั้นสูโชคก็ออกขอตานไปเรื่อยๆสุดท้ายปิกมาแล้วเอาทองคำฝากไปนี่2 สามีภรรยาป้ากันจุกทองคำจูจกออกกับเมืองกันลิงกันลาดเริ่มแห้งแล้งไปขอไหนไผกำเฮือละบ้านไหนกระตุกกึดใจใดกูเอาเงินเอาคำไปฝากไว้กับเปื่อนกับเซียว2 ผัวเมีย10 ปีผ่านไปตัวไปห้องแล้วตัวไปห้องไปสอเอาเงินเอาคำกึดจะได้จะมาแปลงบ้านแปลงเฮือนล่ะเซียวเสียงเท่าแล้วเก่าน้อยก็แต่เมื่อมันหมอกสัก30อีกแล้วเนาะเนาะไผ่ที่ไหนมาห้องข้าแฮมมาไผ่เป็นข้าใจจูเสียงคุ้นๆนะแม่มึงฮะเสียงคุ้นๆเสียงไผ่ที่ไหนแกนั่นละกะ
เองอย่ามาเสียงยันยัน สูลงไปพอแล้วไม่เป็นเพียนไผ่ไม่ยิงก็ปวดใจ กำหูนะสูไปพอคนเดียวเถอะขยะกินอยู่ไปจัดการเล โอ้ ย เดี๋ยวข้าจะไปพอเด้อสูอยากกินนั่นเด้อ เซลเซล อย่ามาห้องแต่ห้องว่าเงาอย่างหมาเห่า อยู่นี่ก็ โอ้สูชกพรามพาลา เป็นหนึ่งวันหนึ่งอย่าง ลูกดังใดมาชวนมาถึงนี่โอ้สูชกสูไปที่ไหนมาเดี๋ยวได้10 ปี3 ปีมันน่าหันตา ไปไหนสักทีนั่งอยู่นี่ได้มึงนะครับ สามหมดข้ามาตัวเอาของดิข้าฝากไว้เด้อ เอาอย่างมาฝาก แล้วสูไปล่ำไปรวยอย่างแผงเฮียนหลังแต่หลังว่า มีอย่างเอาอย่างมาฝากมีล้อไหนเฮียนไหน กันดีข้าฝากไว้กับสูโล เฮียนหลังนี่ ในถุงยามนั่นเนี่ยสูไปล่ำไปรวยอย่างมารถก็มีรถไปซื้อรถที่ไหนโอ้ยอย่ามาแต่งถั่วดีแต่ดีว่ะ โอ้ โอ้ยอย่ามาหวีผมเรียบมาผมป้มงอกสักเส้น ข้าย่อมไหมย่ะ แล้วไปล่ำไปรวยอย่างมาเฮียนหลังจากไงถูกรางวัลกะ นี่นะกะ ไหน ที่ว่านะกะ ที่ไหนรางวัลที่หนึ่ง 1 รางวัลที่ สองกำทุก รางวัลที่3 3กับ3 5มันค่ายมันใกล้มันไกลแล้ว แล้วสูไปล่ำไปรวยอย่างมาขายนะ อันนั้นนะกะ ขายนะ น้ากำได้ขายน้ำมีสักแวนนะแต่ก่อนเฮียนตุกสูกะหันอยู่แล้ว ขายเข้า มาขายข้าวขายน้ำสักอย่างกะอันนั้นนะกะ อันยัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวข้าขอไปหาเมียข้ากันเด้อ อันยัง เดี๋ยวก่อนอู้กันเดี๋ยวก่อนอยู่นี่กันนะอยู่หนังหัวคันได้ท่าเด้อโศกหนังหันกันชดไปหาเมียว่าแม่เบิ้ง ว่าจะได้ อยากกินแล้วครับแล้วเตี้ย สักอย่าง ขันยังอยากกินตั้งแต่6 โมงเดี๋ยวพอจะ8 โมง 9 โมงเนี่ยกินข้าวงานทำเดียวนี่หาอย่างหัน ต้มไข่ ต้มไข่4 ชั่วโมง กุ๊กกับมันเผ็ด ใส่กลางคือคาดีๆนะกินไข่ต้มกลางจากข้างคอ เป็นยังไงก็จะใส่ขี้เหรอ ไปมาเล่นแม่เบิ้งเดี๋ยวนี้นะเป็นเรื่องเป็นเล่าแล้วนะ ไปเป็นแล้ว เกิดเรื่องเกิดเล่าแล้วเนอะบัดเดี๋ยวนี้โหก็เสียงห้องตะกี้สูว่าไผ ไป ชูชกเปื่อนสูนะมานะ มันเปลี่ยนมึงมาจริงอ่ะ โอ้แต่เปลี่ยนค่าเนาะเปลี่ยนค่ากระสูก็เป็นเมเซียวมันบัดเดี๋ยวนี้มันมาถอยทวงเอาเงินคำมันทั้งใหญ่จะได้ดิฮะ แล่เฮ้ย เฮ้ยฮันเป็นไตสูเป็นไตสูครับนึกว่าเป็นไตสู แล่ เป็นไตสูเนี่ย ก็แล้วแต่ บอกกับไปซื้อเสื้อไหมผ้าไหมแพรสิ้นไหม สูกระซื้อสูกระซื้อ บ้านเขาแบบแพงฟัง สูกระอยู่ รถล่อแล้วซื้อมาอย่างหยัง อ้าวก็มาขี่ด้วยกันนี่มึงพอใจยัง แล้วจะนั้นเดี๋ยวเปิดมาทวงจะเอาอย่างเอาอย่างไปเฮือเปิดเนี่ยฮะ ไปปรึกษาลูกสาวเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวห้องมากินข้าวเขาจุมากินข้าวเอายาใจบอก จัดการ โอ้เสียวเฮ้ยชูโจกขึ้นมาบนไปก่อนเนาะขึ้นมาให้เอามากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน มึงกินกว่าเขาใส่ยา เปิดอ้วกกับผมยังไม่ได้ยินอย่าง กะ เอากินข้าวบ่กินเต็มที่กะเนาะ อีทใช่ไหม โอ้บัดเดียวนี่อันจะเอามาสู่มาตำในที่ว่าน่ะนะ เนี่ย ที่ว่า เอาคำกูมาอย่างเดียวอย่างอื่นต้องเอามาน้ำเข้าอย่างกูมาก็ตีนจดมาได้เอาคำกูมาแบบนี้เนี่ย โอ้แก้ปัญหาเติมได้ มัน นะ อยู่ไหนเดี๋ยวสัวไปไว้ไหน แก้ปัญหาเติมได้เดี๋ยวก่อนแหมกำเนาะ น้องบุตรเรามันมีไหน มันมีเนี่ย เอามาแบบเดียวเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวข้าไปอูก่อนอูเมียก่อนเด้อแม่มึงเอ้ย ว่าจะได้ สุดวิสัยถึงตีตึกแล้วแม่มึงเอ้ย เนี่ยอย่างไรพ่อมึงแบบเดียวนี้ข้ากำจังเนี่ยจะได้เหลือพังมันมัวนะมันจะเอากระคำอย่างเดียวกับเดี๋ยวนี้เขาจะจัดการจะได้สูบไปอยู่ในมันเห็นไหม ข้ากระทึกสันยงเนี่ยมาเดียวนี่มาเดียวนี่เขาอยากจะได้ดิฮะ กระด้านนะกา เจรจาไปห้องลูกเขามาเนาะ ไปปรึกษาอีน้อยกันไป นกอมิตตามีทั้งได้เหี้ยตะกี้ อยู่ใน เนี่ย ห้องประอะไรโทรศัพท์ประเข้าใจไปจัดการไปห้องมันมาเลย โอ้เป็นตัวห้องอมิตตาก่อนเด้อมิตตาลูกมิตตา เจ้า เสียงหวานขนาดนั้นก็ทำอะไรอยู่เหรอลูก กำลังเล่นเกมอยู่ครับพ่อ ROV กับฟรีไฟ บัจจัย โอ้มานี่ก่อนลูกเฮ้ยมาที่ตามาเดี๋ยวนี้พ่อกับแม่เพราะว่าเลี้ยงมานี่ลูกปอดให้จำเต็มบาทเต็มเต็งล่ะ มันเป็นจะได้ อย่ามาเจ้าแต่เจ้าว่าปอกหัวเดินอย่างนั้นเจ้าไปเจ้าเหงาลูกเจ้าสั้นๆป้อนเสียเวลาฮะ นี่ยังอ๋อเอาคือกระสวยเนี่ยใจเข้าใครได้ตั้งไหนบุญ มิตรตาเจ้า
ลูกโง่ก่อป้อเลี้ยงลูกมันลูกโง่ออกลูกนี่คือแก้วตาดวงใจของป่อ หรือคะ แม่น อุ้ยลูกตกใจเลยกับคุณพ่อ เขาเป็นตกใจอย่าง ลูกเป็นแก้วตาดวงใจเลยค่ะ ป้อนี่ฮักลูกยิ่งชีวิตป้อนี่ฮักลูก สามารถเอาอย่างฮือได้หมดในโลกนี่ลูกใครได้อย่างแม้แต่เดือนกับดาวปอกกะหาฮือได้ อุ้ยจริงหรือคะคุณพ่อ ได้กะใครได้เดือนปอกกะหาฮือได้ใครได้ดาวปอกกะหาฮือได้ โอ้ยคุณพ่อ ป้อนี่ฮักลูกสุดหัวใจ ถ้าเปิ่นมาขอเอาลูก ลูกซาบซึ้งเหลือเกิน ถ้าเปิ่นจะมาฆ่าลูกก็เปิ่นมาควักแกนตาป้อเนี่ยป้อยอมควักแกนตาแหลกให้ชีวิตลูกได้ พ่อ นะ ยอมพกเก็นตาให้เลยหรือคะ ป้อถึงฮักลูกเนี่ยหันเขาเข้ามาของป้อเนาะ ค่ะลูกก็รักพ่อค่ะ ถ้าเปิ่นจะมักเอาลูกไปฆ่าไปแกง ลูกรักคุณพ่อนะคะ ป้อยอมกกแขนให้กระไดนะลูกเนอะ ลูกพ่อกกแขนให้ลูกเลยหรือคะ ยอมเปลี่ยนชีวิตของลูกบัดเดียวเนี่ยป้อมีปัญหาชีวิตกับแม่ไปเลย ลูก นะ ตื้นตันจริง ลูกไปให้เตี่ยลูกที่ใหญ่เนาะบัดเดียวนี้เนาะ ๆ ลูก บัด รั เดีย ก ว คุณพ่อเหมือนกันค่ะ ลูกหันก่อนตะกี้ปู่พัมเท่าหนังอยู่หันนะ เห็นค่ะ อันนั้นมันเสียวป้อมันแก่แล้วป้อไป3 ปี อ๋อทำไมคะคุณพ่อจะให้หนูไปรับจ้างลูกงอกเปนเหรอคะขอคิดเป็นกิโล100 นะคะ บัดจ้ายลูกฟังไตฟังเหนือก่อนป้อจะอธิบายให้ฟังเนาะ ได้ค่ะ บัดเดียวในสิ้นไหมแพ้คำที่ลูกใส่เนี่ยกินปีนแก้วล้านหูที่ลูกใส่เนี่ย ค่ะ ลูกหูก็ได้มาจากไหน ได้มาจากไหนคะคุณพ่อ สิ่งที่ลูกหันน่ะคือพระฝ้าประทานมาเหอะ จริงหรือคะขอบคุณพ่อท้องฟ้า บ้านหลังใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่ๆที่เขาได้อยู่ได้กินกันย้อนว่า สวรรค์เปิ่นส่งมาเหอะ ค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะสวัสดีที่ไหนมีกุแล้วขวายวัดละกัน เพื่อให้หัว แล้วอะไรครับคุณพ่ออะไรจะประทานดอกคะ เฮ้ยเนาะอีตะเกะเสียงข้ากับผมมีเนี่ย4-5 วันเลยถ้าโอ้ผมได้อยู่มาเดียวเนี่ยเปิ่นนั่งท่าอยู่หัน ค่ะ บัดเดียวเนี่ยหันก่อนชู้โชคน่ะเขาเอาเงินเอาคำเปิ่นมาใจมดมาใจฟ้ามาใจสวรรค์สักอย่างลูกปอดชู้ลูกได้เดี๋ยวเนี่ยเปิ้นจะมาเอาเงินเอาคำเขามีเหือเปิ้นบัดเดียวนี่ป้อจะยกลูกเนี่ยให้เป็นฮือปูเปิ้นไปเลี้ยงไปอยู่ได้เปิ้นนะลูกเนาะ พ่อย่ำควักตาพ่อคือเปิดเนี้ยก็แขนกันได้เลยป้า ลูกฟัง จะ เหตุ เปิดจะมาเอาด่างไง ฟังเหตุผลป่อก่อนจะไปห้าวไปโหด เนี่ เนี่ย ย ยังสักยังเอาไปได้นั่งไปย้ำ ยอมลูกปุลุงนั่นนะ เฮ้ยบุลุกไปแล้วยังแกขนาดนั้น ปุลุงนั่นนะลูกเฮ้ยจะไปห้าวเตี่ยเปิ้นโรยนะ กะอันอีปอเก็บกระเป๋าข้างนั่งเลย เปิ้นมีเงินมีทองนะลูก น้องจะไปหยุดได้เปิดอีปอบอกเปิดแล้วกันว่าน้องจะไปหยุดตัวเอง แน่นอนอู้กันแล้วมดตกลง ไป กัน อี แล้ว ปอไปเขี่ยเลยจัดการเลย ฉันเหลียวมาอูปู่พามชูชกโอ้บาเดียวค่าเคลียร์กันถึงเมียถึงลูกแล้วมดบะมีปัญหา จริงเหรอ จริง เจ้าอยากได้ทองคำใช่ไหม ใช่ข้าจะเอาทองคำมาให้ข้านะจะไม่งั้นไม่ได้เจ้านี่เป็นลูกหนี้ข้าความจริงข้าไม่ต้องเรียกเจ้าก็ได้เนี่ยข้าจะเรียกบาก็ได้ บานี่เหรอ เออบ าอะไร บาอะไรไอ้โง่ บาเดียวเนี่ย เออ เงิน นี่ เนี่ย เอาเงินมาไอ้นี่ จะไปอูดังเตี่ยชูชก ไม่ให้อูดังไงเป็นหนี้เป็นสินเขาอะเอาเงินเขาไปใช้เนี่ยเอามาให้กู ถ้าเงินคำค่าตึ้มมีเหอะบาเดียวค่ามีสิ่งจะหึ้นนักการ เอาอะไรมาให้มึงเมาทำไมกูจะเอาเงินเอาคำนี่แหละ บาเดียวค่ามีลูกสาวคนหนึ่งจีนอกอมิตตาอายุได้16 ปี จริงเหรอครับคุณพ่อ จะยกเพื่อไปเป็นคนใจเนาะ สวัสดีครับคุณพ่อ นั่นเนาะตัวกระเท่าแล้วเนาะ ครับคุณพ่อ ลูกกำมีเนาะ ใช่ครับคุณพ่อผมโสดครับโสดมาถึงจุดปัจจุบันนี้เลย มาเดียวข้าจะยกลูกสาวนะ เอามาเลยครับคุณพ่อ เอาไปเฮือเนอะเอาไปจ่ายตังน้ำ ไปเรียก น้ำเข้า มาเลย เน ครั อะ บไปเรียกมาเลยครับเดี๋ยวผมขอดูหน้าหน่อยนะครับ เอาอมิตตา เจ้า ประเดี๋ยวนี้พ่อมนะลูกเนาะจะไปอยู่ต้นปลูกมันนะ หนูพร้อมแล้วค่ะคุณพ่อ เอาไปเลยลูกเนอะ นี่ ปกฟ้าปกขวา เด้อเท่าละล้านลื่นเล่นจุอเมตตาไปหรอ ปูนี่ไหนบ้านปูที่ไหนป้าน้องไปนะน้องไข่หานบ้านปูหลังใหญ่ๆหลังไหน เป็นอย่างเดี๋ยวมาพอ โอ้มีไหนบ้านปูไหนชี้ให้หนูดูหน่อย เดี๋ยวก่อนลองเดี๋ยวก่อนเด็กอีปูจิบตะกี้แม่มึงเอาไข่ต้มสูกูเฟ็ดใบเฟ็ดเงาเป่าปากไข่ปูครับ เดี๋ยวไปเป่าเตี้ย
โอ้ยปู เอ๊ะ ขยันมาจะนี่แต่ว่ามาจุดเจ้าอย่างหยังเฮียนหลังจันใหญ่มีไหนฮะ กันนี่เราเห็นหรือว่าบ้านตากอากาศ เฮียนหลังจันใหญ่มีไหนจุกันได้กันว่าเฮ้ยเจ้ามาอยู่มากินจะได้มีกระตูบพอแล้ว มันเป็นยางกันนอนได้อยู่ เข้าปั๊มสูนหาง เป็นยางเขานอนได้อยู่ ในตีนอน เนี่ยกันนอนด้วยกันเนี่ยกัน ว้าวฟ้าห่มสีหัวน้อยนี่นะ งามก็ โอ้ฟ้าเจนเฮียนบันกูยังดีเลยนี่ก็นะปูพานี่มึงจุกับกูนะ กับบ้านเจโฮมยังเดียวปลูกเอาเจนเฮียนเหมือนกันนะ ได้สองกะคนกะเจนเฮียนกันเนี่ยนอนกันเนี่ย ทำงานสองกะฟ้าผืนนี่ แล้วน้ำอย่างดำคุมมุมอยู่บนหัวนั่น อันนั้นหมอนปู โอ้ หมอนที่แอร์นะน้องเฮ้ย จำใจละโอ้กูนี่ตุกใดตุกเงามาอยู่กับปูฟามเท่า น้องไข่หัวยังเสียงฉีกกัดอก ไม่เคยหัวยังผู้ผีกูให้ประเดี๋ยวจะให้อยู่กินจะได้ มาได้ ความตุกของมีในใจ ถ้าพ่อแม่กุ้มใจมาอยู่ด้วยมึงพ่อแม่กุ้มคำมาเขมาอยู่ด้วยมึง เป็นยัง กูกระเติมมาปูฟามเท่ามันจะยำเดี๋ยวนี้ยังกับกู ยัง ฮะ มันจะยังกับกู ลูกหงอคือไอเจม มันงอกเงือกเนี่ย ยัง โอ้จะอีแต่ลำให้ข้ากับย้อมปฏิบัติข้ากับย้อมดูแล กระดูแลกระดึงวันนี้กระดูแลอยู่โลถึงดูถึงแล นั่นปู่พามเท่าได้นางอมิตตานางอมิตตาเลยจับย้อมกะ คมจริงนางมิตรตานี่ก็จัดดีนะจ่าจูจกอย่างดีเลย ดูแลขนาดไหนตัวพี่ ลูกมาไม่เจ้าตักน้ำไปล้างหน้าขำตีนอนปุ่น ดู ก่อนจะรับ ก่อนจะนอน ก่อนจะรับจะนอนก็กาตีนหัวเหมือนกันนะ โอ้เป็นผู้หญิงที่ดีปฏิบัติต่อสามีผู้ที่รัก นั่งมัดนิ่มมีไผกาตีนหัวสักคนเนี่ยดูเจ้าเจียด แต่แน่นะ ฮะ เต้านา เขาถามมาละ โอ้โต้แต่การนี่อยู่นี่ไผกาตีนหัวก่อนนอนยกมือขึ้น มีชักคนดูพี่ คนนี่เต้าต้องแค่ถามการนี้ไปถามอยู่ในกระดืออย่างเนี้ยไปบางตีสมัยเต้ามุ้ยซับหัวกันเด้อ มันยังหยางไปมุ้ยซ่ามันยัง พวกเราดึงวัน เรื่องธรรมดาประจ้าเปิดทำงานกับกินเหล้า นั่นมันกินล่ำไป โอ้อมิตตามาอยู่ด้วยปูเนี่ยมาเป็นอย่างเนาะมันก็จำย้อมเนาะจำย้อมอยู่ด้วยปูกับเปิ้นเจนใจเนี่ยย้ำกันเนี่ยบนเท่าละล้านหลื่นเล่นเองครับ ก็เลยบีบเน้นเอานางเป็นเมีย เท่าตาเฟียขี้ดอย ได้เมียหนุ่มน้อยตกสะเปิ้นเฮือมาเป็นคนใจตักน้ำตำเข้าดูแลพัดกวดเจ็ดถั่วหอเฮือนปู่พามเท่ามันเลนบดีชิงเอานางมาเป็นเมียก็นั่นนางก็จำย้อมเนี่ยทุกอย่างตักน้ำตำเข้าดูแลปู่พามเท่ามิตรตา ค่ะ มิตรตาเป็นเมียกูปีแล้วนะ แม่นแล้วค่ะ บัดเดียวนี่เขาแบ่งหน้าที่กันเนาะ แม่นแล้วค่ะ กูปีจะออกไปขอทาน ได้ค่ะ คืออมิตรตา น้องจะอยู่บ้านเฉยๆค่ะ มาอยู่บ้านเฉยๆจะได้ เดี๋ยวหนูจะตักน้ำไม่ให้ค่ะ ตักน้ำเจ็ดหอเจ็ดเหือนเด้อวันนี้กูปีจะไปขอทานนะ จ้า อันนั้นมานี่กูปีขอหอมแก้มหน่อยละ ฮะ มากูปีขอจุ๊บหน่อยมาเร็วแล้วขอจุ๊บหน่อยเร็ว ไปไกล อย่า ๆ มันนี่ ตายปากเหม็นอยู่ขี้เลยมันก็มาดูหันดูนี่ประธานที่ได้ให้ปากสับอย่างเกียกหลอนเล่นฟุตบอล ไปดมเฉยๆปนขนาดนั้นมันก็แบ่งหน้าที่กันโลกนางอมิตตาอยากจะได้ตัวพี่ เอา ดูแลผัวแล้ว ดูแลผัวกูสิงกูยังก็ยังว่าน่ะจ้าผัวดีขนาดนักจนมึงไม่หอแม่เฮียนปอหอปอเฮียนแน่ นั่นยัง ประกันมาหันสิมึงหันอีนั่นก็ ไหนเซียว ก็อีเมียจูโจกนั่นแน่ มาอยู่บ้านร้อยปู่ชูชกนะจัดงาม เป็นเมียมันคะ เมียมันนะกะ ข้านึกว่าลูก เราไปลูกที่ไหนเราเมียมันซ้ำมากะ โอ้มันเจ็บไหนมันบีบพื้นมดอาหารอยู่ปื้นแค่ปื้นเฮียนท่าน เราเจ็บไม่บีบปะนะ ขั้นหลังก็เป็นเนื้อเก่าจัดเดีย แม่น่ะปะวันนั้นเก่ากันขี้คักผิววุ่น เท่าเสียงเตี้ยเนาะมันอาบหน้าละปูนั่น เราไปอาบยังลองเกิดว่ากูไปดูอีนอกนั่นมดเก่าหลังแล้วปุ๊บนั่นกูหันเตี้ยวมามัดอยู่นี่ปุ๊บแดดสองหน้าเอามือเกึ่งแดดกูดูว่าทำสีเล็บ โนมันจะได้ ขี้ไข่ปูพาม นักพอหรอเมียมันหนุ่มปันอันผัวมัน68มันได้เมีย16แล้วเมียสูเป็นจะได้ฟอง เสียวเดียวกับกูอะ มันเป็นจะได้ของเมียสูเนี่ยการอย่างงานอย่างอีกเหรอ เป็นบรรยากาศอย่างงานอย่างเงาไปเงานั่นอย่าง วันนั้นกูใจไปหนึ่งเขา มันจะได้ เอาหลัวเสร็จตั้งบน มันเนี่ยสักเถื่อกะ สักเตี่ยมันก็อย่างกำเตี่ยจะบอกเหอะ เมียคาแซมนัด มันยังไง โอ้คาหยอกเล่นหน่อยเดี๋ยวโคตรไปโคตรเงาให้พระจะละกันปะนั่นฮะ ย่ำหยา
กะฆ่ากะใจมันเนาะมันไม่เมืองเก่าหลังให้กำมันกะเก่าใครถูกหั่นถูกนี่เนาะข้าก็เลยมูเนี่ยจะได้ก็เล่นหยอกเล่นกันในหัวกับเมียเนาะเป็นเรื่องปกติข้าก็พอดีไปซื้อเก่งมาหนังยืดมันมีหั่นข้าก็มาดีดเล่นอันนั้นว่าไปดีดใช้เกนตามันโคตรเนาะวันคาเมื่อกี้นี้กะอันนั้นว่างดีตาเลยเดี๋ยวให้โคตรพ่อจะละกันโอ้มึงก็ดีอะกะไอ้หยังเมียกูสมัยว่านั้นไอ้หยังโง่เงาไปเงามันจะได้อะมั้งโต้เฝ้าขวดน้ำมันหมูมาหยดเสียหลังตีนกูคุ้มดีมันก็ยังน้อยกับมึงเลยเนี่ยเมียเขาเป็นจะได้ลำไห้ลำเดือเซียวสุดท้ายหมูปอหอปอเฮียนกันเลยไปเมาอมิตรดาเอาแล้วไปด่าเมียเขาบ้านเดือดร้อนถึงเมียเขาบ้านพ่นเดือดร้อนว่าเฮ้กันอูถังอยู่ด้วยกันมาเป็น6-7 ปีมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันกระตึ้งก็เกิดเหตุการณ์อีกกับเดียดตั้งแต่อีนี่มาอยู่เนี่ยอีโลจะได้ฮะโสอยู่กับข้าทุกวันมันหมดเหมือนกันคะเนี่ยบรรยากาศยังงั้นอย่างเปิ่นพ่องตักน้ำตามข้าวนี่ฮะมอนี่เต็มแล้วมดเต็มที่ไหนตาบอดบ่ข้าจะไปกินป่ะมีขอดก้นขลงสุกินกะตะกี้ข้าสวยตีนมึงต้องยาล่ำยาเหลียที่ผัวมึงนะก็ไปว่ากุ้มจะเงากูกับหูอยู่เขาน้ำบอลสวยตีนไม่ไปมอบนเงาฮะกูกับจะเงาพันมาว่ากูยังกุ้มจะสวยตั้งนอกแล้วกูจุ่มไหนพ่นรอเสเหลียเก่าโอ้นักกูสาวยังไปตองเน่าไอ้ยังกูเสนะกูเสกิกอกมามึงเคยเจ็บแหละถึงวันนี้แหละแต่ก่อนมันจะเกิดเถียงกูนะฮะมึงร้องบอกแล้วกูกับมีอาวุธนะมึงเคยเจ็บกะมึงก็เคยเจ็บกะขามาอยู่ใกล้กูนะไม่ล้ำเหลียนะอยู่ด้วยกันเต็มได้พอน้องอมิตรตากับปัญญากับหัวมันกะฮะมันปฏิบัติกะจะรับกับตีนหัวลูกมั่มเจ้าตักหน้ามือสวยหน้าแปลงฟันมือมดอันนั้นไม่มิตรตานี่มันกูมึงเอาเป็นตัวอย่างฟังถ้าจะอีนะมึงอยู่ในกลุ่มได้เดี๋ยวเจ็บกระส่วนมาของกูกระส่วนกูคนละส่วนกันจะมายุ่งสึกกันเลยกันทำแรงนี่เนี่ยกิมล้ำกูจะเตะวันเจ็ดเตี่ยคำนี้มึงต้องกลัวทำคืนนี้มึงกินกูจะเตะมึงเป็นกันกูเนี่ยเรียกต้องกินโอ้ฟิตกันเข้าฟิตกันเข้าเฮียนหลังน่ะกับฟิตกันเฮียนหลังนี่กับฟิตกันมีตาตาเป็นตัวอย่างเซลเป็นจะได้ฟังว่านี่อย่ามาตาใส่แอซิโดมากะแอซิโดใช่เด้อยังปูพายนะกะปูหยังผัวกูนะกะมันอย่างมันซื้อแอซิโดใหม่มาเหอะใช่ลุดไลเนอร์อย่างอีเป็นตีไม่ตามาอยู่นะกะแต่เจ้าไปซักผ้าเดินไก่หนตางกูนอนพอทีนี้ผัวกูโหลดไปพอตีอย่างเต่าเป็นอะไรนั่นกะอย่างเดียวกันผัวข้าเซมเน็ตมันเป็นจะได้ถ้าเราถึงวันนี้มันได้นอนได้กันเลยพิษได้กันเลยมาเด็ดยอดอีน้องเนี่ยเอามาเปรียบมาเตะมาถูวายอีน้องนั่นดีจะอันจะอีไล่ข้าหนีเดี๋ยวนี้เขาตึ้มย้อมนะข้าดูว่ามันสมควรนะที่มาไล่สูนี้นั่นยังสูงามกันอยู่ด้วยกันจนไม่หลงไม่เต้าอ้ำเดียวนี่นะเขาตั้งกลุ่มเลยห้องมาประธานเมย์บ้านเมียผู้ใหญ่เมียอบตเมียสอทอห้องมาหมดมาเดียวนี่วันนี้มันจะไปตักน้ำมันจะไปตักน้ำที่เกาะซ้ายที่เขาคุกันไว้แปลงกันไว้นะวันนี้ถ้ามันไปงั้นเขาดักเนาะเขาดักแซบเล่มตรงหัวสักคนไปดักแซบอย่าไปดักดักตีกะไปดักตีมันโมเดลรวมกลุ่มกันล่ะป่อหอป่อเฮียนมีตากับไปแล้วนี่ต่อครับทราบครับก็นี่ครับน้ำผู้ไปโลดน้ำผู้ไปตักน้ำเล็กไหลนึกเปิ้งบ่หรออิดเอ็ดมันหูมันดังเนาะการไปตัวสักพาไปตัวร้องเพลงไปตัวร้องเพลงด้วยเสียสาวติสวนหอมเฮ้ยหมูสูมาเพ่ได้ยินครับตอมเสียอกเสียใจเสียงหมาเห่านั่นมาอย่างคะมาทำไมคะคุณพี่เดี๋ยวก่อนอีน้องเจ้าอันนี้มันเป็นห้อยตีนไผ่ล้ำเหลือเนี่ยห้อยตีนน้องในเจ้าน้องคนเดียวห้อยตีนนั่งห้อยตีนหมาก่อนน้องเตียวไปเตียวมาเจ้าแล้วบอเนี่ยมันตักกับตักกำเดียวกันอย่ามาเตียวแวดไปแวดมาคูณบัดคนมาเอาตักบอลลูนก็จะกินได้อะก้าน้องกำลังฮะเจ้าเม่นแล้วเจ้าน้ำบอกก็ต้องคุดไปตักถ้าคุดไปฝังปีกห้องคุมผีอะกับเจ้าปากเจ็บปากไม่มาอยู่ไหมอันเนี้ยก็เมียผู้จุจ๊กแม่นละเจ้าถูกต้องราคาอมิตรดาเองค่ะอ๋อน้องมิตากันทั้งวันปีขอถามหน่อยปีนะกับมิตาเล่นนี่เราพอห้องอย่างห้องขี้มันสูงปานนี้ใช่ไหมเถียงต้องฝากหลักดินแล้วมันจะได้ปีก็ปีขดุนหลักดินน้องก็จะหลักคือละอ่อนจะได้มาเถียงคนใหญ่วันนี้หมูเฮาตั้งหลายอย่าแก้วอย่าค้ำอย่าจันอย่ามีฮะกันใหญ่ก็น้องแป้มตัวเหือปีเจ้ามาเดียวเนี่ยหันก็อย่างเจ้าตะบอลมึงคุดไปกะมีไผ่คุดมาอยู่ก่อนเปิดพักกันคุดแล้วมึงจะมาเอาอย่างมาเดียวนี่ถ้าจะอีนี่อยู่มาได้นะอีน้องอย่างเจ้าถ้าจะอีนี่อยู่เติมได้แล้วบ้านนี่บ้านมิตูกามนี่อยู่เติมมาได้ถ้าปียุมได้ปีก็ง่ายหนีเจ้าอยากเจ้าปีไปเลยเจ้าออกไปลึกค่ะ
กูมาอยู่ก่อนไล่กูหนี ค่ะ ส้มตายอีตัวนี้ขนาดนักเดียวมันจะหัวจักกู ถ้ามันสมกับชี้เกียร์เจ้าพี่ กำนันพอได้หญ้าแก้วหญ้าคำหญ้าสีปากไม้ขากถุมน้ำลายโหห้องไอ้ยะเฮินซีนขึ้นขาเอ็กจ่าปากป้องเอามือกะลังเต้าแอวปั้นหญ้ามุนยักมันด่าแปวแปวมันว่ามันแซวตบตีดาหน้าอีละอีมิตรตาเนี่ยกะมึงอยากให้บ้านกูเกิดเดือดร้อนเด็กกันสนังสติเป็นเพราะมึงหัวกูปั้มดิลูกกูก็จะปั้นนี่มึงดิจะปักกันตบหน้าตบตากับมึงเฮาตบหน้ามันเลย ตู้ห้าวกันบะเบะบะเบะบะเบะสิกผ้าสิกหัวปีเปิดดิเอาไปน้ำคู่น้ำ ไปสิกผ้าสิกหัวมือตีนตังลองน้ำ ลองน้ำเอ้ยให้ละบ่จำไว้นะจะมาสู้คนคนเดียวสู้คนหนึ่งหมู่จำไว้นะ พี่พามอยู่ไหนล่ะคะพี่พราม ให้ละบ่ พี่พราม อะไรเหรือจะอมิตรตาน้องโอ้เมียกูเป็นอะไรอย่างมานี่โอ้ถ้ามีความสุขละใครหัวเข้าบ้านมาหันนะ ผู้พายมันจะพูดอย่างเนี้ยกูไง มิตรตาอมล่างหมาแงบมันกะเมียหมาแงบมากะ มาปอบมาแม่งแงบสูงปานนี่ ล่างเพิงจีมากะ เฟิงยังไม่รู้กุ้ย ล่างไปย่ำใส่ตอใส่แตนมากะโอ้ทำได้เรื่องได้รับล่างผีเข้านะนี่ผีที่เข้าเมียกูแน่นอนโอ้เดี๋ยวก่อนกูจะเอากระถาบทใดว่าให้มันก่อนโอ้ผีกะอมผีเข็นอมผีหยักอมผีเย็นผีตัวใดกะตามเข็นหือเมียแห่งข้าลังมันจะมาตายกับวันนี้ข้าจะเอามีดตั้งเขาลินปีให้มันตายอมสัวฮาเทคออกแล้วบ่เนี่ยมันจะเหลือสู้โชคเป็นไงฮะ ผู้พายประตดเสนากว่าป่วยอย่ามานะ ต้นเป็นต้นกระถาโอ้ยกระถาก ระถาเหม็นนะนี่กระถาบูดนี่ มันปวดมันตอนละกระถาปลายเตียงแล้วมัน กระถา ปวด ถ้าจะตายคำในต้องกระถามึงเลย เอาเบียเมตตาเฮ้ย เจ้า มันจะได้อย่ามาให้มาหุยอย่างมากูปีอย่าย้างมาเอาย้ามองใส่ตาบอ เสตามึงเตอ จะอีลำให้ลำเหลียจะได้เดี๋ยวนี้น้องมาให้มาหุยอย่าง ข้ามยอมตะกี้น้องไปซักผ้านะมูแม่บ้านประกันมารุมด่าดอง มันด่าเรื่องอย่าง มันว่าคือน้องมีผัวเท่า ก็เท่า น้องจะป้อใจ ก็น้องไปเถียงเขาอย่างกะไอ้กระเทืองเท่าแต่รู้ เอ้ยก็ไม่ได้หังว่าแต่น้องจะไปอันน้องจะไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่น้องคือพี่อยู่ โอ้ นี่คนเดียว ไปไม่ได้น้องจะจึงจะไปแล้วน้องมันจะอยู่เนี่ยมันจะสนใจคนอย่างนี้ได้ให้น้องจะเอา อยู่แต่นี่จะเอาอย่างกูปีจะหาเงิน บ้ามัน เลย มันอยู่กับชีวิตน้อง ไปอยู่ไปยังกับแม่มึงทิศนี้ทิศศีลกูปอมึงทิศนี้ทิศศีลกูเขาต้องอยู่ ไม่ได้ กับกู ถ้าว่าใครน้องอยู่ต้องไปสองคนใจมันคือน้อง ให้ที่ไหนมาจ่ายเอาเงินนะครับที่ไหนมาจ่ายน้องเฮ้ย แล้วก็ไปสอบมากับลูกพ่อเองสนับไปสองคนก็ไปขอเป็นว่าสองคนได้เลย แล้วปัจจุบันป้อมตันประโยชน์เจ้าผีบ้า ขอมาเลย เฮ้ยตุกใจแต่ย้ำเท่าย้ำเท่าผู้พับชุก อมิตรดาหรอเดี๋ยวคุณสั่งจุกๆไปนะ กูไปค่ากินน้ำก่อนเปลี่ยนกัน ไปสอบหาพระเวทสันไปสอบหาจุกๆเดี๋ยวออกบานย้ำเท่านี่เนี่ยดูปีเหยความจริงปออยู่60 ปลายล่ะ อย่างผีซึงพอยังเคยหาคนกินน้ำว่ะ โอ้โหอันนี้ผมจะห้องกินวันนี้เนาะ ขึ้นมานี่มากินคำเตียนี่ โอ้นี่ห้องหู วันนี้เสมอกล่องกับได้จ่วยเขาเหี้ยอีดมาต้นกูเตียมันมีละอ่อนมาต้นตุ่มตั้มนี่ ผลมาคนเผือกกันคนปลายกันมันจะคนละยังกัน มาเดี๋ยวนี้อมิตรตาอยู่ตึ้มได้จะฮื้อปีไปไหนก่อน ไปสอบหาคนใจมาให้น้องอันน้องจะอยู่ตัวแล้วนะน้องจะปิ๊กไปอยู่ในปอดในแม่ของน้องเลยนะทำไปหาคนรับใจมาให้น้องนี่ ตุกใจผู้พัมเท่าย้ำเท่าเป็นจะอันเนาะครับเหตุว่าความอยากได้ใครมีในชีวิตของคนเท่ามีเมียลูกมาได้เมียน้อยเมียสาวก็จำเป็นกับตุกใจย้ำเท่าโอ้จำเป็นได้ออกบ้านออกจ้องย้ำเท่าจะสั่งจะลากันผู้พัมเท่ามึงจะกินยังก็กินหักไก่ยังก็หักไก่จะไปต้อยเอานะมึงได้ยินของพระเวสสันดรพระเวสสันดรมันมีลูก2 คนไปขอมาเป็นคนใจกูเลยเปิ้นฮื้อตานทุกอย่างเจ้าอยู่ในป่นเขาวงกฏคีรีข้ามาได้2 กุมารปิ้งมามึงอย่าปิ้งเข้าบ้านพูดจะไล่มึงไปเอาไปกิน
นเหี้ยตับปุดไซรอนในกะไปกูจงบอกเกลือให้มึงกินเอาไปเสาะทั้งหน้าเข้ามีกะเกลือ น้องเด้อขอหอมแก้มสักคำหนึ่ง ไปหอมไปเหอะมันยังพอลูกโอ้หนวดกำโกน ขเจเร็วๆเล่นปล่อยจะไปแล้วนะลูกนะ เป็นมันอยากกูขี้จ่าพอลูก ขเจเร็ว ไปทางไหนกับไปผู้พานับไป ไปเด้อ ไป ไปแล้วนะจ๊ะที่รัก ดู เนี่ย ช่างลูกช่างเมีย ย้อนเมียสาวเป็นเหตุโล มันจะได้เมียสาวเป็นเหตุ นี่ถ้าเป็นภาคกลางมันจะมีแลหรอบทนี่มันจะมี แลจะ แล ได้ กันโอ้แลเพื่อเกินการตีทำนองของภาคกลางสถานทั้งหลายเพิ่นได้ยินหรอกะ มึงได้ยิน ได้ยินแล้วก็แลก็ได้ยินแล้วก็ครับ เจ้าไผ่โมว่าได้ยินอยู่ย่องย่อง เออ แย่ง เพิ่นมีทำนองของเพิ่นโล มันว่าจะได้อ๋อ อันนี้เพราะเพิ่นห้องแลเพราะเมียสาวเป็นเหตุใครได้ยินก็ ใครได้ยิน เก็บมาคนสาวว่าเล่น ใส่ตัวเจ้านางเงิน เพราะเพิ่นมีของเพิ่นโล เอาแล้วว่าสักหน่อยแล้ว เพราะเป็นเหตุ มีกล่องหรอ โดยเมียสาวอายุราว14-15ชื่อมิงมิตรนาโอดวงจิตนามิตรตาดารูปร่างโสภางามวิไรอยากจะได้ซึ่งทาสาเอามาเป็นข้าให้ช่วงชายขจายไปไหม ขยันกันล้างบอล เมียมาไหล ตันจบสักอย่าง ขนาดปู่ชูจกก็จำเป็นดำดอนซอนป่าเพื่อไปเสาะหาเจ้ากันหาและจารี ดวงคนหลังจะตก หนทางมีตั้งใดจำเป็นไตไปจน เจ้า ใด ตาคนหลังจะขาดมัน ครับ ถึงมีความผิดพลาดของมันโลก ครับ หลงไปเมืองเจตระอุดรเมียงพระเวทสำนอนเขานานั่นเป็นนาเดียนนี่เปิ่นตีเข้ากันเต็มตุงเขาหันคนเฮาจุจกหลงไปก็เอินถามล่ะ โอ้ลูกอย่าไปตีนายอย่างมันเอง ข้ากำลังจะไปหาเวทสันดรท่านรู้ไหมเวทสันดรอยู่ที่ไหน มึงเป็นไผ่ปู่ชูจก ข้าเป็นชูชกกำลังจะไปขอกันหาเรชาลีท่านบ เพ อก ราะแม่สันดอนมันหนีไปอยู่ในป่าดันยังก็เปิดให้จะไล่เฮิร์มแล้วพอดีไปนั่นกับไป ไม่ต้องมาไล่กันด้วย ไปนิสัยบัดนี้ไป เปิ่นไล่ออกบ้านออกจองโลกอินดูก็เอาคนเฮาอ้อ นั่น ดำดอนซ้อนป่าบุบุญสุนห้วย ไปปะใส่เมืองสปะเมืองน่ะ ปะเมืองสปะเมือง ไป เนี่ย ปะจะได้ทำบันว่าจะได้ถูกไปปะใส่เมืองลาวบันว่าจะได้ก็ โอ้กำลาวกับคนกระทักภาษาของเมืองโลด ว่าจะได้อ่ะ เจ้าเว้าพระฉาแขวได้บ่ นั่นว่ายังได้ เบิดไปเดินดำหำเสา มันจะไม่เอาเศร้า มันอู้ ลง จ้า ไป ว่ะ น่ะ ลงไปแบบแม่งญี่ปุ่นมาลูก ไปมัดขปิดขับแขวโลด ญี่ปุ่นว่าจะได้อ่ะ อาริงกะโตฮานาตะ ภาษาเกาหลีอ่ะกำลังดังในภาษาเกาหลี ภาษาเกาหลี เออ ทรงอยู่ไหน ฮะ ทรงอยู่ไหน เกาหลีนะอะไรอย่างก็ ทรงอยู่ไหน มีชักซองที่กระตุกครับ นั่นน่ะกับอยู่ในสลุงนี่ไปเขียวเขียวละเงือกละเงินเนี่ยไปหน่อยตรงนั้นแตกผะแตกไฟ ลงไปเป็นบ้านเป็นเมืองก็นั่นจะหลงเข้าไปในป่า ไปหลงไปในป่าหรอในคณะนั่นในป่าอรัญญาป่าไม้ก็ยังมีพลานผู้หนึ่งนะ ชื่อว่า เจตบุตร เจตบุตรน่ะเป็นการอะไรอย่าง ก็นั่นอยู่ในกันมหาปนจุลปน ครับ ปลาหมา32ตัว ครับ แต่ในถ้ำนี่เป็นว่ามี42กันนะครับ อันนี้บ่เคยเอามาสักเตียนะแต่จัวขึ้นมาถึงแต่คนแต่จัวขึ้นมาเนี่ยนะครับ ครับในขนาดนั้นปู่พามเจตบุตรเลี้ยงหมาไป32 ตัวในการจุจก ปลา ตัว หมา ตีหนึ่ง 32ตัวมาเสาะสอดเหรอ ครับ ห้องหมามาแล้วโอ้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 โลดห้องหมาถึง32ตนโลนมาหมดฟังสัญญาณของนายวันเจตบุตรหรอ นั่น นี่ฟังจื่อหมาเนอะสตาทั้งหลายนี่ ตามาตังปากกาเสนโตสันทาโสโจติโตพระมานะสิญาพระมโนกัมมาคิติญาณตังปฏิเสวิธาดังนี้ภิกขเว ดูลาพี่กูตั้งหลายอันว่าพรามผู้บาปใบเมียด่าใจจำไปบีใจอะไร โดยกามาราดเอาอำนาจแห่งตันหา มันป้าเอาไม่เต่าห่อเข้ากับเครื่องปูจาไฟ
ก็เข้าไปสะเวยตุกในป่าละกิลีอันมีราชสีแรดจา สุงสิมสร้างอยู่อาลาสาไลมันเที่ยวไปใจสู่ป่าไม้ดงนามาพลันเจตาบุตรแล้วก็มาหอมเห่าเท่ารัวเก่ากลัวตาย พระหมายเลี้ยงไว้ส่วนจูจักรพรรมผู้บาปใบมันแล้วก็เข้าป่าไม่ดงนา ก็ไปโปบสู้นั่งขามาแห่งพันเจตาบุตรเดินลาติ่มทั่วป่าเมามัวหานพามเท่าว่าผู้บ่เล่าเหมือนเต่าลามางาตั้งหลายก็มาหอมเห่าหลวงลาย พามกว่าตายแล่นหนีตกไตมาพามเจตบุตรเลี้ยงไว้42 ตัวมีลูกปูนกว่าสูงใหญ่เห่าแล้วไรครบตัว ตัวหนึ่งชื่อว่ามาปูตูบมันจังแก่นซึ่งครบเครื่องกับตัวหนึ่งชื่อว่ามาปูตาบมันจังสาบจอมรอย ตัวหนึ่งชื่อว่าปูดำเอาเอโปกหางข้างขาคืนฝูงสัตว์ตื่นตัวราตรีตัวหนึ่งชื่อว่าปูหูรีหางดอกตัวหนึ่งชื่อว่าปูดอกมันจังสุกซอกในล้อมหลอดหันสัตว์มามันก็ยอมไล่กันเข้าไกลมันแล้วก็เป่าเปิบเอา ตัวหนึ่งชื่อว่าปูเป่าใจกาดตัวหนึ่งชื่อว่าปูปั้นใจกาตินนาวุกนายามเดียวเล่นซับมาเสียวเลยไหลคุณหันสัตว์เข้าไกลเป่าเปิบเมาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวซาเด็ดหมัดเม่นมันหลงป่าได้7 วันมันก็คืนมาลอ ตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ดำปอดตาแหวนตัวหนึ่งชื่อว่าปูแซมเม่นหางเก่ามันเห่าเนื้อไหลตันต่างตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้แดงด่างมันจังนอนพังล้อแห่งเจ้า ตัวหนึ่งชื่อว่ามาปูเต้าหากปิ่นมาเท่ามันจังอยู่เฝ้าหัวคันใดตัวหนึ่งชื่อเวียจีใจไว้อันหันอันใดมันก็คบก็กาบไหลเล่นพระภาพยามเดียว ตัวหนึ่งชื่อว่าสารลับชาเหลียวดำปอดมันจังสู้หู้หลอดหาหอยคอยดูตาแห่งเจ้าตัวหนึ่งชื่อว่าอีเต้าห่างเป็นมาเต้าแต่พ่อแม่มันมาเล่งมากขาคอยแม่นใจลูกแกนหนตังมันหันละสลังสาลังไฟแยกคบขับแผกตกดอยเปาะ เนาะ เอาไปให้16 ตัวก่อน เปิดไม่30ไปกับตัวก่อนนะอ๋อบัดเดียวนี่คอนเลยนะ คอนหยัง โอ้พอจะ2 โมงนี่แล้วบ่ายโมงปลายแล้วบ่ายโมง10ปลายแล้วเดี๋ยวจะขึ้นทำจุลปุนอยู่ดูเนี่ยหมาตั้ง32 ตัวอันในพานเจตบุตรเลี้ยงไว้มาตัวหาในพานเจตบุตรหลอดโตคณะนั่นปะใส่จูจุกไทยทำว่าไว้เท่าลวกเก่ากลัวตายขยุยขยายขึ้นต้นไม่ซานตานยานตกใส่ไม่กาวเปล่าวาวตกใส่ไม่มีหนีขึ้นเก้าสีเสียดอีโลเบียดไปหาเก้ามาโตให้อยู่บนก็ไม่อูจ่าอยู่ยกป้าโตในพานเจตบุตรหันมา32 ตัวลุ่นฟังเสียงไหนมันเป็นไหนฟังเสียงเหนือแบบเป็นไตเสียงฟังเสียงไตมันเป็นเหนือก็เลยตัวกุลหมาตั้ง32 ตัวไปปะใส่จุกให้อยู่บนก็ไม่บนยกในขนาดนั้นปูพามจุจุกอันนี้คือใครมาทำไมที่นี่ แล้วท่านเป็นใครมาถามเราเนี่ยฮดมาอย่างในป่าแห่งนี้อ๋อกะข้ากับเป็นข้าใจของพญาสนใจบุญพญาสนใจคือไผเป็นกษัตริย์แห่งเมืองเจตระอุดรเปิดอังฮือคานี่เอาจดหมายไปยื่นเฮเวสันดอนนี่มนเวสันดอนซิกไปเป็นมหากษัตริย์ยังเก่าพ่อเขาว่าเวสันดอนครับแม่นเหตุการณ์สันได้เข้ามาอย่างอีมีหลักฐานอันใดยื่นจดหมายหรือว่ายื่นสารขึ้นมาข้าพอได้ข้าหู้ไว้ข้าจะปล่อยให้เขาไปจุจกมือจกเข้าไปในถุงปะใส่บอกไม่ไผ่ใส่เกลือหรออันจกขันยังยื่นออกมาแล้วนี่แล้วอันนี้คือยังพาห่อทำโอ้แต่เล่มเล่นท่าห่อทำยังนี่ยังอันนี้เป็นจดหมายพญาสนใจแล้วจะได้เปิ้นเขียนใส่นี่นี่
เขียนว่าจะได้ คือข้าไปยืนคือเวทสันดร คาเตอ่านได้ก่อ อ่ะร้องพอเลยนี่ไผจะไปกาเต อัน จดหมายเจ้าอยู่หัวอย่า ดู ประหารเก้าโชโคตรนั่น ถ้าว่าอ่านมันได้บอกหูความไหนเป็นมา โต ขอท่านเจรจากล่าวตาม จุโจกกับจุแหละ เป้าในพานเจตบุตรโลออเดอร์เลยนะคะจะขอไปยืนคือขอท่านเปิดตังค์ค่ะด้วยว่านายพานเจตบุตรได้ยินอันสันโจโจ นั่น ห้องจุโจกลงมากินเขาหรอก ครับ ถ้าอย่างนั้นเชิญท่านชูชก ลงจากต้นไม้ก่อนเถิดว่ะได้เดี๋ยวเราจะลงกำลังจะก้าวแข่งลงก็ไม่เดี๋ยวก่อนงับหมาตั้ง32พอเลยไปมัดให้ก่อนเอาหมาไปมัดแล้วมดคนตีคนตางแล้วปุ๊บเนี่ยเจิญจุจกลงมาฉันหัวมันลูกไม้ ครับ โจรอิ่มไส้สำราญแล้วก็บอกคนตางไตคือแกจุจกเข้มกำนะลูกว่าไม่เจ้าบอกนะ ให้ท่านเดินออกไปตรงนี้ แล้วจะไปเจออะไร จะไปเจอรถเหลือง รถรอบเวียงนั่นเหรอ แม่นแล้วโบกแล้วไปลงที่ขนส่งมันจะพาท่านไปเองวะ ดู เนี่ยสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง จุโจกก็เลยหูตามกับเจวิตบุตรเกิงหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยกับนี่ปุ๊บทำมาเทศนาจุโจกก็จบลงตึกนี้ ครับ ในการตวนเตียวทำแหมผูกต่อไปเจือว่าทำจุระปน เป็นรัตนาเดียวยังกะ แม่น กับกระเดียวอันน่ะ เดี๋ยว สมมติว่ารวบเลย รวบ ผมได้ฟังกันอ่ะ ได้ฟัง ธรรมเทศนาจูจก ครับ ประดับประดาไปโดย พระคาถา70 พระคาถา เล่าโดยอันยออันแคบได้ละเอียดได้ประมาณ แม่น เพราะว่าถ้าว่าเล่าติ๋มแต่วันนี้วันทำมันเตี่ยนี่ นั่นน่ะ เนี่ยสุดท้ายมาแล้วปุ๊บสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องธรรมเทศนาแห่งผูกหนึ่งที่ชื่อว่า จุลปน เพราะว่าพราหมณ์เจตบุตรได้บอกคนต่างทำพวกนี้เป็นทำเตดในอีปอยแมนเนอะเพราะว่ามันเป็นทำลำดับปลาเนาะมันกะอู้กับปลาอย่างเดียวจะให้2 ตัวนั้นมันเล่าเรื่องปลากับคมเป็นไปมันได้ละก็เลยเตดแบบธรรมวัตรแบบโบราณเนาะลำดามาถึงจุลโปนการคาถาว่ายังไงทุกปีขึ้นหน่อย ลำดับต่อนี้เนอธรรมเทศนาจุลปนลำดับต่อจากจุจก ครับ เอวังเจตบุตโตพลัมมานังโพเจตาวาปาไทยญาสันทายาสัตตาทุโนตุมพระเจวาปกามิจติกันจัตตาตาวามาคาทาเปตัวทักขิหาทาอุนทาขีปาปิงาตัวมหาตัตตาสาวาโนกาสังอาจิขันโตอาหังลำดับลำดาธรรมละมาเทศนามาส่วนพรานเจตาบุตรผู้ใจงามยังจัวจะกาพามผู้เทา อิ่มข้าวโดยน้ำอาหารแล้วเหือตุ้มฟ้างามมันใหญ่อันเต็มไปโดยน้ำเพิงและขาทาลายเนื้อสุกแห้งไหลบ่อเศร้าเพื่อจักเหือเป็นเข้าไตเข้าโท ทำจุงทงใจกวางจักปวกจักบอกยังที่อยู่พระเจ้าจางกาสาธาราจิงโยกแขนขัวกวัดไก่จีวาวาดแก่พรำจักบอกยังสาลางามแก้วกวางแห่งพระเจ้าจางเวทสันดอนก็กล่าวอาทีก่อนตันต่อไหวหน้าหล่อมากค่าก ล่าวเป็นการถามว่าเอสะเสโรพระเมปัปปัตโตขันธมโนญาตาตาเวสันตาโลราชาสหปุตติสามาธิดังนี้เป็นเก้าดูราพามเทาผู้เป็นคนใจเจ้าละบ่ปองามตั้นพามจุงมานี่กูจักจียังอาสาลมเขานั่นโกมงามเลิศแล้ว ประดับด้วยเกี่ยวหินพาชื่อว่าเขาขันธามาธนาปราญญาวิสันตาราเจ้าจ้างผู้อยู่สิบสังกาตำผลโดยเมียตุนเลิศเลี้ยวกำตังลูกเกี่ยวอุดมในอาสรุมที่ใด ท่านพามไปแล้วก็จังหันว่าท่านจุงเข้ากว่าตุมละหนทางนี้เตอเอเตสินิลาพา
ติสันติพระมาตัลลาลตุมาขันตาห้ามผ้าปูนตาลิลาอาจาปตาอันว่าไม่ตั้งหลายงามใจจ้างำใหญ่ล้ำใหญ่มาหันมาทรงพาลาหลายหลากทวนตุงผากนาโอกาตามีลำสูงใสสะอาดปิ่นดังอากาศกลางหาวอันเต็มไปโดยหมู่ดาวทั้งหลายนั่นแหละตุ้มมาไม่ตาแบกไม่บางไม่โหกวางตุ่มน้ำไม่ละตาเขียนทางหนุ่มเกียงไม่เรียงไม่ดอกจอไม่ละสะดอกเปลือกบางไม่ยุงไม่ยางพันเปื่อนนกแอนเล่นเลื่อนไปมาว่าสาขาและใบไม้ในที่ไก่กวัดไก่ลมพัดไปไว้อ่อนเอือกน้อมมาเลือกไปมาปิ้นดังมาหน้าว่าอยู่ยังเท้าว่าขึ้นเล่าว่ากล่าวว่าเสียงใสนั่นแลปุอาอุปาริทุมปาริเยซูเสียงคิติโยวาเยซูเลงาญาเลนุนชาหาเการิราสังฆาสัมปาติตุมมาตุธามังเอเตกะสะกุนาอันว่านกต่างรายเรียงลายเสียงลำกองเกือผลลาดกร้องเสียงเบานกตาเบาเสียงสว่างนกก็ร่างเสียงใสบินไปจิ้มไกลเหนือหมู่ไม่นานนะขันเดิงยามมาร้องสวงเสียงมีกองเมามัวเขามีใจจุ่มจื่นนากว่าหมื่นลายแสนมาตุกแดนตุกดาวจำไปเป้าและปลายตานมีเสียงหวานใจจะดังเสียงคำติบแห่งนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาเวียงสวรรค์นั่นแหละนาทำเมดูราตันฟ้ามันว่าป่านาดูงาใสฟองเต็มไปด้วยดอกไม้ยองเรียงไรแม่นคนผุงใดไปลอดหานในป่าที่นั่นก็ยินดีปิ่นที่สันโนกเสนเต้าแม่นคนอยู่เก่าก็อยู่สุขใจอาจสะโมอันว่าอาสรมทันทายอินทาแต่งไว้ดูงามมาบอกกลัวคำแซวสู่แม่นเหมือนตีโยแห่งเทวดาตั้งหลายนั่นแลพรานเฮยหยัดท่าอ้อยสันตาโรราชาสหาพุทธเดหิสามาติทารินตุพลัมมานังอาจาจามัชาราทังจำมาวาสีชามาเตสีสาตะเวทางนามินสติส่วนพระญาเวสันตาราแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงโกดก็มีใจโอดกาตำเตียนทุกคำเจ้าเนื้อบ่อเศร้าใสงามตันพรามก็ได้ไปหลอดหันในตีนั่นก็หักจังหานโรงถามตนซักสวดอันอยู่กับมาโดยนางนาเตวีกับตั้งจาลีแลกันหาลูกเต้ากลางดันดาวดงลีพระลาสีบุญกว้างศีลบ่มั่งภาวนาตารินโตพงผิวพันวิเศษเอาเป็ดเป็นหรือสีถือขอเร็วมีเงาเยินเก่าผมจื่นปิ่นราชดาจมนาวาสีตันนาโต้งนางเสือไล่ยาหยุ่นนอนเหนือฝุ่นดินทรายย่อมือท่าวายชุ่มสอบไว้นุบหนอบกองไฟเปียวเสงใสบ่อเศร้าทุกคำเจ้าเป็นวัดแห่งพระลาสีเลนาอัมภากะปิธาปาสาสาลาอุมปูวีเพกาหาริกาติงอาปะกาลาอัตตะละธาพระมณีจาจารุ
ติมปารุขาเจตทานิโคธาราชกาปินทานามุทะกุกาเลวนาตินิเจปากามุทุมภาลาในกาลยามนานจิตบุตรใจครานจักบอกตีสำลานแห่งเจ้าเต้าตนเงาเวทสันดรก็เก่าอธิก่อนยิ่งกว่าเก่ายกมือเล่าพันละนาวดุราตันพามผู้เท่าหัวงอกกูจักบอกด้วยดีหมากม่วงมีหลายหมู่ตั้งตนอยู่เหมมาปานในสถานหลวงล่ำสุกดีพรำดูลประจิตไม่มาควิดสูงใบน้อยขนุนห้อยยังงานำนาไม่ละชาบามีงาวันชมพูล้วนลูกสุกแขวนหมากเห็นสุกละสะอาดไม่หมากหาดสุกงามละหมากละสะดอและคำปอมมาเปลี่ยนแวดล้อมดูงามฝ่าแป้งงามละดูวิเศษซาเองเต็ดดูงามมีลูกไหลล้ำใหญ่น้อยหวานจีจอยมีวันไม่หมากไม่ตันสุกขากล่อมหมากวิดอมลูกงาหมากบิดนอมลูกกลมหมากยมสุกเล็ดนาดาดดิมมาและผาดมีหลายหมากเกลือยายสุกบ่เศร้าลูกแต่เท่าลุงแต่เก้าถึงไปคนไปยากายก็กินเอาง่ายพอดังรูปไปมือมาที่นั่นนาดงใหญ่มีตังไม่อกไก่ตั้งอยู่ใหญ่กันนาตั้งหลายวันหลายพอกมีจริงเป็นดอกดวงเผยกิ่งแก้มเพยชูกำมีทั้งกลุ่มน้ำและตุ่มดอกฟวงฟูไม่หมูกหลวงดอกงาทีทวานไม่หมูกน้อยดอกล้วนแก้มใบหมวกสร้างงาใสวันจืนนาโซบานจืนจ้อยลูกไม่งาใหญ่น้อยพอดีนี่โคทาลามีหลายลำสุกแก้มพำควันกินหล่นตกดินเรืองเรือไม่มากเดือเรือลายลูกมันใหญ่แต่เก่าตาลาบต่อเท่าถึงปลายก็มีประการข้าวดงป่าไม้กิลีข้าวของไม่โมสร้างบงเป็นโป่งหอมไม่เต้งไม่เองเลี้ยงลายเป็นจุมมีกิ่งใบมุงห่มเปื้อนไม่ไล่ไม่บงโป่งขึ้นสอดซ่องในคงเขียนห้องในไผ่บอกกลางใหญ่น้อยนางนี่ลามลายมาก็กิ่งใบเหี่ยวไม่สั่งห้อยจับใจลางตัวเพื่อเอาลูกน้อยห้องอยู่บ่อยกิ่งไม้หงสาตางลายเตียวไก่สอดใสเสียงห้องแหบให้เหมือนคนเหลวพอไปไม่ล่นใบซอยสองเหลวพอดูดอยเป็นเมยหมอกมอมเสียงนกเสียงหนูมันมาลำทองเสียงวิงวอนม่วนนักเสียงนกป่าตามาจะปักตักเสียงอ่อนนวลใหญ่นกหมูเก้าแขกเต้าแลนัวตั้งนก
ปาตาอีลุงและอีนกเซลกินปีบินหนีปากหินมาไก่จอยวอยขอบฟ้าตั้งวันนางอันว่าป่านั้นนาหอมซาดินสมดิดไปโดยกิ่งไม้และใบไม้เรียนย่อมใดชมจื่นยินดีสัตตามีหลายหลากหอมยิ่งหากและสวดตั้งลบไปโดยพระราอันมาเมเพืองแก้มเมงผู้บินเข้าสู่ดอกดวงหอมบินไปตอมพัดหลอบร้องแล้วสอดไปมาสะกูนาตั้งหลายมีมากมายมีหลายหลากหลายประเภทร้องขันเกตเสียงมวลมาพร้อมส่วนสาลาเขาเกิดมาสองขาบเกิดมาจากตองสากูนาและเกิดมาในไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันมีวันหน้าหลายหลากเป็นดังท่านหากได้หันมาปากันมาเกิดก้องเสียงร้องท้องเชิงการโมตันตีก็จมจืนขันซาโพกับโดยละเมียตนบินสนดูร้องเสียงมีกองอาลามก็มีหันแหล่พามเฮยเจตปุโตอันว่าพามเจตบุตรโหชาลาดอันเต้าเจวราชเมืองขวางหักใส่ต่างไว้หักษาประตูป่าไม้หิมมาพานก็เก่าขันคาถาว่าดังนี้อาทิตาทาสกูนาสันตินาวานาภาหูสิทามุทานาติสหภาลีญาหิทามันธานังภากูชิโนพระเมดุกาลตันพามันวานกสีหมูบินชาสูไปมามีภาษาต่างๆลองเสียงสั่งเหมือนแน่หมู่หนึ่งลองซอเชว่าลูกใจเที่ยวลังป่อปิ่นเต้าหนอกินเมืองเต้าเรื่องจืนสู่อันว่านกหมู่หัวตีเขายินดีจมจืนเขาแล้วก็ยืนทะไหวพรว่าข้าแด่พระเวสสันดรปราบเงาพระราชาเจ้าจุงยินดีกับโดยสองสลีลูกเต้าและนางหนุ่มเนาหยอดเมียตนถ้าจะมีกังวลโศกเศร้าตัวคำเจ้าภาวนาแด่เตอว่าอนามกโมนั่นก็ชื่อว่านันนติกาติญาสากุณาอันว่านุงพักษาหลายม้วนชาผู้ทวนสองหมู่บินมาสับสาขาละกิ่งไม้ว่าพระนอไทยเป็นเจ้าลากลูกเต่าสุดใจลองอยู่ในละปฏิทางอาตีจิมคางอาสาลุมท่าไหวบุงคุ้มกับเก้าไว้พระนอเจ้าธรรมกาลสีว่าข้าแด่พระบุญมีวิเศษตุนมวลเก้าเกตเป็นจีขอพระลาสีเจียงเจ้าจุงมีอายุเตียงเต้าอย่าลีบเท่ารวยแรงอดใจแข็งในเถื่อนอยู่เป็นเปื่อนช่างและหลัดจะสิงอยู่รังปิงลูกเกี่ยวกับนักเลือดเดียวแม่เทวีแด่เตอละว่าลูกโมนาได้ยินเจอว่าจีวปุตาตาติญาสกุลนาส่วนว่านกทางหลายมวลหมู่บินซาสู่ไปมาเจอปิญาปุตตาลำร้องเสียงมีกองหิมปานก่อเก่านำมันสาการตามโบราณใสสวงเจียนจางทางถวายพรเทวาคาแด่พระโบราณเจ้าจางก็จุ้งอยู่เสพสางต่างบุญอย่าได้ถ้าลุ้นกำเขียดจุงรักษาลูกน้อยเนตรใส่ใจร้องวันนี้เสียเตอปีท้ายเมียมิงใจเจ้าหญิงสมสารเจ้าจึงอยู่สำลานกลางปากกว้างในรัตตั้งดงรีเป็นละสีต่อเต้าตุ้งคำเจ้าก็ตำเปลี่ยนเถอะว่าอำเหตุนั้นจริงได้
ชื่อว่าชีวะพุทธปิญาสีโนจะตุสะกูนาเจ้านกตั้งหลายพรำบอมมูทวนสีน้อมถวายปอนลาวาเทวะข้าเดพระเวทสันดรนอไทย อันอยู่ป่าไม้หิมวันยาคือผ่านความโศกเศร้าคือว่าเจ้าจันลีและการหาตังใจย้าแห่งเจ้าตนหนุ่มเนาใจบ้านอดอยู่ในดงดันป่าช้างกลางป่ากวางดงรีจงเป็นราศีซักสวดกินลูกไม้หาดหัวมันเป็นของฉันตั้งเข้าแก่พระทาแก่พระราชาเจ้าตั้งสององค์ใจละทะลวงสงเสพยาละมังเหตุและผลอย่าใดมีกังวลเดือดร้อนลำบากคอนข่มใจจุงคือมีไม่ตีจุ่มจืนไว้นบยืนเปียวไฟเตอว่าอันนุกหมูนั่นจริงว่าชีวะปุนตาปีญานั้นทูอันว่านุงตั้งหลายสีหมูบินมาสู่ศาลาบินไปมารับขังร้องท่องสั่งปุนฟังเข้ามาเป็นรีดีที่นางแถบข้างฟังโบกาลานีเลนะในไฟสนล้อมขาป่าไม้กูหากใดสู่อันท่านจุงเร็วฟันเขียวกว่าเดินเข้าฝ่าตั้งไก่ส่วนของกินอันใดพอแต่งท่านหากแบ่งเฮอกูคือเขาละสตูสะก่อนย่อยกินใดค่อยมีแห่งมามีตังละขนมแตกงาและเข้าก่อนน้ำอ้อยจอนอีดหวานละถนัดใจกูว่าเอาในถุงทันไทยจักและกันผู้เดียวกันจักเตียวไปนาเข้าสุปาแห่งไก่และนาพระเมดูราตันพมละยังมักโคอ่านว่าหนทางเตียวป่าไม่ปอใดใดคนเดียวกูจักเตียวไปสู่ทางที่อยู่แห่งเต้าอยู่ดันดาวเป็นชีเป็นหนทางดีปัดหลอดเกี่ยวซับสดกีลีหลานยินดีจริงบอกแม่นปูจากออกพันนาผักกันมาจากศาลาตันเต้าพระดันเดาดุงคิวคนตั้งเส้นเดียวสื่อนังเลปะการหนึ่งยังมีราศีตุลหนึ่งอยู่สิบช้างอยู่กลางป่ากวางดงที่ชื่อว่าจุตะลือสีสังสวดฉันลูกไม่เฮาว่ามันเป็นของฉันตุ้งคำเจ้าบ่ได้สุขเศร้าหิงสากาตั้มเมตตาภาวนาตุ้งเมื่อใจใส่เสื้อยินดีบวชเป็นลาสีเสพสร้างเพ่งไผ่ข้างตั้งเตียวบ่อผมละบ่อเขียวสังสินบ่อใดตื่นเต้นโมหามีทันตาพรำพอมมาบ่อเขียวบ่อย่อมส่องแสงงามมีหัวที่ตามไปด้วยฝุ่นใจบ่อคุณการใดทะลงสินใสสโรทันเข้าบวชในไพ่ด้วยใจเป็นองค์อาจหมวดเก้ากาดชาดาโจมมาว่าสีนุ่งหนังเสือลายที่ทวนยาวยิงล้วนปอวาลสมะเสตีนอนเหนือดินหนาบ่มีสัตว์ใบไม่รัดรองดินนะสะทายีนะจืนจอบใจไว้หนอบกองไฟมีเปี่ยวใสเหลือหลากอันนี้หากเป็นวัดแห่งเจ้าละสีตั้งไหลแลพรามเฮยท่านพามจุงเข้าไปใดดาดดละดาดดละขันเข็ดขุดเข้าสู่ยังตีอยู่ดาวองค์งามเลี้ยวจุงทำตุ้งชาหลอกงาเต้นดาวออกมาคาสีตุนนานาเท่นไทยมีจักบอกไว้แก่ท่านสาเลนาอีตังสู้ตัวพรำมันทุงเจตังคาตัว
ปาทักละขีนังอุลละทาจินโตปังกามิเยนนาสีอุจจโตอีสีพิกาเวดุราภิโคตังไหลมวลหมู่ทันนาผู้อรหันตา ส่วนจูจะกาผู้เท่าจัดเจือเผ่าวงสาพัมได้ยินกำงามแห่งผ่านจีตาบุตรบอกกล่าวตีอยู่เต่ากาสันตาปานาคีนังกาดัวก่อใดกะตำปาตั้งสินเลี้ยวยินดีจมจืนนอดน้อมเนินอันจุลีเจ้าละสีปุนกวางอยู่เสีบช่างเด่นได้มันก็เข้าไปท่าดาตีนานก็มีวันนั้นแหละนะ เนเพตังจะไปฟังตีกองตีละครั้งเดินเยอะขยมฟ้าน้อยการ นั่นเนาะคุณถึงว่าเลยเหรอ ปากพ่อปะทอบละเสียวมันมิดเดือนเนอร์ขยมฟ้าน้อย ไปเอากำสอง การเตะทำยังบ่เสร็จเรียบร้อยขอศรัทธาจะใหญ่น้อยจูงฟังแหมบ่ใจหาจาป้อเมินการเตะทำมหาจาด13กันมันก็มาเหงาอยู่เรือเกินบางคนนั่งฟังจนพ่อเฟินลวดลับไปเหียกวดจอยมาละเฮอตุเจ้าสองตนน้อยๆมากับจอยอยู่หนอคนเดียวก่อยอดใจฟังไปแหมหน่อยหนึ่งเตอะแม่บัวชาเร็วลูกขึ้นมาเร็วๆมาฟังข้าวสารกับซอยบอกว่าปอนานก็ว่าปอน้อยจูผู้หมูยิงใจอัตมาหมดน้อยจากสืบพลอยวอนขายเป็นละบำล้านหน้าใจเมินมาก่อนกีคือขันติปารมีธรรมข้ออ่อนนี้อยู่ที่ตัวตนจูคนถึงบ่มีเงินคำลามล้นขอให้มันสากาบไว้มือ10 นิ้วต่างดวงดอกไม้แล้วเคลื่อนกับหนอบางคมก็หากจักเป็นโนภาพลตั้งจัดนี้และจัดหน้านำตัวเฮาขึ้นสู่จันทร์ฟ้าหล่อพระนี้ป้านางแลเด นิธิตังขีญาสังวันนาวิเศษจากห้องเหตุทำจุลาปุณอันประดับประดาโดยภกาธาว่าได้35ภกาธาก็บังคุมสมเร็จศาลาเด็ดเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนเลยปากผมเนาะสาธุ สาธุ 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 พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทครับได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญคู่บุญนำพาสมณะสักยบุตร ผู้มีองค์ความรู้ในด้านการเทศมหาชาติเวสดรชาดกแบบประยุกต์และเป็นท่วงทำนองแบบพื้นบ้านล้านนา
สมณะทั้งสองรูปนั้นถือว่าเป็นนักเทศน์ชื่อดังคนเหนือ และภูมิลำเนาบ้านเกิดเมืองนองของท่านทั้งสองรูปก็คืออำเภอแจ้ห่มนะครับออกอัลบั้มมากมายเลยทีเดียวนะครับช่องทาง YouTube ด้วยแล้วก็มีแผ่นด้วยวันนี้ไม่ได้เอามาด้วยน้อง ติดตามนะครับทางเพจของท่านได้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพโรงทานนะครับที่ได้นำอาหารนะครับโรงทานน้ำปานะมากมายเลยทีเดียวตอนนี้ก็เปิดโรงทานตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้นะครับท่านที่หิวนะครับยังไม่ได้ทานอะไรมานะครับเรียนเชิญนะครับชานมไข่มุกของร้านชาทาวร้านชิคเก้นมูสนะครับโดยพันตำรวจโทจิรายุทธคงคลังคุณธนพรอนันตเศรษฐ์และก็ยังมีโรงทานอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าภาพทั้งสองกันเทศกันชูชกนะครับซึ่งเป็นกันที่5สำหรับผู้ที่เกิดปีมะโรงและก็กันจุลพลกันที่6สำหรับคนเกิดปีมะเสงโดยท่านพระครูโสพลวิทยาการเจ้าคณะอำเภอเสริมงามนะครับและคณะสงฆ์อำเภอเสริมงามตลอดจนถึงหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐเอกชนทั้งหมด30หน่วยงานด้วยกันของอำเภอเสริมงามนะครับตลอดจนถึงกันที่5ท่านพระครูพิสุทธิ์พัฒนาพิธานเจ้าคณะอำเภอก่อคาและคณะสงฆ์อำเภอก่อคาและหน่วยงานราชการนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ในเขตพื้นที่อำเภอก่อคามากมายนะครับถึง31หน่วยงานด้วยกันหากกับผมไม่ได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงนามหน่วยงานของท่านไม่ได้เรียงตามยศถาบรรดาศักดิ์ก็ต้องขอประทานอภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับในโอกาสเดียวกันนี้จะได้เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับกันชูชกกันที่5ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณพ่อวิสารครับตรีปิยรัตน์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาศาสตร์นครลำปางและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิบริษัท SCG จำกัดนะครับได้เข้าเทียบถวายท่านพระคุณเจ้าองค์ที่1ครับท่านพระคุณเจ้าพระอาจารย์ดนุพลมุนิวังโสสำนักวัดห้วยแหนตำบลแม่สุขอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางศิษย์เก่านะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของคณะสงฆ์ทุกวันนี้ก็เปิดโอกาสนะครับให้ฆราวาสนะครับได้มาร่ำเรียนด้วยนะครับกันที่2นะครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณแม่จำเนียนปิยลังกานะครับซึ่งวันนี้ก็นำโรงทานคณะศิษยานุศิษย์ครูบาบุญปิงกิติยาโนสำนักวัดป่าพระเจ้าอุทุมพรมาด้วยเรียนเชิญนะครับคุณแม่เป็นตัวแทนของโรงทานนะครับได้เข้าเทศถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้ารูปที่2นะครับพระอาจารย์อธิการเสวตปัญญาวชิโรเจ้าวัดวัดดอนชัยบ้านกิ่วตำบลแม่สุขอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางหรือว่าเสน่ห์กาหลงและคุณสิริลักษณ์ปิยะลังคุณสิริลักษณ์สุรัตน์ครับเรียนเชิญครับท่านไหนที่มีน้ำหยาดนะครับเตรียมน้ำหยาดเลยนะครับท่านพระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญทั้ง2รูปจะได้อนุโมทนาให้พรนะครับสำหรับเจ้าภาพเชิญนะครับท่านพศณรงค์ปัดแก้วนะครับลำดับลำดาต่อไปศรัทธาตั้งหลายไผมีน้ำหยาดก็เตรียมหยาดน้ำเน้อหลังจากทาปั่นป้อนแล้วสลาแห่เน้อก็เตรียมแห่เพลงแห่ขับหนักสะดุ้งนะเป็นการส่งเสพสร้างเทวดาเจิญลงมาเต่านี่ต่อไปจะเป็นเรื่องของพนางมาทีนะเรื่องของจารีกันหาจะต้องได้ปัดได้ผากได้จำได้จากซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นศรัทธาทั้งหลายเอาปอนเน้อยะถาวาลิวางหาปูลาปาลิปูเลนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติเอจิตังปาทิตังตุมหังคิปะเมวะสมีจันตุสเปปูเลนตุสังกปาจันโทปันนะละโสยะถามานิโจติละโสยะถาวิวัชชันโตสาพะโลโกวินาสันตุมาเต
ภวาวันตรายโยสุขีทีกาภวะอภิวาทนาสีเลชนิจจังอุทาปัจจายโนจัตตาโลวาทันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสาพบังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตภวันตุสาพมังคลังลาคันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเต สาธุสาธุสาธุคณะศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาผู้มาร่วมในงานที่ถามถึงปกตืนหรือว่าปฏิทินล้านนานะครับขณะนี้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาสงฆ์นครลำปางนะครับได้นำปฏิทินหรือว่าปกตืนล้านนานะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคม 2567 ท่านจะหามื้อจันทร์วันดีเกียง59เสียติดกับจันทร์ยี่60เสียอังการวันเดียววันไหนวันจมวันฟูจะออกรถใหม่จะค้าขายลายล่องตองบ้านเตียวเมืองก้านกุ้งเจริญรุ่งเรืองนะวันไหนวันเก้ากองวันไหนวันที่จะขุดหลุมฝั่งเสาเอกมื้อจันทร์วันดีอยู่ในปกตืนและตอนนี้จะหมดแล้วนะครับให้ท่านบูชานะครับให้ท่านบูชา39 บาทนะครับท่านจะได้ทั้งภาพ4สีพิมพ์สวยงามนะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ซึ่งสถาปนาโดยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปัจจุบันนี้เปิดสอนหลักสูตรนะครับหลายหลักสูตรด้วยกันโดยเฉพาะหลักสูตรปริญญาตรีมี2 สาขาด้วยกันนะครับหลักสูตรพระพุทธศาสนาระดับปริญญาตรีครับหลักสูตรสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์และระดับปริญญาโทครับพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตและยังมีประกาศนียบัตรนะครับปัจจุบันนี้ก็มีนิสิตเรียนมากมายหลายรุ่นถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่คู่กับพี่น้องชาวจังหวัดลำปางมานานถึง22 ปีแล้วนะครับสำหรับพระภิกษุสามเณรนั้นเรียนทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เรียนวันอังคารและวันพุธ สำหรับคฤหัสถ์คนบ้านนะครับที่ทำงานอยู่โดยเฉพาะข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการและบุคคลทั่วไปก็เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์หลักสูตร3 ปีครึ่งจบอันนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยของภาครัฐนะครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเรามีหลักสูตรมากมายท่านเข้าไปดูได้นะครับทางเพจของทางวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางถ้ามีอินเทอร์เน็ตตอนนี้กดพิมพ์ไปเลยครับวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านก็จะเห็นโครงสร้างหลักสูตรผู้บริหารหรือเข้าไปชมดูในเว็บไซต์ได้นะครับตอนนี้ปกตืนปฏิทินจะหมดแล้วนะครับ39 บาทเหลือไม่ถึง20 อันแล้วนะครับเหลือไม่ถึง20 อันแล้วนะท่านไปแขวนมาที่บ้านได้เลยนะครับเป็นมังคละมงคลหามื้อจันทร์วันดีไม่ต้องไปถามปู่จานมคณายกแล้วฮะปัจจุบันนี้ถ้ามีปกตืนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยท่านก็เปิดดูได้เลยนะครับ1 ค่ำช้างแก้วขึ้นสู่ลงธรรม2 ค่ำฟังธรรมกลางปาจ้า3 ค่ำล่างมือท่าคอยกิน4 ค่ำนอนไปตีนตากแดดวันไหนวันดี1 ค่ำ3 ค่ำ6 ค่ำลงสะเปาไปก้า11 ค่ำขี้ไล่ไก่เป็นดี13 ค่ำใจยะปราบชมพูอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้นำมาให้กับคณะศรัทธาสาธุชนนะครับได้บูชา39 บาทเท่านั้นนะครับทั้งหมด12 เดือนปฏิทินล้านนานะครับเกียง59เสียติดกับจันยี่60วันไหนวันจมวันฟูอยู่ในนั้นหมดเลยครับที่กองอำนวยการครับตอนนี้ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับเหลือไม่ถึง20 เล่มนะครับรีบทันไข่ตันมันเนอะ39 บาทและข้าวมัทุปยาตหมดหรือยังครับอาจารย์นะครับมีคนมาถามข้าวมัทุปยาตหมดหรือยังคุณหน่อยเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับ10 บาทใช่ไหมครับลดราคา10 บาทครับกอกละ10 บาท
แอปละ10 บาทกวนเข้าทิพย์บรรทุปญาติของนางสุชาดาเมื่อวานนี้วันเป็งพุธนะครับลำดับต่อไปจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันที่ 7 ที่มีชื่อว่ามหาพลเท่าชูชกหลอกพระเจ้าเจตบุตรพลานเจตบุตรหลอกฤาษีกินข้าวน้ำจำข้าวแรงนอนแฮมแก่มือจะไปขอกันหาและชาลีแล้วกันนี้ครับในเมตตาธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรและคณะสงฆ์อำเภอห้างฉัตรครับที่การปกครองอำเภอห้างฉัตรสภาวัฒนธรรมอำเภอห้างฉัตรศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 5ที่ต้องพูดไวไม่ใช่อะไรนะฮะเนื่องจากเวลาไม่รอท่านะครับเคลื่อนไปข้างหน้าติ๊กติ๊กครับต้องขอประทานอภัยครับที่พูดไวไปหน่อยนะครับสดับรับฟังทางคลื่นวิทยุ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองยาวโรงพยาบาลห้างฉัตรสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาห้างฉัตรสำนักงานปศุสัตว์อำเภอห้างฉัตรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางนะครับศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้างฉัตรนิคมสหกรณ์ห้างฉัตรอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลสมาคมอสรดลำปางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดลำปางครับสมาคมรถม้าจังหวัดลำปางสถานีวิทยุตำรวจภูธรภาค 5 ลำปางนะครับสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 3 ลำปางสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรเทศบาลห้างฉัตรครับเทศบาลห้างฉัตรแม่ตาลเทศบาลตำบลโพงยังครกเทศบาลตำบลเมืองยาวอบตแม่สันอบตวอแก้วอบตเวียงตาลอบตหนองลมโรงเรียนห้างฉัตรวิทยาและโรงเรียนพดุงวิทย์วัดศรีบุญเรืองนะครับและในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาในเมตตาธรรมในเมตตาธรรมท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรได้เมตตาจุดเทียนสัตพันธ์ทั้ง7 เล่มในโอกาสนี้กล้าวขอโอกาสกราบอาราธนาในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูปริยัติพัฒนกิจพระมหาปรริยนธรรมสามณศักยบุตรร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาของคณะสาธุชนอำเภอห้างฉัตรเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นขณะนี้ท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรกำลังจุดเทียนสัตพันธ์สัตพันธ์นั้นเป็นภูเขาที่เรียงรายล้อมรอบเขายุกันทรจุดศูนย์กลางของจักรวาลโดยมีเขาพระสุเมรุซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงครับพุทธศาสนาแบบเถรวาทมีความเชื่อว่าเขาสุเมรุนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นฐานเขากงไกรลาดนะครับปัจจุบันก็คือภูเขาเอเวอเรสต์ซึ่งสูงที่สุดในจักรวาลกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรและในโอกาสเดียวกันนี้ขอโอกาสเรียนเชิญนะครับคุณธราพรปักษาจันทร์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรนะครับสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรได้จุดเทียนส่องธรรมในการนี้ซึ่งท่านพระคุณเจ้าองค์เทศพระธนพลพิมพ์พระสิริสำนักวัดศรีดอนมูลตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางพระนักเทศดังหนเหนือศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะครุศาสตร์ในโอกาสเดียวกันนี้จะได้รับเกียรติจากพ่อครูใหญ่ของเมืองลำปางอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญนามที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คืออาจารย์นันเวียงละครนักปราชญ์ผู้คล่ำวอดอยู่ในวงการพระศาสนาอดีตข้าราชการบำนาญกระทรวงวัฒนธรรมอดีตนักเทศนั่งตังบัลลังก์มัดสีทำหลวงในผูกที่ 9ท่านจะได้ให้เกียรตินะครับอาราธนาธรรมในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญในโอกาสนี้ครับท่านอาจารย์ครับขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัยเจ้าแก้วสามพการเป็นสรณะไวยสาวันตาการวะเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเทรานุเถระเจ้าทุกรูปที่เคารพกราบเรียนท่านอุบาสกท่านอุบาสิกาสาธุชนผู้มีใจบุญทั้งหลายที่เคารพทุกท่านนับตั้งแต่กระผมรับมอบหมายทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรเปิดงานบุญเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกหรือตั้งธรรมหลวง
ตะวานี่ช่วงเวลาบ่ายโมงเสร็จเรียบร้อยช่วงบ่ายผมก็มีภารกิจตอนเจ้าก็มีภารกิจช่วงจากนี้ไปก็จะได้อยู่ครับพูดนะครับจนกันนครกันนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเข้าสู่ในการที่อาราธนาธรรมในกันทวนเจ็ดนะครับซึ่งเมื่อกันที่5จุจกต่อในกันที่6จุลปนจุจกได้ออกจากที่อยู่ที่อาศัยเพื่อจะเตียวดงผ่านป่าละเมาะเข้าสู่ป่าใหญ่เพื่อมุ่งเข้าสู่เขาวงกฏเพื่อที่จะไปหาพระเวสสันตระเจ้าเพื่อจะไปขอเอาลูกน้อยถึง2คือกันหาจารีเอาไปเป็นคาใจเพราะว่าพามจุจกนี่เปรียบเหมือนว่าเปิ้นห้องว่าได้กินยาอ่อนควายได้กินยาอ่อนก็จำเป็นเอาอกเอาใจนางอมิตตาจะเป็นอย่างใดนั่นก็ลองฟังว่าผ่านจากมหาปนก็จะเข้าสู่กุมารบันจนกระทั่งเข้าสู่กันมัดชีในลำดับต่อไปโสริญาเตียวจนัดสะดอนมาแก้วพระอาทิตย์ใสบ่ายคล้อยลำดับลำดามาถึงราศีใสอยู่กลางพลายแก่เท่าปู่พรามตันบ่ได้หนีลดละความพยายามเมื่อจูจักกะพรามไปหอดเจ้าก็บ่แจ้งรอดังป่าไม้ดองลีตั้งโบกขลนีที่ถอยพร้อมตั้งหมูนกน้อยเหล่าสกุณายามนั่นเจ้าตาพระสาก็มาห้ามพรามปู่เฒ่าว่าวันนี้ค่ำแล้วเสือโครงเท่าจังเตียวตางพระบรรณาศาลาแห่งเต้าผู้บานก็บ่ใจไกลขามลัดด่านป่าไม้มืดบนพระคาถามหาปนมี80เป็นขนาดผู้ค่าขออาราอาจทานาลูกศิษย์พระโมนีคืนนั่งธรรมาอาหาดแก้วนิดนั่งแล้วจุงเตสานาธามเจ้าอิดในก็อ่อยยางแล้วว่านาโมไปอังป้าจังอาราธนังกะโลมหาเส
ฟังละฟังละมูลาศรัทธาตั้งหลายตั้งยิ่งใจถ้าล้ำแล้วแถวเท่าอาตมาจักใส่กาบเก้าเป็นการลำนำหนอสากรรมเพราะกลัวมันผิดพลาดพลังเป็นกรรมบ่ถูกต้องขอสาธาปีน้องจุงหนอภัยแถมยังเสียงบ่ปอสายบ่ปอมวนวอนใหญ่แก้วมาได้ยินเสียงปออาจารย์วีรพันธ์เปิ้นอาราธนาธรรมาแล้วเสียงเปิ้นยังมาใส่และนอเย็นดี เสียงเปิดนานเหมือนดังน้ำตกตาดใส่ลางลินนาคำมาได้ยินเสียงพออาจารย์วีรพันธ์สองสามคำเสียงก็มาดังติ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 งตะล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 ะเหมือนดังปาดก็จากสวรรค์วีมาบนเสียงเปิดนานมากองและมาโคมาทวนถูกสามนวลดีอาตมาฟังแล้วพอจะลุกโลนนานี้ก็กลัวเป็นวจีกรรมกำปากหากได้รับอาราธนาธรรมาแล้วจะเป็นได้เตสานา
ำให้ฟังไปขอจวนมวนสัทธาเราเจ้าข้าจุงมาฟังธรรมก่อนและดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะการฉันโตโสภาละตัวโจอัตจักงันจุนตังอินสังที่สวนันตังภาละตัวโจสมุติอิสินาสาหันสาทโวนุราสัมโพลิสันตังไหลตังหญิงใจหน่อยใหญ่ผู้มักไฟตังทำได้ได้จำติดต่อบ่ขัดขอลำดับมาส่วนพัมปาลาบับใบยากรตาป่าไม่ดงดันตามอันพันเจตบุตรที่บอกนะก็เตี้ยวตามขอกหินพาก็ไปหอดสาลาตันเจ้าบุญนะบ่เจ้าอาจุตาล้านสีมันยินาดีเชิญยาวจริงฟังเฝ้าไปหาแล้วย่อมือจากกลมเก่าไว้เสงาเจ้าว่าละสีก็ใครว่าตีโอกาสเป็นอาบดาบัตคาถาว่ากันเจโนพนโตกนสาลังกันเจพนโตอันนามายังดังนี้เป็นตนนวาคาแต่พระติวัยละสีมาอยู่ดงลีป่าเจ้ายังสุขทุกเหล่าสันใดโลคาภัยพยัดนะบ่มาปัดในตนสัตว์ไพศาลป่าไม้บ่มาไก่เบียนขี้เลี้ยงอินทรียบ่อยากจุ้มหัวจวักหัวมันยังป้อจันตังเขาจะเลือเมื่อนั้นตาประจาดล้านสีฟังว่าที่พำเท่าจักตอบเล่าไก่จาจิงเก่าก็ถาว่าโกนสาลันเจวามเมพระมาเนดังนี้เป็นต้นว่าดูลาตันพามเฮาอยู่ดงลำป่าไม่บ่เมยใครหนาวในยะโดคามไผใหญ่น้อยบ่จ้องหอยกาญาสัตดงนาไล่โหดเมตตาแล้วหลวดนี้ไปแลพรำเฮยปะโหดนิวันซ้ำปุกานิดูราตันพามเฮาอยู่ดงลำป่ากวางป่ำเป่งสร้างป่าละมีนับวันเดือนปียาวนานเฮาสุกบ้านยิ่งหยดนะบ่เจ็บปวดกาดยาจุมพาดามีมากหาบ่ยากเพราะชานาพามาภัยพันมาสู่ถึงตีอยู่อาซะลมพามพาลมมาจอบเฮานี่ขอบใจพามมาตันดานาดงลำป่าไม่มาหอดใดคนเดียวตันจุงเตียวไปสู่ยังอติโยอ่างน้ำจำลาพัมปาตาแล้วมาสู่สาลาจากกันเตอดูลาตันพามตินทงกานินาปิญาลานิงอานานิมากกับต้องกินฝาดตั้งมาขาดสมซอยต้อยหมักเกินดอยลูกน้อยหวานยิ่งกว่าอ้อยเมืองคนตันเตี้ยวหนป่าเศร้าเจินพามเท่ากินตามใจอีตำปีป่านี้ยัง
สีตั้งโดราตันพามน้ำนี่ใสเย็นจืนจ้อยไหลมาแต่ต้องน้อยด้อยเขียวเฮาหากะติวไปอาบตะกะแล้วอาบนำมาอันผาลาลูกไม่กินอิ่มได้ตามใจน้ำเย็นสายมากเต้าเจินพามเท่าดูดกินและถ้าเมื่อนั้นโจจะกางพามจุ้มจืนยกมือยืนไว้ลาจีไขว่าที่เก่าถอยว่าการแต่พระยอดซอยบุญนาเคียงผู้จ้าแขกแก้วคาขับเอาแล้วจำเลื่อนใจนาวาคานี่มาไกลแต่เหล่าย้อนไข่หันยังเจ้าผู้ทอนนะจือเวทสนาดอนบุญใหญ่โลกเต้าไทยสันใจอันเจ้าไต้ไผ่ฟ้าขับภาคนานี้มาบวชนะเป็นตาป้านจาอยู่จางในป่ากวางดงไปต่างจักไปหาเจ้าก็บอกเราเข้าต่างแดดเติ้นตีนั่นตาประจาลันสีจักไขว่าตีบอกจี้หือหูตีดังไปก็จะไขโอกาสเป็นบทบาทกาถาวานาภาวังเอเตียปุญญัตทังสีวิลาจันสันตัสนังดูราตันพามตนาดานาดงลำมาบ่จอบบ่พระกอบการบุญเต้าวังหันคนเต้าไทยวังใครใดสิ่งอนาใดเฮานี่ลำเปิ้งใจหูหอดนาวร้อยใครใดยอดมาเหจีผู้มีสินดีเลิศแล้วกับทั้งสองนอแก้วเวทสาดาดอนอันหนึ่งตันจักไปวอนเก่าถอยเอาลูกน้อยสองอาสาลีจื้อจาลีน้อยดัดกับปะนางแก้วแอดกันหาจากพระราชาเจ้าฟ้าจักตีต่อนาราชาตันอยู่ตรงหน้าป่าไม่ตกอยากไล่บ่มีสังและนาเมื่อนั้นโจจะกะพำเท่าจักไหลยังเจ้าละสิเป็นกรรมดีมินเศษเปื่อนบอกเคียงเกียรติโกตาเป็นก็กล่าวเป็นคาถาว่าอากุลทาลุปะหังพ้นโตนาหังยาจีมูมากะโตดังนี้เป็นเก้าว่าดูราตันเจ้าลาสิตนวินเศษเจ้าจะได้เกียรติพิษใจข้าเดินดงไปทุกเมื่อนก็บ่เต่าเปื่อมาขอข้าหักข้านิ่งใจพอข้าคอยว่าใครหานาดาพระยอดซอยราชากำโบรันจ่าแต่ก่อนเจนผู้มอนจอนปันว่าการใดหันผู้มีบุญย่อมเป็นกุลอันมากคานี้หากพาทรงหอดเดินดงมาหอดย้อนไข่หานาดายอดคุณทำอันไผ่ผ้าจำมีภาคเธอละจากเสียเมืองว่าเจ้าสินเรื่องยังหัวที่ตนเต้าอยู่ภาวนาขอเมตตาบอกเก่าเฮือหูเก่าตั้งไปแต่เติ้นโซนตันสังว่าจะนั่งสู้ตัวเจ้าอาจนตาล้านสีได้ยินคำดีพามเก่าแก่ว่ากรรมอานี้มีแต่ดีหลีพระอาลาสีเป็นเจ้าก็คือพามเท่านอนขึ้นหนึ่งแล้วตาป่าจางแก้วละจีก็นำไปสู่ตีข้างกูมักกายกมือขวาสุดศอกอาณาจักรบอกโหนาตังเตียวในเขาเขียวแก้วกูจากกับพัมพูนเทาว่าอิสาเสโลพระมาเนปัมปะโตกันธรรมตโนดังนี้เป็นตนรูราพัมดอยดงรำสูงโยดหันแต่โคดหินพาเจอกันธรรมตนาปุนพอหินพาก่อกองกันพระจอมขวัญเมืองมิ่งอยู่สร้างสิ่ง
ปาลามีกะทำวัดดีผ่องแผ้วตั้งนางแก้วละจีนนี้ขอกันลิงเกี่ยวลูกไม่เก่าหมวดไว้เป็นจานดาเอเตนีลาดุราตันภาพไม่ดงลำไหลแหลออกลูกแผ่เลือตาพองหล่นลงมาบ่ผ่อนผ่องชุกอ่อนปุนกินโตกะโบนาดินาเฮียหลาดไก่นิวัดสะทานในดงด้านเลือบใดไม่จะเขียนต้นใหญ่บ่แพกไม่ตะแบกหูกวางตั้งไม่ยางสูงเป็นเจาะตั้งต้นพอใหญ่ตั้งไม่เต็งอลังมีกลางป่าไม่มาขาดเต็มดงลมจอยลงกิ่งก้อมบานอ่อนอ้อมน้อมหันงามดังใจล้ำกินเหล้าหนังล้อมเฝ้ากันตีนเดียวนั่นแลอุปาลินูนาทุนาปาริญาญิสุสะคุณานกต่างหลายมีหมากจานเจ้าหากเลื่อนใจแล้วบินไปมาเจียวจอดบนาโตนาไม่ยอดสูงเหี่ยวเสียงเสียงเจียวตุกแห่งเมื่อนาเสียงอาคับทิพแต่งปูนฟังปูละดกห้องดังเสียงตื่นท่าเบาตื่นตามต่างบินขันขวางป่าไม่มีตีไก่อาดำนั่นแลเมื่อนั้นปานเจนามันนอเต้าหรือถั่วดาวทอลานี้บวชเป็นอาจีเจินจ้อยกับลูกน้อยสองคนตั้งใจตนอดกันอยู่ในที่นั้นภาวนานังเสียนาลายพักพลอยเอาหัวมาห้อยกายาอยู่ปูจะไฟบ่ขาดประใจมุงมาดผาถานาเอาสะปันอยู่เล้าเลิศฟ้าและพำเฮยอัมพาจำปูปฏิษฐาจานี้เจปังกาไม่ม่วงงามวิเศษจุมปูเตดไหลหลากหมากพิษหักจานจานหมากเดือหวานแต่เรามีแต่มีลูกแต่เก้าเติงไปในดงหลายทุกกำมีแม่น้ำกินวันใส่เงาบานเลิศแล้วเหมือนดังแก้ววิตุนมีปะสุนฝูงเต่าน้อยเลนาเราไปมาอันว่าบกคาลานีทาราใหญ่กว้างมีตีขังอาจะลมมาโนลมเลี้ยงหลับตากว้างอาบเย็นใจจังก่อนเตมาไปทุกขอกนาอุบลดอกเขียวงามเหมือนอารามแต่ฟ้าทวนนาเจอว่านันทาวานุยญาณนานาแลโคมาว่าตันธรรมปตุมาเจตโสขันที่เยหินี่จะดังนี่ดูลาพามดอกบัวขาวงามตั้งหาขาวดังพาคูมาหันเลือตามแต่การตั้งดอกปานเพื่อนจังก่อนพักตมสอนพักขับดูเลี้ยงหลับเนื้อตาในดงนาจุกำกลางแม่น้ำมุนจานลินกลุ่มพิลาจานจักเกและป่าขามังก่อนลาไปมามีทั้งป่าดุกและเต่าน้ำดาข้างคำเล่นตามกันดูลาพามดอกบัวงามพงกิหาในที่สุดบ่อในซ้ำในข้างนากำในข้างกำถูกไปยาแม่เพิ่งยายบินมาจอดต่อเต้าหอดในดงมีทุกพงป่ากว้างแดนแต่ข้างหาลำไม่อย่าปาจิตางามเป็นหยุ่มมีใบพุ่มแพงกันไม่มักตันและป่ากันจัดไก่อวัดเวทสนาดอนและพรามเฮยเขาดงป่าไม้กิลีเขาคงซ้ำเป็นดอยดงเป็นวงหอมไม่ตึงไม่ยัง
ำคือคืนเชื่อเขาวันขึ้นโตยปานไม่เป่าไม่แง่ต้นลำสากานมีไม่ถูกอันเลี้ยงมันก็เลี้ยงไฟไม่ดูไม่แดงซ้อมแสงเป็นตายตั้งไม่โปยลายพังพร้อมไม่ไหลไม่บงปงขึ้นสอดซองในคงเขตห้องดงผายวอกกลางใหญ่น้อยนางนี้ลำลายมาก็กิ่งใบเหี่ยวไม่สร้างห้อยจับใส่ล่างตัวเพื่อเอาลูกน้อยห้องอยู่วอยวอยกิ่งไม้ผงสัตว์ตั้งหลายเตี้ยวไก่สอดใสเสียงห้องแหบให้เหมือนคนง้อมใจเจนลำเหลียวพอไปไม้หล่นใบสอยซอยเหลียวพอดูดอยเป็นเมยหมอกหอมเสียงนกเสียงหนูมันมาลำทองเสียงวิ่งวอนป่าไม้เสียงนกกาทูมาหนัวสอใสห้องตามเทิมดอยอนกตัวนี้เป็ดนกของคอยห้องตามเทิมดอยห้องคอยคอดคองเสียงนกตั้งล้อมาจะลำทองเสียงวิ่งวอนมวนนักเสียงนกป่าตามาจะปักตักวันกันไตไปมานกคุมนกเก้าแขกเต่าและลัวตั้งนกปัดตาอีลูและอินนกแซวกินปีและนกเขามินบินไก่จอยวอยขอกฟ้าเอต่างโอนต่างกัดสะมิงโดราพามในดงลำมามีจงกำแตบน้ำฝั่งตุกไปดอกบัวใหญ่งามสะผู้พักบุงอยู่เป็นกอถั่วตาเสียรอและถั่วก้างอยู่ตามคังอาลำพักตบงามเป็นดอกผิวเหลืองหมอกซอยต้อยตามเฮาดอยสาระอาดเหมือนอากาศใสงามฝุ่งโคนลำตัดดอกไม้หอมหอดใด7 เดือนกลิ่นหอมเจือนไปทุกขอกลมปัดหอดพับมาดงและนาตีนีกักกา
โลจาตานิโดลาตันฟามมาหมักฟักงามมีสามสิ่งใหญ่แต่ยิ่งกินหวานเกิดสะฐานหิมแห่งนั้นที่นั่นเจอมุนจานลินมีเนื้อดินปั่นไปมีลูกใหญ่แต่เต่าให้ตานมีพระมานไหลเผาใหญ่แต่เต่าให้ห้ามมีลายลามลายซ้ำใหญ่แต่พำปอยวนมีตั้งผักส่วนนามีตั้งส่วนพักกาดไก่อาวาดเวทสนาดอนหอมเตรียมซ้อนหอมบัวมีตัวเต้าเฮาไผ่ปอปิดใส่ทงปลาและพำเฮยดูราพามยาห่างจ้างดูวินเศษสะเอ็มติดหอมไก่มีในไผ่ตุกขอกมีตั้งดอกซ่อนหอมไก่เกี่ยวลำไปก้องกอดเลียนมุงหยอดเทิงไปกว่าวเครือใหญ่ก็กอดไม่เกี่ยวแต่ห่มใจไปบนนั่นแหละผู้พานีจะดอกไม้อันกู้ว่ามีในป่าหิมมามปานมาทูลจำพักกาดหนึ่งเหล่าเต่ามีหังเพิงกินหวานนักแก่อันตัวแม่จ้างบินหนีสัตว์นาตาบุตรมีทุกสิ่งรสหอมยิ่งกินหวานสาลาปีบานดวงใหญ่ตัดกันไข่เจือนจันนสมุนนละเพชรหวานทุกสิ่งกินนักยิ่งเป็นยาเนียมพระสีนาข้าหมอกโกดสอดอกเลียงลายดอกคำนายมีลายแหล่นอดน้ำแก่กลางดงอากาศมินคำลุงอันดำหอละดานางามทุกแง่กำกุนแผ่เต็มภัยวานาในป่านี่นามีทุกสิ่งยาติมยิ่งเหลือใจและพำเฮยเอ็นท่านสีข้ามปัญญากาจันส่วนลาจะสีและเสียคงเสียเลี้ยงกงหลังนอนนามีตังปังป้อนไปเป็นหมู่แม่จ้างกู้ตัวไปหันว่าทาลายโอนเห็นมีมากเห็นอมหักหุ่มเลี้ยวละมังเตี้ยวเป็นหมู่พันเลี้ยงอยู่เลี้ยงลายและนาสุโนพิจะมาดำมาดังดังตัวกันตัวข่าวจนหังเงาหยอกกันอย่างนามีตั้งแปลว่าบังนางนี้ต่างจุงกันนี้ยะยุนลิงห่อนสูนจุงกันกวางเขาอันเป็นกาแม่เนื้อกว่าจมกันมีตังมีอันมีหางสันควายเทียนดันก่อบงแมวเทียนลุงแล่นเล่นฮกวิ่งเต้นเป็นหมู่อยู่เป็นกู้ผัวเมียข้าตายเจียไปเป็นหมู่ผุงแห้งจับอยู่สองขาสาดดงหนาน้อยใหญ่เสียลายแผ่วไหลเสียป่านกยุงนั่นนามีในเทียนทองเสียงตูทองปนกว่าสีขาวดีมัวมนหมุดนกกระปุดทางแดงนกกกแก่งเขาไม่นกยังไหลจิกกันห้องกลางวันย้ำเตียงเสียงวีดเวียงปุ่นฟังมีตังนกเขียนยังจังฟ้อนห้องออดอ่อนห้องอยู่กอห้องวิดละมีตังนกผิดและสาลีกานกเขาเขียวมาในเทียนาบินาลอยเลียนไปมาและพรำเฮยแม่นนาจักไตไปสู่อาจะลมแห่งเต้าอุดมเวทสันตาละลาดนากันนามกันจักกากาดเตียวมาเป็นอันเสือนักหนาบอกกุดขอดโคนใดไปหอดแก้วกูโกนตีเขาว่าบ่มีความบดอยากกินอิ่มปากต่อเต้าตีคาอันมีรสนานไหลหลักบ่อลำบากในใจเจ้าจอมไตหน่อเต้าอยู่ดันดาวดงลีกับเทวีลูกน้อยอยู่แต่แดนก้อยดอยคำตันนาลงทำวินเศษอยู่สร้างเป็ดเ
เป็นเจียขอกันลีแต่งไว้เกี่ยวลูกไม่นำมาหนุ่งนางเสียหน้าแต่ใจนอนห่มไม่เนื้อดินมามักใจยินดีทุกเมื่อใจเจ้าเจือนิพพานนั่นแหละพรำเฮยตะมาทางประการเส้นโตสัทธาในตังสุตัวพรหมมานะพันธุงอินสิงกัดตัวปาทักกิจนังดังนี้เป็นเก้าพระพุทธเจ้าเก่าว่าพิงเขาเวนุระพิงคนตั้งไหลจงฟังอันนี้ใหญ่นี่โสดส่วนนวโคตจูจะกำภาพมาได้ยินคำงามแห่งเจ้าราศีหากเก่าได้หูข่าวตั้งไปมันดีใจบ่น้อยกับโดยพระยอดซอยล้านสี่พามนะก็มีใจหุ่มกว่าเดินเข้าป่าดงดำมันนะก็การตำมาปะทักสีหน้าเวียนหลบไปนุบหนอบราศีจากกรรมดีบอกเดาละตันเจ้าตาพระสาหิบไก่กาจะใจเขาป่าไม่ดงไผ่ไม่ใจหาไปหอดสู่ในที่อยู่แห่งพระเวสสันตาละลาดนะก็มีวันนั้นแลนามหาปนปัปปังนิทิยาตาก็ปาลีปุณังมีเอียนแล้วอาตมาจากลงจากธรรมาสแก้วขอศรัทธาตั้งหลายแปลงใจดีผ่องแผ้วและนอยตันยกมือกายน้อมขึ้นกราบสากับธรรมมาตานเวทสันดอนเจ้าขอหน้าบุญตั้งหลายติศรัทธาหนุ่มเท้าป้ากันป่ามเป็นมาขอในปนจากพระญาติโลกาสัพพะภัยญาอย่าได้มาแวดไกลคิดหยังหวังหยังก็ขอฮือได้ที่มันบ่ผิดไปจากก็ทำอานิสงส์พละบุญนากามที่มาฟังธรรมนี่แล้วขอได้ถึงองค์ศรัทธาพ่องแผ้วงาม
ามดีเลิศแล้วแหลกนอนนี่ลาปานขอได้เกิดกรรมมาได้เกิดมากรรมศาสนาเสียงจีลการคือพระผู้บานตนที่หาหาลิยะเมตไตรนอลาจากลงมาโปรดภายเมืองคนนั้นแลดีลมปัดไปไหมใจสั่นเวียว่าจะได้อำลาสถาหนุ่มเท่าทับมาดสาลาตั้งสารุปเจ้าข้าขอลาไปก่อนแล้ววันหน้าวันตาบอกกากัดแก้วจะได้มานีแถมกรรมถ้าบุญลูกนักหลังได้หันการขอจาลำผ่านอำลาเจ้าบ้านต่อสากไฟปะเสียสักสามอย่าหลับตาจังลูกไทยเวลามันยัดมาสัตจำนี้เวลาบ่มีจากปีกเมื่อบ้านพอผ้าพอฝนไหลบนเมฆดันกว่าฝนตกคำเปียกล้อมหนตั้งก่อกายซ้ำไก่หอมจอมเป็นหิวหาดพยน้อยจันกว่าไม่หักลมคนทับเต่งการไก่ควางหนตังน้ำนองออกโหยจะขออำลาฐานานี้โดยมันเถิงเวลาปอกไว้สะบันงายมมาบานลำไปใบห้อยตัวข้ามอนน้อยจะขอลาไปก่อนแล้วมาวันนานินทิตังขีญาสังวันละนาวินเสร็จจากห้องเหตุยังบาปนอันละประดับผ่านดามไปโดยคาถาวันใด80พระคาถาก็บังคมสมเด็จเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุบัดนี้พระธรรมเทศนากันที่7มหาพล80พระคาถาได้แล้วบัวระมวลปีพาดพ่อครูใหญ่ทุ่งบ่อแป้นศิลป์หอมโรง เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงพระธรรมเทศนาได้จบลง
ผู้ปวนาตนในผูกนี้ เป็นคณะสงฆ์อำเภอห้างฉัตรโดยการนำของท่านพระครูปริยัติพัฒนกิจเจ้าคณะอำเภอห้างครึ่งทางแล้วนะครับกันที่ 7ยังเหลืออีก6กันด้วยกันกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านพระครูอัมพวันสันติวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอห้างฉัตรลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณธราพรปักษาจันทร์ครับเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาห้างฉัตรครับได้เข้าเทศถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้ากราบอาราธนาด้วยความเคารพครับท่านที่มีน้ำหยาดเตรียมน้ำหยาดเลยนะครับท่านพระคุณเจ้าจะได้อนุโมทนาเราท่านทั้งหลายจะได้หลั่งน้ำอุทิศบุญกิริยาอุทิศทานสดับเอาปอนเนอร์ยะถาวาลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาขลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทสันตุมสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยถามณิโสติละโสยถาสัพพิติโยวิวัตสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวันตวนตารายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุกันต่อไปเป็นกันที่8กุมารบันนะครับ
พระคุณเจ้าองค์เทศศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระณัฐพงษ์พรหมสโรสำนักบ้านไร่ศิลาทองตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางองค์เทศจะได้ขึ้นนั่งเทียบบนอาสนะนะครับในห่วงเวลานี้ขณะนี้บรรยากาศในงานบุญตั้งธรรมหลวงมหาชาติเวสสันดรชาดกครั้งที่ 20 จังหวัดลำปางนะครับณมณฑลพิธีมณฑปพระพุทธนิโรคันตรายชัยวัฒน์หรือว่าหลวงพ่อดำตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับเรากำลังถ่ายทอดสดผ่านสื่อทางช่องทางการรับข่าวสารนั่นคือทาง Facebookวิทยาสงฆ์นครลำปางและนอกจากนี้ยังถ่ายทอดเสียงผ่านคลื่นไปยัง FM และสถานีวิทยุภาคีเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่คลื่นวิทยุสีขาวผ่านไปยัง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาสงฆ์นครลำปางขณะนี้ได้ทำการถ่ายทอดเสียงนะครับผ่านไปยังสถานีวิทยุในภาคีเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่นะครับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาธรรมท่านหลวงพ่อพระครูอนุศักดิ์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางรักษาการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงที่ได้อำนวยความสะดวกให้ผู้มาร่วมในงานบุญตั้งธรรมหลวงนะครับได้ใช้บริการทั้งจอดรถและก็ห้องน้ำสุขานะครับคณะศรัทธาสาธุชนผู้มาร่วมงานในวันนี้ผู้ที่มีความประสงค์อยากจะบูชาในส่วนของปฏิทินปกตืนล้านนาซึ่งเป็นปกตืนปฏิทินเรียบเรียงโดยท่านพระครูนะครับอดุลศิลกิจขณะนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ39 บาทนะครับเจ้าภาพกันต่อไปเจ้าภาพกันที่8นะครับกุมารบันคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองอำเภอเมืองปานโดยท่านพระครูวิจารณ์วรการที่ทำการปกครองอำเภอเมืองปานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองปานสถานีตำรวจภูธรเมืองปานสถานีตำรวจภูธรแจ้ซ้อนโรงพยาบาลเมืองปานสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองปานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองปานโครงการพัฒนาพื้นที่รอยต่ออำเภอเมืองปานแจ้ห่มบ้านทุ่งจี้เทศบาลตำบลเมืองปานครับอบต.แจ้ซ้อนอบต.บ้านขออบต.ทุ่งกวาวอบต.หัวเมืองสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเมืองปานสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาป่าไม้เศรษฐกิจภาคเหนือตอนบนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ศูนย์ปฏิบัติการสงเคราะห์สวนยางจังหวัดลำปางศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางโรงเรียนบ้านปงสนุกโรงเรียนเทศบาล1บ้านแสนเมืองมูลโรงเรียนเทศบาล5ศรีบุญเรืองโรงเรียนเทศบาล6วัดป่ารวกโรงเรียนเทศบาล7สิรินาวินวิทยาโรงเรียนวิสุทธ์วิทยากรโรงเรียนอนุโรไทยลำปางโรงเรียนเมืองปานวิทยาโรงเรียนทุ่งขวาวิทยาคมนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาสงฆ์นครลำปางนิสิตหลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนาทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทวิทยาสงฆ์นครลำปางและนิสิตหลักสูตรภาษาล้านนานะครับเจ้าภาพในกันนี้กันกุมารบันซึ่งองค์เทศพระณัฐพงษ์พรหมมสโรสำนักวัดไร่ศิลาทองตำบลพิชัยอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางศิษย์เก่าวิทยาสงฆ์นครลำปางในโอกาสด้วยกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดทรงพลเครือคำล่าที่ป
ปลัดอำเภอเมืองปานนะครับ ได้จุดเทียนส่องธรรมขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดทรงพลเครือคำล่าซึ่งเป็นผู้แทนของท่านพระครูวิจารณ์วรการวัดปลายนาหลวงท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองปานเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และหน่วยงานราชการในเขตอำเภอเมืองปานครับมหาชาติเวสสันดรชาดกธรรมหลวงมหากาพย์ล้านนานั้นมีขึ้นตั้งแต่ในยุคสมัยพุทธศตวรรษที่ 19ช่วงของพระยากือนารัชกาลที่ 6ราชวงศ์มังรายได้บันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ท่วงทำนองระบำมีถึงทั้งหมด120กว่าจังหวะโวหารนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ระบำมะนาวล่องของเป็นระบำประจำเมืองเชียงแสนเชียงรายระบำน้ำตกคนนั้นเป็นแมลงผู้ชมดวงด้านศาสนาท่านจะได้มาอาราธนาพระธรรมในกันนี้นะครับกุมารบันขออนุญาตเรียนเชิญในโอกาสนี้ครับขอนอบน้อมถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูอนุสาสวรธรรมเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางรักษาการเจ้าอาวาสวัดบุญยวาสวิหารพระอารามหลวงเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระเถรานุเถระเจ้าทุกรูปที่เคารพท่านอุบาสกอุบาสิกาที่เคารพทุกท่านกระผมได้รับมอบหมายกาบสองกันติดต่อกันนะคือกันมหาปนแล้วก็กันกุมารบันและจากหันก็จะต่อด้วยกันมัทธีนั่นก็จะตีนั่งมัทธีเอกครั้งเมื่อดำรงตำแหน่งเป็นสมณะเป็นบรรพชิตคือท่านร้อยตรีตรีศรีไว้สมวันเป็นผู้กาบในการมัทธีทวนเก่านะครับโสริญญาเดียวจรอัดสะดอนมาแก้วพระอาทิตย์ใส่พ่ออ่องแพ้วใกล้จะลงลับไหลเขาอยู่การทอนฝูงหมู่ดาวจรก็จะออกมาต่อเดือนง่ายดาวพระกายก็จะออกมาใส่เปงปอยฝูงหมู่ดาวจางน้อยจางน้อยก็จะออกมาเป็นปืนดาวขอนิมนต์ลูกศิษย์พระมุนีตนพาอาหารแผ่วขึ้นนั่งธรรมาอาจแก้วนิดนั่งแล้วจุงเตสานาลำดับลำดามาถึงกุมารบันกันใหญ่กว้างปางเมื่อพระเจ้าจ้างมายกยืนพุทธ
ติปุตตากันหาจาลีญอตานหนึ่งเต้ามายืนยอสองกุมารเต้าก็มาจงใจเหือเป็นตาลแผ่นดินดานไหววันกองฟ้าก็มาร่วนร้องสนันนานเนืองเมื่อนั้นพรามปู่เฒ่าก็มาผูกแขนสองกุมารเจ้าลากตีตัวยาไปสองกุมารก็มารำร้องให้วายวายน้ำตาไหลลงที่ถอยสองอ่อนน้อยจะได้ติ่งตายปูพี่พรายใบบอดก็ถึงบ่เอ็นดูสองแก้วยอดซอยกาถามีบ่น้อยได้101พระกาถาพอดีขออาราธฐานาโลกศิษย์พระมุนีตนพาอ่านแผ่วขึ้นนั่งธรรมาดแก้วนิดหนังแล้วจุงเตสานาธรรมบ่ใจผู้ขาอาจารย์วีรพันธ์นั้นเวียงละกรมอนไทยไข่แข็งข้าบาจามเพราะกราบทามเหมือนปุรีกับอมเมียงเป็นการสะลองศรัทธาเจ้าภาพในวันนี้นั่นแล้วได้จือหน้าเจอบานและดีอนุกรรมปิมังปะจังอาราธทานังกาโลมหาเส
จามมาเลจิโนนาโปัตโตสัมโปเดโมตามังจาตุสาตจังปากาเสติธรรมจักกังปาวาตาเตนะสัจจวัตเจนะโหนตุเมใจยะมังคาลังนะโมตัสสะปังกวะโตงานลังหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะปังกวะโตงานลังหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยจะโกปิงอาจุตตาปะเสนาติตามังเกนะกันตัวยาวาจันตุรันสามโปการละนิติลังปันตัวจินเตสี
โนลาสัมปุริสานทั้งหลายจงจักฟังอย่างนิยายอันวิเศษในห้องเหตุกุอามาลาบันโจจะโกเปีงอันว่าจุจะกาพัมปูเทาวาอันเข้าสู่กิเลสด้วยหนทางอันเจ้าว่าจุนตลาสีหากบอกมันก็เข้าไปหลอดอย่างน้ำมุดนาจลินนะมันก็มีใจยินดีและบ่เศร้าพำและผู้เฒ่าลวดขานิ่งใจว่าในวันนี้ก็เป็นกาลาอันข้ามาแล้วนั่งนอกแก้วก็จักออกจากป่าไม้เข้าสู่ศาลาบอกกวนกูเข้าไปหาเต้าเถื่อแลมาตุกาโมเป็นตาโยนามาอันนาจือนาว่าอันว่าผู้หญิงตั้งหลายนาใจบาปเทียนยอมอาลาบมาหายลาบแก่ยาจกตั้งหลายกูจักยังอยู่เธอยามห่วงเจ้านั้นแดดเตอตังปนารันติยาส่วนว่าในคืนวันนั้นนาจักไกลุงนางแก้วก็ซ้ำมุ่งฟันหันว่ายังมีใจผู้หนึ่งดำนุ่งผ้าย้อมฝาดสองมือมียังใจละผู้หนึ่งย้อมผ้าฝาดสองผืนหนึ่งนุ่งไปในผืนหนึ่งนุ่งไปนอกดัดดอกไม้แดงตั้งสองหูตูเข้ามาหานางนอแก้วก็จักแขนนางเต่านอนหงายนางก็มีใจใส่สั่นห้องให้ปั่นไปมามันก็พาหัวอกจกเอาหัวใจนางพระญาแล้วก็ควักเอาตาแห่งนางแก้วตั้งสองไปในแล้วก็หนีไปวันนั้นและนาสาปปุญจิตัว นางก็สะดุ้งตื่นแล้วนางก็กะนิ่งใจว่ากวนโกไปถามพระญาธรรมมิลาดตนฉลาดแต่ดีลีกันว่านางมาทีกะนิ่งใจแล้วนางนอแก้วก่อยรีบเข้าสู่ศาลานางก็สัญญาตีต่อยเต้าว่าตนมาจ้าแลนามหาสันโตส่วนว่ามหาศาลเจ้าได้ยินเสียงนางนอนเนาสัญญาเจ้าก็ถามว่าไผมาต่อยประตูกูดังกากกกาละกกกางกาดกูได้ยินละแก่หูกูมาตีตั้งลุมละก็ลังว่าคนนามมาตีต่างบนนะก็ลังเป็นว่าผีมาต่อยปล่อยมาตีตำกลางอยู่จะอาจารย์มันโพนั้นชื่อดังหรือจามตีนั่นนางก็บอกว่าตนน้องมาสู่แห่งห้องเต้าว่าก็ว่าดูลาเจ้านางนาดน้องเตวี
เจ้าได้มามั่งกาติกาสัญญาไว้แล้วนางแก้วปีลืมไปนั่นจาที่นั่นนางก็บอกว่าข้าบ่ได้มามั่งกาติกานั้นแต่ตะว่าข้าน้อยแม่นอนฟันนะเป็นอาศจรรย์ใจดูหลากจริงได้เข้ามาหาพระบาทพ้นเวลาหน้าแลนาเมื่อนั้นเจ้านะก็ว่านางจูงอยู่ภายนอกศาลาไข่ข่าวมาเจอนางแก้วนะก็กล่าวตามมีส่วนว่าพาระสีได้ยินนะแล้วนางนอกแก้วลำเปิงโดยพระญาว่าตันป่าละมีแห่งกูละก็จับทวนถูกผูกยามเจ้าเมืองยามงายยาจกก็จักมาคอมเอาสองสมชายลูกแก้วตาอกวนลมนางไปนอนอยู่ดีเจ้าจริงกล่าวว่าดูลามมัดที่เฮยเจ้าปีเคยอยู่ที่สบายใจในโลงใจพระบาทสะเวยโพจานะหากมีลดลายภาการบัดนี้ได้อยู่กลางดงดานป่าไม่กินลูกไม่หัวมันนอนในดงตันบ่มีศาสตร์หลอนว่าธาตุคำเขือกบ่ดีบังเกิดมีกำฟันอันกำเศร้านางจุงไปนอนกับลูกเต่าตั้งสองก่อนเตอว่านั้นแล้วนางนอแก้วก่อนนี้ไปนอนกับสององค์อ่อนลูกแก้วถึงคืนนั้นลุงแจงมาแล้วนางก็ลุกมากวาดศาลาแห่งห้องตุกแห่งแล้วก็เอาสองแกนไทยมาจมว่าสายอุดมเอ่ยลูกแก้วอย่าได้ป้ากันแอวไปไก่แม่หากฟันหันนิมิตอันหลากอย่าได้ผากเต้าปอปิตาอันว่านั้นแล้วก็เอานังลูกแก้วไปสู่สำนางพระราศีว่าขอปียาได้ละสองสาลีพี่น้องข้าเจ้าจักไปสู่ห้องดงไฟนั่นแหละนะจวนจังก็ปีส่วนว่าจูจากกะพรามปูเทาอันเขานอนอยู่ในง้ำผ้ามันก็สะดุ้งตื่นมาย้ำควายแล้วบัดนี้นางนอแก้วเข้าสู่ดงไผ่ถ้ากูไปนะอย่าอยู่พรามปูเทารีบลุกมาจำลากายญาตนแล้วกองไหวนาเข้าสู่แก้วกูพาบานหน้าศาลาก็มีวันนั้นแลนามหาศาลโตส่วนว่ามหาศาลเจ้าอันอยู่เผาศาลาเจ้าก็ออกมานั่งอยู่หินศิลาอันใหญ่อันอยู่จมขมแก้วเล็งไปว่าอย่าจกผู้ใดจากมาสู่ห้องส่วนว่าสองปีน้องก็เล่นอยู่ตีไกลปอปิตาที่นั่นเจ้าก็เล็งหันมาไปมาทวนทีก็หันปูพรามมาเข้ามาสู่ตีไกลขวางอารามเจ้าก็มีใจบานละบ่แล้วจริงเหียกเอาลูกแก้วจ
จือจาเลวะโอนเตหิจาเลปตินตาโปรานังเวิญญาติสันติพรามมานังเวิญญาปันสามีนังนันนติโยมาปิกิอาเลดังอานิวาดูลามยังจาลีลูกฮักป่อเจ้าจุงลูกมาหมอเหลวปันป่อเล่งหันยังคนเท่าเดินต้องเต้ามาสู่อาลามน้ำเหมียนพามผู้วิเศษเดินดันเตดเตียวหนปอก็มีใจจุ่มเจยบานบ่อแล้วแห่งห้องพาอาลามมันดังได้อาบน้ำบ่อแก้วแสนให้นั่นนะแลนาส่วนว่าพรามปาลาปู่เท่ามันนะก็เข้าสู่ห้องสาลาตุนสาใจเก่าว่าพระบาทเจ้าเป็นกาถาว่าเกณฑ์เจนุพ้นโตอานามายังกันจิโอนเจนายาเปทากันจิมูลาปาลาปาหูกันจิดังสาจะมากันสาจะดังนี้ปานละสีตนใหญ่อันอยู่ป่าไม้ถ้าลงทำยังมีส่วนสาดีอันตีละบ่มีตังลำบากหัวมันและลูกไม่หาได้ป้อฉันฝูงซานตั้งหลายมวลในป่าละบ่ได้สอดละเบียดเบียนตนจุต่างอัตลงทำเสพสางในป่ากว้างเป็นจีตินั่นพระลาสีโดนใจหมอก็ตันต่อเตียนจาว่าดูลาตันพัมปูเทาตันเข้าป่าไม่มาหาเฮามีพระโยชนะจังจะมาหลอดเจ้าจุงบอกเฮาพังแดดเตือนโจจะโกปีอังฮะส่วนว่าจูจางกะพรามปูเทาไว้พระบาทเจ้าเป็นกาถาวายะทาวารีวาโหโปโลดังนี้ข้าเดพระลาสีเฮยเป็นเจ้าวะข้าผู้เท่าดันดงอาเลมาหอดเปื่อจักเอาสองลูกแก้วหยอดบัวตองปล่อยให้แก่ข้าบาทให้ขอตานตั้งสุดตัวส่วนว่าพระมหาสัจเจ้าวามได้ยินพรามปู่เท่าหากขอตานเจ้าก็มีใจบานบ่แล้วตนแก้วก็กล่าวเป็นกาถาวัตตาเวนากามปาปิยังมังปิสาโลนามาพรามมโนดังนี้ดันพรามปู่เท่าอันมาขอเอาลูกเต้าของเฮาไปส่วนว่านางมาทียังอยู่ในป่าไม้คำแล้วไปกินลูกไม้หัวมันตันจูงอยู่ทาวันผูกเจ้าแล้วก็เอาลูกเต้าของเราไปนะแดดเตอตีนั่นจูจักะพรามปู่เท่าได้ยินเสียงเจ้าเจียนจ่ามันก็กล่าวว่านาสร้างกิโลว่ามีเมนังไม่ห่างโรนจานที่ดังนี้ข้าแด่พระราศีเฮยเป็นเจ้าจักเฮข้าเท่าอยู่ทานางมาข้าก็กลัวเป็นภัยญาอันใหญ่ข้าขอบ่เฮนางนัดได้มาตันลาม
พระองค์คำปล่อยแล้วข้าก็จักกาดแก้วเตียวไปหวานนั่นแลเตนั่นส่วนว่าสองโซภาหนอเนาได้ยินเสียงพรามปู่เฒ่าเจียนจากกำละบ่งามสองเจ้าก็มีหัวใจป่านจักแตกกลอนแสบไปมาลำเล่ลนจริงได้ปากันหกหล่นลงจากห้องเดินดันจ้องเคียเขามาซอตีเสาลี่อยู่กัวปูพามปูมาตันลามเจงเอากันหกแลนไปถึงโปกคาลานี้แกพาออกมั่นกำตนมันดีแล้วก็เอานางน้องแก้วเข้าสู่ในวังปิดเอาใบบัวมาบังหัวที่ไว้ที่น้ำลึกอะไรเพียงคอก็มีหวานน่าแลดีจะลีเหยกันหาสองภาษาธานอแก้วกันว่าได้ยินเสียงแม่เจ้าสอนสร้างแล้วเมื่อยามงายสองเจ้าก็ปากันเล่นในตีไก่พระบุญภายตนปอเก็บใส่มุกมนตาตัวเอาหูบงัวควายมาขี่จาลีกันหาก็เล่นตามภาษาเด็กอ่อนน้อยสองจืนจอยยอดคือเมืองกันว่าตาวันเหลืองแดดแก่ก็มาสมดังกำแม่บอกสอนนายสองเจ้าก็หันปูพามหลังลายมาพากดอยู่ตีไกตนท่าอันไทยพาปอลาจายามนั้นนาเจ้าจาลีก็ออกไปหาจากลับเอาอย่างทงพามปู่เฒ่าพามก็มาร้องด่าเจ้าบ่ยำแย่งจากกำแข่งใส่น้ำเจ้าก็หกมาหาน้องกำผ้าชื่อว่ากันหาปากันไปรับอยู่หลังศาลาฟังอยู่ฟังพามเท่าหลังโก
มันจักมีพายุยิงสั่งจาบ่หูใดเจ้าก็เอากันหาน้องไทยไปอยู่ลุ่มสาลาฟังผู้เฒ่าจังกังมันก็ยกหัดหังใส่เก่าว่าคาของเอาลูกเต่าตั้งจาลีและกันหาเจ้าได้ยินเสียงกำจะบ่สุภาพเจ้าก็มากลัวเป็นข้าใจทาสหนอเมียมันสองเจ้าจักได้ยินกำพรามยินกลัวใจสั่นมีจิตหวันไหวคอนปากันบุญนาสอนไปตามโดงาดอนมอนห่วยจักได้ไปลี่อยู่ป่ากล้วยก็กลัวปู่พามมาหันจักไปลี่ที่เก่าไม่มากระตันก็กลัวปู่พามมันมาปะโจอับไทยเจ้าก็จริงเอาแขนจากจูงแขนนางกันหาน้องไทยว่ามาเตอน้องกันหาสองเฮาจักนี่เสียนี่เปจักเอาน้องไปลับเล่ปูจีพรามเจ้าตั้งสองก็ปากันไปลี่อยู่ที่สะลางงามน้ำใหญ่กลัวปูพามไหลเลยเอาจาลีเมาไปแล้วกันหาน้องแก้วก็มายินกวาดเด็ดเอาใบบัวมาตั้งกูปอกหัวอยู่นิ่มคิงตึงบ่อตวงบ่อติงกาดังหนาวก็มาหนาวสาตาสาบคิงเย็นยามนั้นน่าเลยเต้าตนปออยู่ในปอเป็นอันปู่พามเล็งพอนามันคำลามเจ้ายอดฟ้าจังไล่มันพรามเวทสันตลาตันเต้าก็จะกำงามลมปูเฮือปูทำเผาอยู่ศาลาเต้าก็ไปซ้อหา
ไปตามมากาเขตกรรมมาไปถึงบวกนาโปคาลานีเต้าก็มานึกว่าสองสาลีลงสู่นาทีแห่งห้อง เจ้าก็มาเหียกห้องว่าจาลีเฮยว่าจาลีเฮยเจ้าจงออกมาปั๊มเป่งทำปารมีช่วยกันมาตอมสุยภายยกเอาสัตว์ทั้งหลายในโลกเห่อพ้นจากทุกโศกโศกามเจ้าจงออกมาหาปอเตอเจ้าที่นั่นโลกเต้าเจอว่าจาลีก็ออกมาหาพระราศีตนปอกลมหน้าต่อบาตากำเอาคอแข่งกำขวาห้องให้ยามนั้นนาน้ำตาพระราศีตนไทยก็มาละลายลงปังงามเตนั้นละบ่หันอนงกันหานองเนาว่าการหาน้องเจ้าห้องหาแล้วเล่านอลายกรรมว่ากันหามาลิสาวดูลากันหาน้องเนาเจ้าจงออกมาปอกรรมเดียวกันหาจะเลี้ยวเลี้ยวแลนกึดถูกแม่นตามกองบ่ออกจากน้องน้ำกว้างออกมาหาเจ้าจ้าเวทสานาดอนเต้าก็เอาจาดีจังก่อนและกันนิกาเกตกันหาเนตรดวงจันตะด้วยกันมาหาปู่เท่ากันว่ามันได้สองเจียงเจ้าพามเท่าก็ลวดหนอน้ำไปวันนาล
แลตีตามะทางปะกาเซนโตสัทธาสัพพัญโยภาบุญตาเจ้าจักไข่อาทาอันนานั้นมาแจ้งพระจิงสาแลงเตสานาทำเป็นนาคาทาวัตานโตกุมาลาปลันติตัวสุตตัวสุนตาโสภาสิติตังเตนาปะตังวิสุงจาริกันหาจินาจุโพเพียงกาเวดูลาภิกขุตั้งหลายในเมื่อสมใสปีน้องนี่จากห้องศาลาพระบ่ได้หันสองโซภาสู่ห้องจริงกล่าวว่าดันจักสองปีน้องเป็นตานคาทานังมาหลอดคาบ่จอบป้อใจป้อยจำป่าไปหาเต้าคาเท่าปอยินดีตันปล่อยจัญญาลูกนี่ไปกว่าจอยตันนี่ปล่อยไหลจุพังแหละนาเจ้าก็มาเอิ้นห้องหักเป็นกาทาวาเอหิตาตาปิญาปุนตาปุเลธามามะดังเนดูลาจังลีลูกฮักป่อเจ้าว่าจุงออกมาเร็วหมอช่วยกำปาลามีทำป่อกวางช่วยกู้ป่อสลางยังสมปานเป็นดังยานสาเป่าคำเล่มใหญ่ใส่เอาสันตะโลกคำยังโอคะสงสารด้วยอันใดเหือตานลูกน้อยเจ้าจุงกุเลมาก่อนเติดตีนั้นเจ้าจะนี้ได้ยินเสียงพอแล้วก็จริงได้ออกมาหาปอปิตากอดเอาปาตากำกว่าปอไว้น้ำตาห้องให้ปุณดีคุณนาเต้าปอบ่หันนางแก้วหยอดกันหามก็จริงกล่าวว่าสายที่ดาลูกน้อยแห่งปอป้อยอยู่ตังใดนั่นจาก็ซ้ำกล่าวเป็นกาถาว่าเอหิอัมมะเปญาติตามเปญาเมตตานาปาละมีหัตถาญาเมพิศิละเจหิกะโลวะจะนางมามะดังนี้โดลากันหาลูกหากป่อเจ้าจุงมาเป็นน้ำบ่อแก้วแสนให้อาบยังหัวใจพอแล้วเป็นดังยานสะเป่าแก้วเล่มจังคันใส่เอาสันตะโลกคำสงสารที่นั่นนานนางกันหาจีนาน้องแก้วก็ออกมาหาปอแล้วก็ซ้ำว่าห้องให้ปุณวรและนาติสั่งหลานลาอาสุนีอันว่าน้ำตาแห่งสองสาลีปีน้องก็ถูกต้องหลังตีนแห่งปอปีตามเจ้าก็มากดกาแห่งปุตตาลูกเต้าว่าดูลามเจ้าโลกฮักป่อจารีเจ้ามีใจไข่ปนออกจากป่อบอกกะไว้ปานมียังปันคำส่วนว่านางกันหาน้องลามไข่ป้นจากขาเป็นไตกาของนางใส่ใจมีบ่อน้อยตั้งขาก้อยหมูยิงใจตั้งว่าควายจางมาผื่นแผ่นพาเงินคำเมื่อใดอย่างอันละร้อยไทยนางยอดซอยเป็นไตวันนั้นแหละนาเจ้าก็ไปห้องหาเอาอย่างพรามมาติไก
เจ้าก็เฮือสองแกนไทยเป็นตาลเพื่อแลกเอากับสัพพัญโยตัญญานดวงเลิศแล้วจริงหยาดน้ำตนแก้วลงเหนือมือพามก็มีหวานน่านและดีสัทธาเลยสัทธาอ่านว่าพระสวัสดาตนผ่านแพ้วได้เฮือตานสองลูกแก้วลูกน้อยแก่ปู่พามไปปู่พรามจันไหลใจหยาบมันก็ไปกันกาบกัดเอาคือเขามามัดเอาสองนงเล่าปีน้องมันก็มาแปลงบ่วงกองผูกเอามือจารีต้นปีไว้เบื้องขวามันก็มามัดเอาอย่างนางแก้วกันหาเบืองสายผู้พามเท่าใจยาบลายปอปอสังเวทหนอดวงแปงมันก็มาจากกำแข่งอยู่งะงาดว่าสองน้อยนาดจากพ้นมือโกไปในมันก็ปาลันเสียงเป็นกำไทยว่าไล่ทำไมว่าอันซ้ำกำเงื่อนเจือกสะตกสาญาจนสาลีวัมยังบ่ปอมันซ้ำกำเอาไม้ฟองฟาดสองอ่อนน้อยจริงร้องออกปากว่าโอยโอ้วับขัดใจมาโวยโวยปอเจ้า
ปู่พามเท่าตีลูกเต้าลูกน้อยปอสั่งมาพอเฮียดอมได้โปพามหลังลายซ้ำเอาสองเจ้าหกแลนซ้ำไปย่ำใส่หินแก่นผาคมปาตะตีนสองอาจนงจนปอดจำเลือดเจ็บเสียดใหม่เจียดหัวใจนางกันหาก็จักมาจะลามาลายหาแม่มาทีเป็นเจ้าแม่ไปป่ามาแต่เจ้าแม่สั่งเล่าหนอนะมาเจ้าจะเลี้ยงก่อก้อนเจียนจะว่าอดเอาเตอะนากันหานางงามน้องแก้วมันเป็นพ่อกรรมวิบากของเฮาจะอาจแล้วได้แล่นนาด้วยจอมสองเฮาก็ซ้ำว่าได้ขายลูกงัวยอมปาดแม่ห้องอ่อนแอกินนมกำเวนเติงตนหลีกเว้นบ่ได้อดเอาเตนานนางกันหาน้องแก้วน้องไทยขอน้องอย่าได้ลำมาวอนข้างเต็มว่าปุพรามเท่าป่าเดินตั้งขอน้องแก้วจะไปจมเฮาก้อยหกหล่นตัวยไปปีบ่จางยะสานาดาเตือลานากันหาน้องแก้วเต็มว่าสองเฮาตายจากแล้วก็ตามแต่ที่มันปิดจากขอเจิญเตปะไทยอันอยู่ป่าไม้ดงตันกันว่าแม่มาทีเอามูลลาพาลามันมาปั่นยืนต้องข
อบอกว่าสองเฮาพี่น้องลูกฮักแม่บ่มีนาว่าปอพญาได้เฮตานไปแล้วยังสองลูกแก้วแก่พรามไปกันว่านางเต้าแม่ใครหันแจงทีในใจก็เฮรีบไปวายว่าอย่าได้จุกนิ่งดื้อไปสื่อนี่ตัดที่มอนจื้อคือเป็นที่กิ่วหัวดอยจันก็ยังจักตันได้หันยังสองอนงพุทธาลูกกำลังถูกปูพามเท่าป่าอายอบเงาพักผ่อนนาเศร้าแลวันนั้นแลดีเนติตังกีญาสังวันนายังกุอามาลาบันกันนาทวนแปดอันใดละประดับประดาไปโดยคาถาว่าได้101คาถาก็บังกลมสมเด็จสาลัดเด็ดแล้วเต้านี้ก่อนแลสาธุครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลปบุญที่เคารพรักทุกท่านนะครับเราได้ฟังการแสดงพระธรรมเทศนาจากท่านพระณัฐพงศ์นพรหมสโลนะครับวัดบันไร่ศิลาทองตำบลพิจัยอำเภอเมืองลำปางซึ่งได้เทศกันกุมารบันที่นะครับพระเวสสันดรได้เมตตาธรรมสร้างบุญบารมีเอาไว้ที่ได้ตานโลกตานเมียในขณะนี้นะครับเพื่อได้สร้างบุญบารมีในการที่จะได้มาจุติได้มาเกิดนะครับเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในชาติที่เขาได้หู้ได้หันนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีสร้างบารมีนักหนาปาปานเพราะนั้นวันนี้นะครับได้รับเมตตาจิตจากทาง
คณะสงฆ์อำเภอเมืองลำปางโดยการนำของหลวงพ่อท่านพระครูวิจารณ์วรการเจ้าคณะอำเภอเมืองลำปางเมืองปานและคณะสงฆ์เมืองปานที่ทำการปกครองเมืองปานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองปานสถานีตำรวจภูธรเมืองปานสถานีตำรวจภูธรเจซ้อนโรงพยาบาลเมืองปานสำนักงานปศุสัตว์เมืองปานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับอำเภอเมืองปานโครงการพัฒนาพื้นที่นะครับรอยต่ออำเภอเมืองปานแจ่ห่มและกระตุงจีเทศบาลตำบลเมืองปานองค์การบริหารส่วนตำบลแจ่ซ้อนองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขอองค์การบริหารส่วนตำบลตุ้งกวาวองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเมืองสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเมืองปานสำนักงานส่งเสริมพัฒนาไม้เศรษฐกิจภาคเหนือตอนบนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ศูนย์ปฏิบัติการสงเคราะห์ส่วนยางจังหวัดลำปางศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางโรงเรียนบ้านพงสนุกโรงเรียนเทศบาล1บ้านแสงเมืองมูลโรงเรียนเทศบาล5สีบุญเรืองโรงเรียนเทศบาล6วัดป่ารวกโรงเรียนเทศบาล7นะครับเทศบาล7สิรินาวินโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรโรงเรียนอรุโนไทยโรงเรียนเมืองปานวิทยาโรงเรียนตุ่งเก่าวิทยาคมนิสิตนะครับสูตรรักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนิสิตรักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิตสาขาพุทธศาสนารวมทุกห้องจันปีและนิสิตนะครับศูนย์ภาษาล้านนาของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เป็นเจ้าภาพเจ้าสถาบรรดาแม่พี่น้องนักศิลป์บุญทั้งหมดทั้งมวลนะครับโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญเจ้าภาพเป็นตัวแทนได้ถวายนะครับกันเทศกันแรกนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดทรงพลนะครับเครือคำราท่านปลัดอำเภอเมืองปานขอเรียนเชิญในความเคารพครับซึ่งเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์อำเภอเมืองปานแล้วก็ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองปานตลอดถึงนะครับคณะสงฆ์เมืองปานทุกท่านนะครับต้องขออนุญาตบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาท่านทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะได้อนุโมทนาบุญในการเป็นเจ้าภาพกันเทศมหาจารย์นะครับครั้งนี้วันนี้เขาได้ถ่ายทอดนะตั้งแต่เจ้านะครับไปจนถึงตอนแม่คืนนี้ถ่ายทอดจากสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะก็แล้วก็เชื่อมโยงของคลื่นสีขาวไปต่างจังหวัดนะครับตั้งเชียงใหม่ลำพูนแปดน่าน8จังหวัดภาคเหนือวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องตังเจ้าบ้านจองก็ได้รับฟังชมได้ติชมมาได้นะครับสามารถโทรศัพท์บอกกล่าวมาทาง DJM ได้นะครับแล้วก็ชุดที่2นะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนทุ่งเก่าวิทยาคมท่านเสกสรรอิทธิพลนะครับขอเมตตาเป็นตัวแทนถวายกันเทศกันที่2ครับกับเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ณรงค์ปัดแก้วประเคนเลยครับครับอาจารย์ประจำคณะพุทธศาสตร์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางลำดับต่อไปพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นผู้รับผิดชอบโครงการในตัวเอาปอนเหี่ยกำนะครับเนาะเดี๋ยวมันคำมาเรือแฮม5กันอยู่นะตอนนี้4 โมงปลายแล้วครับขอกราบนิมนต์ครับเอาปอนก่อนนะครับสถาเฮาหับปอนยะทาวาลิวาหาปุราปาริปุเรนติสากะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวัสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณีโชติละโสยะถาสพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับเดี๋ยวเขาก็จะได้ต่อไปเลยนะครับไปกันที่กันนี่แล้วบรรดาแม่พี่น้องตะกี้นี่นะครับกุมารบันก็หมายความว่าพระเวสสันดรนะครับได้สัญญากับปู่พามเทาชูชกว่าจะได้นะครับฮือกินฮือตานทั้งหมดทั้งมวลแม่แต่ดวงตาดวงใจนะครับดวงตาดวงใจก็คือกันหาชารีเปิ้นก็ฮือตานเพราะจะได้สร้างปารมีธรรมปารมีทานในการมาเกิดเพื่อเป็นเจ้าชายสิทธัตถะในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ
บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวเขามาติดตามกันมาทีกันทวนเก้ากันนี้เขาจะพูดว่ามีความโศกเศร้าเสียใจขนาดไหนโดยเฉพาะนางมาทีนะครับที่จะได้ระลึกถึงแก้วตาดวงใจลูกรักทั้งสองนะครับจนสลบเมียดอยู่กลางดงป่าไม้เพราะนั้นวันนี้นะครับพระเวสสันดรจะได้เฮียกห้องเอาขวานนางมาทีคือกลับคืนมาเป็นคู่เป็นคนจะได้บรรดาแม่พี่น้องเขาก็รับฟังตอนที่เก้านะครับชื่อว่ากันมาซีนั่นเองนะครับศรัทธาเขาจะไปเมื่อเดี๋ยวเนอเมื่อบานมาจองวันนี้มีอาหารการกินเต็มแพทย์นะครับไม่ต้องกลัวนาร้านค้าหรือว่าโรงทานได้เมตตาธรรมจากหลวงพ่อนะครับวัดพระเจ้าป่าอุทุมพรหลวงพ่อคุณบาบุญปิงคุณแม่จำเนียนนะครับเนาะอินลังกาตลอดถึงคณะศรัทธาอีกหลายโรงทานนะครับมาร่วมกันตั้งบอกว่าจะเป็นน้ำตาหาฝนเนาะต้องขออนุโมทนาขอบคุณพระโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับครับทำเบิร์ดที่เขาเต็มที่เนาะวันนี้โมคณะดนตรีวงนะครับทุ่งบอแป้นนะครับทุ่งบอแป้นศิลป์เนาะถึงบันนี้ไปไหนนะครับก็อยู่กับเขานี่จนถึงแม่คืนบึดจนถึงกันนครกันสุดท้ายที่พระเจ้าพระเวสสันดรจะได้กลับปิกปอกมาเมืองของราชนะตามลำดับต่อไปนั่นเองนะครับครับบรรดาแม่พี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะเขาเติมบันนี้ไปไหนวันนี้บางคนมาตั้งแต่เจ้าเลยนะครับตั้งแต่7 โมงเจ้าวันนี้มาเลิกเขาตึงบอกไปไหนเนาะเอาจนเสร็จสิ้นในกันที่13นะครับก็คือนครกันสุดท้ายนะครับกำเดียวนี่เป็นกันที่9นะครับกันมาซีนั่นเองนะครับขอบคุณทางคณะดนตรีนะครับทุ่งบอแป้นศิลป์นะครับมาบรรเลงให้หมู่เฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับยินได้ฟังแล้วก็เป็นการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีทางด้านดนตรีพื้นเมืองของหมู่เฮานะครับครับบรรดาแม่พี่น้องท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะตอนนี้ตีท่านทั้งหลายได้เข้ามาวันนี้นะครับกันที่9นี้วันนี้กับผมนะครับบอกว่าจะเป็นท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญนะครับนักวิชาการนะครับของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางคุณพ่อร้อยตำรวจตรีศรีวัยสมวรรณนะครับอันนี้ก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านโดยเฉพาะเป็นต้นกำเนิดนะครับในการกาบหรือว่าเทศนะครับมาทีกันที่9นั่นเองแล้วก็พระอาจารย์ดรจิรศักดิ์ปันล้ำนะครับอาจารย์ประจำคณะพุทธศาสตร์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางอาจารย์ดรกตัญญูเรือนตุลนะครับอาจารย์ประจำคณะพุทธศาสตร์ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางทำหน้าที่ศาสนาพิธีกรพิธีการวันนี้ครับโอกาสต่อไปนี้นะครับจะได้เรียนเชิญท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญนะครับก่อนที่จะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อนะครับพระอาจารย์พระวิโรจน์นะครับสิริมังคโรวัด
นะครับลุ่มกลางตำบลบ้านสันอำเภอห้างชัดจังหวัดลำปางผมก็จะได้กล่าวนะครับว่ามิไข่พ่องเป็นเจ้าภาพเจ้าสถานนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้รับเมตตาจิตจากทางอำเภอเจโฮมนะครับหลวงพ่อธรรมครูนิวิทย์วรการเจ้าคณะอำเภอเจโฮมพร้อมเจ้าคณะสงฆ์อำเภอเจโฮมที่ทำการปกครองอำเภอเจโฮมสภาวัฒนธรรมอำเภอเจโฮมสถานีตำรวจอำเภอเจโฮมโรงพยาบาลอำเภอเจโฮมโครงการนะครับส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่น้ำวังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิวลมนะครับและกิวข้อหมาสำนักงานจัดรูปที่ดินและจัดระบบน้ำเพื่อการเกษตรกรมนะครับเกษตรกรรมที่2ศูนย์เมล็ดพันธุ์เข้าลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจโฮมอุทยานแห่งชาตินะครับดอยขุนตาลอุทยานแห่งชาติแจซ้อนสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเจโฮมสำนักงานสรรพากรนะครับเขตพื้นที่อำเภอเจโฮมสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาเจโฮมสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางสาขาเจโฮมวิทยาลัยนะครับการอาชีพอำเภอเจโฮมโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนเจโฮมวิทยาบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลเจโฮมเทศบาลตำบลบ้านสาเทศบาลตำบลต้นพึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองไม้องค์การบริหารส่วนตำบลเจโฮมองค์การบริหารส่วนตำบลปงดอนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ซกองค์การบริหารส่วนตำบลวิเศษนครโรงเรียนแคนิสแมคเคนซีนะครับแล้วก็โรงเรียนไตรภพวิทยาติดตามโดยโรงเรียนประชาวิทย์ทั้งหมดนะครับ31หน่วยงานที่ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าทาตอนนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับกตัญญูเรือนตื่นพระอาจารย์ดรครับ คณะสัทธาที่ได้มาถามเข้ามาทุปายาตนะครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณกองอำนวยการนะครับ10 บาทจะหมดแล้วนะครับ2 อันสาวนี่ก็2 อัน20ได้นะครับปฏิทินปกตืนล้านนาด้วยนะครับ39 บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับกันที่9ครับกันเอกกันมัดซีพระนางมัดซีนั้นหลังจากที่ไปเก็บผลหมากรากไม้ขากลับอาสมนี่เทวดาจำแรงแปลงกลายมาเป็นเสือสิงห์นะเพื่อที่จะไม่ให้พระนางนั้นกลับไปยังอาสมได้เนื่องจากว่าชูชกมาขอกุมารทั้งสองกันหาและชาลีเกรงว่าจะเป็นอุปสรรคนะครับเรื่องเราจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราจะได้สดับรับฟังจากองค์เทศพระวิโรธสิริมังคโลวัดลุ่มกลางตำบลบ้านสันอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดขวัญชัยณลำปางปลัดอำเภอแจ้ห่มผู้แทนท่านในอำเภอแจ้ห่มนะครับได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนเบื้องต้นนะครับท่วงทำนองในช่วงของพุทธศตวรรษที่19นะครับในช่วงของพระยาคือนามีท่วงทำนองระบำถึง120 กว่าทำนอง และยังมีระบำของแต่ละจังหวัดที่เป็นอัตลักษณ์โดยเฉพาะลำปางของเรานั้นเป็นแมลงผู้ชมดวงในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญอาจารย์นันเวียงละครข้าราชการบำนาญกระทรวงวัฒนธรรมครับคือคนที่จะกราบคือเป็นปูชนียบุคคลในวงการเตดมหาจาร์พระเวสสันดรชาดกคือท่านร้อยตำรวจตรีศรีไว้สมวันผมอยากจะขอถึงเปิ้นน้อยหนึ่งเพื่อเป็นการยกย่องนะบุคคลที่มีคุณูปการต่อวงการสงฆ์เมื่อประมาณเกือบ60 ปีที่แล้วท่านเป็นสามเณรแล้วก็เป็กเป็นตุตอนหนุ่มๆเป็นตินั่งมัทีเอกของนครลำปางในทำนองปู่จุมดวงเป็นลูกศิษย์ของป่ออาจารย์นันศรีป่ออาจารย์หลายอาจารย์ระบำของเปิ้นแล้วก็เปิ้นได้มีโอกาสได้สืบทอดฮือกับผู้ที่ได้ศึกษาเราเรียนหลายตนหลายองค์ท่านพระอาจารย์วิโรจน์นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านป่อนานของเขาซึ่งวันนี้ครูกับศิษย์จะได้มาอ่อนกราบเพื่อที่จะขอฮือศิษย์ได้แสดงธรรมกันบัดทีณโอกาสนี้ก็ขอหมู่เฮากันนี่เป็นกันที่ทุกคนจะพลาดบ่ได้เนอะเฮาฟังกันเพื่อให้เกิดความนึกถึงเรื่องของทานบารมีเป็นติดตั้ง
เอาพระเวสสันดรมาเป็นติตังเหมือนเฮามาทำบุญกันวันนี้ ได้ฮือตาณปารมีเป็นตานเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจตรีศรีไว้สมวันหรือว่าป้อนานศรีไว้อดีตตีนั่งมาทีเก่าเมืองนครลำปางได้อาราธนาต่อไปครับเชิญครับ กับขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่ได้ยกย่องโลนสองกราบนมัสการท่าน เนี่ย อนุศาสตร์วรธรรมเจ้าคณะอำเภอด้วยครับแต่ความเคารพอย่างสูงสุริยะอาทิเตเตโอจรสะดอนมาเกวบัดนี้นาพระอาทิตย์ก็รับเหลี่ยมลงไปคำแล้วมาถึงกันยอดแก้วจือมาที่ลาเดเนนาเลยมาที่นอเนาก็ได้สั่งสองบุตรตาลูกเต้าคือว่ากันหาและจ้าเลกันว่าหือกำสอนสั่งแล้วก็เข้าสู่ป่าดงตาเพื่อจักหาหัวมันลูกไม้และเดใบเมาอันว่าสายกะเศร้าก็หลุดจากมือไปบัดนี่นาขออาราธนาลูกศิษย์พระผู้วานาตนผ่านแพว่าคืนนั่งธรรมาดแก้วสถิตนางแล้วจงนำมานาทำบ่ใจผู้ขาอาจารย์หาแกงครับจำปอใส่น้ำทำสักสองสามสี่ห้าบังกันว่าอิดในก็ยังจุงเตสานาทา
สาธุอนุกรรมปิมังประชังราธนังกาโลมาเสขอความเคารพท่านพระครูอนุศาสตร์วรธรรม พระเถรานุเถระสามเณรทุกตนทุกรูปเนาะและขอเจริญสุขกับพ่อแม่พี่น้องที่มาฟังวันนี้ ก็ให้ตั้งใจฟังกันแล้วกันเนาะจะดีบดีบะฮูนเด้อฟังเอากันเด้อภาพถ้าดีปีหน้าก็มาใหม่เนาะก็รับฟังได้แล้วเนาะเอาสั้นๆสะพันธานิโมตามังเสหาวาสิหานาตังนาตันเตปาลิสาสุวิสารตานังพระมจกังวาสา
เสียงหูโอ้วัตโสนาติสเปยาวังสุรลานันตินติอาโลกกินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังปันนะตังลาญามะหาปันทาเวงอุนาเตโตพระมรณาสัมปิญญาพุทเตสุตินเนสุญาวะพามาโลกาเกอะโลกะเกโลหะลังจาตังอะโหสีสันทาวโวฟังดูแลสุนจนจันนะสาปุลินสาตังได้จงจากฟังนิยามทำอันวิเศษจักจะเถิงห้องเหตุปรมาโพธิสัตว์เจ้าอันสร้างโพธิสมปันอันผาเสดอันพระญาเวสันตละเจ้าหากบังเกิดผาทานเอาแล้วเต้าตนแก้วก็ผ่าสาดเธอลูกแก้วหลาดเป็นตานแก่พระมรณาจันทร์ผู้เท่าอันข่มเต้าเขามาสู่ในพระบรรณาศาลาสถานสัพพัญญูตัวนาอาณาล้ำเลิศก็อาหือวังเกิดยังอัศจรรย์แก่พระสุธานนาสังขยาวาได240,000โยจหนากานาก็บังเกิดยังโกลาหนอันใดอันดึงคือว่าแผ่นดินโลกไว้ว่าวันสลานานาก็ลันไปมาด้วยเตจัดดานนั้นก็มีแลเอตินันติหิตะหัตตายังหิมมาวันตะโยเตวตาโยเตสังพมารเนวิญญาอังกามนามากังเวลาปังสุตัวมันตะยิงสุ
อันว่าเทวดาตั้งหลายมวลหมู่ทวนนาอยู่หิมมาปานสู้ตัว ได้ยินเสียงสานาแหบให้แห่งแก้วแก่นไทยสองสาลีอนาพามบุบตีจำกว่ามันด่าแล้วจำไปเทวดามีหัวใจเป็นดังจักขาดเทวดาจริงออกจะปากเจียนจาว่าดังนี้เพว่าลานจะมาที่ตุนดูมาเนาหล่อนสละเด็ดเข้ามาสู่ในแก้วกูศาลาเมื่อยามวันดังอันหล่อนบ่หันสองสะลีโสพันปีน้องในแห่งห้องสาลานางพญาก็จักได้ทำจ่าใจกันว่านางพญาได้หูแล้วว่าพระฮือดูแก้วเป็นตันนางก็จักแล่นไปตามห้อยตีนอันใหญ่อันน้อยข้าค่อยแล่นไปหานางพญาก็จักได้ลำบากสาวเวยทุกอยากเหลือใจเทวดาตั้งหลายจากกันชานานี้แล้วจริงเจียนจะถึงเทวบุตรสามตนว่าสู่เจ้าตั้งสามว่าสู่เจ้าจงไปตะแหลงเป็ดเป็นเนื้อเนสามตัวอันเพิ่งกว่ากึ่งกาบเป็นดังจักกันกาบแต่ดีลีต้นเดือเป็นดังลาจะสีเป้าเปิบจางต้นเดิงเป็นดังเสือของอ่างอาจเอาคนต้นเดิงเป็นดังเสือเลื่องไปนอนเนื่องควายควางยังหุ่นต่างตัดตีลางนางเต้าลานจะมัดทีจักเตียวต้องอย่าหือนางเต้าต้องเตียวมาเมื่อยามวันนี้เติบอัฏฐเตตะเยเตวะปุตโตตุมหิสิหะพญาโคปัญจเสนิเตเวียญญาอังกามนามากังสันนานิสุจิตัวกันว่าเนื้อกากะน้องของป่าเป็นต้นว่าลาจะสีตัวหยาบจะอย่าเหือใดกันกาบข้าเบียดนางก้อยวางนางเมื่อหือหลอดจุงฮักษาน้องแก้วยอดนางมือเดตตะมาทางประกาศเซนโตสัทธาอ่างหาสัพปัญญูพระพุทธเจ้าจักสำแดงอันทะอานานามังเฮือแจงพระจิงแสงเตสนาเป็นสมุทะกาถาวติสังลปิตังสุตัวตะโยปาวเนเมกะสิโขปัญญโคจติติจติตังวจานังภาวดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายฝูงตะลอสินใสบัวลิญาจงจักฟังโอวาทมงคลส่วนว่าเตวบุตรสามตนอันสักสวดก่อนหลับเอาโอวาทคำสอนแห่งเทวดาตั้งลายมวลหมู่ตั้งนาอยู่หิมมาปานได้ยินเสียงสารพิภาพสะอื่นอาบน้ำตาควันกุนน้าบ่ใจน้อยเหตุแห่งพระยอซอยสองสาลีคือจาลีเลิศแล้วกับนาน้องแก้วกันหาเทวดาจอมจืนเทวบุตรจืนจมบาน
เนลมิตเป็นเนื้ออาหาร3 ตัวกึ่งกาบนับเป็นดังจักกันกาบแต่ดีลีต้นหนึ่งเป็นดังราชสีเป้าเบิบจางต้นหนึ่งเป็นดังเสือคงอ้างอาจเอาคนต้นหนึ่งเป็นดังเสือเหลืองลงพกอยู่ท่าหุ่นต่างนางพญาในมักกาจ้องแคบอันนางตาแม่แหบให้วิงวอนขอนาอ่านแลดีติมัทธิแม่มาทีเลยกันว่าตาวันเพแดดส่องบุญต้องเข้าอยู่กันพรนางไปป่ามาแล้วก็บ่หันลูกแก้วแม่ตั้งสอนางเต่ามันแต่ใส่ผ้าผู้ทอนจอมเกตเก่าป้อยบ่หันหาลูกเต่าลูกรักลาดในนางก็หกไปถามพระฤาษีใส่ต้นปอก็ซ้ำบ่เหลียวหน้าพอจานะก็มาสะข้างลำลองว่าสองเจ้าปีน้องแม่ไปอยู่ที่ตาได้สาลีนองว่าแม่เป็นทุกข์นักแก่ใจมองนางก็หวังว่าลูกรักตั้งสองยังบอกป้ากันมาหลับนอนหมอหอยนานางก็มาเรียกร้องอยู่ว่าอ้อยว่าว
ยเต้ามาดักหายซอยโอ้ยวิ่งลูกรักยิงจาลีและเด็กกันหาก็สามบ่มีตีไก่สองนอไทยแม่เป็นเหตุดังลืจายังบ่ปากันมากินพาลามันแดงจวกอ่อนข้าตุ่มตึงตองมากม่วงสางดงแม่ก็เก็บเอามาใส่โถแลดีมาวังเมาม่วงไข่เต่าและกาซอมีต่างมากสามและดีมาแก้วแม่ก็เก็บเอามานี่เสียงพร้อมแล้วก็หากงาปอแรงมีตั้งหมากไฟเฟืองแฟงและเต่าแต่งนมอันของกินเด็กน้อยอ่อนจาลีแม่ก็หวังว่ากันหาจาลียังมีอยู่นี้เหมือนก่อนกี้ก่อนนานแม่จริงเอามาบาดนี้นาแม่เตียงจังเอามูลพาลามาเสียเปล่าลูกไม่ก็เอาเสียดายบ่มีภัยคนนาดาจักมากินเป็นเปื้อนตากินรากปานเพื่อนหาฟ้าบัวว่าโอ้ยโอ้ของตัวแม่เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อยวันใดบุตรตาลูกน้อยลูกน้อยแม่แสบมาคันกายแม่
ก็ยังเกาลังหือนายและปัดไลบ่หือหมดไตและยุงตอมบ่หือเนื้อนายมองเหม็นสาบตักน้ำอาบสวยสีไข่บ่หือเหือดยองเยมาตอมไตจีปางก่อนกี้ก่อนนั้นแม่ก็แยงกันว่าถึงต่อหน้าแลงขับเขาแม่ห้องลูกเต่าลูกลักแม่ดวงตาว่าจะลีเหยกันหาสั่งบ่ปากันมากินพาลามันลูกไม่ขอตุนใส่แล้วอิ่มต้องข้ามาหางตอนกันว่าถึงเติงคำดีนอนมาไก่แม่ก็เอาผ้าเปลือกไม้มาแป่งตีนอนนายสองตาพายกลมกำเกียงแม่โอมาหอบเลี้ยงจูปาดมไข่เอาจาลีสายใจมากล่อมรูปหลังละอ่อนแป่งตีนอนจาลีไว้ปางข้างขวาแป่งตีนอนนางกันหาไว้ปางข้างไตรูปหลังสองเจ้าดอไทยก็เหมาะอ้อยฮะลาไปว่าโอ้ยโอ้จะในวันนี้นาอาจจะในวันนี้นาเป็นเหตุฉันได้จะลูกลักแห่งข้าสั่งบ่ป้ากันมากินนมนอดนองเหมือนแต่ก่อนถึงวันบัดนี้สองจอมทานสะอาดก็บ่มีที่ไหนอาวาสกรรมนางก็หกเสสัมบำบุบุญเดินดันคุมคือว่าบ่หูกลัวตายนางเต้าแม่มาเป็นตุกนะแกเองเดียวม
มาบุบุญเตียวเขาทำมาออกทำแม่ไปหันใส่น้ำแม่ก็ลงงมหวังว่าสองโนตกจมกระดังในกลางยานน้ำจืบมาจืมจำแก้มแนบบัวกากอกก็บ่หันจาลีที่ใดสักแห่งเดือนก็มาแจงเป่งเดือนเป่งหนาวแก้มาเย็นก็ซ้ำบ่ได้ตุ้มผ้าหมอกมือน้ำป่าก็ซ้ำว่าไหลหลังลงเจยมาที่เฮยแม่มาที่นอเนาสอหาสองบุตาลูกเต่าร้องแล้วเหล่าหาวาวานาแลดีดูลานางก็มาห้องให้ซอเสสารลัดแล่นไปหาเตียงวันลายขับด้วยอันหยาบหายังสองอุตตาดูแก้วพอหาแล้วพอหาเล่าควายตีเก่าลายตีด้วยกำลังแห่งตนวันดีนั่นแหละลัทธิพิวาจิโตทาวานางมัทธีสะลีแก่นไทยนางก็ร้องลำให้พอเล็งหันก็บ่หันสองอุตตาปีน้องในแห่งห้องสะลมนั่งก่อยอพระนมนบพระบาทนอนมรณาติงตายดินละสายสัญญยันตากุมปันเป็นพียามนั่นหัวอกพระสีป้อยใส่สันใจเจ้าปั่นไปมาส่วนว่าพญาเวสสันตลาละตนนาผ่านแผ่วเต้าก็บ่หันนางน้องแก้วเต้าตั้งยืนมีโศกาตื่นบูไม่ก็บ่อาจจักตะลงตนอยู่ใดจริงห้องลำให้เรียกควันนางตุ้ยแต่แลนางเหตุว่านางน้องแก้วมาเต้าเนมอลานาจละเนตน้ำตาเต้าก็ไหลตกสะสู่เจ้าก็จึงพุทธลูกไปดูไปย่อเอาหัวนางพระยาขึ้นปาดไว้เดือตักอันทะมหาสต
อันว่าพระมหาสัจเจ้าแสนโศกเศร้ากลางบุญก็บ่อาจจักตะลงตนอยู่ใดจึงห้องลำให้เรียกควันอ่านแลดีมรณะแม่มาลานาเลยมาที่เฮยแม่มาที่เฮยนอแก้วก็มารับสองตาไว้แล้วก็ขาดตาลมาดังเวสันตลาดเต้าเจืองเจ้าผัวควันเต้าก็มาลิลำพันโศกาโศกไม่ว่านางมาตายกลางป่าไม้ที่บ่มีพระจอมาปูนแสนโศกวิปโยคไปในว่าจักมีภัยในคนละได้มาจักมาช่วยเปล่าช่วยมาช่วยตุ่มนางใส่กองลัวและจักมีภัยมาพัดปัวยาเมื่อเปลวไฟลุกว่านางมาตายไก่ปีไก่นองที่บ่มีญาตินะวงวานกันว่านางเมื่อตายในพระนครหลวงเวียงลาดกูปีจักแต่งภาษาทหลังกาวิดบัวง่ายตามแจงจักแป่งลูกเตวบุตรแย่งย่อมือกูปีจักแป่งลูกเทวดาถือดอกรวงบานยืนไว้กูปีจักหาจางแต้มจางไม่ใส่ดอกลา
คำไม่เลือนดำไม่คำตั้งแต่นตั้งไว้เหนือแผ่นพระสุธากูปีจักแปลงรูปเตรูปเทวดานาคาอาปากคือว่านาคสองตัวยกย่อหัวแอนองค์มีเขียวออกทรงส่งหัวหาปาบนบัดนี้นามาตายในดงมิงมวยแก้มหลืบหวยและปูดอยบ่มีภัยมากอยและมาพอมาเป็นทุกทอมทอเองเดียวบัดนี้นางมารับสองตาตายตายบ่ตวงบ่ดินตายกลางป่ายุงป่าหินว่าโอ้ยหนอโอ้นอเต้าก็มายกเอาคอยอหัวเก็กแก้วขึ้นปาดไว้แล้วอยู่เหนือตักฟังเสียงลมดังก็เหมือนจะมาเตียวออกต้องมาพอดูสองตาแห่งเจ้าแห่งน้องก็เหมือนจะมาเฟื่อนตื่นนะหัตถมือเบื้องซ้ายเต้าก็มาเจ็ดน้ำตาหัตถมือเบื้องขวาเต้าก็มายกเอาอย่างน้ำหาต้นเต้าก็มาไหลลิงเต้าเรียกขวัญหานาตัวว่าอดใจขึ้นมาโวยโด้วยลีบมาเตะขวัญแม่มาหาที่วอนแม้นว่าได้ไปตกกลางดงดอนในป่าได้ตกข้าป่าใจกลัวยังหลาจะสีตัวดำแก้มมน
ควันเจ้าได้ปากันลนเสสวน แม้นว่าได้ไปอยู่ตีสว่างสาวันที่พาเกตแก้วขอฮือมานี่เสียงพร้อมแล้วเตอะแก้วยอดนะแป้งเมืองแม้นว่าใดไปพบใส่เสื้อเหลืองลายเหลืองกาอันบังเกิดตาตั้งตีดันลงมาสลีโสภาเฮนอเนาในจักมีไผ่มาเป็นเปื่อนเจ้าหือเฝ้าอยู่ลมราแสนเยียวยาก็หาบ่ได้นางมาตายละไว้ตั้งฝูงป่าไม้และหนอดงดอนมาเต่าคิงนอนคิงมอนดักมอยเลือดลมก้อยเตียวในจะเป็นชาลาดามัทธีนอลาป้อยว่ามาความนาอยู่เหนือดินบัวเจ้าจินติปเนตรบ่ตันเสียงเขตลมมาดังจิตใจยังบ่เสียงใจบ่ให้บ่เมียนก็อยฟื้นตื่นจืนหามาวานาแลเดมัตถิปะปังเดทิตังคิยาสังวนานานาวิเศษจาห้องเหตุมัตถิกันทวนเก่าอันประดามไปโดยการถาวาดได้90การถาก็บังคมสมฤทธิ์สาลาเดชแล้วเท่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุ
ลำดับต่อไปเจ้าภาพจะได้เข้าเทียบถวายกันเทศน์ซึ่งเจ้าภาพคณะของพระสงฆ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการเขตอำเภอแจ้ห่มโดยหลวงพ่อท่านพระครูวินิจวรการเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มที่การปกครองอำเภอแจ้ห่มสภาวัฒนธรรมอำเภอแจ้ห่มสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่มโรงพยาบาลแจ้ห่มโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่วังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมอสำนักงานจัดรูปที่ดินและระบบน้ำเพื่อการเกษตรกรรมที่2ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแจ้ห่มอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแจ้ห่มสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาแจ้ห่มสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางสาขาแจ้ห่มวิทยาลัยการอาชีพแจ้ห่มโรงเรียนลำปางกัลยาณีโรงเรียนแจ้ห่มวิทยาบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดเทศบาลตำบลแจ้ห่มเทศบาลตำบลบ้านสาเทศบาลตำบลทุ่งพึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองมายองค์การบริหารส่วนตำบลแจ้ห่มองค์การบริหารส่วนตำบลปงดอนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุของค์การบริหารส่วนตำบลวิเชษนครโรงเรียนเคนเนตแมคเคนซีโรงเรียนไตรภพวิทยาโรงเรียนประชาวิทย์ทั้งหมด31หน่วยงานด้วยกันนะครับที่ภาวนาตนเป็นเจ้าภาพในกันนี้กันที่9ลำดับต่อไปตัวแทนเจ้าภาพผู้ภาวนาตนอีกผูกนี้มัด4นะครับขอรับเกียรติจากท่านปลัดขวัญชัยณลำปางปลัดอำเภอแจ้ห่มซึ่งเป็นผู้แทนของท่านนายอำเภอแจ้ห่มเข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าองค์เทศพระวิโรจน์สิริมังคโลวัดลุ่มกลางตำบลบ้านสันอำเภอแจ้ห่มอำเภอห้างฉัตรครับขออภัยครับจังหวัดลำปางครับขณะนี้เราทำการถ่ายทอดสดผ่านคลื่นไปยัง FM 106.0 เมกะเฮิรตซ์วิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์นครลำปางและได้ถ่ายทอดผ่านคลื่นสีขาวไปยังสถานีภาคีเครือข่ายทั้งเชียงใหม่ลำพูนและทางภาคเหนือนะครับ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับและช่องทางการรับสารทั้งภาพและเสียงอีกช่องทางหนึ่งนะครับทาง Facebook นะครับของวิทยาศาสตร์นครลำปางท่านมีโทรศัพท์มือถือตอนนี้นะครับสามารถที่จะส่งลิงก์ไปที่บ้านได้นะครับเห็นทั้งภาพและย้อนรอยถอยหลังได้ด้วยทีมงานในวันนี้ที่ถ่ายทอดสดนะครับทีมงานของช่างเทคนิค FM 106.5 ครับวัดไหนของแก้วอารามใดหน่วยงานไหนครับต้องการรับใช้บริการนะครับวิทยาศาสตร์นครลำปางยินดีนะครับราคาพิเศษครับขณะนี้พระคุณเจ้าองค์เทศจะได้อนุโมทนาแล้วท่านที่มีน้ำหยาดเตรียมตัวเลยนะครับอุทิศบุญกิริยาวัตถุทานพร้อมแล้วครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยะถาวาลิวหาปุลาปลิปลินติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนาอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนัลลโสยถามณีโชติลโสยถาภวสัพพิติโยวสันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวัตตันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสิริสนิจังมุตตาปัจจัยโนจัตตาโลธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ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 ขอสมัครนะครับนักเต้นนักลำนางเทพอักษรนะครับฟ้อนรำถวยเทพพยดาวันนี้เขาจะได้ม่วนนั้นกันเต็มที่นะครับถึงได้สาระประโยชน์และการฟังเทศ13กันนะครับตอนนี้ก็เป็นกันที่10นะครับเดี๋ยวเอาใจเวลาก็เหลืออีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับเอาจะใจเวลาในการเทศกันละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้5โมงไปถึง6โมงนี่ได้2กันนอกคาดว่านะครับเหลืออีก3กันนะครับถึง4กันด้วยกันนี่กันสุดท้ายคือนครกันลมกันทิ้งมาลอยกระทงวันเพิ่งลอยไปดีเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็นนางฟ้านะครับชอบลำเพื่อถวยเทพในบนเทวดาบนนะครับ เป็นการอนุรักษ์รักษาอันนะครับสวยสดงดงามอ่อนช้อยนะครับของนางลำเฮาอันนี้เป็นตัวอย่างมาได้เด้อทำเบิดแหมซ้ำให้นะครับ เบิดจะแบ่งโมงไว้กันนะครับนับหนาปาบานครับขอบคุณท่านปลัดนะครับเนาะอำเภอเมืองปานของเฮาสาธุอำเภอเจ้โฮมด้วยนะครับทางเมตตาธรรมนะครับที่ได้มาร่วมกันในงานเทพมหาชาติหรือว่าตั้งธรรมหลวงเวียงละกรข้างติดสาวข้างที่20พี่น้องนะครับวันนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญของหมู่เฮาท่านทั้งหลายนะครับสาธุนะครับเนาะอันนี้ก็เอาหมอกหอมปักหอมคอเห็นน้อยก่อนนะครับเป็นการร้องรำทำเพลงแล้วก็ฟ้อนเพื่อต้อนรับเนาะโดยเทพยดาเทพบุตรเทวดาท่านทั้งหลายนะครับลำดับต่อไปนี้นะครับก็เป็นกันที่10นะครับของสักกบันจำนวนทั้งหมด36คาถาหรือว่าพระคาถาวันนี้องค์เทศก็คือท่านพระอธิการสมฤทธิ์กุศลจิตโตเจ้าวาดวัดนะครับโพกหัวจ้างตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางครับเจ้าภาพวันนี้ก็มีนะครับท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือคณะสงฆ์อำเภอวังเหนือแล้วก็ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับเมตตาจะได้เป็นเจ้าภาพเจ้าสถาหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์นะครับกิจจาสุนทรฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับวัดพระธาตุศพแสดที่ทำการรับปกครองอำเภอวังเหนือสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเหนือนะครับและสถานีตำรวจนะครับภูธรวังเหนือสถานีตำรวจภูธรร่องเคาะโรงพยาบาลวังเหนือมหาวิทยาลัยเนชั่นลำปางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่อำเภอวังเหนือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอวังเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปูนลำปางเนาะแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1สำนักงานนะครับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตที่2สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตที่3สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปางศูนย์วิจัยนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือสำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดลำปางสาขาวังเหนือเทศบาลตำบลวังเหนือเทศบาลตำบลบ้านใหม่องค์การบริหารส่วนตำบลวังแก้วองค์การบริหารส่วนตำบลตุงหัวองค์การบริหารส่วนตำบลวังเหนือองค์การบริหารส่วนตำบลวังไตองค์การบริหารตนตำบลวังซ้ายองค์การบริหารส่วนตำบลสายคำวังไสคำนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลล่องเคราะห์แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลวังทองติดตามไปโดยโรงเรียนนะครับวังเหนือวิทยาทั้งหมดทั้งมวล31กลุ่มของงานที่ได้มาเป็นเจ้าภาพเจ้าสถาโอกาสนี้ ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์ดร.สรัญญาบุตรดานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต2ได้จุดเทียนส่งธรรมขอเรียนเชิญครับกันนี้ชื่อว่ากันสักกบันหลังจากที่พระนางมัตสีได้สลบนะครับ
พระเวสสันดรเรียกเอาขวัญกลับคืน และได้อนุโมทนาบุญกับพระเวสสันดรพระอินทร์เกรงว่าจะมีคนมาขอพระนางมัตสีและจะไม่มีภัยอุปถากอุปถัมภ์ดูแลพระเวสสันดรจึงจำแรงแปลงกายเป็นพราหมณ์มาขอพระนางมัตสีและถวายคืนให้พระเวสสันดรพร้อมกับให้พรอีก8ประการเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น พระอธิการสมฤทธิ์กุศลจิตโตเจ้าอาวาสวัดทุกหัวช้างตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางจะเป็นองค์ปาฐกในโอกาสนี้จะขอได้รับเมตตาธรรมจากพระอาจารย์มหานฤดลมหาปัญโยผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาปฏิศึกษาศิษย์เก่าวิทยาลัยนครลำปางพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตสำนักวัดน้ำโทงจะได้เมตตาอาราธนาธรรมในกันนี้กันที่10กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับสักกะปะปังเลอันว่าสักกะบันกันแคว้นยิงนอราเจ้าฮือเมียมิงนอเป็นนาตาแก่อินตาสักกะพามเจ้าฟ้ากะเป็ดนาเป็นนาพระหล่นหามขึ้นหือบองกาวจี้เป็นพญาอินยกยอดหวายนาลินทอนพร้อมพรแปดกดแขวดหือปงอาวางลองแล้วก็เตียวต่างเมื่อลอดเมืองแก้วยอดตาวาติงสามีกาถาองค์อาจ43บ่ขาดขอผู้จาผู้ขาขอยกมือไหวไปมือสาโอการาธนาโลกสิทธพาพุทธาตนพานแผ่วคือนั่งธรรมาสแก้วสถิตนั่งแล้วจุงเตสหนาธรรมผู้ขาบ่ได้แข่งกับจำขอได้นำสัก2 3 4 5บางกันว่าพระอาจารย์อีกหน่อยก็ยางแล้วก้อยว่านาโมไปเราแลดีสวาตุอนุกัมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมาเส
เอเฮเอเฮเอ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 เอสัพพันธานะโมตามังสีหาวาสิหานาตังนาตันเตเอเห็นเตเปาริสาสุวิสาลาตาวาสาสีอิงโหโอ้โหวาตาโสโอ้วาตาโสนาเตสัพเพญาวังสุระนันเตนติอโลกาเกเอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเตสุอันญมัญญังสัมโมทานิยังกะทังกาเทนะเตสุสันทะโวดุลาสัพปุริสัตตั้งหลายตั้งยิ่งใจมวลหมู่อันนั่งอยู่นำนาในเมื่อพระมังหาสัตว์เจ้ากับนางนอนเอาบัดที่ปีติมีจืนจ้อยเก่าก้อยถอยเจยจมในอ่างสะลมกูแก้วดังกล่าวแล้วใครมาส่วนคุณอินตาหยดนาเย้าตนภาพดาวคงสวรรค์ก็เล็งหันขึ้นเล่าว่าเต้าเป็นเจ้าเวสสันตลาลาจายังแผ่นดินหนาลำล่องถึงหลอดห้องมะหาพรมเหตุสองอุดมลูกแก้วยกยืนแล้วตานไปแก่พรามแดนไกลผู้เท่าแต่เมื่อเจ้าวันวาพดหลอดมาวันนี้หล่อนมีใจกำกี่สามานมาขอเอานางนงนาคานนอเนางามบ่อเศร้าราดบันที่เจ้าละสีเวสันตลาลาดก็จักปะสานตานภัยกันใดสลีนงไวไปแล้วก่อนจังการแก้วคืนหลังละไว้ยังตากนาไทยคือตุกเอาไม้กังดงกวนกูลงลุมฟ้ากับเป็ดนาเป็นพรามไปขอเอานางหนุ่มเนาซึ่งตันเจ้าระสีแถมปางลามีตาละไว้คือเมียนไข่เติงตันเพื่อบ่ฮือนางโสพันงามแง่เป็นสาทานแก่ใจใดกันลงไปขอแล้วก่อนจังคืนนางนาแก้วมัดนาทีแก่เจ้าระสีดังเก่าแล้วปอกเต้าคืนมากวนจังแลนากันขุนอินตาเกิดนาแล้วตีกาดแก้วไก่กาจากตาวัดดิ่งสาฝากฟ้าลงสู่ป่าดงตันยามตะวันลุงเจ้าแล้วก็เข้าไปหายังสาลางอาวาสแห่งเต้าที่ลาดเวทสันดรแกงกับเป็ดเป็นพรามที่กล่าวกำงามจืนจ้อยเป็นบาทถอยการทาวางกันจิหนูพ้นโตอานางมายังดังนั้นนี่เป็นเก้าวาคาแด่เจ้าระสี
เจ้าอยู่ดงลีป่าไม่บ่เมื่อยใครหนาวในยังสุขใจลายไหลมาบอกไกลลาไปบอกเล่าเจียนจาว่าตนนั้นนาตากาญิกันตุกบ่ได้คือว่าเมื่อยใครหนาวในเตามีทุกใจสะน้อยจึงกล่าวถ้อยไขจาว่าดูลาพรามผู้เท่าแต่มาเฮามาอยู่ดงดานกลางหิงมาปานป่าไม่นับว่าได้7 เดือนเป็นสุขเหมือนแก้มโศกเหตุได้วิบมาโยกสมบัติบองหันสองกษัตริย์พ่อแม่ทุกใจแผ่เววาบัดนี้นาตันมาด้วยชอบเฮาขอขอบใจลายตันพันภายเตี้ยวไตมาหลอดใดคนเดียวดันดงเขียวลายสำตันจุงไปลงน้ำศาลาจำละป่าตาตั้งกูแล้วมาสู่ลงลากินพาลังลูกใหม่เฮามีไว้ทมทองคือหมากกำต้องกินฝาดตั้งหมากหาดสุกยางตั้งหมากสางหมากเมาเจิญพรำนาเท่ากินตามใจนำอันนี้ใส่เย็นจะจิวอันนางมาทีหาผิวนำมาตันกินพาลาอิ่มต้องแล้วดื่มน้ำล่องลงคอแดเตอเมื่อนั้นพระมังหาสันเจ้าตนวิเศษไข่งูเหตุวันมาแห่งพรามมานักผู้เท่าจึงต้านเล่ากรรมไปว่าเหตุอันใดนั่นใส่ตันจึงใดเตียวมาเฮาถามหางไข่หูจูงกาวอูตามนามีแดเตอเมื่อนั้นอินตาสักกะพรามจังขอนางงามนอเนายอสัทธาเล่าตัวไปจึงจากไข่ต้านต่อว่าเฮานี่นาอยากไรดันป่าไม่ดงดอนอดเตี้ยวจอนมาหลอดเพื่อคอนังยอดมันที่ผู้มีวัดดิ้งบ่เศร้าไปเป็นกูเฝ้าเจยจมขอเจ้าอุดมตนบุญใหญ่ตานนางนาถไทยโสภาแก่คนอาณาถาถอยจ้าอันกุมนามาขอกันอินตาสักกะพรามกาวแล้วเต้าตนแก้วบอกกินตานาว่าแต่วันว่าเมื่อเจ้าก็ได้เฮือลูกเต้าเป็นนาตานแก่พรามมานาจารเท่าแก่อันแวะมาหาวันนี้นาพรามเท่าปล่อยมาขอนางนอเนามัดนาทีกันฮือสายสลิงยอซอยแก่พรามถอยนำไปจักมีไผ่นั่นเรามาอยู่เฝ้าพัดผัวเต้าเหลือแต่ตัวกูไทยอยู่ป่าไม่เดียวได้นอพระบุญผาให้เป็นเจ้าบอกึดเหล่าอันใดเต้ามีใจจมจื่นปีติตื่นเจยบานจักยกยืนตานไปใจเฮาบ่ไหวสะต้อนบ่หูผ่อนต่างตานตัญญานาเนินอาจาจุงมาคับแก้วแว่นฟ้าไปไวกันเจ้าไข่กาวแล้วกองเอาน้ำต้นแก้วกันนาทีอันเต็มด้วยน้ำดีตักไปหยาดลงใส่มือพรามยกนางงามบ่เศร้าแก่พรามเท่าบัดเดียวก็มีว่านั่นแหละนาในกาลนั้น
อันสะจันลายแหลเกิดขึ้นแผ่ตันตาเหือคือว่าวันนาแผ่นดินหนาลันกองฟ้าห่วมห้องปลายบนดอยไพรสนเลือกเน่าเกิดตัวดาวดงอาดอนนำสากรปุ่งเปื่อเกิดความเขือกปูนกูป้อหนังหัวเหยือกยาวเกิดพร้อมเต้าระสีสันทามีงบ่อน้อยคือตั้งนางยอดซอยมัดนาทีแก่พรามเท่าแก่อันมาแต่แดนไกลนางบ่มีใจโคตรห้าวบ่ตันกล่าวว่าตีนั่งอยู่ดีจะกวายนาแย่มาย้อยเรื่องไรเต้าขานิ่งใจกึดหลอดว่าเต้าตนยอดพัวควานเตียงเล่งหันประโยชน์จะได้เป็นพระโพธิโลกานำสัตตามวลมากคือป้นจากทรงสารจึงหืองสลีนงคานหล่อเบาแก่พรามเท่าจาลาเมื่อนั้นพระมหาสันเจ้าตนบุญใหญ่หูแจ้งไข่ใจนางจึงจักวางกำต่อออกปากหล่อสังฆาพรามว่านางมัดทีงามหนุ่มเนาเฮาฮักกลัวตัวเก่าเหลืองประมาณเต่าว่าสัพพนายุตนาญาณเลิศแล้วเฮาฮักกลัวนางแก้วเหลือลายเฮานี่นาหมายเป็นแก่นไข่นั่งเต้นตัดพญานำสัตตามวลหมู่เข้าไปสู่เนงละปานจึงหือนางนงคานงามแง่ยกยืนแก่จีพรามอ่างนี่ทรงงามนี่ใสจุงหือเฮาปนาได้ตัดพระญาแดเตอเมื่อนั้นพระมังหาสันเจ้าก็กึดเล่าขะนิ่งในว่าหัวใจนางนาดจักไม่มาดเครื่องขี่หรือยินดีจืนจอยมองต่ำก้อยสันได้เต้าเล็งไปบ่จาแลเล็งพอลาดมันที่ส่วนนางชมมาสลียศใหญ่ก็หูไข่เลี้ยวไว้จึงจะไขบอกเล่าว่าข้าแด่เจ้าเหนือหัวอันว่าตัวมอนไทยอายุใด16 ปีมาเป็นเตวีรวมข้างอยู่ปราสาทกว้างเจยบานมีปังอลิวานแวดล้อมเห็นแห่ออมเอาใจเต้าจอมไตงปิ่นเก่านับเป็นเจ้าและผัวข้าสุกย้อนตัวเจ้าฟ้าแม่นจักข้าหรือขายก็ตามใจหมายพี่เจ้าน้องนอเนาหากยินดีบ่เครื่องขี่ไม่เดือดแม่นจักเอาจิ้นเลือดไข่มันข้างก็จักฟันเถื่อแทกจิ้นมันแยกย่อไปจักตามใจปีไทยพร้อมเสียงไข่จุปาการก็มีอาวานั่นล่ะและนาเมื่อนั้นอินตาสักกาพรามหูหลอดว่าสองเต้ายอดเจียงคานมีใจบานตั้งกูตั้งตนอยู่ตามกองบ่อขี่หมองมนไม่บ่อถอยไล่เสียงทำจึงไข่กำต้านกล่าวสรรเสริญเต้านาข้าแด่เต้าบุญภายยศใหญ่การคือลูกนอไทยเป็นตาลเมียเจียงอาคานยอดซอยสะละปล่อยตาลไปย่อมเป็นวิสัยแต่เก้าอันนอเนาพระเจ้าปั๊มเป่งมาคนผู้ห่างพระหยังบ่ใดบ่มักไฟต่างตาล
จากพ้นจากสงสารยินอยากหลังพ่องหากอาธรรมสร้างยังบาปกรรมบ่น้อยกันกะทะก้อยดับขันบาปย่อมพันไปเกิดในกำเนิดอาบายส่วนคนตั้งหลายน้อยใหญ่อันมักไฟต่างบนกันตำนะคุณหลายหลากกันตายจากเมืองคนยอมเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ข้าแด่พระจอมธรรมเจ้าจ้างเจ้ามาอยู่ป่ากว้างดงลีได้ถึงตาหน้าปังลามีสุดยอดคือลูกลักต่อเตตานแก่พรามมหานาจารย์ผู้เท่าแต่เมื่อเจ้าวันวาวันนี้นามาหล่อเต้าได้ตานยอดเตวีผู้มีวัดดีพร้อมไข่บ่หางบ่ใดปอสองย่อมเป็นกองล่ำเลิศป่าเกิดเมืองสวรรค์เต้าใจพันไข่ใดหรือมักไฟอันใดจุงสมใจไฟหอยอย่ากลาดกล้อยไกลกาแด่เติงเอวังวัดตัวกันไก่จ่าดังนี่แล้วเต้าตนแก้วอินทาจักไข่งาขี้ยากาวจี้ฮือแจ้งที่ตามมีจึงไข่งาวาตีตั้นเหล่าวางคาแด่เจ้าบุญนาคานี่นางบ่ใจเป็นคนต่ำไตบนดินหากเป็นคุณอินเจ้าฟ้ากับเป็ดนาเป็นพรามเข้ามาอาลามมาหลอดเพื่อจักตอดถวายปอนอันเป็นปวรคุณใหญ่ตามมักไฟแปดปางการว่าลันเจว่าไว้ท่าสังกะดังนี้เป็นเก้าข้าแต่เจ้าคุณสวรรค์ตันภายพันจากฟ้ามาสู่ป่าดงดอนเพื่อฮือปอนแก่ข้าพร้อมทวนนาแปดประการข้าใจบานแต่ใส่ของฮับไว้ตามกรรมขอเจ้าหอคำปอไทยหายโคตรไม่งาและเครื่องกานำโยธามวนหมู่เข้ามาสู่ดงนาลาดนัทนาตัวคาฮือเมื่อเป็นเจ้าฟากเสวยเมืองอย่าสาเรื่องดังเก่าเป็นเต้าเล่าซองตีปอนอันนี้พอเล่าเป็นข้อเก้าข้านิ่งปองปอนอันทวนสองนั้นใสกันข้าใดเป็นพระญาอย่าปาลายาบจ้าเขคำข้ายิ่งใจส่วนคนตั้งหลายมีโตดคือข้าได้โพดหวังปั่นคือเขามาลาน้อยใหญ่ปนโตดไข่ยิ่งใจปนตั้งตายตุกโศกอยู่สุขโสดดีงามปอนต้วนสามนันเล่าขอคนแก่เท่าจะราตังเด็กขามวนหมู่ใดมาอยู่อ่างสะไหลเป็นสุขใจย้อนคาอยู่พร้อมนาโจยบานปอนประการทวนสีข้าขอจี้จากไขยาฮือข้ามีใจเจิญสู้หลักเล่นจูพิษปะเวณีคือยินดีจื่นจอยครับกูหอยจาญาอย่าปาลาเงาใบหลงอยู่ไตมาตุคามอันปอนงามทวนนาลูกแห่งข้าจื่อจาลีจุงอยู่ดีเตียงเต้าใดเป็นเจ้าภาพจุมปูปอนทวนหกดูวิลาดวันคาไปหลอดภาษาณปุรียามร้ายตีดาลุงสายฟ้าปุ่งขึ้นมาของฉลาดทาลาฝนหาแก้วตกทั่วแล้วเหลือลายเงินยิ่งใจน้อยใหญ่อันอยากไรอาณาถา
หายเครื่องกาล่อนไม่เป็นสุขไข่ตุกสาทานปอนนประการทวนเจตนั่นใจเมื่อคาใดหือตานยังเงินคำอาคารไหลแหล่จุงหือแผ่มีมามีนำหนามังเต้ามากกว่าเก่าเรือหลายอย่าหูหายกล้อยกลาดอย่าหูขาดบกบานคาอย่าจางเบื่อนายอย่าอิ่มไก่ต่างตาลปอนปะการทวนแปดข้าขวดไว้เป็นไม้กันคาตายกล้าภาคละเสียจากเมืองคนขอเอาตนไปเกิดในจันฟ้าเลิศตุสีตากันไก่อากาจากหันลงสู่จันปานทาวีขอกหือปุ่นป่าพระมูนีสอนโลกคือเป็นพระมูนีคือป้นโอข้าทรงสารแด่เตอคุณอินตาฟังแล้วก็ฮือป้อนแก่เต้าแก้วจูพระการแล้วซ้ำจากขานต้านต่อว่าเต้าตนป้องสลีสนใจจักนำเสนาในมวลหมู่เข้ามาสู่ดงดอนของเอาตนผู้ทอนยศยาวไปเป็นเต้าผู้บ้านบ่อปอนานแต่ใสหากจากใดเล็งหันขอยอดคุณทำที่ราชอย่างพระมาตลาสายังกองวัดฐาน้อยใหญ่จุงปฏิบัติไข่ตามมีแด่เตอกันไข่จากกาวแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็รีบลางบ่จาสยองขึ้นฟ้าไปบนเข้าเวใจยนต์ป่าสาตีห้องราดแดนตนก็มีว่านั่นล่ะและเดปาริโยสาสมุทานเลยเรื่องลอดแล้วฟังลาเฮาจักได้ยกยอดแก้วยอดใหญ่ทำคือเสมอเหมือนดังคันคำใบเลิศแล้วใส่ดังแก้วและจือมณีโจปางเมื่อพระพุทโธตนผ่านแผ่วตรัสรู้แล้วยอดใหญ่ญาณเจ้าใดหือตาลแสนสิ่งจ้างมามิ่งมงคลตั้งเวใจยนต์รถขี่ลูกแก้วตีเตรียมแฝงตั้งเมียแปงน้องแก้วเต้าก็ย่อยืนนางแก้วน้องจันมิ่งจาญาจึงจักนอบน้อมเกตเก่า
สาข้าขอสั่งอำลาอยู่แต่ใจว่าพระบาทไทยนอจอมเมืองเต้าหือตาลสองสลีบุญเลืองก็ยังบ่แล้วบัดนี้นาซ้ำหือนางข้าน้องแก้วกินเตวีสันใดจักดีข้าก็บ่เหลือกำใดตามใจพระเงาไทยแต่งหาโอ้ยปอนตามใจพางาบุญควาบุญเรื่องยอดซอยจักคือขามอนนอยแก่คนได้แม่นว่าลวนและไฟก็บ่มีไผดังไว้ทาน้ำสวยนาก็บ่มีไผจักยืนตักปันข้าอยู่มาตั้งวันก็หวังว่าพระสลีบุญตันจักเอาไว้เป็นเมียควรรวมห้องไว้เป็นปืนปองกวดเพี้ยวหนอรามบัดนี้นาเต่าจากคือข้าเป็นตาลก็บอกคัดคืนใดข้าน้องไทยก็บอกคืนคือว่าและข้าตามใจพระเจ้าฟ้ายอดองค์คำเต่าว่าบ่มีภัยจักไปซอกหามูลมันและเดลูกไม่มาแปลงปูนไว้ดังจูหาว่าข้าจากใดลาเสียสุขกันและเดขะเศร้ามองมนเศร้าอยู่อ่อนจอนข้าจากใดลาลูกไม่ตีนอนและอาวาดแก้วกันว่าคำมาแล้วก็จักเป่ามองซอยกันว่ามัวมืดแล้วก็จักเป่าเย็นวอยข้าจากใดละปูดอยและหินผาเถือนทามอันข้าน้องจันหากเกิดไปขอพระบัวไข่จอมมิงอดอยู่สร้างสิ่งสมปานมีอายุยืนนานเตียงเต้าขอพระบาทเจ้าจงอยู่ตีขาข้าขอสั่งอำลาแต่เมื่อยามเจ้านบน้อมเกตเก่ากว่าต้องมองก่อนและเนื้อเจ้าข้าน้องเดาจากใดไต่เต่าเล่นตามพรามข้าบ่หูสถานแห่งห้องพระเตต้องตีตา
ได้ที่นันนาซองเจืองเจ้ายังพาสไลไปมาบ่หูจิตเจตมโนในแล้วอินตาตนผ่านแผ่วจึงคือนางแก้วแก่พระเวสสันดรเต้าก็ถวายพรตั้ง8 สิ่งอินตาเจ้าฟ้าจริงเสด็จนาลาเมื่อแลเดสังกาบังนิติตังขียาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุสังกาบันอันปาดับไปด้วยคาถาวาใด43 กาถาก็บังคมสมเร็จสังฆละเด็ดเสร็จแล้วเต่านี้ก่อนแล้วสาธุสาธุสาธุบัดนี้พระธรรมเทศนากันที่10สักกบันได้แล้วบัวละมวลนะฮะเจ้าภาพผู้ประวนาตนในกันนี้อาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางและคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการเขตอำเภอวังเหนือท่านพระครูพิพัฒน์ธนกิจสุนทรวัดพระธาตุศพแสดที่ทำการปกครองอำเภอวังเหนือสภาวัฒนธรรมอำเภอวังเหนือสถานีตำรวจภูธรวังเหนือสถานีตำรวจภูธรร่องเคาะโรงพยาบาลวังเหนือมหาวิทยาลัยเนชั่นลำปางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่อำเภอวังเหนือสำนักงานปศุสัตว์อำเภอวังเหนือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต1สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต2สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต3สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคเหนือสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลำปางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังเหนือสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขาวังเหนือเทศบาลตำบลวังเหนือเทศบาลตำบลบ้านใหม่องค์การบริหารส่วนตำบลวังแก้วองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหัวองค์การบริหารส่วนตำบลวังเหนือองค์การบริหารส่วนตำบลวังใต้อบตวังซ้ายอบตวังไซคำอบตร่องเคาะอบตวังทองและโรงเรียนวังเหนือวิทยาทั้งหมด31หน่วยงานด้วยกันนะครับในโอกาสนี้ตัวแทนของพุทธศาสนิกชนเจ้าภาพผู้ภาวนาตนในกันที่10สักกบันจะได้เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้ากราบอาราธนาในเมตตาธรรมพระอาจารย์มหานพดลสุวรรณเมธีผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางเจ้าคณะอำเภอวังเหนือได้เข้าเทียบถวายองค์เทศกลับนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอวังเหนือผู้อำนวยการวิทยาสงฆ์นครลำปางสำนักของท่านก็คือวัดบรรพตสถิตนะครับพระมหาปรริยธรรม7ประโยคนักเทศชื่อดังนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ดร.สรัญญาบุตรดาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต2เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าและขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุวิดาเนาแสงครับที่ปรึกษาผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต2เข้าเทียบถวายกันเทศท่านพระคุณเจ้าสักกบันนะครับเป็นเรื่องราวที่พระอินทร์นั้นได้จำแรงแปลงกลายเป็น
พราหมณ์นะครับมาขอพระนางมัตสีจากพระเวสสันดรเกรงว่าจะมีคนมาขอและจะไม่มีใครอุปถากพระเวสสันดรเมื่อพระเวสสันดรให้พระนางมัตสีแก่พราหมณ์แล้วพราหมณ์นั้นจึงจำแรงแปลงกายเป็นพระอินทร์ดังเดิมและถวายคืนและให้พร8ประการดังที่ท่านพระคุณเจ้าได้เทศในเนื้อเรื่องวัวหารแบบพื้นบ้านล้านนาในท่วงทำนองของจังหวัดลำปางท่านที่มีน้ำหยาดเตรียมน้ำหยาดเลยนะครับพระคุณเจ้าจะได้ให้พรเราจะได้หลั่งน้ำอุทิศบุญกิริยาวัตถุทานไปพร้อมกันบัดนี้พร้อมแล้วกล้าวกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงยะถาวาริวหาปุลาปลิปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังขออนุโมทนาในบุญกิริยาวัตถุทานของคณะเจ้าภาพผู้ภาวนาตนในกันนี้ด้วยนะครับกันที่10สักกบันซึ่งมีพระคาถาอยู่จำนวน36พระคาถาสำหรับคณะศรัทธาสาธุชนที่มีความประสงค์อยากจะบูชาข้าวมัทุปายาตนะครับขณะนี้ข้าวมัทุปายาตจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่10 บาท10 บาทนะห่อละ10 บาทนะครับเข้ามาทุกปายาตซึ่งเราได้กวนเมื่อวานนี้นะฮะห่อละ10 บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับตลอดจนถึงปกตืนปฏิทินมื้อจันทร์วันนี้ของชาวล้านนาได้ให้ท่านบูชานะครับ39 บาทกันต่อไปจะเป็นกันมหาราชนะครับมีจำนวนพระคาถาทั้งหมด69พระคาถาแสดงพระธรรมเทศนาในกันนี้โดยท่านพระครูวาปีธรรมเกษมเจ้าคณะตำบลบ้านเป้าเขต 1เจ้าอาวาสวัดหนองร่องตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางจะได้ขึ้นนั่งเทียบบนธรรมาสน์แสดงพระธรรมเทศนาในผูกนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับเรามีโรงทานหลายๆโรงทานด้วยกันนะครับที่ยังเปิดบริการอยู่นะครับโดยเฉพาะโรงทานข้าวไข่ทอดข้าวไข่เจียว ของวิทยาลัยนครลำปางนะครับสำหรับคณะศรัทธาผู้ภาวนาตนในกันนี้ถ้าท่านเดินทางมาถึงแล้วก็ขอให้ท่านลงทะเบียนนะครับเราจะได้รับทราบนะครับว่าหน่วยงานของท่านได้มาร่วมในบริเวณมณฑลพิธีขณะนี้เราได้ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางการรับข่าวสารอาราธนาท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีครับเจ้าภาพจะถวายกันเทศครับอาจารย์ครับนิมนต์พระอาจารย์มหานพดลครับ
ำหรับกันต่อไปนี้เจ้าภาพผู้ปวารณาตนเป็นคณะของพระสงฆ์เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองของอำเภองาวโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลวัชโรโดมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6เจ้าอาวาสวัดจองคำพระอารามหลวงพระปิฎกโมลีรองเจ้าคณะจังหวัดลำปางวัดจองคำพระอารามหลวงท่านพระครูโสพลบุญยรักษ์เจ้าคณะอำเภองาวและพระสงฆ์ในเขตปกครองของอำเภองาวที่ทำการปกครองอำเภองาวกลุ่มลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือโดยเจ้าป้าบุปผาอิทธิมณฑลณลำปางเจ้าย่ากาญจนาประชาพิพัฒน์อาจารย์ดร.ชาตรีประชาพิพัฒน์อาจารย์นิตยาจิตแหลมด้วยนะครับหลอดจนถึงคณะลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือนครลำปางสภาวัฒนธรรมอำเภองาวสถานีตำรวจภูธรงาวโรงพยาบาลงาวสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสำนักงานปศุสัตว์อำเภองาวสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขางาวสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสาขางาวสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 10 ลำปางสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปางสาขาอำเภองาวครับกองกำกับการภาค 5กองกำกับการตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง2กองกำกับการ5กองบังคับการตำรวจทางหลวงศูนย์พิสูจน์หลักฐาน5ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภองาวเทศบาลตำบลหลวงเหนืออำเภองาวเทศบาลตำบลหลวงใต้อำเภองาวองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตีบองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโป่งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหงองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านอ้วนองค์การบริหารส่วนตำบลปงเต่าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านร้ององค์การบริหารส่วนตำบลนาแกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหวดและโรงเรียนประชารัชธรรมคุณทั้งหมด31หน่วยงานด้วยกันนะครับกันเทศในกันนี้มีชื่อว่ามหาราชเป็นกันที่11ว่าด้วยเรื่องราวของเท่าชูชกที่หลงทางไปยังเมืองศรีพีเสด็จปู่เสด็จย่าพระนางผุดสดีพระเจ้าสัญชัยได้เห็นหลานทั้งสองนะครับดีอกดีใจและได้ไถ่ตัวหลานนะครับเรื่องราวความเป็นมาของชูชกนะผู้ได้ลาบแต่ว่านะฮะต้องอับโชคโดยที่นะฮะกินอาหารยังไม่มีวันอิ่มนะครับท้องแตกตายไปนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงอยู่ในกันนี้แหละครับเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนะครับประเพณีตั้งธำหลวงเวียงละกรครั้งที่20เมื่อวานนี้ก็มีพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและได้เทศ4ผูกนะครับ1มาลัยเก้ามาลัยปลายคาถาพันธ์และอานิสงส์เวสสันดรช่วงเย็นก็มีพิธีกวนข้าวมัทุปายาตตอนนี้ข้าวมัทุปายาตนะครับเหลือไม่กี่กล่องแล้วนะครับกล่องละ10 บาทกล่องละ10 บาทครับและปกติปฏิทิน39 บาทนะครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในกันนี้นะครับโดยท่านพระครูวาปีธรรมเกษมเจ้าคณะตำบลบ้านเป้าเขต 1เจ้าวัดหนองร่องตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางในโอกาสนี้ในนามพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าป้าบุปผาอิทธิมณฑลณลำปางได้จุดเทียนส่องธรรมนะครับบูชาพระธรรมกันที่11มหาราชซึ่งมีพระคาถาอยู่ทั้งหมด69พระคาถาเราสดับรับฟังมาตั้งแต่กันที่1ทศพรพระนางผุดสดีมเหสีมัคควานได้รับพร10ประการของพระอินทร์จุติลงมาเกิดเป็นมเหสีมัคควานของพระเจ้าสัญชัยที่กรุงศรีพีกำเนิดโอรสก็คือพระเวสสันดรได้16 พรรษาอภิเษกสมรสกับพระนางมัตสีมีกุมารและกุมารี2 หน่อเนื้อและได้ถวายทานช้างนะครับให้กับพราหมณ์เมืองคลิงคราชและได้ถูกขับไล่ออกจากเวียงวังเข้าสู่หิมพานต์ในเขาบงกลดเรื่องราวผ่านมาถึงกันที่11แล้วนะครับในโอกาสนี้จะขอได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วีรพันธ์นันเพ็ญ
นามที่รู้จักกันดีทั่วนครลำปางก็คืออาจารย์นันเวียงละกรข้าราชการบำนาญกระทรวงวัฒนธรรมผู้คร่ำวอดในวงการศาสนพิธีกรรมศาสนพิธีการกระบี่มือหนึ่งของจังหวัดลำปางนะครับท่านจะได้อาราธนาธรรมในกันนี้มหาราชขออนุญาตเรียนเชิญพ่อครูใหญ่ด้วยความเคารพยิ่งครับขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อท่านพระครูปริยัติสุนทรเจ้าอาวาสวัดสันฐานเจ้าคณะอำเภอแม่ทะที่เคารพอย่างสูงยิ่งพร้อมโดยพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปที่เคารพท่านอุบาสกท่านอุบาสิกาสาธุชนผู้มีใจบุญทั้งหลาย ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะหกกษัตริย์จะได้ปิกปอกเข้าสู่พระนครซึ่งจะเป็นกันสุดท้ายส่วนในกันที่11นี่เป็นกันมหาราชซึ่งเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรตามที่ท่านดร.กตัญญูเรียนตุลหรือว่าปีนานคนบะเก่าเข้าบาตานได้สรุปคัดย่อแล้วก็จะมาฟังการเทศกันมหาราชนี่มันก็จะปอๆกับกันตุชกนะครับจะต้องพระองค์เทศก็จะต้องมีลีลาใส่เสียงจะเป็นเสียงใหญ่มีมุขปาทะตลกปกฮาไปในตัวเพื่อให้ได้เกิดเป็นอรรถรสของกันมหาราชณโอกาสบัดนี้สังกาปะปังอาลือปริปุณังเสร็จมีเอียนแล้วลำดับลำดามาถึงมหาราชกันใหญ่กว้างปางเมื่อจุจักกะพรามน้อมสองสรีเจียนจากเถิงเต้าราสุนใจเต้าก็มีหัวใจจมจืนสมบัติยืนปันไปไทยเอาสองกุมารนอแก้วเบิกบานแล้วหนอเป็นอาตายเนน้ำ16ให้สระสรงทรงเกตเปลี่ยนนุ่งผ้าเตดดูงามสองกุมารจะจอนเนื้อเกลียงอ่อนผิวใสขอท่านพระคุณเจ้าพระครูวาปีธรรมเกษมเจ้าคณะตำบลบันเป่าเขตหนึ่งสมปันเจ้าวัดหนองรองขอได้มีเมตตาไข่แจ้งเจตขอนิมนต์หลวงพ่อเจ้าได้เตสานาถามกันว่าหลวงพ่อเจ้าอิดในก็อ่อยยังแล้วว่านะโมปาไอลาวแลดีอนุกรรมปิมังปะจังอาราธทะนังกะโลมหาเสนะโม
ตัสสะธุอันนี้จุปออกสถามได้เด้อ ขอนอบน้อมได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอแสดงความนับถือตั้งท่านเจ้าอำเภอทั้ง3 รูป 3 องค์ตลอดถึงพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ขอเจริญพรบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายที่ได้ปากันมาฟังธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดก13กันในวันนี้กันนี้ก็เป็นกันที่11ยกที่11เก็บคะแนน สำหรับธรรมมหาราชในกันนี้ใจเวลาประเมินพี่น้องศรัทธาใจเวลา30เกิงชั่วโมงปลายแถม30 นาที อันนี้ก็ขอสุมาภัยด้วยเด้อพี่น้องศรัทธาถ้าหากว่าตัวเจ้าหนองลองเตะไปเสียงมันขาดมันหายก็ขอสุมาด้วยเด้อเมื่อเราบ่ได้เตะกันเนาะแต่มาภาพก็เอาละใจเวลาเหมือนบ่อูอย่างไปนักเนาะโอ้โหนอโอ้โหนอปออาจารย์วิลพันธ์รูปหล่อนี่นาเลยสหังว่ามาดูแก่นฉลาดบ่ยากชัดตาหันรู้เจ้าวัดนองลองหัวหมดโพดจดขึ้นนางธรรมาดฟังมาลาอาธนาเราว่าขอเหือเราอ่อนร้องออกเป็นลายเสียงแต่ว่าเสียงแห่งเรานี่นาลือมันบ่ดังสักกากย้อนว่าบ่ได้กินแกงฮังเลประหลาดและแกงแคแมงดาเสียหังแห่งเราก็มาดังเหมือนดังก้องแตกเพราะว่าบ่ได้กินสาผักแคดใส่หมูหัวตากับตังห่อหนึ่งแมงมันและหัวปลาทูโตมเสียงแห่งเราก็เพราะจะลมจะลมเพราะว่าบ่ได้กินข้าวต้มใส่บาตรทั่วดินเนอมันจังเขินเหมือนตาเหมือนมันจังปากลิ้นกาดังเสียงแห่งเรานี้มันบ่เหมือนปินปาดและมโหรีลมเสียงแห่งเราก็มาดังงมแกงหอยยิบหาบันน้อยจมลงก้นถอยติดตาลิดติดต่อยติดตาลิดติดต่อยกินแกงหอยบ่ได้อ้อยพักปูลิงอมยังแจซ้อนบ่ได้สาหายขี้บ่เต็มสะเต็มจุหือปูอวดเขียวเกี้ยวตามเกี้ยวก็มาพงดูจงยงหาตงยงบัดนี้นาลือพออาจารย์ก็มาลาธนาฮืออาตมาอื่นนำกับจ้อยแต่ว่าเสียงแองอาตมาหมอนน้อยมันบ่ปองอาสายละปั๊มเพ่งใหญ่โวหันบ่กาเ เสียงแห่งเหล่านี้นา
กันว่าปออาจารย์วีละพันเข้าใจเอาอันนั้นมาแถมสัก500เสียงแห่งเท่าตาจะอ้อยหาดีมา500น้ำตาลเด้อปอจานเด้อบัดนี้นาเลยสมณะศรัทธาอุปาสกาอุปาสิกาตั้งหลายก็ได้ปากันมาฟังธรรมมหาจารย์ในกันมหาราชก็นับว่าทานต่างอะไรได้ส่งเสริมบรรณคดีโบราณบทใจน้อยกันพ่อแม่พี่น้องใส่กันเตดได้บ่ถึง500ก็จะไข่นาเจ้าภาพเก้าเต็มตีอันนี้ว่าเล่นบ่ได้เนื้อพี่น้องศรัทธาเฮาบัดนี้นาเลยศรัทธาตั้งหลายก็ปากันมาฟังธรรมมหาจารย์ในกันมหาราชนี้เองก็นับว่าทานตั้งหลายได้ส่งเสริมวรรณคดีโบราณบทใจน้อยกันเทศมหาราชกันนี้ก็มานาหรือหาเกินตึงกว้างตึงยาวตึงเหมือนบทใจน้อยกันว่าพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันมหาราชในกันมหาราชนี้นาเลยท่านได้ฟังแล้วคือมีความสุขกายและสุขใจดังแต่วันนี้ไปนาเราแลหาดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโพธิสันโตจามะติจะสัมโมตมานาสกะกติเยอัสเมงวะสิงสุจุนจังโคปิกุมหาเลขะเหตุทวชติโยงชนะมะกังปฏิปติเทวตากุมมหาลานังอารักขังกาลิงสุลาหาอัมดับธรรมเทศนามาบอกขาดมาถึงมหาราชกันไว้เรื่องส่วนว่าพระญาเวสันตาละและลานจมทีก็มีใจกาพิลมจมจืนยินาเดซึ่งกันไปมาแล้วในแก้วกุศลาอันอินตาที่ลาดหากแต่งไว้คือแก่ตนวานานันอะไรจ
จูจางโกปีเบืองบันจูจากะพามก็เอาสองกุมารงามพี่น้องเข้าสู่บวงกองเครือเขาหานาเข้าไปสู่หนทางไกลเลี้ยวโหลดนาได้16โยชน์กันนาเทวดาก็ตามลักษาบ่ขาดยังสองน้อยลาดต่างสองเมื่อพระสุริยาปองลงตามเขาสู่ขมาลับเหลี่ยมเขาพามก็เอาสองกุมารงามพี่น้องเข้าสู่บวงกองเครือเขาคือสองนงอาเรานอนเหนือดินปานดังมันกว่าตายแต่เนื้อเบื่อมันก็คือนอนบนงาไม้ตีมาไขว่สุ่มกานาวานนั่นแหละนาตัดนาสามิงคาเนในขาณายามนั้นนาเทวดาตนหนึ่งงามวิเศษหนึ่งละมิตรเปตเมื่อนาดุจจะดังละสีก็ไว้นาเข้ามากับเทวธิดาตนหนึ่งวิเศษหนึ่งระมิตรเปตเหมือนนางมาทีก็เข้ามาแก่ปล่อยสองสาลีพี่น้องฮือพ้นจากบ่วงกองเครือเขาฮือสองโด่งเหล่านอนดังเก่าดังพรามเต้าผูกไปเตปาไทยก็หนีไปวันนั้นแหละนาจูนจางโกปีอันว่าจูนจากะพามอันเทวดาหากบานาดนเขาหัวใจว่าจากไปเมืองกาลิงการาชอันเป็นอาวาสแห่งตนก็ลงหนไปสู่เมืองเจตุตาลานากรโดยอานอนหนต่างนานประมาณว่าได้15 วันในคืนอันพรามจากไปหลอดเต้าไทยหยอดสนใจก็นอนสมาลานในปราสาทในเมืองแก้วลาดบุรีในวัยที่เคืนนั้นจากไกลลุงเต้าก็มุ่งฝันหันนิมิตฝันว่ามีดังนี้ว่าตนนั่งอยู่ที่ลงพิจารณาคำหันใจผู้หนึ่งดำนำเอาดอกบัว2 ดอกมาทุนตั้งไว้ในพระหัตถ์พระกาสัตตนานทัดโดย2 หูตั้ง2 ฟันวละอองไก่สอนพุ่งขึ้นเหนือองค์ตกมาเหนือตั้งก็มีขันและนาโสปาพุชิตัวเต้าสนใจสะดุ้งตื่นตั้งฝันเต้าก็มาเข้างาลุตันตั้งหลายก็หือพรามตั้งหลายดูทำหน่วยตอยนิเมตมาโสลงพิจารณาคำแล้วก็ทำดูยังเหตุว่าเปื่อคือแจ้งเจตกำฝันพุงพรามอันจบเป็ดจริงไว้บอกเหตุท้าไว้สันว่าเต้าผู้พานเป็นเจ้าวันนี้บ่มีหลานแก่ลูกและลูกเต้าก็จะเข้ามาสู่ศาลาและนาที่นั่นเต้าขะญาสนใจตนพิเศษก็ทะลงเก่าเกตเกสีโดยน้ำมุทธาดีหาบแล้วเต้าตนแก้วก็สาเวงอาหารอนามิโลดหลายประการต่างๆละแล้วก็เข้าสู่ลงพิจารณาคำมาก็เทวดาก็นำเอาพรามผู้เฒ่ากับนาเด็กอ่อนน้อย2 คนเข้าไปสู่ที่ขวางหลวงตัดดีดวงเดชแห่งเต้าวิเศษสนใจเต้าจางพันนาไข่จังลูกยิงแสงสละลูกกัดถาด้วยว่าดูรา
อามัชชาตุราเสนาและอามาตอนาเขามาเดมาห้องสิงสานามอันว่าข้าเป็นอนางามลุงโลดงามแต่โสดใสงามดังตอมคำจังอลอมล่อเบาเรื่องเล่าโดยฟองไฟจักเป็นอาน้อยน้อยใจใดนั่นจะนาอันลุงเลืองไหลใสเหมือนหลอดจากว่าเป็นสาวน้อยนอยิ่งจะยิ่งใดนั้นจะกุมารทั้งสองประกอบโดยองค์กะปัจจังกะน้อยใหญ่สะมือกันแล้วกุมารน้อยใจใดอันมาก่อนหน้าสั่งมาเหมือนหลานพ่อแก้วกำพระปุจาลีเจนและนาลูกยิงต่างตามหลังเล็งที่แต่เหมือนดังแก้วกันหาลานกุมาเจนและนากุมารตั้งสองมีลูกงามมาพันนาตั้งกูเหมือนลูกกลาจะสี่อยู่เลี้ยงกันในคูหาคำเลิศแล้วสั่งมาเหมือนลานแก้วกุมาเจนและนากันว่าถ้าหาเต้าตนแก้วก็ปวงลาดอาจญาอานัดอามาดแก้วแก่นนาลูกแล้วแล่นไปปันไปยับเอาพามปู่เท่าและสองกุมารเข้ามาสู่ลุงหลวงดีเตอว่าอันแล้วที่นานานายนักกันนาอามาตลูกาโดยอาจญาปันก็ไปยับเอาพามปู่เท่ากับสองนอเนางากุมารนากันบ่ามาถึงแล้วตันก็มาถามว่าดูลาตนาภามท่านใดสองกุมารงามปีน้องตีแห่งห้องแดนใดเมืองกูไก่บ่ใจไก่ท่านใดพามาสองพี่น้องที่ใดนั้นจะเจ้าอาจจะเอาหลานแก้วกูไปตีต่างใดเล่านั้นจะพระจริงกล่าวว่าข้าขอนบพระบาทนาอันบาสองเจ้าลาดกุมารนาอันเป็นวงวานพี่น้องเกิดรวมต้องแม่เดียวมาอันว่าพระนาราธิเบศท้าวเวสสันตาลาราชราศียังอยู่กิริป่าไม้ได้เหือลูกแก่นไทยเป็นตาลด้วยใจบานจมจื่นหอมขึ้นด้วยสัทธาสองกุมารนี้นาคาได้จากป่าเมื่อเดือนเป่งมานับแต่นานนาก็เบินนานสารลำคำว่าได้งา15 ค่ำเดือนอาดับนี้แหละนาอัฏฐาในกาลยามนั้นตาเวสสันตาละหันสองใส่ใจกำพาบ่ปุ้นจากข้าปู่จีพามตานก่อมาไทยเอา2 ล้านลักเป็นอาตานสิ่งละลอยฮือแก่ผู้พามก็มีวานาอันและดีมหาลาชปะปันเตาวาเลยกัญญาอายกว้างปางเมื่อปู่พามเท่าหัวหาลานมาข้างกับเต้าสนใจเต้าก็มาไทยเอา2 สาลีคำมาใบสุภานุมน้อย
สิ่งและลอยแก่ปูหาพระอาจีแล้วก็จัดแจงแต่งดายังเข้านำโภชนะอาหารมาเลี้ยงพรามผู้เฒ่ายามนั้นปู่พามเท่าสัตตาเห็นอีจันแก้วกะแลมไก่หัวใหญ่แย้มแก่นตาปองโตอีดิบอีโทอีจันฟองอกตูแม่ห้างสาหามมาอายอีหมูนี่มันตึงให้จ้างจุเบาบันไตเมาลมยังมีแถมอีพระอีผู้หนึ่งนั้นชื่อว่าอีบัวหอมชิงโกโฮมมันมาจากกำลมใส่ผู้พามเทาว่าขอปีกอายกินของน้องบ่กินก็ขอกินสักกำบ่กินก็พอเกี้ยวไหลเลี้ยวลงหลอไหลลงคออารมณ์ตุ้มตำลอยละลอยลอยยามนั้นผู้พามเดาดำปังก็ว่าเอามาผู้ปลาบ่หูจักอิ่มจักพอกินตังปิงมิ้นตังตอและแตนกินตังหอยแข็งปลาดุกกาดหมูแกงทับปลารดปลาขนัดใจคางขวักหัวปูเทาไข่กินบ่หูจักปอของกินอีลุงมีหลายแต่นอปูปลออยู่ได้กินตังต้มขาใส่ไก่ผู้จงกินไตเลือดในองค์ในคงที่เขาเอามาลาบลูกินตังหกจังปูและแกงแคแลนกินตังปลาดุกขี้แยงปลาดุกแกงปลาดูปลาทูจิ้นสมกินลมมาลมอยู่คนหาเดียวอามันแล้วมันก็กินเอามันก็มาเติมของมึนเมาสุราขวดน้อยกินเสียงไปปันไปหาห้อยมันก็ยังว่าน้อยเดียวยามนั้นปู่พรามเท่าสัตตาเห็นพญาที่ธรรมดาก็มาตันจวบเขาต้องปู่พรามเท่าไก่ป่วยลอยปู่พรามเท่าก็มาลองว่าวายว่าแพกเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าทำร้ายกว่าเก่าปู่พรามเท่ามาเป็นตุกปู่เท่าตามนบ่ใจน้อยกินตั้งปากก็มาย่อยตั้งกลสุดแต่มากว่ายังบ่กินอกปู่เท่าไผก็ไล่ปากันมาพอว่าบ่พ้นตั้งตายปู่พรามเท่าก็มาร้องวายแพกเพราะว่ากัดต้องกัดใส่ปู่พรามเท่าก็มาร้องให้หุยหาผู้หมู่ปัจจาก็ปัวปู่พรามตายต่อหน้าเขาก็ไปบอกเสนามหาปะผู้หมอบมายาผู้เก่งกามาตกยาผู้ลุงพามเขาก็ซ้ำไปได้หมอจาก็มีหน้าตาบ่งามสักกากหน้าก็เป็นขี้ขากเต็มตัวหัวบ่มีผมสักเส้นนุ่งผ้าเห็นมาตกยาผู้ลุงพาม
ว่าเฮือสู่ไปหาเอาแก่นจันบานอันไหนและร้อยสีเสือน้อยและเลือดนมผาเอาสมกุลวาหามาจนใดกาบแก้วเจียงให้บอกหาดนาอินนาอาเดียเอาดองเกียงหา7 วันนับวันแล้วใส่งาแล้วก็ไหลหล่อลงคอเขาก็ซ้ำไปหาพ่อหมออินทาเปิ้นเป็นหมอยาบะเก่าซ้ำบ่ได้รับรองเขาก็ขึ้นรถไปเสาะหาหมอเจียงของฮือปู่พามล้อทาซ้ำไปได้หมอจาเปิ้นเป็นพี่บามาเป็นหมอยาดีมายาปู่เฒ่าดำมาปีก็มาตกยาดีกว่าลองยาขาลองยาขาสู่ไปเอาคอนกอมข้างฟ้ากับออกมุยลูกกุยกระต่ายตดเสียแผ่วข้างคุ้มเกลือ3 กำสู่ไปตำใส่น้ำข้าวเจ้าแล้วเอาพระง่างกลางไหลลองหาลงไปเขากะซ้ำไปหาหมอไทยมาพอเปิ้นกำลังยะอาหารมาอูกังยานว่าอาหารอะไรทำไมต้องพามใส่มองว่าอ่านมันก็ซ้ำมาตกยาสันว่าเฮือสู่ไปเอาหากก่อนเศร้าเก่าผมตู้กับหำมาแม่กงเอามาตำลมใส่พริกหน่อยดีปีอย่างใน3 อันเอากุลีกะกันกับไฟเดือนหากหุกฟ้าและหัดสะกืนสู่จะคืนหามาจนได้หากตนไข่กับน้ำลงลานเอามาบดกับกล้วยตาหางต้มน้ำ1 บวยเอา3 บวยบ่เจอก็ลองกินตื้อบ่หายก็ตายแต่และผู้เฒ่ายามนั้นเขาก็ซ้ำเอายาน้ำเป็นก้อนเสียง3 ธงกินยาผงก็เสียง3 มัดต้องปู่พามเท่ากินยาบ่ขาดต้องปู่ประหลาดเปลี่ยนแปลงต้องถึงแข็งเดือดอดเอาเหมือนเปิ้นจิเผาในปุ่มเป็นทุกข์อีลุงหัวใจน้อยน้ำตาปู่พามเท่าปัญญาอาจย้อยว่ามาตายหาไว้ปู่ก็ซ้ำมาไหว้ทาลิสะอินอาคาสลิสะเอือนเขาก็ไปหาขี้หางัวที่ปื้นเก้าแก่กับยืนซอยแห่เอามารูปเป็นแปบฮือปู่อมหายสะเอือนปู่พามเท่าก็มาดินละลือละเลือนให้ใจสู่เสียงหาสู่สีใจมันบ่ดีสักหยาดพระราชลูกก็บ่ได้จักนั่งไว้ก็บ่สบายปู่ก็ร้องวายแผ่ต้องปู่พามเท่าแตกเสียงดังตุ้มพุงคนปอตากง่ายพอถูกสะเก็ดต้องปู่พามเท่าสะเด็นไปใส่คนเขียวเว้าตายเสียง3 ปันตุกใส่คนหูหนวกตาตันตายเสียง3 ตือตุกใส่หมูลือตายจนนับบ่ได้ตุกใส่คนตั้งใจก็ตายเหมือนกันตุกใส่คนลานสะกันตายลังงางซ้ำว่ามาตกใส่คนหัวล้านตาย11,500 ปอดีที่นี่บ่มีนะคนหัวล้านขอสุมาเด้อ
ซ้ำว่าตกใส่ผ้าน้อยตกใส่ตู้เจ้าไม่เป็นไรยังมีเสนาผู้หนึ่งร้องเกี่ยวมันห้องจัดเดียวมันก็ล่นไปเอาไว้สาปอพญาเจ้าว่าผู้พามเท่าตายต้องแตกหาอะไรทำไมพามเท่าตายท้องแตกหรือเจ้าข้าเจ้าหันมันไปกินแกงโหดในงานตั้งธรรมมหาญาติเตอาตีมอจลอนาวัดบุญจวัดแต่เจ้ายามนั้นพญาสนใจก็มาเป่าฮือปัจจาเพื่อดาปล่อยส่งสักการพรามผู้เฒ่าฮือไปหาจังซ้อยจังซอจังจ้อยจังซอจังตีจังซึ่งมาดิดสีตีเป่ากันว่าจะจ้อยจะซอคืนนี่คืนหุ่มก็บ่แล้วก้อยทำบุญส่งสักการพรามผู้เฒ่ายามเมื่อจักเสียศพผู้พามเท่าเขาก็ไปหาสับปะเลอมาได้2 คนจือบาอุดนาพ้อยกับบาน้อยนาลายบา2 คนนี่มันหันผิดตายถึงบ่ได้มันเป็นเสนาได้รางวัลดีแล้วเขาก็ไปนิมนต์ตู้เจ้าตนหนึ่งพานุ่งผ้าก็บ่งามสักหยาดย่างก็ตำสูงลังก็โกเพราะเปื่อนขาดเตโจเลยเป็นสันนิบาตเขาก็ไปหาปินปาดและแกวงได้ผลตาบอดตาโกสไปทงห่อหาเขาได้มือคนนากากดเก่งกามาตีสวาสอนแนเขาก็ซ้ำเอาคนปากแหวงมาเป่าแก่ดังปิดแผ่เอาคนหุ่นวักมาฟ้อนจังหวะก้องเต้นเข้าสู่ปัจจาบอกว่างเว้นตีในหาเบาแรงก็มีเฮียวานานานและดีกันว่าพระญาเวพระญาสนใจจัดดาปล่อยส่งสาการเฮือผู้พามเท่าแล้วเต้าตั้งหลายก็ขึ้นมาสู่ในลาดเมืองหลวงก็มีวันนั้นแหละนา มหาอารันจำปะปังนิติสังขีญาสังวันนาวิเศษจาห้องเหตุมหาราชอันนปดาปดามไปโดยกัตถาวาได้60 เก่ากาถาก็บังคมสมเด็จสารเน็ตก็มากินน่องจองขึ้นเพียวอ้อยเพียวแอวพุทธแผ่วใบหูนั่งทุดนั่งถูแต่เจ้าก็แล้วเต่านี้ก่อนแล้วกับสาธุนะครับเนาะกันที่11ผ่านไปแล้วครับเนาะเดี๋ยวกันที่12ก็จะได้เดินทางเป็นใกล้จะสุดท้ายละเนาะขบวนสุดท้ายใกล้จะถึงละอดสาอดใจหำกัำนะครับต้องขอบคุณบรรดาแม่พี่น้องนะครับตอนนี้เราได้ถ่ายทอดสดจากนะครับสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้แล้วก็ไทยเชื่อมโยงไปทางขึ้นสีขาวนะครับทางภาคเหนือบอกว่าจังใหม่ลำพูนนะครับแปรน่านจังหายพะเยาก็สามารถรับข่าวสารได้แล้วก็ทางบ้านนะครับใครอยากจะมาฟังเทปสดฮ้อนๆนะครับที่ยังมาดันมาเติงอยู่นะครับตอนนี้กันที่11ผ่านไปเหลืออีก2กันอยู่นะครับก็คือกันที่12และกันที่13ข้าบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญที่เฮากำลังติดตามนะครับบอกว่าจะมาสถานที่ที่นี้
มาชมนะครับมาฟังการเทศสดๆของเทศมหาจารย์ครั้งที่20ของวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแล้วก็ของจังหวัดลำปางของเฮาตัวเองนะครับกันที่11จิวามหาราชนะครับได้การเทศธรรมของหลวงพ่อพระครูวาปีธรรมเกษมเจ้าคณะตำบลบ้านเปาเขต1เจ้าวาดวัดนะครับหนองล่องได้เมตตาธรรมได้แสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกันนี้เขาจะหันว่านะครับผู้พามก็พอที่จะคืนเนาะคือนางมาซีก็ดีแล้วกันหาชาลีก็ดีนะครับเขาก็จะได้ร่วมกันอนุโมทนาเสษซ่องหลังจากที่พระเจ้าหรือว่าพระเวสสันดรชาดกที่เขาได้ฟังกันมาพระเวสสันดรเพิ่นก็จะได้สะสมบุญบารมีตั้งแต่หลายเจนหลายชาตินะครับชาตินี้ก็โดยการที่สละทรัพย์สมบัติต่างๆนานาแล้วก็แม้แต่ลูกแต่เมียนะครับยังสละได้เพื่ออะไรยังครับเพื่อจะได้มาตัดสรุปสมาสมุทธิญาณอย่างที่เขาหันนะครับเนาะเป็นพระโพธิสัตว์อีกนะครับลำดับต่อไปนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับตัวแทนของเจ้าย่ากาญจนาประชาพิพัฒน์หรือว่าณลำปางซึ่งมีเจ้าบุภาอิทธิมณฑลหรือว่าณลำปางนะครับได้เมตตาธรรมครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าป้าบุภาอิทธิมณฑลณลำปางของเขานะครับได้ถวายนักกันเทศนะครับกันที่1ก่อนนะครับเนาะเพื่อนพาคุณเจ้าป้ามากำครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.ชาตรีประชาพิพัฒน์นะครับได้เมตตาเป็นตัวแทนครับขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับนิตยาจิตแหลมนะครับอาจารย์ที่เมตตาธรรมได้ร่วมกันถวายความรู้แด่พระสงฆ์ตลอดถึงคฤหัสถ์ที่มาเราเรียนศึกษาความรู้ที่วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแม่อาจารย์ไปไหนเห็นละคุณแม่อาจารย์นิตยาจิตแหลมสวะกล้องให้กำมาถวายนะครับกันเทศน์เถกรนะครับครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุภาพรจุลระสุภานะครับครั้งจังหวัดลำปางได้เมตตาประเคนกันเทศน์หน้าหมู่ครับเป็นเรียกว่ากันเทศน์หน้าหมู่ที่คณะสัทธาสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกันปักด้วยกันให้กันหอมทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับกันที่11กันมหาราชนะครับเมตตาธรรมเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ถวายกันเทศน์ครับครับนิมนต์หลวงพ่อนะครับจะได้ฮือปอนเหียกัมนะครับนักการที่11ครับจนได้หับปอนเด้อยะถาวาลีวาคาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิจิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก
ภวะอภิวัตนาสีลิสนิจังบุทธาปัจจายิโนจัตตารโตมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังละกันดุสัพพเทวตาสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุติ สาธุครับ สองหน้าเนาะครับขอบพระคุณนะครับทางคณะดนตรีของทุ่งบ่อแป้นศิลป์นะครับที่เมตตาได้มาบรรเลงเพื่อจะได้อนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมนะครับทางด้านดนตรีตัวอันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พี่น้องนะครับการที่12ตอนนี้หลวงพ่อนะครับได้ขึ้นสู่บนธรรมาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งวันนี้ได้รับเมตตาจิตจากทางเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลนะครับกันที่12จิวาชักษัตริย์นะครับจำนวน36คาถาตัวเองเขาจะได้มีคณะสัตยาติโยมตลอดถึงหน่วยงานต่างๆนานาซึ่งมีนะครับทางคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะด้วยกันนำของหลวงพ่อท่านพระครูมโนนกิจปรีชาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะที่ทำการปกครองอำเภอแม่เมาะสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่เมาะสถานีตำรวจนาภูธรอำเภอแม่เมาะโรงพยาบาลแม่เมาะการไฟฟ้านะครับฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโรงไฟฟ้าแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแห่งประเทศไทยเมืองแม่เมาะศูนย์บริการงานก่อสร้างแม่เมาะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่เมาะกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะวิทยาลัยเทคนิครถนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีและการพัฒนาการนะครับกฟผแม่เมาะสมาคมพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับราษฎรอำเภอแม่เมาะสำนักงานคลังจังหวัดตลอดถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่ลำปางสำนักงานสรรพสามิตนะครับพื้นที่ลำปางสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลำปางสำนักงานสรรพากรพื้นที่นะครับสาขาแม่เมาะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่และท้องที่จังหวัดลำปางศูนย์อนามัยกลุ่มนะครับชาติพันธุ์ชายขอบและแรงงานชาติข้ามชาติศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนะครับนำโดยนะครับแมลงที่1ที่2จังหวัดลำปางกลุ่มระบาดวิทยาและตอบโต้ภาวะฉุกเฉินสาธารณสุขสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่1เทศบาลตำบลแม่เมาะองค์การบริหารส่วนตำบลจังเหนือนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลบันดงองค์การบริหารส่วนตำบลสบปาดองค์การบริหารส่วนตำบลนาซักโรงเรียนแม่เมาะวิทยาโรงเรียนพินิจวิทยานิสิตนะครับหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตและมหาบัณฑิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางได้เมตตาธรรมนะครับจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันที่12นะครับวันนี้ชะกษัตริย์นะครับโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากนะครับคุณพระนมพรตุ้ยกาดนะครับนายอำเภอแม่เมาะเมตตานะครับหลักปกครองอำเภอแม่เมาะได้จุดธูปนะครับจุดเทียนส่องธรรมครับขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับสถาพ่อแม่พี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าเข้ามัทุปายาตหรือว่าเข้าทิพย์ยังมีอยู่นะครับใครที่ต้องการจะบูชาเนอะก๊อกละ10 บาทหรือว่านะครับขออนุโมทนาบุญตัวเองนะครับเอาละตอนนี้กันที่12นะครับหลวงพ่อท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมนะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวัดบ้านตุงอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางจะได้แสดงพระธรรมเทศนาร้องกันสุดท้ายโอกาสนี้ขอเรียนเชิญปออาจารย์นะครับวีรพันธ์นันเพ็ญนักวิชาการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางได้เมตตาจะได้อาราธนาตามลำดับต่อไปครับ มหาราชาปปังลือปริปุณังเสร็จสิ้นมีอันแล้วมาถึงมาเติงสักกติบ่อเศร้าปางเมื่อ6 เต้าเจ้าเข้ามาสู่สมาคมเนื้ลวดสยบตนเต้าความตีพระบรรณาศาลังคุณอินตาฮ้อนที่นั่งก็เหือฝนหาแก้วตกหลังลงมาในมาว่าป่าไม้เหือ6 เต้าไทยได้สติตื่นนา
นมาขอกราบอาราธนาลูกศิษย์พระพุทธาปอใส่นำสัก2 3 4 5 6 7 8 9บังกันว่าหลวงพ่อพระครูโสพลพัฒนวิกรมอิดในก็อ่อยยาห่างแล้วว่านะฮะโมปาอนุกรรมปิมังปะจังอาราธทานังกาโลมหาเส10 นิ้วพนมก้มเก้าสาธุขอยกมือไหวขอไปมือสา10 นิ้วน้อมไก่เก้าเกษาอาหังวันตานบสากราบไหวขอกราบน้อมในองค์พระรัตนตรัยขอไหวสาปุจจาน้ำใจกับคณะศรัทธาสมณศรัทธาสมณศรัทธาหลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองหลวงพ่อพระครูอนุสาสวรธรรมตลอดถึงหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอวังเหนือแล้วก็มหาคณาจารย์ทุกรูปทุกท่านตลอดถึงบรรดาเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องนักฟังทั้งหลายวันนี้ท่านทั้งหลายได้ฟังหลายรสหลายชาติโดยเฉพาะก็หลวงพ่อพระครูวาปีธรรมเกษมท่านเป็นคนที่เสียงดีเสียงใหญ่สมกับเป็นมหาราชอาตมาออกตัวน้อยเดิมเด้อเพราะว่าวันนี้ไปจังหวัดเถินมาออกเจ้าแล้วก็ไปจังหวัดเถินแล้วก็ไปเป็นมีปอยหลวงเนาะตาลศาลาการประเรียนก็ไปพบหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางเหนืออยู่เป็นวัดเนบดอกบักขนัดมาด้วยมาเนี่ยเป็นวัดเป็นเกิงเดือนนะโยมต่างเพราะว่าวัดใหญ่นี่มันใหญ่แต่ขนาดอาตมาฉีดวัคซีนประมาณ2 เดือนนะวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะไข้ได้สัก5 วันเสร็จแล้วหายไข้ละไอเนี่ยโยมเนี่ยไอเป็นเดือนมันเนี่ยเกือบเดือนนะเกือบเดือนปลายกับแก่ก็เป็นเหตุให้เสียงไพ่หมดเลยก็ขอสมาภัยตัวอาจจะเสียงแหบเสียงแห้งตัววันนี้ก็ขอสมาอภัยตัวทำวันนี้ก็มาเตดตั้งใจมาเตดเพราะว่าไอ้ประการหนึ่งก็อยากจะเตดอุทิศส่วนบุญกุศลไปหาพระเดชพระคุณหลวงปู่ธรรมลังการพระราชธรรมลังการพระเดชพระคุณท่านเจ้าท่านได้ตั้งจิตตั้งใจได้ตั้งโรงเรียนเนาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ได้ตั้งจิตตั้งใจพระเดชพระคุณหลวงปู่มรณภาพไปก็ขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นเตจจากธรรมเทศนาชักกติคัตติยะเนาะชักกติผูกที่12แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุการคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเวลาญาติน้ำก็เลื่อนลึกถึงพระเดชพระคุณตัวในวันนี้เนอะต่อไปก็จะได้เตจทำแล้วเนาะ
โหเสียกรรมวันตานังพาหันแผ่วบัดนี้ได้ยกมือไว้ไปมือสาไว้แล้วนบกราบมาวันตี10 นิ้วน้อมกายเก่าเกสีที่ผิดบัตรบาลีขออย่าได้เป็นกรรมบาปต้องผิดห้องขออย่าได้เป็นโตดมุนตินเป็นพระสงฆ์องค์สังฆาเจ้านั้นก็ต้องรักษาอย่างศีลบ่เหมือนคนจินมนุษย์โลกลาบ่จะได้ทำมาหิกาเหมือนปอกสัตธาเป็นพระสงฆ์องค์สังฆาเจ้านั้นมาเป็นทุกข์โดยปากและใจดีบ่ดีนาก็มาพิดสินธรรมพระเจ้าเพราะจานั้นเล่าพระเน้นบางตนบ่มีความอดทนจึงอยู่ไปบ่ได้เขาจึงสิขาสอดใส่ออกจากวินัยธรรมพาอันแผ่วบัดนี้ได้คู่ข่าวแล้วนบกราบมาวันตีเหล่าและดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจาริกุมันโลภิมุตจาลินทันสาลาติเลขันธวารังนิวาสาเปตัวจุนทันสัลลาตาสังหัสสานิอากามังคาพิโมกาเนวาตาเปตัว
ตัสสะมิงตัสสะมิงปะเทเสสิงหะปัญญังคาคังคันเทสุอาระคังสุสุวิงเอตังเอหัตติอาทินังสัทโธมหาโหสีลำดับธรรมเทศนามาแต่เก้าส่วนว่าเจ้าจาริสาริยุมวราชนำมามาดโยธาและเสนามวลหมู่เข้าไปสู่หิมมาปันถึงสถานป่าไม้ตีจิมไกลปกกรณีอนงามดีปอแป่งมีสีแจ้งเสมอกันเจ้าห่อจันนะน้องไทยก็ตับใหญ่นำนายังรอราไว้แล้วหึงหัวรถแก้ว14,000ง่อยพัดผ่านตั้งต่อเป็นนาหล่อตั้งมาเธอแต่งดาอยู่เฝ้าบ่เปื่อบองหือสัตเนื้อไล่เขาละบียังราจะเสียเกินล้านจะสิและเสือคงเสือเหลืองอันนอนเนียงใดป่าแรดจังลาไพรสนเสียงลิปนสะเศร้าสะนานาดาวดงตันเสียงมีนานหิงแงแหนเสียงจังและนาเถือหูเสียงกงตราโนปันฟ้าฟาดเสียงอดนาอาจยำเตียวแดนดงเขียวมีกองมีไข่งองอิ่มมาปานในสถานที่อยู่ไกลกูพระบันนาศาลาก็มีวานนั่นแหละนาตะมาทางประกาศเซนโตสัทธังอังหาสัตตาสัพพัญโยยอดจอยหันบาทถอยบาลีบุตรหลังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเตนสนามว่าเตสังสุตตัวนาอานิเกโคสังพิโตเวสันตโรอาหุดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันเป็นใจอริยจัจเจนว่าปัญญาเวสันตละราชบุญมีบวชเป็นราศีอยู่สังในปากวังไพรสนยังยินเสียงโกละหนมีกองเกิดไขว้ห้องดุงไพรเต้าตกใจเหลือขนาดก็จุงแขนนางราชมัดที่รีบพระดีบ่อยู่ขึ้นไปโซสังอโมจอมเขาอันตนองค์เราปันแป้วก็เก่าแล้วแก่นางแม่มัจจีว่าดูลาสายสาลีเฮยเจ้าปีนางจุงพอที่สุดตาจุมเสนาโหร้องเสียงมีกองลุงไพรเสียงจ้างใจร้องแสนเสียงมาเต้นแล่นเต็มร้านหมู่รถคันอังนะอันใหญ่แผ่เต็มจุแง่ดงไพรจอดตุงใจกวัดแกว่งไขว้จุงแห่งอันนาดังพลันปาลาบาใบวังแวดไว้ตุงไปยังกว่างตะไลในป่าแล้วขับมือกว่าทุกหลุมเอาไข่กุมแวดนากำหอกผ้าทาดาแต่งเนื้อตัวแดงบ่จังเต้นออกจริงตายถูกหอกคมจาดังสองราพี่น้องจักตายจากปวงกองข้าศึกนี้แลนา
นั่งมาทีน้อยนาดฟังโอวาทฟังอาทีนอบมุนียอดซอยจนางพอค่อยไปมากองหูว่าเป็นโยธาเมืองเก่ามันนางจริงลมเล่าจันจาวาคาแด่พระมังอาราญจะเจ้าตนเป็นปินนาเก่าเหนือหัวคอจะได้กลัวเรื่องขนาดข้าศึกบ่อาจราวียังตนบุญมีจังเจ้าโศกเศร้าตึงตายเป็นดังใจผู้หนึ่งเราเอาเฟืองเข้ากำเดียวมัดเป็นเกลียวจี้ไฟใส่เผาน้ำใหญ่สากอนน้ำบองหล่อนบาจักหอนบ่อลุกคอนเป็นเปลวเฟียงกำเดียวตุกน้ำแล้วลวดหมดซ้ำหายตาก็อุปมาแต่งไทยจะใครบอกไว้สันใดข้าศึกในโลกลาบ่อาจคาระปียังตนบุญมีเจียงเจ้าโศกเศร้าตายไปก็อุปไม่ดังอันขอเจ้าปีจันปินจารณายังกำคุณอินตายุดเยาวหันหักได้กล่าวกันไข่ปันว่าเจ้าห่อจันต้นปอจักกึดต่อข้านิ่งหาเอาเสนามวลหมู่เข้ามาสู่ไพรสนอาราธนาตนลูกเต่าไปเป็นเจ้าสะเวยเมืองโยดจะเลี้ยงเปล่าเนินอนาบ่เนินจ้าเฮืองนานกำจาขันว่าไว้แห่งเต้าไทยอินตาขอสามิงกาปีเจ้าขึ้นเหล่าตามมีได้เตอหันนาว่าพระมังหาสันนาเจ้าฟังกำหนดเดามัดที่ตัดเครื่องขี่ขาดแล้วก็เอาว่าพระนางแก้วลงมาจากดอยผาไว้ว่องมาอยู่ห้องศาลาก็มีวานนั่นแหละนาตะมาทังปากาเซนโตสัตตาอังหาสัตตาสัพปัญโยกุลเป็นครูแก่โลกขันธาโภกบาลีบุตรดังมีไปแจ้งพระจริงแจ้งเตนสนาวาทะโตเวสันตโรดังนี้เป็นตนว่าปิกเวดุลาปิกุทรงตนตะลงสินใจสละอาดอนวาปัญญาเวสันตละราชบุญเรืองกับนางเมืองยอดแก้วลงมาแล้วจากดอยยาผาปากันมานั่งอยู่ในแก้วโกอาสะลมบ่อผาลมปัญญันบ่อสาตันอันใดเต่าแป่งใจงือมันนั่งอยู่โง่หันกองตังส่วนเต้าปูบันตนใหญ่คือเต้าไทยสนใจจริงจะไขตันต่อซึ่งนางแก้วหนอพุทธสดีวัดูลาสายสดีเตวีอังข้าวอันนาสิอนาวาเราสิเต้าองค์คันปุญญาลันธนมวลโมจักไปสู่ศาลาแห่งราชบุตรบุญใหญ่พร้อมนางากาไข่ยาตินเดียวทุกเป็นเปียวอันใหญ่จักหมู่ไม่เปิงมีนะความเครื่องขี่บอนน้อยเตียงจองหอยมาเอาหมูกดูตัวมาเอตนั่นนาพี่จังไปยาก่อนนางจุงพรตัวไปทัดนั้นหลานสายใจกำพระจุงไปตามปุญญาไปลุนควันเจรนานปัญญาสาดีสนใจกล่าวแล้ว
ก็ลงจากขอจังแก้วตัวงามเตี้ยวไปตามตั้งใจใจจากศาลาใหญ่มุจจารินไปอาศัยปูมินลูกเต้าอันอยู่ด้านดาวศาลาก็มีหวานนั่นแหละนาตะมาทังพระกาสินโตสัตตาอังสัตตาสัพพัญโยยอดจอยหันบาทจอยบาลีบทหลังมีไปแจ้งพระจริงแสงเต้นสนาวานิวัตตายิตตัวนาราทังพุทธาอังวันนาเสนิโยดังนี้เป็นต้นว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันเป็นใจอริยจัจจานังปราตะลงยันนว่าคิดนาเต้าปูบันบุตตานาก็คิดใจต่อบุตตาเข้าไปหาลูกแก้วได้หันแล้วลวดจมบันส่วนสององค์ขันคัตติญาจัดคือพระญาเวสสันตาละราชบุญมีและนางมัททีโนนาโอหันนาเต้าเจ้าเสด็จมาก็รีบนิราฝั่งเฝ้าไปรับเอาปอเต้าองค์คำแล้วและนำไปสู่ยังแก้วโกอาสโลมแล้วเท้าไหวบังคมมาปิวาดแต่ปาบาทเต้าปูมีส่วนราชมัดที่ยอดจอยได้เก่าแล้วว่าเก่าว่าถอยคำใหญ่ว่าเจ้าใส่ใจสะพายขอกลับมาไว้พระบาทไตรปิตาบาทนี้และนาส่วนนางปะสวาญาสลีสนใจผู้เต่ากอดเอาลูกเต่าทั้งสองทุกขีมองบ่อน้อยน้ำตาย้อยลำลายไผ่มือไปลูบเนื้อโอ้ยใจอ่องวันเอื้อคุณนาจะทำหาขี้ยาลูกเต่าจริงตันเล่ากันถ้าว่ากันจิโวกุจะลังดังนี้เป็นต้นว่าดูลาลูกรักปอดอนนาหนอใจใจเจ้ามาอยู่ดงไพรป่ากวางป่ำเป่งสังป่าดามียังอยู่ดีบ่ขาดมองมีปัญญาตมาเปลี่ยนจะหรือเจ้าว่าส่องใส่ใจลูกเต้าอยู่ปางเศร้าดงตันเลี้ยงชีวิตโดยหัวมันและลูกไม่ยังหาได้พอฉันจะหรืออันหนึ่งเลี้ยงเหลือบและยงบอมมาตอมไตงูน้อยใหญ่บอบมาราบียังราชสีและเสือคงมีจุลงดงดอนบอบมานอนไข่แย่ควางตีจิมขังรำสัตว์ลายตามในแย่ป่าอันนาเขาบ่มันลามาเปลี่ยนจะหรือเมื่อนั้นประมังอาสัตเจ้าจริงตานกล่าวกำไปว่าอัตติโนชีวิกาเตวะคาดังนี้เป็นเก่าอันนาว่าเจ้าเป็นนาตาข้างสองขาปีน้องอยู่เทือนทองดุงนาตันจุมหัวมันและลูกไม่ยังหาได้พอกินเหลือบยุงบินหลายยาซ้ำงูใหญ่น้อยพรำยังมีสัตว์ดงลีตัวไรเตียวบ่อต้องไปมาเบียนและนานข้าแด่ป่อปัญญาเป็นเจ้าข้าลูกเต่าทั้งสองได้ขี่มองตุงอยากย้อนได้พรากจากสมบัติโตมานัดมาต้องสอนข้าปีน้องดงตั้งสองได้หันกองแจ้งสองคืองาหูแจ้งจ้องตั้งดีดังสารที
ทวนนาสอนนาหือมาตันตามกรรมทุกนาดำไล่แหลคือทุกบ่ได้หันนาป่อมแม่ตั้งสองนี่แหละนาเอวันจาปานาตังวัตตากันปะมังหาสัจเจ้าเกล่าวเต่านี้แล้วก็งอทำหาลูกแก้วสองเสลีจริงไขวาตีองค์อากาศอันออกเป็นบาทกาถาวาเยปิเตเสียวิเศษนาสาดังนี้เป็นต้นว่าปิกาวว่าคันแด่พระตาปิตาเป็นเจ้าอันว่านอดเนาสองสลีคือเจ้าจารีจืนนาจอยและนางนอดน้อยกันหาแม่นเป็นลานพระญาปองอไทยส่วนควันนาได้สืบตานวงศาอันเป็นพระญาปราบดาวนั่งแต่นเต้าสะเวยลมไปตันสมข้างปานสมโอกาสข้าก็ปราศาสตร์เป็นตันแก่พระมนาจันปูเท่าอนาคมเต้าเขามาขอเอาส่องสอบพี่น้องแก้วหลวมต้องแม่นำไปตีหลังใสจำแล่นจะดังใจน้อยแกว่นตีงัวปอจอมหัวยังบ่หูว่าส่องขาไปอยู่แดนใดขอรีบใครบอกกล่าวงูเข้าเตาเลี้ยวปันเดเตอเมื่อนั้นพระญาสนใจยอดจอยจริงเก่าถอยกันถ้าว่าเอ็นเตกุมารานิ่งกินตาดังนี้เป็นเก่าอันบาดานดูลาลูกรักแก่พ่อเป็นเจ้านอกินเมืองอันว่าสองบุญเรื่องลุงไทยพ่อแต่ได้ไทยไว้เป็นไทยพ้นวิสัยพามเท่าวันบัดนี้สองเจ้าต้อยใหญ่มาขอใส่ตาปองลูกวันปลูกลูกป่อจุงให้ใจหมอดยินดีแดนเตอเมื่อนั้นมาอาสัตเจ้าตนผ่านแผ่วได้ฟังแล้วลวดจมบานจักธรรมาอันองค์ขันตนป่อจริงตานาต่อกะทาว่ากันจิโนตาตะกุศลังดังนี้เป็นเก่าว่าคานแด่ป่อเจ้าพระญาอันว่าโรกาไลแหล่บ่มมาแปรถึงตนทุกกังวลกลิ่งของมาบ่มาต้องหอดละไทยมีหัวใจหัวใจปองเจ้าได้โศกเศร้าเครื่องกาอันว่าดวงตาแม่เจ้าเหมือนดังเก่าเดิมอ่อนจะลือเมื่อนั้นปัญญาสนใจยดเยาวจริงตานาเก่ากำไปว่าดูลาใส่ใจลูกป่อเป็นพระงาเปียที่บองก็มีมาในกะญาป่อไทยบ่เมยใครหนาวในความเครื่องใจใหญ่น้อยบ่จ้องหอยมาปานสาดนางนงครานแม่เจ้ายังเหมือนดังเก่าเดิมมาอ่อนและนามังหาสัตเจ้าจริงตาเหล่ากำไปวางการแด่พระจอมไตรพ่อเจ้าตนเป็นปิ่นเกล้าจังอาคารนั้นว่าสาโยยันรถราชจังมาอาจทองทมเจ้านิกรมบ้านนอกทุกดาวขอกอันนาบอกมีรูกามาไกลบอกฮ้อนไม่ตารนยังมีฝนบ่ขาดเขาว่ากาอาจงามดีจะลือปัญญาสนใจตนป่อจริงตานาต่อกำจาว่าดูราลูกนักใส่ตานอบลักป่อเป็นเจ้านอสิปีลุดยังมี
ลายยาสัมบอลูคำสูญหายจังปังไปตัวใหญ่มาแก้วใส่อันคำยังนาดนำทวนที่งือปอขี้เตียวไปจุ้มไพรตายตายแย่สุกมาเก่าว่าของหักหลายยันเหลือผลทุกเจือดังเก่าให้นาเขาจืนบันดีและนาเอวังละปันนาเตสุดังตนกันเต้าตั้งสามปอลูกตันทอยถูกกรรมกันมีใจมันจืนนะสู้ในแก้วกูสันลานังปัญญายศใหญ่เกิดนางนาดใจพุทธสันดีราชเทวีภูมิแม่กองคานิ่งแผดในใจว่าบัดนี้สามจอมไตป่อลูกเต้าความโศกเศร้าเตียงเบาบางทองกันนาควันกูนางไปสู่ยังติอยู่อันนาติอยู่บุตตานางปัญญาขึ้นแล้วก็กาดแก้วเตียวไปกับมานางในมวลหมู่กันเข้าไปสู่สะลมก็มีหวานนั่นน่ะแลนาตะมาทังปากาสินโตสัทธาอังหาสัตตาสัพปัญโยยอดซอยหันบาทถอยบาลีบุตรหลังมีไปแจ้งพระจริงแสงเทนสนาวาตัตตาดังมันตะญาตานังดังนี้เป็นต้นว่าปิกะเวดุลาปิกุตั้งหลายอันเป็นสายงานลิญญาจัดอนวาปัญญาปาอันว่าลงยันเมื่อโสสามปูบันปองลูกพงตันถอยถูกไปมานั่งปัญญาปูแม่หักลูกแก่เหลือใจก่อป่านั่งในมวลหมู่เข้าไปโสศาลาแห่งบุตตานอนเอาส่วนโพนที่สัตเจ้าบุญมีหันแม่เทวีมาสู่ใจจืนสู่เลือดไหลหันแล่นปั่นไปไกลแล้วกราบไว้อันจุลีเหมือนหน้าปั่นดังนางมัดที่สะลีสะพายก็เล่นไปไว้กราบบันตาแล้วก็จะตันเก่าวางข้าแม่เต้าเนื้อห่วงอันนาว่าตัวลูกเต้าขอกราบเกลาวันตาบัดนี้และนาเมื่อนั้นมาหาสัจเจ้ากับนางนอเนามันที่ไว้ว่านางพุทธดีแม่แล้วนางอยู่แล้วว่าแต่โนแม่แก้วนั่งอยู่แล้วสันดีย้ำนั่นเจ้าจารีน้อยนาดนางและนางแก้วอาจกันหาผู้โสปาบ่อน้อยงามจืนจ้อยเจียงครันก็งปาปาลีวันมวนหมู่จืไปสู่ในที่แก้วกูสันลาส่วนนางปัญญานอเนางามบ่อเสาหลาดมาที่หันส่องสลีมาไกลก็ห้องให้ไปมาใจเวนตนาไวยนไหลแลสายตาแม่ฟังมัวตั้งแม่งัวดังแม่งัวลุงน้อยใจกิ่งหอยไหลแล่นไปไวไปตอนยังลูกน้อยอ่อนแห่งตนนั่นแล่นนาส่วนสองกุมมาลามาแง่ได้หันนาแม่วันโตแม่โสมนัสสามักเต้าก็แล่นเข้าไปจูก็มีหันนั่นแน่นานั่งบัดที่ยอดจอยงามจืนจ้อยเปรียบเหมือนเสาสวรรค์ขันได้หันลุงเต้าทุกโศกเศร้าเลือดไหลสองบุญไปไว้แล้วว่าตนนางแก้วหลวดจะยบเต้าตั้งจันส่วนสองจมควันลงงามแง่หันเต้าแม่สะยบตายสองยิงใจพี่น้องทุกโศกสองเหลืองอะไรก็สะยบตายเนืองอกแม่นตน
ต่อตนนาแต่ติ่งใจนะก็มีหันนั่นแหละนายามนั้นนานำนมนางแม่แง่เจ้าคือนางนอดเนาแม่มาตีก็บังเกิดมีไหลแลย้อยออกแผ่ลามมาไหลแล้วเข้าไปในปากแห่งสองน้อยนาดบุตตาหือโสปากาดก้อยหือจืนจ้อยในใจพิวานำนมบ่ไหลเข้าปากสองน้อยหักถึงตายบ่ยาจันและนาเมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าตนใหญ่คือเต้าไทยเวสสันดรนั่นลูกเมื่อมอนสายุบหน้าเต่าแล้วว่ากาเต้าตนแก้วบ่อาจจักตะลงตนอยู่ใดกอดและเข้าไปไกลสายุบไปส่วนเต้าสนใจที่ลาดนั้นนางน้อยหันนางนาดพุทธสันดีก็มีกาญะอินทรีอันสันใจไว้วันเววาก็แลนเข้าไปหาสายุบเต่าตั้งหกเต่าเต่ากองกันตั้งนั่งกำนันอยู่ไกลนั่งคนนอตั้งน้อยใหญ่ก็สายุบไปบอกมีไปคนใดหลอดอยู่ใดสายุบไตก้อยเหมือนคอนเต็มดงดอนป่าไม่ลมตั้งดังลมใหญ่มามังกับมาประจับป่าใหญ่ดาวป่าไม่ดงรังฮือเปปังกลกันบอกว่าบ้านดันเด่นใดนั่นแหละนายามนั้นโกละหุ่นเกิดกองคือแผ่นดินห้องดอยยาครอนน้ำสากรกุ้งฟังยึงกัดกังปุนกลัวป้อหนังหัวเยกยาวคนเกิดไข่ดาวดงนาสีเนลูปัปปะตาเนือกน้อมอ้วนอ่อนก้อมกวาดไกวแผ่นดินไว้วาดสายฟ้าฝาทอลานี้ก็มีวานนั้นแลดีสกัดติญาณินาเลยกันจมเจยบ่เศร้าปางเมื่อฮุกตาเอาเจ้ามาสยุบเต่าเปปังในมาวันป่าไม่มาล้มเต่าที่ไก่พระบรรณาศาลาส่วนว่าสองอินนาตาก็มาหอนตีนังก็หือหาฝนแก้วหลังลงมาในหิมวาป่าไม่มาตกตีไก่ฮุกตาเฮาไทยก็ได้สติตื่นคืนมาที่นั่นนาเลยปัญญาสลีสนใจเลยตนปอก็มานิมนต์ลูกแก้วรอเมื่อเมืองส่วนสลีบุญเลี้ยงเวสันตละราชก็ได้ออกปากเจียนจ้าว่าที่ปอปัญญามานิมนต์ผู้ข้าเมื่อเมืองเสวยราชไปเป็นเจ้าภาษาสิพี่แม่นพี่ปอวาดีดีผู้ข้าก็กลัวว่าสาวสิพี่ว่าก็จักมาคับกาค่ายออกจากเวียงไปผู้ข้าก็จักนี่ไก่แสนเต่าทุกแล้วเหล่าหลายโหนก็ขอเอาปัญญา
พ่อปัญญานำเมาดิปนปิกปอกขึ้นเมืองเสวยราชส่วนสองผู้ขาน้อยนาดก็ขออยู่ตามวัดเววายามนั้นนาเลยปอปัญญาสลีสนใจเลยก็มานิมนต์แถมเราซ้ำที่เก่าหลายที่ว่ากันว่าส่วนว่าสองสลีลูกแก้วก็ฮับเอาไว้แล้วก็ปิกปอกนอคือเมืองสิ้นข้อหนึ่งนั้นปานาติงปาพุงสัตนานาบดีค่าค่าจักเป็นบาปกรรมเว้นตันไปนาสินอตินากล่าวไว้ทรัพย์สิ่งของเงินทองใจบดีอย่างยืดตั้งมวลสัพพะพามพร้อมครัวให้ครัวส่วนผสมเพิ่งกวนจะไปย่องยืกาเมสินสามอย่าตามด้านดื้อพิษผัวเมียแปลงเปิ้นหักใจเปิ้นใจตัวอย่ามัวไปมักที่พิษกอบอันกองทำหากลงไปแล้วจักเป็นบาปกรรมพิษสินพิธรรมพระพุทธเจ้าข้อสีมุสาจังป้ามืดเศร้าลงไหลมัวเมาพร่ำพร้อมจุเปิ้นเสียของนั่งมองสะท้อนมานักหน่วงคอนไปในหากโดนหลอกแล้วบ่จังเปิ้งไผ่มาตันดวงไทยหัวใจหมุนเศร้าข้อหาสุราจะถึงน้ำเล่าลงไหลมัวเมาพร้อมพรัดสิ้นข้อนี้นะจังป่าเสียนักถึงกับวอดเสียงไว้ครัวหากลงไปแล้วทำมือลืมตัวถ้าลึงขอบครัวชิบหายบ่น้อยชิบหายบ่น้อยมาใจว่าเฮาแต่งเอาเก่าซอยจากำเครื่องอยู่อายุ10 นิ้วพนมก้มเก่าสาธุจักขอเก่าแจ้งวันหนึ่งหักษาไว้ศีล5 ประการจักขอประทานแต่ชนทั่วหน้าแต่ชนทั่วหน้าสะบันงาโยมลำไปก็ใบลูสืบมาจากผู้หูมาเล่าสู่กันฟังและนาจักกติญาปะปังนิติตังขีญาสังวันนาวิเศษจาองเอจักกคติอันผ่าดับผ่านดาไปโดยคาถา30 มุกคาถาก็บังคมสมเด็จเน็ตขึ้นน้องจ้องขึ้นแนวก็แล้วเท่านี้ก่อนแลการแสดงมาแหละ
ครับก็ผ่านไปได้ครับเป็นผูกทวนที่12ซึ่งท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานสมปันเจ้าวัดบันตุงนะอำเภอเมืองปานลำปางอยู่ในปุ่นครับในน้ำตกเลยไปแถมได้มีเมตตามาเตดได้ผูกที่12เจ้าภาพก็ดังที่ได้ประกาศไปเมื่อช่วงต้นคือคณะของอำเภอแม่เมาะซึ่งตั้งภายในก็มีหลวงพ่อท่านพระครูบรรณุกิจปรีชาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะนะครับขอนิมนต์เข้าถวายและแถมรูปหนึ่งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะท่านพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวัดห้วยคิงนะครับได้เข้าถวายได้เข้าประเคนกันเตดเนอร์ไวสาถึงหลวงพ่อที่ปรึกษาถึงหลวงพ่ออำเภอเนอร์ถึง2 รูปและจากหันในนามของพี่น้องคณะชุดของกันที่12มีท่านนายอำเภอแม่เมาะนะครับก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านได้เข้าถวายกันเทศครับต่อจากคณะสงฆ์แม่เมาะครับครับยกไปเลยครับท่านครับหลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณพระเถระทั้ง2 รูปคือหลวงพ่อท่านพระครูอุปถัมภ์ปุญญาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะวัดห้วยคิงหลวงพ่อท่านพระครูบรรณุกิจปรีชาด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอแม่เมาะพร้อมด้วยกับท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอพนมพรตุยกาดนะครับนายอำเภอแม่เมาะต่อจากนี้ไปก็ฮับปอนกันเตดครับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องสมณศรัทธาและมณศรัทธาต่างทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจหยาดน้ำเด้ออาตมาภาพหยอดกันเตดนี่จะวันนี้จะถวายอุทิศให้หลวงปู่พระราชธรรมลังการที่หลวงปู่ได้ทุ่มชีวิตจิตใจสร้างมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอาตมาเข้าตั้งแต่ปีน่าจะปี2552 ก็ได้หลายปีทุกบาททุกสตางค์ก็ขออนุโมทนาตึกหาหลวงปู่ด้วยเด้อยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยมิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุต่อไปก็ใครจะได้มาไล่รำเพื่อปีติธรรมเกิดขึ้นกันสุดท้าย6 กษัตริย์จะได้เข้าสู่เมืองปิกพระนครแล้วก็จะได้
Thank you.